ทางหน้าโบสถ์มาทางเศียรองค์พระพุทธจริยธรรมเนี่ยมันจะอยู่ซ้ายมือเรานะตอนเราเดินเข้ามาถ้ามองจากโบสถ์ลงไปมันจะอยู่ทางขวามือนู่นยาวไปถึงห้องน้ำสุดนะแล้วก็ทางฝ่ายนี้ทางเจ้าหน้าที่ทางป้ายเขาก็มาติดเอาไว้ตั้งแต่หน้าศาลาอเนกประสงค์เนี่ยนู่นไปยันปากทางเข้านะมีแต่ธรรมะมีแต่สัจธรรมเกี่ยวกับเรื่องชีวิตนะหลายส่วนเพราะฉะนั้น เมื่อมาแล้วก็อย่าให้เสียโอกาสก็เดินชมภาพที่ท่านไปถ่ายโดยเฉพาะที่ท่านไปเที่ยววันที่15มั้งอาตมาเดินทางไปวันที่15หรือ16ท่านไปแล้วก็กลับมาวันที่22พอดีแล้วก็ถ่ายภาพพวกนี้แล้วก็เห็นท่านโพสต์ลงเรื่อยๆโดยเฉพาะจะโพสต์เรื่องชีวิตว่ามันไม่ยาวชีวิตมันสั้นก็เอาคำพระพุทธองค์แหละมาโพสต์ลงแต่ว่ามาสื่อเป็นภาษาเราสั้นๆไม่ได้เอาภาษาบาลีมาแต่ว่าถ้าจะพูดในภาษาของคนหรือภาษาธรรมก็ตรงกันหมดถ้าพูดเรื่องความจริงเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ทางบ้านหรือว่าจะเดินทางมาถ้ามาด้วยรถมีสัมภาระส่วนตัวเช่นเต็นท์ที่นอนก็สามารถนำมาได้คืนนี้ตอนท้ายๆถ้าตอนเช้าไม่ใช่ตอนกลางคืนถ้าคนยังไม่มาศาลาก็น่าจะยังไม่เต็มก็สามารถเก็บเก้าอี้ออกแล้วก็กางเต็นท์นอนอากาศ 2-3 วันมาเนี้ยหลังจากที่ฝนตกแล้วเนี่ยเย็นสบายไม่ต้องมีแอร์ก็สามารถนอนอย่างสบายเปิดให้ลมพัดผ่านมุ้งก็จะนอนเย็นสบายนะก็จะอย่างหนึ่งมันจะอาจจะคลายความยึดถือเนาะถ้าเราอยู่ที่บ้านมันจะมีแต่สิ่งดีๆนอนฟูกนอนแอร์แต่ถ้าหากว่าเรามานอนอยู่ข้างนอกได้รับธรรมชาติบ้างก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะถ้ายังไงก็ถือโอกาสบอกท่านทั้งหลายที่จะมาอย่างใกล้ๆในเขตของนาวังสุวรรณคูหาแถวน้ำโสมปากชมเนี่ยนะถ้าจะมาฟังเทศฟังธรรมหรือว่าถ้ามาไม่ได้ก็ฟังทางออนไลน์ทางวิทยุทางเฟซก็จะมีการถ่ายทอดตลอดถ้ายังไงก็ถือโอกาสเนี้ยบอกเพราะว่าคนจำนวนมากท่านทั้งหลายคนจำนวนมากก็คงจะต้อนรับไม่ทั่วถึงแม้แต่ครูบาอาจารย์ท่านที่เดินทางมาจากไกลๆถ้าท่านคุ้นกับครูบาอาจารย์รู้จักที่พักที่นอนรู้จักคนในเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็จะถามก็จะพักได้ตามสบายจะเป็นร่มไม้ชายคาก็ได้คือพระที่ท่านได้มีประสบการณ์เนี่ยท่านก็จะอยู่อย่างง่ายๆนะอยู่ง่ายฉันง่ายนอนก็ไม่ทุรนทุรายเมื่ออยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนี่ยตอนที่ท่านอาจารย์พระครูท่านชวนให้ไปเข้าวิตามินแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะที่มันเป็นโรคเป็นภัยก็ไปเห็นวิธีท่านพาทำไปเดินกับอาจารย์จรัญวันสุดท้ายที่เดินน่ะไม่อาบน้ำแต่ใช้กระดาษเปียก4 แผ่นเช็ดตรงคอนะเช็ดตรงคอเอาเหงื่อใครออกบ้างแล้วก็หลับเหมือนเดิม ก่อนหน้านั้นไปพักที่มันไม่มีสถานที่รองรับพอไปถึงก็ใช้น้ำขวดหนึ่งนะอาบน้ำ1 ขวดเทใส่ผ้าเช็ดหน้าไม่ให้มันไหลลงเร็วนะทำให้มันเปียกแล้วก็บิดให้มันหมาดๆแล้วก็เช็ดตัวนอนนะมีอยู่3 วันหรือ4 วันที่ไปพักแล้วมันไม่มีที่พักก็ไปพักกลางนาเขาห้องน้ำก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีพระทั้งหลายที่ท่าน
เดินเนี่ย300 กว่ารูปก็ในลักษณะนี้แหละนะแต่มันแปลกอากาศบ้านเขาตอนกลางวันเนี่ยร้อนแต่พอตอนกลางคืนปรากฏว่าเต็นท์เปียกอากาศหมอกมันลงมันก็เลยพออยู่ได้ก็ไม่ถึงกับว่าสกปรกเกินไปหรือว่าเหนียวเหนอะหนะเกินไปแต่อากาศบ้านเรากับบ้านเขาก็ต่างกันนี่คือวิธีฝึกแล้วมันก็จะพอผ่อนคลายตอนที่เราอยู่วัดอยู่บ้านถ้าไม่ได้อาบน้ำเย็นหรือไม่ได้อาบน้ำร้อนบางคนอากาศมันร้อนใช่ไหมอากาศมันเย็นก็ได้อาบน้ำอุ่นบางคนไม่อาบน้ำอุ่นอยู่ไม่ได้ก็จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าวิธีที่ท่านพาทำเนี่ยมันก็ผ่านทุกอารมณ์นะอารมณ์ที่ชอบก็ผ่านอารมณ์ที่ไม่ชอบก็ผ่านอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นท่านก็เลยว่าฝึกฝนอบรมทำความเพียรก็เป็นแบบนี้พระทั้งหลายที่ท่านผ่านเหตุการณ์มาท่านก็อยู่อย่างสบายแต่เราท่านทั้งหลายเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างบางทีทำใจลำบากแต่ถ้าทำแบบไม่เอาอะไรไม่ใช่ไม่เอาอะไรคือถ้าแบบว่าจะปล่อยวางอารมณ์อะไรให้ได้บ้างเนี่ยก็จะต้องทำแบบนี้เช่นมีเต็นท์ก็นอนเต็นท์นะอาตมาเห็นโยมเขาทำความสะอาดเนี่ยอาตมาก็ยังคิดอยู่นะทำไมไปกวาดใบไม้ออกหมดทำไมไม่เอาใบไม้ปูแล้วก็ปูสแลนแล้วมันจะได้เป็นใบไม้ที่นุ่มๆข้างล่างอาตมาคิดนะแต่ทีเนี้ยเขากวาดออกซะเกลี้ยงเลยเดี๋ยวเถอะต้นไม้มันโกรธมันจะตายเอาให้ได้มันมีอาหารกินนะถ้ายังไงก็เล่าให้ฟังเพราะว่าใบไม้เนี่ยมันเป็นอาหารของพืชพอฝนตกมามันถูกแดดใช่ไหมมันถูกแดดพอถูกฝนอมน้ำเข้าไปก็เปื่อยยุ่ยสลายไปเป็นปุ๋ยต่อมาไส้เดือนก็มาทำกิจกรรมย่อยสลายให้สุดท้ายก็กลายไปเป็นปุ๋ยรากฝอยของต้นไม้ออกมาก็ดูดซึมเอาพวกนี้ไปนี่คือวิธีอยู่ของธรรมชาตินะป่าที่มันงามไม่มีใครไปใส่ปุ๋ยรดน้ำมันดอกแต่มันอาศัยธรรมชาติพอพูดถึงเรื่องนี้ก็นึกถึงไม่รู้ว่าท่านอาจารย์สมภพท่านไปเอาจากไหนมาท่านพูดถึงธรรมชาติว่าไม่ใหญ่น้อยเดียรดาษเป็นทันร่วมกันเป็นตรงสูงมูกระยุ่งยังเสือเครือเท้าเกี่ยวผัดเลี้ยวลงทั้งลุมปัดยังมีพรมหน่อยทางพื้นได้จอจีไม่โมนี่แม่นสิห่างกันไกลความสัมพันธ์มันมีกระยูน้ำกันใดผูงกระยุ่งย่างใหม่ใบหนาได้เป็นห่มให้จะซุ่มหมูหน่อยทางพื้นได้ซุ่มเย็นซุ่มหมูหน่อยก็คือดังเดียวกันได้ผ้ากันปกคุ้มให้ซุ่มเย็นทั้งเงาให้เจลุกโคเถามหันโตตนใหญ่มีชีวิตอยู่ใดสบายบางดังกันสังคมคนเฮานั้นก็คือดังเดียวกันเป็นสิรวยหรือจนก็อยู่น้ำกันใดคือดังสาขาใหม่ในไพ่เป็นตัวอย่างอาศัยธรรมพระเจ้าสมานเข้าใส่กันเพิ่นว่านี่เป็นคำพูดของนักปราชญ์อีสานเอาธรรมชาติมาสอนว่าคนเราอาจจะมีทั้งคนรวยคนจนแต่ก็อยู่ด้วยกันแต่คนจนเนี่ยเขามีร่างกายมีกำลังคนรวยก็มีตังค์ให้ค่าแรงก็อยู่อย่างนั้นเนี้ยนะถ้าคนมีกำลังไม่ทำงานให้เขาแล้วจะได้ทรัพย์มาจากไหนแต่ทีนี้จะให้คนมีทรัพย์เอากำลังไปทำเหมือนคนจนทั่วๆไปมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมต้นไม้ก็เหมือนกันก็จะอาศัยก็ถามน้องชายท่านอยู่ที่ถามเรื่องต้นไม้เมื่อคืนท่านอาจารย์พระครูที่ท่านมาจากพระครูเกษมท่านมาจากเขมราชท่านก็พูดว่า
ตอนที่ท่านพระอาจารย์พระครูจริยะพาเดินชมพาดูอะไรนะไร่นาสวนผสมเกษตรผสมผสานสวนโควิด-19 ก็บอกต้นไม้ต้นนี้โอ้ลงทุนพอสมควรนะที่ต้นไม้มันโตอยู่หน้าโบสถ์เนี่ยที่เราเห็นต้นกฐินลงต้นพยุงต้นสักพวกนี้ใช้ความดูแลเอาใจใส่อย่างดีเพราะพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยมันเป็นดินปนหินนะถ้าไม่มีน้ำถ้าหน้าแล้งมาก็ตายแต่พอมันลงรากอะไรได้ก็เจริญเติบโตได้นะอันนี้เป็นวิถีชีวิตที่ครูบาอาจารย์ฝากธรรมชาติส่วนหนึ่งส่วนหลักธรรมความจริงที่ท่านเอามาอธิบายมาสอนก็ทำให้คนชาวบ้านทั่วๆไปที่เป็นคุณตาคุณยายหรือแม้แต่คนหนุ่มสาวที่เขาสนใจในเรื่องพวกนี้ก็สามารถศึกษาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเลยถือโอกาสบอกข่าวท่านทั้งหลายว่าวันพรุ่งนี้วันที่30 เมษายนเป็นวันพระราชทานเพลิงศพของท่านพระครูจริยสารธรรมที่เมนชั่วคราวหน้ามหาอุโบสถวัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยหลายรูปหลายองค์ที่ท่านว่ามันเป็นงานที่ใหญ่แล้วก็งานแบบนี้ถ่ายทอดตลอด10 วันนะตั้งแต่วันที่18ที่ได้รับทราบข่าวญาติโยมก็ผู้ที่ว่างก็มาส่วนวันที่19จะเห็นว่าคนมาเยอะเลยทำพิธีรดน้ำแต่ไม่ใช่น้ำหลวงอาบศพนะไม่ใช่น้ำหลวงทรงศพเพราะของไม่ทันก็เลยทำพิธีแบบบ้านๆเราก็เรียกว่ารดน้ำศพผู้คนก็เดินทางมาร่วมแสดงความรู้สึกเสียใจว่าคนดีๆพระรูปหนึ่งทำงานพระศาสนาแล้วท่านจากไปก็เลยมาแสดงออกถึงความห่วงหาอาลัยเสียดายพูดไปก็ร้องไห้ไปแต่ต้องเข้าใจว่าชีวิตเป็นแบบนี้แหละนะชีวิตเป็นแบบนี้เป็นทุกชีวิตคนนั้นจะดีคนนั้นจะชั่วไม่เคยละเว้นเหมือนกับน้ำใครอาบก็เย็นนะคนเกิดมาจะขี้เหร่รูปหล่อสวยรวยตายหมดแต่เราตอนนี้เรายังไม่ตายเรายังพูดยังคุยเดินทางไปมาได้หรือแม้จะป่วยก็ยังไม่เป็นอะไรยังไม่ตายแต่ถ้าไม่ป่วยแต่มันตายคือใจขาดมันก็ตายบ้านเราว่าใจขาดก็คือลมเข้าไม่ออกลมออกแล้วไม่เข้านั่นแหละชีวิตมันสั้นๆแบบนั้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เป็นคนได้ติดตามทางสื่อก็ดีหรือเพิ่งจะหันมาฟังรายการวิทยุสาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะบางคนบางท่านเวลาเจ็บป่วยที่พึ่งอย่างอื่นมันไม่มีตอนมันจะจากมันจะต้องไปนึกถึงความดีพอนึกถึงความดีมันไม่มีความดีมันก็จะเศร้านะจะเดือดร้อนใจตอนนั้นน่ะทีนี้พอเดือดร้อนใจมันไม่มีที่พึ่งก็เลยต้องหาวิธีทำยังไงอาตมาก็เลยเอาคำบ้านๆมาพูดไม่รู้มันจะไปพูดกับใครก็เลยบอกว่าถ้าแม่นข้อน้อยเสาข้อน้อยสิเข้าวัดเข้าวาใช่เนี่ยเอาไปมันก็เลยเป็นคำติดหูที่อาตมายกมาพูดจริงๆมันเป็นอย่างนั้นทุกคนนะพระก็ตามโยมก็ตามเคยเล่าให้เพื่อนสาธมิกที่อยู่ด้วยกันฟังพระบางองค์ยังหนุ่มอยู่นะหนุ่มอยู่วันดีคืนดีอ้าวเส้นเลือดอุดตันโอ้ยเกือบไม่ได้คืนมาเป็นคนอีกพอหายจากนั้นมาเนี่ยโอ้ยเ
วิ่งไปที่นู่นที่นี่รีบทำบุญเลยกลัวตายเพราะฉะนั้นคนที่ก่อนจะตายหรือใกล้จะตายมันป่วยก็เลยว่าอธิษฐานมีพระไปถามก็ว่าเป็นยังไงโยมความพังพลูที่มันแน่นในอกก็พังพลูออกมาว่าโอ้ยขน้อยนะอธิษฐานไว้อยู่ถ้าแม่นขน้อยเศร้าสิเข้าวัดเข้าว่าใช่เนี่ยถ้ามันเศร้าได้ก็ดีเห็นว่าถ้ามันหายได้ก็ดีแต่ถ้ามันหายเหรอจะเอาอะไรไปทำอย่างดีก็ลูกไปทำให้มันแย่สุดๆแล้วโอ้ยบ่คือบ่มาทางเฮาแล้วไปถวายสังฆทานหลวงพ่อรถสิเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นก็แย่เลยนะถ้ายังไงก็วันตั้งแต่วันที่18มาท่านอาจารย์พระครูจริยสารธรรมท่านก็แสดงธรรมเรื่องทุกข์อริยสัจนี่มีจริงนะจะหนุ่มจะแก่จะดีจะชั่วเวลานั้นก็ตายทุกคนนะตายทุกคนแต่ศัพท์ที่ใช้ก็อาจจะไม่เหมือนกันภาษาก็ไม่เหมือนกันแต่ภาษาไทยว่าตายแต่ภาษาบาลีว่ามรณะหรือที่เราเห็นประจำติดตาก็คือชาตะแปลว่าเกิดมรณะแปลว่าตายนะเขาจะเขียนอยู่ในหน้ารูปที่เขาติดไว้หน้าศพว่าอายุกี่ปีเกิดตั้งแต่ปีไหนตายตั้งแต่เมื่อไหร่จะบอกอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นท่านที่จะเดินทางเข้ามาก็ถือโอกาสนี้ว่าช่วงเช้าที่ในขณะนี้อากาศกำลังเย็นไม่ร้อนใครมีภาระช่วงเที่ยงช่วงบ่ายจะมาช่วงเช้าก็ถือโอกาสเรียนเชิญอากาศยังไม่ร้อนแต่ช่วงที่ร้อนๆที่เขาเตือนว่าเราใช้ศัพท์ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เอนิโยหรืออะไรที่เขาบอกว่าถ้ามันอากาศร้อนสุดๆก็อย่าไปอยู่ในที่แจ้งนะอย่าไปอยู่ไทยภูเรือเพิ่นมาแต่เช้ามาหลายอยู่บ่ไทยภูเรือนะอย่าไปอยู่ในที่แจ้งเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็นฮิตโตก ฮิตโตกไปเลยนะเขาบอกว่าให้เขาไปอยู่ในร่มเนี่ยท่านดูชายขอบเขตแดนเนี่ยอาจารย์พระครูจริยะเขาปลูกไอ้ต้นไทรที่ใบมันไม่ร่วงเป็นฤดูกาลเนี่ยมันจะคอยร่วงไปทีละใบ2 ใบท่านลองไปอยู่ในไม่ใช่ไปอยู่ในไปอยู่ใต้ร่มมันเหมือนเราอยู่ในห้องแอร์นะไม่มีกระจกกั้นนะแต่ว่าความเย็นของธรรมชาติจะทำให้เรานอนหลับสบายแต่ในขณะเดียวกันเราเดินออกมาประมาณ2 เมตรเราไปนอนตรงแดดลองดูสิเหงื่อไหลไขย้อยมันต่างกันนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าทำลายธรรมชาติมากเกินไปเมื่อคืนอาตมาก่อนจะหลับก็เปิดอาจารย์สมภพท่านพูดเรื่องธรรมชาติท่านใช้คำภาษาอังกฤษภาษาที่เป็นปัจจุบันก็มีท่านพูดเรื่องธรรมชาติกับคนธรรมชาติกับมนุษย์นะว่าเราไปเกี่ยวข้องกันยังไงโอโซนของโลกเนี่ยที่มันร้อนขึ้นทุกวันเนี่ยจากที่เมื่อก่อนบ้านเราเมืองเลยเนี่ยจนคนไทยภูเรือหนีไปอยู่ทุกที่หนีมาอยู่นาด้วงหนีไปอยู่ปากชมหนีไปอยู่สระแก้วหนีไปอยู่เพชรบูรณ์หนีไปอยู่ที่ไหนต่อที่ไหนเพราะมันเย็นแล้วต้นไม้ปลูกแล้วมันก็ไม่เจริญงอกงามแต่ทีนี้พอตอนนี้เป็นยังไงไปที่ไหนก็มีแต่ภูหัวโลนใช่ไหมอันนี้คือธรรมชาตินะธรรมชาติที่มันเป็นเพราะนั้นก็เลยเล่าสู่ฟังว่าเนี่ยถ้าใครมาก็เข้าไปอาศัยร่มเงาธรรมชาติที่มันมีเนี่ยนะแต่ทีนี้ทางเต็นท์ที่มีโดม3 หลังเนี่ยอันนี้อากาศโล่งเย็นสบายนะมีตั้ง เขามาจากไหนก็ไม่รู้สาธุ มาตะภูเลีย
บ่แม่นภูเรือได้ภูเลียสาธุสาธุมาหลายอยู่บ่ใครขับรถมาเนี่ยโอ้สาธุสาธุโอ้สาธุอากาศมันเย็นในช่วงเช้าแล้วทานอาหารหรือเปล่าไปดูโรงทานเด้อนะทอดผ้าแล้วไปดูโรงทานทานอาหารโอ้โรงทานมาพร้อมโอ้ยบ่ต้องห่วงแล้วฉะนั้นโอ้มาจากวัดป่าโนนแดงนะอาจารย์สุนทรมามาหลายครั้งแล้วนะมาหลายครั้งอาจารย์สุนทรไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดถ้าไงก็อนุโมทนาทุกโรงทานที่มาในช่วงเช้าเนาะตอนนี้อากาศยังไม่ร้อนก็ถือโอกาสบอกทีนี้เต็นท์ที่ว่าเนี่ยเต็นท์โดม3 หลังเนี่ยเก้าอี้ประมาณ 2,000 ตัวนะทำรองรับศรัทธาสาธุชนคนที่มาถ้าไม่อยากจะอยู่ร่มไม้ก็มาทีนี้ไอ้เต็นท์3 หลังเนี่ยมันโป่งอากาศทะลุหมดเลยมันก็ไม่ร้อนถึงมันจะไม่มีพัดลมก็ยังอยู่ได้สบายนะอันนี้บอกสภาพบรรยากาศในบริเวณงานให้ท่านที่อยู่ทางบ้านได้ทราบว่าสภาพที่ลูกศิษย์ลูกหาเขาคิดออกมากะเกณฑ์ว่าคนจะมามากก็เลยทำสถานที่เสื้อใหญ่โตรองรับที่ท่านจะมาในวันนี้ก็ดีวันพรุ่งนี้ก็ดี โดยเฉพาะท่านพระเถระครูบาอาจารย์หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวชิรสุทธีเจ้าคณะจังหวัดเลยนะธรรมยุทธโอ้ยพอคู่สีก็จิตายเลยเนี่ยคนบ่ท่านเคยเห็นอยู่ได้ยินแต่เสียงสาธุสาธุมาจากบ้านใดก่อนโอ้ยถ้าสะอาดบ่เคยเห็นขนาดใกล้ปันนี้ก็ยังบ่เคยเห็นอยู่ได้ยินแต่เสียงว่าทีคนไทยใต้มาเว้าไทยเลยนะเป็นซะได้มาเบิ่งหน้าดูเบิ่งหน้าแล้วจะฟังจะสับฟังรายการเด้อในวิทยุติบ่เปิดเบิ่งทางหลังวิทยุเขาคู่สีนังก็จออยู่หั่นละเอารถมาเลยก็ได้ยายบ่ต้องนั่งเอารถมาเลยมันไม่สะดวกในการนั่งก็มาแบบนั้นแหละบ่ถึงสภาพมันไม่พร้อมแต่ใจมันพร้อมมาก็ยังดีอยู่ดีก็คนบ่เคยมาโอ้ยไปนะบ่เห็นยักษ์หันยักษ์นี้พะนะอันนี้ภาษาไทยบ้านเด้อบ่พระครูศรีเป็นคนไทยใต้แต่มาเว้าไทยเลยมาหัดเอาน้ำเพิ่นอยู่บ้านใดก็ฮะโอ้ฟังแดงอันนี้ฟังแดงบ่สาธุสาธุทีนี้ไอ้ที่ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์พระสงฆ์สมณเณรญาติโยมที่ท่านทำรองรับก็เผื่อว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านไปปฏิสัมพันธ์ผูกมิตรไมตรีในทิศน้อยทิศใหญ่เนี่ยนะถ้าวันนี้วันสุดท้ายวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายเราเกรงว่าคนจะเดินทางมามากก็เลยทำสถานที่เสียใหญ่โตรองรับเพื่อให้สมกับครูบาอาจารย์ที่ท่านทำงานพระศาสนาไปมีปฏิสัมพันธ์ไปสัมพันธไมตรีกับสหธรรมิกจากครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีประสบการณ์
โดยเฉพาะท่านอาจารย์พระครูจริยะท่านจะบอกว่าโอ้ยหลวงพ่อนิมนต์ไปโปรดนาด้วงบ้างผมอยู่ในป่านะไกลปืนเที่ยงก็จะพูดไงพระเหล่านั้นท่านก็มาเยี่ยมมาคุยมาพูดมาคุยพอถึงวันอย่างนี้มาเราก็มีนะแต่ว่าวันนี้เป็นวันของพระครูจริยะแต่ต่อไปอาจจะเป็นวันของพระครูศรีวันของพระอาจารย์แม็กก็ได้ใช่ไหมมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เป็นแบบนั้นเราก็ยังพูดยังคุยยังชักชวนพูดได้หัวเราะได้อันนี้คือยังไม่ตายแต่ถ้าวันใดตายวันนั้นคือจบงานในภพนี้แต่จะไปต่อภพหน้าอีกแต่จะภพไหนก็แล้วแต่ดีและชั่วจะส่งไปนะเพราะเรายังไม่ทำลายโลภะโทสะโมหะแต่เราเป็นเพียงฝึกถ้ามันฝึกได้มันเหมือนกับนักมวยมันต่อสู้กันถ้าต่อยเขาลงเราก็ชนะแต่ถ้าวันหนึ่งต่อยเขาไม่ลงเขาชนะเราก็ต้องแพ้เป็นแบบนั้นนะอันนี้เพราะฉะนั้นสถานที่ที่เล่าบรรยากาศให้ฟังเนี่ยเพื่อจะให้ท่านทั้งหลายที่เดินทางมาทีนี้มันมีอย่างนี้นะมีสวนยางของท่านผู้ใหญ่ที่ติดรั้วของวัดป่าจริยธรรมเนี่ยมันเป็นสวนยางทีเนี้ยสวนยางมันสูงมันงามใครที่เดินทางมาจากทางนาด้วงไม่ได้มาทางบ้านวังเย็นไม่ได้มาทางพลสว่างพอเลยมาเนี่ยจะไปเข้าประตู2 ประตูนั้นจะไปเข้าเลยประตูทั้ง2มาแล้วมันจะมีป้ายบอกว่าสถานที่จอดรถก็ท้ายป่าอนุรักษ์ที่ท่านอาจารย์พระครูดูแลอยู่นี่แหละก็จะมีทางลูกลังเข้ามาเขาเกตทำความเรียบร้อยไว้แล้วรถท่านก็จะไม่ตากแดดราคาเป็นล้านถ้ายังสงสารรถอยู่ก็เข้ามาจอดที่สวนยางได้แล้วก็เดินลงมาใกล้ๆเนี่ยไม่ไกลเดินจากนั้นลงมาแต่ถ้า ไอ้ไม้กิ่งยางแห้งๆน่าจะไม่มีแล้วล่ะนะน่าจะไม่มีแล้วรถเขาก็เกตเอาไว้มีสถานที่จอดอันนี้สำหรับคนอยู่ในพื้นที่นะคนพื้นที่หรือไม่ใช่คนพื้นที่ถ้าได้ฟังเสียงนี้ก็จะวาดภาพออกเพราะว่าทางมันมาได้3 ทางมาทางนาดอกคำอันนี้มาทางหลังมาทางนาด้วงอันนี้มาทางหน้าทางบ้านวังเย็นนี่ก็มาทางหลังเมื่อก่อนก็เข้าทางวังเย็นนี่แหละผมเลือดมาใหม่ๆก็มาเข้าทางบ้านพลสว่างเพราะว่ามาจากตอนนั้นมาจากเชียงคานมาครั้งแรกเลยนะที่มาที่วัดป่าจริยธรรมก็มาถามโยมมาพอมามันตอนนั้นมันประมาณสัก5 โมงกว่าแล้วนะก็มาทางนี้แต่ตอนเนี้ยมันโล่งโยมที่เขามีเป็นเจ้าของที่เขาก็ปลูกยางเอาไว้ตอนนี้ยางเขาใหญ่โตสูงเรามีรถเก๋งรถปิกอัพก็สามารถเข้ามาจอดที่นี่ได้แล้วก็เดินลงมาถ้าเดินลงมาก็ขวามือก็จะเป็นที่กองอำนวยการนะอยากจะบูชาผ้าไตรมาทอดถวายเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ท่านพระครูก็ไปบูชาเขาไม่ได้กำหนดนะว่าจะเป็นเท่าไหร่หรือว่าท่านไม่มีท่านจะมาเคารพศพมาเคยคิดไม่ดีหรือว่าคิดดีก็มาสั่งลามาขอขมาเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ไปรับผ้าที่ทางกองอำนวยการถ้าจะมีปัจจัยอะไรก็ใส่ตู้จะเป็นกี่บาทก็ได้ไม่ได้จำกัดจะเกณฑ์หรืออีกอันหนึ่งท่านก็บอกว่าถ้าวันนี้มีโอกาสวันพรุ่งนี้ไม่มีเวลาจะมาท่านก็จะมีดอกไม้จันทร์ให้ด้วยนะแล้วก็วางดอกไม้จันทร์เลยจะขอขมาจะอะไรก็ว่ากันไปตามที่เรานึกคิดเพราะกรรมของคนมันเป็นของใครของมันนะเจตนาดีไม่ดีเรารู้เองนะเพราะฉะนั้นทีนี้ถ้าเข้ามาถ้ามาข้างในที่เนี่ยก็จะมีทางประตูเข้าถ้ามาทางนาด้วงก็ดีมาทางบางเย็นก็ดีจะมีทางเข้า2 ประตูแรกถ้ามาจากบางเย็นก็ประตูแรกอันนี้เขาจะเป็นทางออกถ้าไปเข้า
โน่นก็เป็นทางเข้าแล้วก็จะรถก็จะเวียนแล้วทีนี้ก็ไปจอดในวัดในเขตของอาคารสถานที่ก็ได้เขาที่จะมีรถวนนำส่งมาที่นี่เพื่อให้จราจรมันคล่องตัวนะให้จราจรมันคล่องตัวเพราะคนมามากๆทั้งโรงทานทั้งคนมากินอะไรต่างๆมันจะทำให้การจราจรไม่สะดวกเท่าที่ควรทางคณะกรรมการก็เลยจัดรถส่งรถจอดอยู่ที่นู่นแต่ก็มีรถรับส่งนะอันนี้บอกให้ทราบเพื่อจะได้จอดให้มันถูกที่แล้วเวลาจะขึ้นรถอะไรเขาจะมีรถรับส่งอยู่เรื่อยๆนะหรือแม้แต่ถ้ามาแล้วมันห้องน้ำไม่สะดวกก็สามารถไปเข้าห้องน้ำที่ทางวัดทางศาลาพุทธังกรนั้นก็ได้อันนี้เป็นงานที่คาดหวังกะเกณฑ์ว่าผู้ที่ท่านเดินทางมาจะได้รับความสะดวกพอสมควรอันนี้ก็เลยถือโอกาสเล่าให้ฟังทีนี้สถานที่ที่ลงทานที่มีเต็นท์ยาวๆอันนั้นก็ลงทานแต่เมื่อวานเนี่ยท่านพระอาจารย์มหาสมปองมุทิโตท่านโทรมาท่านบอกว่ามีเต็นท์ให้ไหมจะจอง3 เต็นท์ว่างั้นเมื่อคืนท่านก็มากับโยมแม่มณพรพิบูลพานุวัฒน์กับโชเฟอร์แล้วป้ายมาติดสถาบันใหญ่และพระไตรปิฎก2 ป้าย2เต็นท์แล้วก็เต็นท์ของท่านพระอาจารย์พระครูบูรพาธรรมบัณฑิตรองเจ้าคณะอำเภอหนองพอกท่านก็โอนเงินมาทำโรงทาน 10,000 บาทแล้วก็บริจาคโอนเข้าบัญชีของอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ 10,000 บาทนะแล้วก็มอบให้ทางคณะกรรมการไปแล้วเมื่อก่อนนั้นเมื่อวันที่26หรือเปล่า26หรือ27นะอันนี้ก็ต้องอนุโมทนาขอบพระคุณครูบาอาจารย์เมื่อเช้านี้มาแล้วนะตอนนี้ตั้งกำลังจะทำอาหารถวายครูบาอาจารย์ถ้ายังไงก็โยมที่มาก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเขียนชื่อเขียนอะไรเมื่อวานจันประวิทย์เต่าทองเอาเสียงหนูน้องหวานออกมาอนุโมทนานะเด็กก็ยังพูดไม่เป็นอาจารย์ประวิทย์จันหมีก็เลยบอกวิธีพูดบอกวิธีนั่นคือเสียงผู้หญิงเนี่ยมันเป็นที่ต้องการของทุกคนผู้หญิงหลงไหลในเสียงผู้หญิงก็มีโดยเฉพาะผู้ชายก็จะหลงไหลในเสียงผู้หญิงเพราะฉะนั้นมันเป็นของกินใจไม่ใช่พูดเอาเองนะพระพุทธเจ้าว่ารูปาสัทธาคันธาละสาผัสสะธรรมาเกวลาอิทธากันตามนาปาปิยรูปากามุปสันหิตารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์ทุกอย่างเป็นของน่าใคร่เป็นของน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัดเห็นแล้วมันที่ตายหักหลายทนบ่ได้นะเพราะนั้นก็เลยถือโอกาสเนี่ยเล่าบรรยากาศให้ฟังท่านที่มาก็สามารถตอนนี้แหละสามารถคนยังไม่เยอะนะถ้าคนเยอะๆมาเนี่ยโอ้ยทั้งร้อนทั้งคนไล่ไปทางได้ละหน้ามืดเป็นลมนี่พระซอยบ่ได้งานเข้าพระอีก ปฏิบัติเป็นทั้งสันดอกว่าเนาะแต่ว่าพระเบาซื่อๆดอกถ้าจังใดก็ฝากเด้อพี่น้องผู้ฟังทีนี้เดี๋ยวเห็นอาจารย์แม็กมาเดินผ่านมา2 ทีแล้วเดี๋ยวจะบอกพระครูลงแล้วมั้งว่า บอกว่าจะให้พูดแป๊บเดียวทำไมพูดยาวแท้เลยจะว่างั้นนะแต่ยังไงก็ถือคือต่อไปเนี่ยมันจะไม่มีเวลาพูดแล้วล่ะเนาะเกิดว่าเป็นตอนนี้พูดเป็นครั้งสุดท้ายมันก็ ไม่ขอโอกาสพระอาจารย์ครับพระอาจารย์นรงค์เดี๋ยวเนี่ยก็ไม่ให้โฆษกพูดแล้วเป็นไรเพราะว่าโฆษกเนี่ยมันความเชื่อถือมันน้อยสมัยก่อนโฆษกนี่เดี๋ยวนี้ต้องให้ผู้นำพูดมันมีความหนักแน่นที่จะถามพระอาจารย์เนี่ย ความหนักแน่นมันพระอาจารย์จะไม่มีเวลาคุยแล้วนี่ตอนนี้เป็นการถ่ายทอดสด
แล้วก็หลายๆภาคส่วนก็รอฟัง ครับ พระอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวถ้าพระอาจารย์เหนื่อยพระอาจารย์มีงานแล้วเดี๋ยวพวกผมจะรับต่อ ไม่ได้มากดดันนะมาสำรองครับผมอาจารย์ ครับจันแม็กจันประวิทย์นะพวกนี้สั่งสมความรู้มานานพูดเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะจำท่องจนเข้าสายเลือดมีหนังสืออันหนึ่งที่จันประวิทย์ท่านทำวิธีท่องจำนะย้ำเคยเอาไปให้เนนอ่านแล้วมันไม่ใช่จะบอกว่ามันไม่ใช่วิสัยก็ไม่ใช่แต่ว่าคนที่มันขี้เกียจมันไม่อยากจะอ่านแต่ถ้าคนขยันคนในชอบแบบนั้นก็จะไปในทำนองนั้นแหละอันนี้เป็นวิธีท่องให้มันจำนะย้ำหลายทีเทคนิคผู้ที่เขาเรียนบาลีก็เช่นกันเขาก็บอกว่าถ้าท่อง10 ครั้งยังไม่ได้ให้เอา20ถ้า20ไม่ได้ให้เอา30ไม่ได้ให้เอา40ไม่ได้ให้เอา50แล้วถ้าหากว่าเป็น100ถ้ายังทำอะไรไม่ได้ก็อย่าทำมันเลยบอกยังติดใจคำของอาจารย์มหาอุดรอยู่ท่านพูดนะโอ้ยบักนี่มันได้สอบมหาได้จังไดขนาดยางน้ำทางไกลหน่อยยังหลีกมันอยู่ มันยังสอบมหาอะไรอยู่เลยคือถ้ามันตีบ่อยๆนะปุนับปุนังบ่อยๆยังไงมันก็ได้นะแต่อย่าพึ่งท้อก็แล้วกันนะเห็นไม่ออกไทยผู้เลือได้มั้ยมาทางได้เนาะไม่ออกผู้เลือเนี่ยเอาลงทานมาพร้อมมาท่านว่าโอ้เมื่อวันก่อนนั้นอันเบ้าไทยผู้เรือจักน้อยเนาะอาจารย์พระครูอุดมเพิ่นเห็นแจ้วดำอันนี้แซบจังเนี่ยแซบจังวะนะเพิ่นไปอาจารย์มหาป๊อดนี่แหละอาจารย์มหาวิชัยชวนไปนิมนต์ไปอินเดียทีนี้ไปเขาก็ผัดข้าวให้มันจืดๆเนาะบ้านเราก็เคยกินเค็มบ้างเผ็ดบ้างเปรี้ยวบ้างไปแล้วมันเป็นจืดๆโอ้ยจะเอาข้าวทิ้งแล้วนะว่ามันกืนไม่ลงทีนี้อาตมาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาปลามาอยู่นะเอาแก้วบองมาอยู่ โอ้ยเล่าจนถึงทุกวันเนี้ยไปกับจันพระครูโอ้ยถ้าไม่ได้แก้วบองพระครูศรีนะไม่รอดเลย เป็นแบบนั้น แล้วพูดเรื่องกินก็พูดไปอีกทีหนึ่งปีอาจารย์พระครูไม่รู้ปีไหนอาจารย์พระครูจริยะไปก็ยมตุกนี่แหละน่าจะไปเนปาลหรือว่าไปอินเดียท่านจะมากลับมารับสัญญาบัตรพัดยศเป็นพระครูปีนั้นไปแล้วเขาไปกับคนมีตังค์เขาก็อยากไปที่ดีๆก็เลยไปนอนโรงแรมไปกินอาหารมีแต่อาหารเขาอาหารมันไม่ชินกับเราไม่ชินอาหารเขาก็เลยกินได้ธรรมดานี่แหละทีนี้ก็นึกถึงอาหารบ้านเราไม่นึกถึงอะไรหรอกกูเมื่อหอดบ้านอย่างนี้กูก็กินตำบักหุ่งแซ่บๆกับปิ่งไก่ พอมาจริงๆไม่ได้ฉันเลยวิววี่หรือใครตอนนั้นไปรับก็ซื้อข้าวกล่องข้าวห่อเอาไว้ไปในรถนะเพราะว่ามันรีบมันจะเข้ารับพระครูสัญญาบัตรมันยังไม่ทันเลยก็รีบตีรถไปที่สกลนครไปอาตมาก็ไปแต่งตัวห่มผ้าให้ห่มดองเพราะว่าอาจารย์พระครูท่านไม่ถนัดในเรื่องห่มดองท่านห่มบิดลูกบวบนะก็ไปห่มผ้าก็รีบเข้าไปรายงานตัวไปลงบัญชีโอ้ยอาหารที่ว่าอยากจะกินตะปังหุงก็ไม่ได้กินไทยบ้านได้มาเว้าดังก็ดอกก็เดียแฮเนี้ยโอ้ยไทยผู้เรือไปใส่ก็ดังวาดซะได้เป็นสนั้นเนี่ยเนาะไทยบ้านเนี้ยเว้าดังหายเพิ่นเห็นเพิ่นที่ฮู้จักว่าเฮาเป็นคนไทยเดียวกันนะไทยบ้านหนองบัวอันนี้ถือโอกาสพูดนิดนึงดอกไม้สวยๆนี่ก็อาจารย์พระครูสุตตะสิทธิวรคุณเอามาส่งนะมาส่งวิววี่
เจ้าหน้าที่ของวัดป่าอาจารย์พระครูอุดมก็กลัวว่าจะเสร็จหรือเปล่านะมันไม่ให้เขาเลี้ยงเอาไว้มันมาจับ2 ครั้ง 3 ครั้งมันจะเสร็จเมื่อไหร่ว่างั้นต่อมาก็เลยว่ามันมีเจ้าหน้าที่ทำอยู่ดอกแต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาทำถึงตี 3แล้วนะถึงเสร็จนั่นก็ถือโอกาสอนุโมทนาที่ทุกท่านได้ทำเพื่อครูบาอาจารย์เนาะทางอาจารย์พระครูสุตตะท่านก็เอารถทางสร้างว่านะเป็นที่คนเสี่ยงใดไปใส่กระดังคือเก่าไปเฮ็ดลงทานเฮ็ดแซ่บๆนะเขาสิได้ติดต่อไปบ้านใดเฮ็ดแซ่บขนาดนะโอ้ยพ่อแม่นไปงานพระครูซี่ต่อท่านผู้ฟังนะอาตมาเจอคนไทยบ้านก็เลยว่าแบบนี้ก็ มาโอ้ยเจ้าคณะจังหวัดสั่งมาแตะมือแรกคนนะไปบ่ได้ไปตัดคอทิ้งเลยไปเลย ก็เลยมาเฝ้าอยู่พี่มาดูแลงานสาธุเว้าซื่อๆดอกมาเที่ยวไปเที่ยวมาแต่ว่านอนอยู่พี่แต่วันที่21นะคณะญาติธรรมของท่านพระอาจารย์สรายุทธนะวัดท่าพญาจักรอู่ทองสุพรรณบุรีนี่ปีปัจจัยได้ 21,770 บาทนะท่านจะเดินทางมาวันนี้แหละอาจารย์สรายุทธท่านเป็นคนเอาใจใส่ในเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรต่างๆท่านก็มาดูแลให้ส่วนท่านพระอาจารย์พระครูจริยะท่านก็มีพื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่าพระอาจารย์สรายุทธท่านมีทีมงานมีช่างมีอะไรมาทำให้หลายอย่างที่ท่านเอามาช่วยให้สถานีอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้ท่านมาแล้วท่านจะมาพูดถึงเจตนาที่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวดองกับท่านอาจารย์พระครูจริยะทำงานสื่อทางวัดท่าพญาจักรอาจารย์พระครูอาจารย์สรายุทธนี่ก็น่าจะเป็นผอ.เนาะไอ้กฎระเบียบกฎหมายเขาให้ผู้ที่ไม่ใช่เจ้าวาดเป็นผอ.ก็ได้ก็จะได้มาเล่ามาคุยถึงเจตนารมณ์ที่ท่านพระอาจารย์พระครูจริยะสารธรรมท่านทำงานร่วมกันติดต่อประสานงานไกลขนาดไหนก็ไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยๆแม้แต่นู้นอยู่อุบลน่ะเขมราชอาจารย์พระครูเกษมท่านเคยไปอยู่ไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่นู่นท่านก็ไปมาหาสู่ไกลก็ไปนะหลายคนก็บอกโอ้ยไม่อยากจะให้เดินทางย่านมันเป็นคือพระครูนะไอ้ที่จริงมันอยู่ที่ไหนก็อันตรายนะจะบอกให้บนท้องถนนก็อันตรายนั่งอยู่บ้านก็อันตรายหมายความว่าอะไรเพราะความแก่ความชราความตายมันลุมล้อมสัตว์โลกเอาไว้ทั้งด้านหน้าด้านหลังถ้าพูดแบบพระพุทธเจ้าก็คือมันเหมือนกับหินภูเขาที่หนาทึบจากดินจดฟ้ามาทั้ง4 ทิศไม่มีสถานที่ที่จะลบต่อสู้นะท่านก็เลยบอกว่าความตายก็เหมือนกันไม่มีสถานที่จะไปต่อภาษานักเลงว่าไม่มีที่จะต่อกรกับมันเอาแน่คติเยพามเนเวทเสสุเทจันทาลปุกุเสนจินจิปริวัตเชติสัพพเมวาพิมัตตินัตตตะหัตถีนังภูมินรัฐานังไม่ว่าไม่มีสถานที่ที่จะต่อสู้ไม่ว่าจะมีเงินมีมนมีความรู้ขนาดไหนก็เอามันไม่อยู่เพราะพญามัจจุราชณปริวัตเชณจินจิปริวัตเชติไม่เคยละเว้นซึ่งใครๆสัพพเมวาพิมัตติครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้อยู่ในอำนาจของมันหมดนะจะไปต่อรองเนี่ยไม่ได้
เราคงคุ้นชินกับภาษิตพุทธภาษิตที่พระองค์ตรัสว่านะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากนั้นย่อมไม่มีสำหรับเรานะอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสแต่เรายังงมโข่งอยู่ไม่รู้โอ้ยบ่น่าสิเป็นซะนี้เลยสินะมันก็เลยต้องมาร้องห่มร้องไห้เพราะเราไม่เข้าใจถ้ายังไงอันไม่ออกไทยภูเรือเดินดูภาพอริยบทต่างๆที่ทางลูกศิษย์ลูกหาท่านให้ทางล้านทำเป็นภาพทำเป็นข้อความนะทางด้านนี้จะเป็นข้อความตัวหนังสือมีภาพประกอบก็จะมีอริยบทต่างๆทั้งนานแล้วนะนานแล้วทั้งปัจจุบันที่ท่านไปอินเดียเมื่อเร็วๆนี้ก็เอามาลงให้ท่านทั้งหลายได้เห็นก็จะมีอย่างนี้แหละสำหรับโลกใบนี้นะก็จะมีภาพมีผลงานที่ปรากฏนะอย่างที่ท่านทั้งหลายเดินเข้ามาเห็นอันนี้ท่านปรารภกับอาตมานะตอนนั้นอาตมาขอว่าเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ในด้านการเผยแผ่ก็คือเสมาธรรมจักรท่านก็เลยบอกว่าผมก็อยากได้นะว่างั้นแต่ทีนี้พอปีต่อมาท่านพระครูจริยะขอไปเสนอผลงานเข้าไปก็ผ่านทางจังหวัดแล้วก็ได้มาเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์เสาหินอยู่ข้างหน้าแต่ตอนเนี้ยต้นไม้มันขึ้นท่วมแล้วนะถ้ามาไม่สังเกตจะไม่เห็นเพราะว่าตอนนั้นต้นไม้มันยังไม่โตก็โดดเด่นเข้ามาก็เห็นก้อนหินท่านก็ไปทำเอาไว้บนก้อนหินลงทุนไปหลายแสนนะก็เป็นผลงานที่จารึกเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ใครมาที่วัดป่าจริยธรรมก็ได้รู้ว่าเจ้าวาดองค์แรกคือท่านพระอาจารย์พระครูจริยะสารธรรมแล้วก็เป็นวัดในสมัยในยุคที่ท่านพระอาจารย์พระครูจริยะท่านมาอยู่ท่านบุกเบิกจนสถานที่วัดป่าจริยธรรมมีผู้คนแวะเวียนเข้ามาจำนวนหลายหมื่นคนนะตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่เจริญคนได้ฟังวิทยุว่าอยู่ที่ไหนก็มาอย่างอาตมาก็มาเพราะวิทยุเพราะว่าได้ยินจากวิทยุแล้วก็อยากจะมาดูพอมาดูแล้วก็มาเกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์กันตั้งแต่นั้นมาจนบัดเนี้ยสุดท้ายอาจารย์มหาสมปองก็มาตั้งแต่วันที่ท่านมรณภาพท่านก็บอกว่าไม่มีใครหรอกนอกจากพระครูศรี ก็ชี้มาที่เนี่ยนะเพราะมันไปมาหาสู่กันบ่อยสุดท้ายวันที่ท่านอาจารย์เจ้าคุณสิริรัตนเมธีเจ้าคณะจังหวัดมาก็บอกว่าให้อาจารย์พระครูศรีรักษาการเจ้าวาดไปก่อนว่าอย่างนั้นเลยต้องมารับหน้าที่อันนี้เล่าสู่ฟังแล้ววันนั้นท่านก็มามอบตาตั้งรักษาการเจ้าคณะอำเภออีกอันหนึ่งเพื่อให้งานนี้มันได้สำเร็จลุล่วงไปเพราะนั้นก็เลยถือโอกาสเล่านะอยากจะบอกนะคณะสงฆ์เองก็ทำงานไม่เป็นอาตมาเองก็ไม่เป็นงานเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเจตนาเราไม่เคยคิดว่าบวชมาจะต้องมาเป็นเจ้าวาดบวชมาจะต้องมาเป็นรองอำเภอบวชมาเป็นเจ้าอำเภอมาเป็นอย่างเงี้ยไม่เคยคิดนะมีอย่างเดียวคือเรียนหนังสือแล้วก็ถ้ามันอยู่ไม่ได้ก็จะสึกแค่นั้นเนี่ยมีแค่นี้แต่พอมาทำงานทีเนี้ยเอาไปมาก็สงสารทั้งพระสงสารทั้งโยมนะพระก็ไม่มีเพื่อนจะอยู่พระหลวงตาแก่ๆอยู่วัดองค์เดียวถ้าเราไม่อยู่ไม่รู้ใครจะอยู่โยมก็ไม่มีที่พึ่งทีนี้เอาไปมาโยมก็สอนนะอาจารย์จะไปทิมเขาน้อยเด้อสินะมีพ่อตาคนหนึ่งท่านพูดท่านก็จะรู้สึกคุ้นเคยกันนั่นแหละท่านก็พูดว่าถ้าเป็นอาจารย์ที่ไปใส่ก็ให้ค่อยน้อยตายคนเด้อท่านว่าอาตมาก็เลยพูดเล่นๆว่าบ้านนี้เพราะไงนี่ตายเราคงสิหนีได้อยู่แล้ว พอรับปากกันนะมันก็เป็นแบบนั้น
คือความหวังของคนเฒ่าคนแก่ก็นอกจากบุญกุศลเนี่ยคงไม่มีอะไรแล้วเพราะตัวเองก็แก่แล้วใช่ไหมไร่นาสาโทก็เคยทำมาแล้วแล้วก็ได้แค่นั้นลูกเต้าก็มีเย่ามีเรือนมีลูกมีหลานไปแล้วตัวเองก็แก่ลงทุกวันที่พึ่งมันก็ไม่มีอ่ะจะไปอาศัยร่างกายเหมือนตอนหนุ่มมันก็ไม่ใช่มีอาหารที่เคยกินอร่อยเมื่อฟันมันหลุดร่วงไปก็กินไม่อร่อยแล้วขบเคี้ยวอะไรมันก็ไม่เหมือนตอนหนุ่มๆแล้วเอาไปมาก็เอาชีวิตไปฝากไว้กับครูบาอาจารย์มันก็เลยเป็นแบบนั้นพระก็เลยเป็นที่พึ่งนะพระที่ท่านได้ฝึกได้หัดก็เลยเป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจแต่วันหนึ่งท่านจากไปอย่างทีเนี้ยอย่างพระครูจริยะผู้คนสหธรรมิกนักบวชด้วยกันก็เสียดายว่าคนทำงานขาดคนทำงานไปแต่พระมัจจุราชไม่ได้ไปฟังเสียงเรานะขอร้องไม่ได้อะไรไม่ได้ก็เลยต้องเป็นแบบนี้เมื่อมันเป็นแบบนี้ก็เรานี่แหละเราต้องมาแสดงออกทำงานร่วมกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเผาสรีระร่างนะแต่ว่าพิธีก็คือพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูจริยสารธรรมเขาบอกอย่างนี้นะเพราะนั้น วันนี้คืนนี้เป็นคืนที่จะเป็นคืนสุดท้ายที่จะทอดผ้าบังสุกุลก็ดีในการฟังเทศน์ฟังธรรมก่อนที่จะพระราชทานเพลิงศพก็ทำได้จากคืนนี้ไปพอถึงวันพรุ่งนี้วันที่30 เมษาก็จะเป็นช่วงสุดท้ายเราก็ต้องทำบุญตักบาตรแบบนี้แหละตอนเช้าส่วนหลังจากเที่ยงวันไปทีหลังจากเที่ยงวันไปพิธีที่จะทอดผ้าใครที่มาเนี่ยก็โอกาสจะน้อยแล้วนะก็โอกาสจะน้อยแล้วเท่าที่ทราบเลยเขามีผ้าไตรที่จะทอดเป็นลายบุคคลหรือเป็นลายคณะเนี่ยประมาณ50 กว่าไตรนะกว่าที่จะไปถึงเวลาถ้าหากว่าท่านมีรายชื่อแล้วท่านไม่มาแล้วเวลามันก็จะเคลื่อนออกไปทีนี้ทางพิธีพระราชทานเพลิงศพนี่ก็จะเลยเวลาไม่ได้นะจะเลยเวลาไม่ได้จะตรงเวลาพอถึงเวลามาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายชัยพจน์จรุนพงศ์ก็จะเดินทางมาถึงบริเวณพิธีตอนนั้นแหละเราก็จะไม่มีโอกาสทีนี้จะเป็นพิธีทางกองงานพิธีศพท่านจะเป็นผู้จัดการเพราะเราได้รับการโปรดเกล้าพระราชทานไฟหลวงนะเพลิงหลวงมาในงานนี้ซึ่งเป็นงานที่พวกเราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์พระครูจริยะได้ทำงานถวายในตอนสุดท้ายนะแต่ว่าตัวท่านอาจจะไม่เห็นนะแต่เราเป็นคนทำเราเห็นว่าอันไหนมันพอเหมาะพอดีพอควรที่จะทำได้แล้วก็ทำส่วนผู้ที่มีแรงก็บริจาคแรงส่วนผู้ที่มีความคิดก็บริจาคความคิดอันนี้เป็นงานของเราที่ยังอยู่แต่ถ้าอย่างอาตมานั่งอยู่ที่เนี้ยถ้าวันหนึ่งอาตมาตายจะมาทำแบบนี้ไม่ได้เพราะคือตายนะมันหมดโอกาสทำงานในโลกใบนี้แต่มันจะไปทำงานในโลกอื่นเพราะจิตที่มันยังไม่พ้นจากบุญจากบาปมันก็จะต้องไปเกิดที่นั่นที่นี่ใน31 ภูมิเนี้ยนะเพราะนั้นเลยถือโอกาสเรียนเชิญท่านที่ฟังทางวิทยุออนไลน์ก็ดีทาง Facebook ก็ดีที่ติดตามอยู่ว่าเช้าวันนี้ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วไม่รู้ไม่ได้ถือโทรศัพท์มาด้วยเอาโทรศัพท์เสียบไว้ที่ห้องไม่รู้ใครโทรหาถ้าโทรหาก็ต้องขออภัยด้วยจะโกรธขนาดไหนก็ตามถ้าเขาไม่รับเนี่ยมันไม่ต่างกับท่อนไม้นะจะบอกให้โทรศัพท์จะเครื่องละกี่หมื่นก็ตามถ้าเขาไม่รับมันก็ไม่มีความหมายจะไปโกรธไม่ได้บางทีท่านไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปด้วยแต่ถ้าหากว่าท่านไปดูตอนหลังท่านโทรกลับก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะนี่คือวิธีเพราะว่าตอนที่พระครูจริยะท่านยังไม่ป่วยไม่ไข้ยังไม่
ประสบอุบัติเหตุเนี่ยท่านก็เจอกันท่านก็จะเล่าให้ฟังผมไม่ได้อยู่กุฏินะผมไปปรับหน้าโบสถ์ผมเอาแมคโครไปปรับอันนั้นอันนี้พอมาวันนั้นอาตมาก็มาเดินดูโอ้เอาไปเอามาแล้วก็มาเตรียมสถานที่ไว้รองรับตัวเองเนาะวะคิดอยู่ในใจนะทำทางเข้าทางออกทางเป็นบันเวได้อย่างดีเลยแต่ว่าดีก็คือฝนตกลงมามันก็มาคอยกลบฝุ่นที่มันฟุ้งอยู่นะให้คือแลนมาไก่ที่มาหลับเพราะคู่สีบ่ มันแลนมาไก่มันดังแห้งเนาะ คือมันเขาสิยิ่งไอ้ทำ ไอ้ทีเนี้ยนะที่เล่าให้ฟังเนี่ยว่าจากวันนี้แหละนะแล้วทีนี้ตอนกลางคืนครูบาอาจารย์ที่ท่านเดินทางมาจากที่ต่างๆเดี๋ยวพระครูอุดมวรานุวัตรที่ท่านเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุ 101.75 เนี่ยท่านรู้จักพระเยอะท่านก็จะมาจัดสรรเวลารายการ8 โมงกว่านะยังไม่ถึง 9 โมงว่าจะอ่านรายนามเขาเอาชื่อมาให้เถ่ามาพี่น้องเถ่ามาตากับบดีหูกับบดีห้าลังเทียนั่งอยู่นำกันว่ามันอยู่คนละโลกถามเลยเฮ้ออยู่นะสำหรับผู้เฒ่าแต่ว่าก็ธรรมดาล่ะเป็นธรรมดาต้องยอมรับบ่ยอมรับก็สิเป็นทุกข์หลายแต่จังใดกับฝากเด้อบ่มีหยังดีแล้วสำหรับผู้ผ่านวัยมาจากวัยเด็กมาสู่วัยหนุ่มวัยสาวจากวัยสาวมันก็สู่วัยทำงานจากวัยทำงานก็เข้าสู่วัยชราภาพนะหลังจากใส่แห้งหมดแล้วก็พี่นั่งอยู่กับมองมาบัดนี้ถ้าจังใดก็ถือโอกาสแต่ทีนี้คนแก่จะมีความสุขอยู่อันหนึ่งก็คือว่าสุขอยู่กับลูกกับหลานถ้าเป็นคนในครอบครัวนะถ้าเป็นนักบวชก็จะมีความสุขในการเจริญภาวนาที่ได้ฝึกได้ฝนมาดีแล้วนะอันนี้เป็นธรรมดาแต่ถ้าเป็นชาวบ้านก็จะสุขอยู่กับเรื่องเลือกสวนไร่นาอยู่กับลูกกับหลานมีหลานหยอกล้อมีสุขภาพแข็งแรงไปมาสะดวกมีเงินใช้มีปัจจัยเกื้อหนุนพวกนี้พระพุทธเจ้าว่าเป็นอามิสสุขในเรื่องปัจจัยสี่หรือว่าวัตถุสิ่งของก็จะเป็นในทำนองนี้แหละเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีปัจจัยสี่เกื้อหนุนพอที่จะสร้างคุณประโยชน์เช่นสร้างบุญสร้างกุศลได้ไปมาบำเพ็ญบุญได้สะดวกไม่ว่าจะเป็นบุญงานแบบนี้ก็ตามนะส่วนงานแบบนี้ท่านเรียกว่าไปบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญกุศลศพจะเป็นชาวบ้านหรือพระก็ใช้ทำนองเดียวกันเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องปลื้มใจนะคำว่ากุศลแปลว่าสละสิ่งที่น่าเกลียดออกไปแล้วก็จะมีแต่ความปลื้มใจนะไม่เกลียดไม่ชังก็จะเป็นพลังอันหนึ่งนะเพราะนั้นหลายๆเรื่องที่มันมาเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของเรามีทั้งดีและไม่ดีจะทำยังไงมันถึงจะปล่อยจะวางได้ดียังปล่อยไม่ได้สำหรับเราแต่คนที่ปล่อยดีได้คือคนที่จะไม่เกิดเพราะความดีจะนำไปเกิดก็คือพระอรหันต์ท่านปล่อยดีที่อาจารย์มหาทรงชัยท่านพูดทิ้งบุญทิ้งบาปอันนี้เป็นภาษาง่ายๆแต่ว่าภาษาบาลีก็คือภาษาพระพุทธเจ้าก็คือไม่ยึดถือสัพเพ
ธรรมานาลังอภิอะไรนะคือทำทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดถืออันนั้นคือคำพูดของพระอรหันต์แต่สำหรับเราต้องยึดถือบุญเอาไว้ถ้าไม่ยึดถือบุญใจของเราจะไปยึดถือบาปถ้าไปยึดถือบาปเมื่อใดอันตรายเกิดขึ้นทันทีต้องไปอบาย100%บาปต้องนำไปสู่อบายนะแต่ถ้าบุญจะนำไปสู่สุคตินะเพราะนั้นเราตึงยึดบุญยึดบาปนี่คือชีวิตของทุกๆคนเป็นแบบนี้สำหรับปุถุชนอย่างเรานักบวชก็เหมือนกันชาวบ้านก็เหมือนกันก็จะยึดแบบนี้เพราะนั้นถามว่าไปทำไมก็ไปทำบุญเป็นเครื่องยึดถือนี่แหละตอนเป็นคนอยู่ปัจจัยสี่มีความจำเป็นเช่นอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยต้องใช้ปัจจัยสี่แม้แต่เนี่ยอาตมานั่งอยู่เนี่ยก็ต้องการปัจจัยสี่มาเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนเพื่อจะไปซื้ออุปกรณ์มาก่อสร้างถ้าจะไปพูดเฉยๆมันไม่มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้เขาก็ไม่ให้เพราะไอ้ที่ว่าปัจจัยสี่เนี่ยเป็นของใช้เป็นของอาศัยภาษาบาลีว่านิสยังแปลว่าเครื่องอาศัยปัจจัยเป็นเครื่องอาศัยของบรรพชิตนักธรรมตรีท่องติดปากมาตั้งแต่นู่นแหละก็อาศัยแต่ว่าพออาศัยแล้วให้อาศัยเฉยๆนะไม่ให้เอาไปใครจะมี100 ล้านพันล้านเนี่ยไม่ให้เอาไปให้เอาวางไว้บนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีลูกมีหลานเพื่อจะรับทอดมรดกที่พ่อแม่มีให้ซึ่งมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนสังคมว่าทำตัวให้เป็นผู้ที่ควรจะได้รับทรัพย์มรดกถ้าไม่ควรจะมอบให้จะไม่ได้นะเช่นเกิดมาเป็นคนปัญญาอ่อนคิดว่าพ่อแม่จะโอนสมบัติให้ไหมหรือมันไม่ใช่ปัญญาอ่อนแต่มันไปทำเป็นคนปัญญาอ่อนติดเหล้าติดสุราบุหรี่ถามว่าแม่จะโอนสมบัติให้ไหมพระพุทธเจ้าว่าควรทำตัวให้เป็นผู้ที่สมควรจะได้รับทรัพย์มรดกนี่นะสุดท้ายมันจะต้องมารับแทนอันนี้ทั่วโลกเป็นแบบนี้หมดไม่ใช่เฉพาะพุทธศาสนาทั่วโลกเป็นแบบนี้กฎหมายทั่วโลกก็เป็นแบบนี้สมบัติก็ต้องตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมโดยสายเลือดโดยเป็นผู้เกี่ยวข้องมีลูกหลานเหลนอันนี้แหละกฎหมายเขาก็ไล่แบบนี้พระพุทธเจ้าก็สอนแบบนี้เพราะนั้นเราถึงมีลูกถ้าลูกมันไม่ดีความทุกข์ความระทมตมตรอมความระทมตมใจก็จะตกอยู่ที่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่โดยเฉพาะคนที่มีสมบัติไม่รู้จะเอาไปไหนถ้าใช้ไม่เป็นก็จะเป็นทุกข์แต่ใช้เป็นก็จะได้ความสุขอย่างน้อยก็พยุงไม่ให้ตกไปที่ต่ำอันนี้เป็นเรื่องที่พระจะต้องมาพูดมาบอกนะเพราะหลายคนมีแล้วเกิดความตนีหวงแหนท่านพระอาจารย์สมภพท่านบอกว่าทรัพย์อันแรกคือต้องแสวงหาตอนจะหายังไงหาถูกก็มีหาผิดก็มีหามาได้แล้วก็ต้องมาครอบครองทีนี้ครอบครองถูกก็มีครอบครองไม่ถูกก็มีแล้วหวงแหนไม่กินไม่ใช้สุดท้ายตายจากแล้วได้ประโยชน์อะไรใช่ไหมแล้วทีนี้ตอนมันหมดทีเนี่ยตอนครอบครองตอนใช้ทำไงจะใช้ไปในทางไหนโอ้ยทางศาสนานี่ละเอียดมากนะทีนี้พระที่ท่านเข้ามาจากบ้านจากเรือนจากครอบครัวมาก็จะมาทำเรื่องพวกนี้แหละมาแจกมาแจงคนที่เข้าใจแม้จะมีไม่มากก็จะเกียรติหลายคนหลายท่านที่อาจารย์พระครูอาจารย์พระครูดมที่ว่าทำไงเจ้าหน้าที่ทำงานสื่อท่านจะทำงานสะดวก
ถ้ามันไม่มีปัจจัยเรื่องพวกนี้งานมันก็จะสะดุดทีนี้ก็เลยตั้งกลุ่มตั้งกองทุนอุดหนุนสื่อเพื่อให้สื่อเนี่ยเดินไปได้อย่างเงี้ยนะอันนี้ทีนี้คนที่มีน้อยก็คือโยมจะทำ500ได้เงินเดือนคนแก่มาบริจาคหมดเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือพื้นฐานนะส่วนคนที่มีมากบางทีหวงบางทีหวงก็ไม่อยากสุดท้ายก็เป็นยังไงก็ตายจากแต่ถ้ามีทายาทที่จะต้องมารับดูแลปกครองก็ดีอีกแต่ทีนี้เมื่อทายาทมันไม่ดีก็มาแย่งมาถ้าเป็นภาษาไทยบ้านพ่อแม่ตายพี่น้องลูกหลานญาติสมบัติกันสิขาสิติฟ้องร้องเอาของกันและกันสิอันนี้มีให้เราเห็นมีให้เราศึกษาอยู่ตลอดเวลาทีนี้พระก็เหมือนกันเลยนะพระอยู่ในวัดก็มีเรื่องพวกนี้แหละบางทีก็เนี่ยเมื่อ2-3 วันเห็นทางสื่อว่าอดีตเจ้าวาดอดีตบยาวัจกรโกงเงินมันก็มีเรื่องนี้เข้ามาจนได้อันนี้คือตอนแสวงหานะเวลาอยากได้ถูกก็เอาผิดก็เอาแล้วกฎหมายว่ายังไงหลักกรรมว่ายังไงโอ้ยสารพัดเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามาบวชถ้ามาแจกแจงบอกกล่าวสอนเรื่องนี้เพื่อให้ใช้ให้มันเป็นนะเพื่อใช้ให้มันเป็นว่าจะทำยังไงถึงจะเข้าใจแล้วใช้เป็นเพราะมันเอาไปไม่ได้คุณอยากได้อะไรบนโลกใบนี้หาได้แต่ห้ามเอาไปแต่คนผู้มีปัญญานึกถึงใครที่เคยไปฟังเทศเนาะเคยไปฟังเทศมหาชาติหรือว่าไปนะมานั่งหลับนี่บ่รู้เรื่องนะพระเวสสันดรตอนพลสิหนีจากเมืองตอนพอไลหนีบอกเมียนะบอกภาษาเฮาบอกพระนางมัตสีว่านางมัตสีทรัพย์สมบัติที่เธอได้มาจากตระกูลก็ดีทรัพย์สมบัติที่มีกับเราก็ดีจงเจ็บรักษาไว้ให้ดีนะว่าอย่างเงี้ยทีนี้พระนางมัตสีก็เข้าใจว่าเก็บไว้ดีเนี่ยมันเก็บยังไงเพราะเราก็อยู่ในวังไม่ได้เอาไปไหนโจรขโมยมันก็ไม่มีทำไมมันถึงจะไม่ดีท่านก็เลยบอกว่าการเก็บรักษาสมบัติไว้ดีคือการบริจาคทานบริจาคทานแล้วก็ยังบอกนะถ้าพี่ไปแล้วอยากจะได้สามีใหม่ใครมาขออยากได้ก็เอาหรือถ้าไม่ถูกใจจะไปแสวงหาใครก็ได้บอกถึงขนาดนั้นน่ะสุดท้ายก็คนที่มันผูกพันกันมันก็ไม่อยากจะจากกันใช่ไหมบอกถ้าให้อยู่คนเดียวตายเสียดีกว่านะภาษาเพลงว่าขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพนั่นแหละนะเป็นอย่างนั้นก็เลยเป็นแบบนั้นนี่คือความผูกพันของคนอยู่บนโลกใบนี้นะเมื่อมันผูกพันอย่างเงี้ยจะอยู่ยังไงก็ต้องอยู่แบบนี้แหละจะแก่ก็อยู่แบบนี้จะหนุ่มก็อยู่แบบนี้ผูกพันอยู่อย่างนี้ลูกก็เป็นสายเลือดของพ่อของแม่ใช่ไหมหลานเหลนก็เป็นสายเลือดทายาทที่เป็นแบบนี้นั่นคือเวลาพระท่านออกมาจากบ้านก็จะมาแจกแจงเรื่องพวกนี้เพื่อจะให้คลายความยึดความถือแล้วก็ใช้ทรัพย์อย่างมีคุณค่าในโลกใบนี้อย่างมีความสุขพูดง่ายๆว่ามาก็สุขไปก็สุขถ้าเป็นหลวงพ่อชาท่านเปรียบเทียบว่าชีวิตบนโลกใบนี้มันเหมือนกับเราไปเช่าโรงแรมเขาพอถึงเวลาก็ต้องจากโรงแรมไปเมื่อหมดเวลาก็ต้องออกจากห้องที่เช่าจะไปร้องไห้ว่าโรงแรมนี้ดีไม่อยากจะจากไปอย่างเงี้ยอันนั้นเขาเรียกว่าเด็กน้อยหรือภาษาเทียตมาใส่ก็ว่าเจอหลายนะไปให้น้ำห้องที่ไปเศร้าคนก็คือกันแล้วเพิ่นหมดเวลาอาจารย์พระครูจริยะเพิ่นก็หมดเวลาอยู่ห้องอยู่บนโลกใบนี้ก็ไปของเพิ่นหมดเวลาแล้วก็ไปถ้ามันเฮ็ดคือเข้าไปเศร้าโรงแรมมันก็ดีอยู่บ่ให้บ่ห้องพ่อใจสิหนีพ่อใจสิไปหอดเวลาต้องแต่งของได้ตื่นมายามมื้อเช้าเจ็บของใส่กระเป๋าบ่อยโรงแรมเขาก็มาเข็นเอากระเป๋าไปขึ้นรถทัวร์ไว้สิไปหม้องอื่นบ่เนี่ย
ชีวิตเหมือนการเดินทางแหละถ้ายังไม่หมดโลภะโทสะโมหะก็เป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากท่านทั้งหลายว่าถ้ายังไงมีเวลาวันนี้แหละเต็มวันเลยวันพรุ่งนี้น่าจะได้ครึ่งวันนะตั้งแต่เช้าเป็นต้นไปก็จะได้ครึ่งวันพอหลังจากนั้นพิธีการต่างๆทางเจ้าหน้าที่อาจารย์ดร.บุญยวัฒน์ใครต่อใครทางพิธีกรทางเจ้าหน้าที่ทางกองพิธีการเขาก็จะมาจัดระเบียบไอ้สิ่งที่มันกีดขวางเขาก็จะเอาลงเราก็จะเหลือแต่เฉพาะพิธีการทีนี้พอพิธีการมาพวกเราที่เดินทางมาเนี่ยก็จะทำไม่ได้บอกอย่างนี้นะถ้ายังไงท่านที่มีเวลาก็เดินทางมาวันนี้อาจารย์แม็กเสียงแหบแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเพราะนั้นใครที่ฟังอยู่ทางบ้านพอมีเวลามันเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายช่วงตอนนี้ท่านไปไล่ไปนาท่านฟังอยู่ก็ดีนะไปเถอะนะแต่ทีนี้พอตกเวลาประมาณ4 โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยแดดล่มลมตกตอนนี้แหละล่มไม้ทางนี้ก็จะมาอากาศที่นี่ก็จะเย็นลมโป่งสบายท่านก็มาพาลูกพาหลานมาบูชาผ้าไตรเพื่อไปทอดถวายอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้เจตนาที่เราตั้งใจมาจากบ้านเนี่ยเราได้แล้วส่วนที่เป็นส่วนบุญที่เราจะอุทิศให้ก็ขอไม่มีอะไรก็มาส่งบุญโยมได้มาบูชาผ้าได้ทำบุญเพื่ออุทิศให้พระอาจารย์ให้หลวงพ่อให้พระครูก็ว่าไปเนาะเพราะเราก็มีแค่นี้แหละมันห่วงยังไงมันก็เอาไม่คืนก็มีแต่บุญส่งให้สำหรับคนที่อยู่เบื้องหลังคำสอนอันนี้เนี่ยสอนไทยบ้านนะสอนไทยบ้านว่าเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่านอันนี้คือพ่อแม่เราแต่เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์มีผลในเบื้องสูงก็ต้องทำแบบนี้แหละนะทำได้น้อยได้มากก็เป็นเรื่องของเราหลายคนเดินทางมาจากบ้านไกลมาตั้งแต่เช้าอันนี้มาตะวันไหนเนาะเนี่ยบ้านน้องใหญ่น้องใหญ่เอราวัณเนาะแม่นวะทำทาบุกจักหลวงพ่อนี่ก็ได้ผ่านไปผ่านมาอยู่ก็บ่ซิ่งตาเบิ้งเหมือนนะ ขออภัยนะอาตมาเนี่ยมันจำชื่อคนไม่ค่อยได้เจอก็ไม่ค่อยถามเห็นแล้วมันยิ้มเหมือนคนรู้จักกันอ่ะคนนี้เหมือนเคยรู้จักเงี้ยแต่ไม่รู้จักชื่อเพราะว่าไม่ถามเขาสักทีโยมชื่ออะไรก็ไม่ถามแต่ว่าจำได้ไปเจอมองไหนถามอีกเหรอโยมอยู่บ้านไหนก็วังสินะโอ้ยหลวงพ่อนี่ภาษาไทยบ้านวางไหนเป็นแต่สั่งจำห้องก็บ่ได้อย่างสินะอย่าเฝ้าสั่งไรเถอะหักกันอยู่ดอกเนาะก็พูดให้ฟังเพื่อจะได้รู้นะบอกแล้วนะบอกว่าถ้าไปไล่ไปสวนไปนาก็ไปเถอะแต่ว่าตอนเย็นๆนะจะทานข้าวทานปลาหรือว่าถ้าคืนนี้น่าจะวันเนี้ยโรงทานน่าจะมีทั้งเกือบค่อนคืนนั่นแหละนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาทำยังไงผู้ที่เขาทำโรงทานเนี่ยไปดูนะเขาก็ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้านะพอตื่นมาพระมีฉันแล้วก็แสดงว่าตื่นแต่เช้าเอาละลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นคนประจำเนี่ยอาตมาว่าทำงานตัวเป็นเกลียวนะก็ต้องถือโอกาสอนุโมทนาขออภัยนะเดี๋ยวถ้าอาจารย์แม็กมาอ่านในรายชื่อที่ท่านมีรายชื่อเนี่ยให้ตาดีๆจะได้อ่านให้ฉะฉานหน่อย ครับอาจารย์เพราะฉะนั้นฝากเด้อว่าที่ว่าไอ้เนี่ยคือเอาเวลาก็แล้วกันเอาจากชั่วโมงนี้ไปถึง11:30 น.ในวันที่30นะจากนั้นพิธีการอะไรต่างๆก็จะเริ่มเข้ารูปเข้าพิธีการเป็นส่วนใหญ่อันไหนที่ยังไม่พร้อมทางพิธีกรทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกเราก็จะไปนั่งดูพิธีที่ทางกองพิธีการเขาก็จะจัดให้ถูกระเบียบนะอันนี้บอกโอกาสบอกเวลาที่พวกเราจะทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพ
นะที่เราเคยฟังเทศฟังธรรมเจริญพรให้อายุยืนพรรษายาวพรรษาอายุยืนสาธุสาธุอันฟังไทยเลยออกอยู่แบบ ไทยเว้าไทยเลยนะเพราะฉะนั้นฝากเด้อท่านทั้งหลายใครที่ยุ่งยากกับการงานแล้ววันพรุ่งนี้ก็มีพิธีอย่างที่บอกแล้วว่ามีพิธีพระราชทานเพลิงศพของพระครูจริยสารธรรมถ้ายังไงลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่อันนี้ก็มาเริ่มนะจะมาอาจารย์แม็กท่านให้ทำหน้าที่ว่าเดี๋ยวพระครูศรีจะไม่มีเวลาไม่มีช่องไฟจะให้เข้ามานะต่อไปถีบออกไปอยู่ข้างนอกเลย อันนี้เป็นภาษาอาตมาใช้นะขออภัยวัน อาตมาอาจจะไม่นิ่มเหมือนพระครูจริยะเนี่ยเป็นภาษาบ้านๆฟังเข้าใจง่ายแล้วหลายคนบอกว่าพระครูซี่เนี่ยเพิ่นเว้าให้เห่าหัวนะเขาก็ว่าอีแม่เป็นบ้าท่านว่าฟังรายการพระครูศรีเป็นบ้าจังได๋เพิ่นผ้าหัวกับหัวตัวพะนะวางสินะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องยึดอะไรมากหรอกแต่อาตมาก็พูดให้เป็นอย่างนี้ถ้ายังไงก็ฝากท่านอาจารย์บุญธรรมกตสาโรได้รับหน้าที่ต่อไปครับครับผมขอบคุณท่านพ่อรองหลวงพ่อพระครูดมจะมาแย่งไมค์ผมไปไหนนะช่วงนี้ ครับนะอาจารย์โยมแม่เอ้ยให้ท่านลองพูดบ้างเถอะมันอัดอั้นหัวใจเหลือเกินบางทีมันหลายเรื่องมีแต่คนมาพูดให้ท่านฟังอ่ะเดี๋ยวเรื่องนั่นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั่นตมาแอบฟังอยู่มันเรื่องง่ายๆเนี่ยไอ้แค่มันไม่ได้ดังใจทำไมต้องมาบอกร้องครับอาจารย์ขอบคุณพระอาจารย์มากครับแล้วขอให้พระอาจารย์เข้มแข็งอยู่เป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาของพวกกับผมต่อไปมันอย่างนี้เมื่อกี้พระอาจารย์ชมอยู่ว่าถ้าน้องๆหนูบางทีเขาชัดนะผมฟังเขาก็โอเคนะพระอาจารย์รอเรือรอเขาได้แล้วเสียงมันไม่เหมือนสุนทรภพพวกเราเนี่ยเสียงมันแหบๆเด็กๆเนี่ยเขาอ่านเพราะแล้วเขาอ่านมันมีหางเสียง300 บาทถ้าเราเสียงนิยมไม่อยากมาทำบุญ300 บาท500 บาทเนี่ยมันก็จะเป็น100 บาทกันอยู่นั่นพระอาจารย์ในมนต์เดี๋ยวให้โยมนกเนาะถ้าสะดวกมอเตอร์ทำมาทางนี้แล้วก็ได้ชี้แจงแถลงเรื่องมาโรงทานประกาศกุญแจรถโตโยต้ามารับบูชาผ้าไตรหน้าองค์พระมันหมายความว่าไงเนี่ยมารับที่เนี่ยมารับบูชาเนี่ยเขาเขียนอย่างเงี้ยอาจารย์เนี่ยรับที่ก็บูชาผ้าไตรอาจารย์ลองอ่าน อาจารย์เขาอ่านเนี่ยเขาเขียนมาเงี้ยเนาะมารับกุญแจเขาตกหาไม่เจอก็มาที่นี่เลยกุญแจรถโตโยต้าหายมีคนเก็บได้โอ้พระอาจารย์แปลออกหมดเลยเนาะก็เขียนมาอย่างนี้เอามาอ่านจริงๆนะก็เขียนเงี้ยประกาศกุญแจรถยนต์โตโยต้ามารับบูชาพระไตรหน้าองค์พระเนี่ยเดี๋ยวเอาไปอ่านเลยไม่เดี๋ยวโพสเลยนะเนี่ยอาจารย์ครับอาจารย์ก็ยังนะวันนี้ที่พระครูบอกว่าช่วงนี้เราจะมาทำกิจกรรมเหล่านี้ได้แต่พรุ่งนี้ก็คงจะยากแล้วแหละเพราะว่ามันจะเป็นพิธีของก็จะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะเข้มข้นสักหน่อยอันนั้นสบายใจแล้วหลวงพ่อไปแล้วผมไปแอบฟาดก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่ผมไปสืบมาพระอาจารย์ช่วยผมมาเอาไม้มาโอ้สุดยอดแล้วทีนี้มันมีพวกโยมเข้ามาผมว่าโรงทานเขาเอางั้นเหรอก็เทใส่ถุงโยมเจ้าของร้านเขาเลยบอกยังไม่ห่อนะคะเขาก็ทำหน้านิ่งๆแล้วก็เทใส่ถุงไม่ว่าขอน้ำก๋วยเตี๋ยวอีกพระอาจารย์ป๊าดไม่ผมก็เคยโรงทานมันมีด้วยอย่างเงี้ยก็เอาไปไหนใส่ถุงแล้วขอน้ำอีกเว้ยค่อยก็บอกเคยเห็นว่ะเนี่ยของพระครูป่ะทิศหมีมาพระอาจารย์ช่วยกันเดี๋ยวโยมนกมามอเตอร์ทับ
พวกโยมมาทางนี้นะเนี่ยก็ให้อ้อม ไม่รู้อะไรเขานักหรอกหลวงพ่ออุดมให้ไปเวียนพระก่อนแล้วให้มาอ้อมทางนี้ พระพุทธ สำคัญคือพระพุทธ พระธรรม ว่ามาไม่ต้องไม่ฉันแล้วรุ่นนี้เป็นเบาหวาน 3 ถ้วย มองหน้าภาพไปเลย มันจะให้กินตรงไหนเอาใส่ตรงไหนได้ใส่หัวนะ เช้าเนี่ย ครับ อย่าทำอร่อย เออ ไป3 ถ้วย ครับเดี๋ยวเมื่อวานน่ะทำไมอาจารย์ต้นเขาบอกให้ไปเวียนแล้วไม่ต้องไปเวียน เพราะว่าเขาดูไลฟ์สดแล้ว หลวงพ่อพันจะเหงา หลวงพ่อชื่อหลวงพ่ออะไรนะพุทธจริยธรรมปะพระพุทธรูปอุโบสถอ่ะ ครับ องค์ขาวองค์ใหญ่ ไปเวียนก่อน อย่างน้อยไปสักการะท่าน ท่านก็จะทำให้วัดนี้เสร็จ ครับ มันมาเคารพเรานี่หวะ มาเวียนก่อนไม่ว่ายังให้มาขึ้นทางนี้อีก ขึ้นตรงนี้คือนึกถึงคุณงามความดีของอาจารย์ พระครูจริยธรรมนิรุตติสาโล ทำไมไม่ขึ้นทางนู้นเลยอ่ะ ทางว่าไหนขึ้นไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้น อันนั้นด้านหลังด้านหน้า ครับงั้นก็ขอความเมตตาท่านสาธุชนนะอย่างหงุดหงิด ไม่มีงุนงิดเพราะว่าระบบระเบียบมีวินัยในพระที่มีวินัยนะ เริ่มแล้วข้างนอกแล้วก็ให้รถจอดข้างนอก ผมว่า เดินมาเพราะว่ามีรูปเนี่ยดูเลยรูปอะไรนะ อยากให้สัมผัสอยากให้สัมผัส อันสุดท้ายว่าถ้าเราวางมือสงบอันสุดท้ายเนี่ย อ๋อ ใครอ่านมันจะน้ำตาไหลโพสต์สุดท้ายสุดมีหลายขั้นตอนสตอรี่อันนี้เขาเขียนเองนะครับ เขียนเองแล้วก็โพสต์ลงวันละหน่อยละหน่อย เมื่อวัยล่วงถึง 45นี่ไม่ใช่แกเขียนหรอกคนอื่นเขียน มันว่า ครับจงเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้ยืนยาว แต่สั้นลงทุกลมหายใจเนี่ยผมอ่านไกลๆนะ ไม่ไกลแล้ว ครับ แล้วก็เขาเลิงว่าให้จอดนู่นแล้วเดินมา ถ้าเขาขี่รถมานี่ปุ๊บ โอ้ ก็จะไม่เห็นป้าย แน่นไปหมดแหละ แน่น ครับ ก็จะมีฝุ่นฟุ้งอันนี้เขียว เป็นรถบรรทุกของ กับรถของครูบาอาจารย์หรือผู้เฒ่าผู้แก่ โรงทานเนี่ยอาจารย์วัดศรีอภัยวัน มาจากไหนศรีไพวันเนี่ย วัดหลวงปู่ท่อน โอ้สา นั ธุ เทศสายธรรมยุทธวัด ครับ ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลย อำเภอวัง เมืองเลย อำเภอเมืองเลย เพิ่งสร้างเจดีย์เสร็จฉลองไปเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ อ๋ออ อาจารย์พระครูจะรับไปเทศ ครับผม ฉลองเจดีย์ราคา145 ล้าน ครับ อย่างสวยงามไปฉลองอาจารย์นิรุตไปเทศองค์สุดท้าย อ๋อ ลงเครื่องบินมาจากอินเดีย สาธุ ขึ้นเทศไปฉลองก็เลยว่า อาจารย์รัศมีรู้จักคุณรู้จักข้ารู้จักมาตอบอันนี้ก็ตอบแรงกัน ครับก็มา ผม แส ก็เล ด ย ง โทรไปหาอาจารย์มีอาจารย์เอาลงทานมาช่วยหน่อยครับสักวันหนึ่ง โอ้สาธุสา เขา ธุ เมา29 30 2 วัน 2 วัน อันนี้อีกวันหนึ่ง แล้วก็ยังมีอีกสถาบันบาลีใหญ่ โอ้ พระมหาสมปอง รู้จักกัน มุทิโตรู้จักไหม รู้พารู้ แล้วก็อาจารย์พระครูบุรพาบัณฑิต อันนี้ก็ หลวงพ่ รู้จักกัน ให้มา 10,000 บาท เอาไปซื้อของใส่โรงทาน โอ้สาธุ ดูแลพระดูแลเนน ดูแลไม่ชีให้อิ่มหน้ำสำราญ ครับบุญ ทางโน้นก็โยมก็อะไรนะก๋วยเตี๋ยวใส่อะไรนะเขามีจะใส่ถั่วงอก ไม่ ใส่นี่ ผมไม่เคยเห็นไงผมไปนั่งที่ผมมาลองดูเขาชมแบบก๋วยเตี๋ยวอาจารย์แม็กซ์สุดยอดเลย ผมก็ไปนั่งโยมเขาก็มาประเคนใส่พริกไปหน่อย ผมก็ซดสักเดี๋ยวโยมก็มาก็เทใส่ถุงผมก็มอง ผมก็ไม่เคยค่อยๆเจอไง ไม่เคยเจอ แล้วโยมที่เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้คนกินก่อนเขาก็ทำหน้านิ่งๆใส่ถุงไม่ว่าขอน้ำอีกอะน้ำร้อน ขอน้ำอีกร้อนๆอีกแสดงว่าคนที่มาโรงทานเนี่ยคือว่าโรงทานเนี่ยจากทิศทั้งสี่ ครับ เมื่อ ผม ลงโรงทานปั๊บในสมัยพุทธกาลนี่ทางโรงทานปั๊บมาจากไหนตักมาจาก4 ทิศเหมือนกัน บ้านนี่ไงที่เป็นต้นเรื่องของนางสามาวดีอ่ะ นี่เรา จะแย่งกัน จะแย่งกัน พัวพระแต่นางสาวดีแกฉลาดแกก็เลยทำรั้วให้เดินครูบาอาจารย์มาจากไหนกันเนาะสาธุครับผมอาจารย์ พระสะอาดเป็นมาชักอนิจจา โอเค แต่ไม่ใช่ เอา อ สาง ค์ ธุ นี้นะองค์นู้นเขาจะเปลี่ยนเวรกัน โอเคครับฉันอะไรก่อนนะพระอาจารย์นะ ฉันมาหรือยัง นี่มาช่วยกัน ช่วยกันเนี่ยเมื่อวานนี้มีพระ ครับ ช่วย ขอบคุณพระอาจารย์มากแล้วอาจารย์แล้วเดี๋ยวจะผัดกัน เมื่อวานนี้มีพระช่วย ครับ ตะกิจผมว่าอาจารย์ไปชักผ้าให้แน่
มันร้อ กูจะ น ได้พระเทระ40 พรรษา ก็ได้หมดแหละ 60 ปี แค่อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนเดี๋ยวมันจะเป็นลม ชักเสร็จเราก็จะตายพร้อม ก็ให้พระหนุ่มเนนน้อยเขาซะ อ่า ให้พระอาจารย์แม่กอาจารย์สมบัติ อยู่ร่มเนี่ยตากแดดตั้งแต่ชีวิตแล้ว ครับผมนี่ เขา ก็ มาช่วยกันเลย เป็นบรรยากาศ วันนี้วันสุดท้าย ครับ วันที่ พรุ่งนี้ 29 30 พรุ่งนี้ก็จะเป็นพิธีซะส่วนมาก วิธีหลวง ครับ มันทุกอย่างแถวตรง ตอนนี้กล้องเขาก็เริ่มจะปวดหัวแล้วเราสองคนไม่ยืนอยู่กับ ไม่ ที่ เขาเรียนไอ้นี่มา อ่า เขาเรียนนู่นเรียนนี่เขาเลยต้อง อ ฝึ ย่าง ก เงี้ยก็จับภาพไปฟังนู้นก็ได้แต่จับภาพหลวงพ่อนี่ไม่อยู่กับกล้องก็ มันมีตัวนี้อีกนี่นะนี่ อ๋อครับ รอบทิศ รอบเทศโอเค ดูตามเสานี่กล้องวงจรปิด เพราะว่าเวลายืนมันจะได้เห็นที่มาที่ไปด้วย เรื่องเวียน ครับ อาจารย์ต้นเพิ่นก็เหมือนมวยน่ะ ให้ไป เราเป็นนักมวย ครับ อันนั้นเป็นคนดู เขาเรียกไหว้ครูก่อน เขาก็เลยว่าไอ้นั่นไอ้นี่อันนั้นไอ้นี่ แล้วก็มาวันนี้เดี๋ยวมาจัดการเองอาจารย์ต้นอ่ะ อันไหนดีก็ดีก็ ก็แนะนำดี แล้ ให้ วก็ ได้ไหว้พระก่อน ไหว้พระ แล้วก็ ก่อน ทำใจให้เอิบอิ่มแล้วก็มาเคารพศพ สวดอิติปิโสอิ ครับ ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาเสร็จแล้วก็เอาไปไหว้ดอกบัวไปวางไว้ตรงนั้น ครับ แล้วก็ที่แล้วเสร็จแล้วก็มาไหว้พระสงฆ์คือสาวกของพระเจ้า มาเวียนปุ๊บถ่ายรูปปั๊บแล้วก็วางปั๊บพระชักอนิจจา ครับผม เป็นขั้นเป็นตอนไปก็ดูเป็น เป็น เพิ่มงานขึ้นอีกนิดนึงคือว่าได้นุสติไงถ้าบางคนเนี่ยเดินถือภาพเลยบางคนไม่เคยมาน้ำตาไหลร้องไห้ ครับเขาเรียกเป็นอะไรนะอาจารย์ถ้า เปลี่ ภาย น ษาบาลีเขาเรียกวินัย วินัย แต่ภาษาไทยเขาเรียกอุบาย อุบาย กุสโลบายก็มาจากบาลีแหละ ซอฟต์หน่อย ครับวิธีอันฉลาด เดินจงกรม3 รอบ ครับ ชีวิตโตบอกว่าอาจจะน้ำตาไหลน้ำมาทำ ครับเหมือนอย่างที่พวกเราจัดงานเนี่ยมัน ครั ก็ บ ต้องมีการวางแผนว่ารถมาจอดตรงนี้ ตรงนี้เป็นตั้งไอ้นั่น ขณะเขามาลงทางก็จะเอาถุงมาจากบ้านเลย เขาวางแผนมาจากบ้าน โอ้สาธุแม่อาจารย์ว่าสัตว์เนาะมาอีกแล้วลงทาน เสียงเราต้องเพราะๆหน่อย เดี๋ยวครับ เจริญพรลง เดี๋ยว ทาน เดี๋ยวมีเอามาอย่างเดียวเอามาอย่างเดียวเดี๋ยวมีอ่านอ่าน อ่านเลยไปขอบคุณครับเมื่อคืนก็นั่งทำวัดทั้งคืนพระกระดาษคืน เอามาแผ่นเดียวมาแผ่นเดียว แผ่นเดียว โอ้ยเจ้าก็เนาะเอามาค่อยหลายค่อยเอาหมดเด้อแล้วข้างนอกเสียงเริ่มจะไปแล้วนะเมื่อวานเนี่ย วันนี้ก็ต่อไปอีกวันนี้จะไปเสร็จแล้วผมจะไปดูเสียง ครับเมื่อวานเสียงไม่ไป ขี้ไม่มีส้วมเต็มก็อาจารย์สมบัติ อาจารย์เขาติดต่อตอนนี้แอร์ไม่เย็นกับอาจารย์สมบัติเนี่ย อย่าอ้าง ห้อง อย่าก อ้า ลาง ง อย่า ผมก็ไม่รู้จักว่าเขาติดแอร์ไอ้ช่างที่อยู่ที่ไหนที่นี่ แต่วังตะพุงนี่ผมรู้จักหมด ไป โชคฝากแอร์ช่างแอร์มาดูห้องกลางให้หน่อย ไป ใส่ทานแล้วมันก็ไปทำงานก็ต้องมาดูตัวแอร์ ไปเดี๋ยวจะเพิ่งสั่งงานให้ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนที่โช ฝา ค กนิดนึงโทรศัพท์สั่งนึง ร้านแรกเลยนะก๋วยเตี๋ยวนะบอกซะก่อน เอาถุงไปด้วย ไอ้หนมร้านแรกเลยไปถึงฝามือเลยจอดก่อน แล้วข้าวจีแล้วก็น้ำแถวๆนั้นแหละซุ้มนั่นแหละเดี๋ยวกี้ผมไปลองมาแล้ว ไม่ชี้ขวัญอยู่ซุ้มกลางเด้อ มีทุกอย่าง เอาอีกแล้ว เพิ่นบอกมีทุกอย่าง ครับ น้ำชากาแฟ น้ำเย็นน้ำร้อน ใครยังไม่มาให้รีบมา แต่ ให้รีบ อย่าเพิ่งห่อกินก่อนสิแล้วค่อยห่อทีหลัง เขาวางแผนมาจากบ้าน ครับผมโอ้ พระก็ใช่ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาก็ เขาบอกว่าเอาไปฉันเพน ก็ไม่มีปัญหา กุฏิอยู่ไกล ก็ไม่มีปัญหา พระก็วางแผน ก็ต้องมีอาจารย์มันอย่างนี้ครับอาจารย์หลวงพ่อ สมัยพุทธกาลเปล่า วัดป่าจริยธรรมเนี่ยแกก็ทำของแกไว้ นักวางแผนไง เพราะจริงๆทุกชีวิตมันมีการวางแผน ม อา อง จารย์ กล้องกล้อง ไม่ต้องมองให้อาจารย์คนเดียวพอผมหันหลัง บางกล้องเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่เราจะเห็นว่าทุกคนมีการวางแผนหมดพระอาจารย์ แต่ว่าวางแผนผิดวางแผนถูก เจ้าว่าก็วางแผน เพราะว่า สร้างนี่สร้างนั่นสร้างนี่จะเป็นอย่างนี้ พระอาจารย์ต้องพูดให้ชัด สร้างนี้ ไปสร้าง ไม่ใช่สร้างหนี้สินนะ สร้างตรงนี้ สร้างตรงนี้ สร้างตรงนี้เป็นหอคอยใครมาก็เห็น เดี๋ยวไปนินทามันบ่อยๆเดี๋ยวมานะ มาแล้วเสียงหลวงพ่อทำอะไรนะ เพราะว่าคนที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย บางทีถ้าเขาไปเป็นอะไรอย่าง
ถ้าเราพูดถึงหลักพระศาสนาก็อะไรล่ะมันสี่ใช่ไหมพระอาจารย์เกิดเป็นคันทพะอันดาชะสังเสทชะและโอปปาติกะทีนี้ก็แยกอีกอย่างไอเนี่ยอันดาชะเนี่ยเกิดในคันเนี่ยอัตชาทั้งหมดที่อัฏฐะมันมีเยอะเด็กน้อย อันดานี่เนี่ยแล้วก็อะไรนะเกิดในคันเกิดในไข่เกิดในเท่าไข่แล้วก็เกิดผุดโตขึ้นทันทีเดี๋ยวนั้นแกไปเกิดเป็นอะไรเราไม่รู้เดี๋ยวแกไปเป็นเทวดาแกจะมาเล่นงานพระอาจารย์นะเป็นเทวดาอยู่ท่านวัดศรีอุดมวงศ์ก็ว่าแต่เราแค่ติดหนี้แค่300,000เขาก็ยกให้แล้วติดหนี้ค่าของอีก100,000 ฝ่าเขาก็ยกให้แล้วงานศพจัดหมดไป3 ล้านแต่ก็ได้กำไรมาประมาณ30,000เนี่ยเขายกให้แล้ว สบายใจแต่แกคงไม่เอานะผมว่าแกก็คงไปแล้วก็สิ่งที่มันเลิกยากก็คือสิ่งที่ติดพระอาจารย์ติดตาและติดใจเอานิสัยเนี่ยบางทีมันฝังไปอีกแกไปอยู่นู่นแกก็จะไปจัดการเทวดาแหละผมว่าไม่ชี้ไปอยู่ไม่ชี้ทุกวันน่ะครับมาดูกุฏิหน่อยตอนนี้ใครผ่านหน้ากุฏิแกไม่ได้นะผมว่ากลัวว่าจะไปเป็นเทวดาเดี๋ยวพระอินทร์ก็จะวุ่นวายเฮ้ยอันนี้ก็จะมาเรียนธรรมะกันบนสวรรค์นู่นอีกไปเปิดเทปอยู่บนสวรรค์เพราะว่าแม้แต่โคสกะเนี่ยแกเห่าแกหอนด้วยความรักในพระปัจเจเนี่ยขึ้นไปเทวดาเสียงเพราะฝ่าอาจารย์สุริยาเนาะเบิ่มเมื่อคืนเนาะผมกลัวไม่ตกใจแล้วแกว่าคือเนาะมันเสียงผีเลยทำหน้าทำตาโอ้ยก็ฝันใจมหาชนเข้าอะไรนะมหาลัยมานั้นมหาลัยนี้มันงั้นเอาคนหนุ่มคนสาวไม่ได้จากดูโทรศัพท์หันมาฟังแกตรงนี้อะไรที่ทำได้แกทำหมดปากเปิกไปหมดมันเป็นเทคนิคเนี่ยมันเป็นวาสนาเป็นบารมีของแต่ละคนก็เหมือนอาจารย์ต้นน่ะแกตอนนี้เขายกให้เป็นเอกอัครในการตั้งสถานีวิทยุครับขุดหลุมเสียงเนอเล็งเสาเสียงเนอตั้งศูนย์เสาแล้วแกก็วาดอะไรนะเอาอะไรไปเทศบนท้องฟ้าอะไรของแกช่างคิดนะแต่ก็สร้างวัดเป็นอากาศครับต้องช่วยกันเพราะว่าความถนัดไม่เหมือนกันอันนี้สร้างพระพุทธรูปอะไรเจดีย์นะครับอะไรเจดีย์สร้างพุทธองค์ใหญ่ได้เจดีย์นะธรรมะเจดีย์พระพุทธรูปพระพุทธรูปก็เป็นอุเทสิกะเจดีย์เห็นไหมถ้าสร้างสถานที่เป็นอะไรนะอันนี้ก็เป็นธรรมะเจดีย์ก็ได้เสียงแล้วก็สร้างวัดในอากาศครับญาติโยมก็ได้ฟังครับ 70% ที่มาวัดนี้คือฟังจากวิทยุอีก 30% ฟังจาก TikTok ฟังจาก YouTube Facebook ครับคนแก่อีกเวอร์ชันหนึ่งหันหมุนอย่างเดียวครับเอายายรู้ข่าวได้ไงฉันฟังสถานี101.75 เมกะเฮิรตซ์แถวภูหลวงแถวหนองหินเพราะว่าตรงนั้นมีขึ้นอีกขึ้นหนึ่งเหมือนกันมันก็ประทับกันตัวเลยแบ่งกันยิ่งมีหลายขึ้นมาจากนาวังนากลางฟังจะขึ้นวัดถ้ำผาใหญ่ก็จะไปไกลนี่ไปถึงศรีมุญเรืองมันนะครับไม่ว่ากับศรีมุญเรืองมามันเป็นบางอย่างพระอาจารย์ที่มันอาจจะเป็นบุญของท่านด้วยบุญของผู้อยู่ด้วยแล้วก็ถามว่ารู้จักท่านตอนไหนโอ้เคยท่านนิมนต์ท่านไปเทศงานแจกข้าวว่าเราก็ไม่ได้ไปกับท่านเราไม่ได้ไปตอนนั้นเราไม่ได้ไปเราไม่รู้เลยต้องถามเขาบอกเคยเอาน้องชายมาบวชคือไทม์ไลน์สตอรี่มันมีอยู่มันมีเรื่องให้คิดถึงเขาจึงคิดถึงท่านเขาจึงมาหาท่านมาก็ไม่มามือเปล่าเอาลงทานไปด้วยบางคนวันนี้เนี่ยวัดเนี่ยวัดที่ว่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บวัดป่าโนนแดงมาแล้วอาจจะสุนทรน่ะโอ้มาแต่จะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ยังไม่ใช่เหรอโยมของโยมเนี่ยไปเลยร้านแรกเนี่ยอีกร้านหนึ่งมีอีกวัดป่าโนนแดงวัดของพ่ออีก3ข้าวจีก็ยังมีหลายมีข้าวจีหลายเยอะข้าวจีเยอะเดี๋ยวค่อยอ่านอย่างนี้ยังไม่อ่านหรอกโอ้โรงทานเยอะวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็มาเยอะญาติโยมก็ช่วยกันมาก็บางคนก็หิ้วเสือหิ้วศาสตร์หิ้วหมอนมาครับดูน้ำเนี่ยวัดไม่มีน้ำวัดนี้มีน้ำเราพูดตั้งแต่วันแรกวันนี้เป็นไงน้ำครับน้ำใครจะดื่มก็เข้ามาเอาที่โรงเนี่ยเนาะอยู่ข้างบนอีก100 โหลสาธุอยู่ข้างหลังอีกประมาณ100 โหลไม่อึดไม่ยากก็บอกทานน้ำเนี่ยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีต่างคนก็อยากเป็นเศรษฐีหิ้วน้ำมาคนละเราพูดวันแรกว่าต้องท
ตัวอย่างเหมือนนางวิสาขา อย่ามี ไป มือ วัด เปล่า อย่ามือเปล่าไปวัด อ่า เป็นฝันแจงพระเนนมาแล้วนางวิสาขานี่พระเนนก็ดีใจได้อย่างน้อยได้ปัจจัย4ละ เดี๋ยวขี้เมามันจะบ่นนะ ป้า วัดก็ขัดบ้านก็ขูดพูดไม่ออกอ่ะ เออ วัดก็บอกบ้านก็จนทนไม่ไหวอีบ้านก็ได้บุญวัดก็ได้น้ำได้สตังค์ไป เมื่อไหร่มันจะเลิกบุญ วันที่1เลิกแล้ว แต่อย่าไปถือสาเลย ครับ เสียงนกเสียงกาบางทีขออภัยนะพระอาจารย์การทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีอ่ะ เอาเขาสมัยเขาหาเสียงเลือกตั้งนอนได้ไหมน่ะ อ่า เบอร์1เบอร์3เบอร์อะไรต่างๆกันอยู่วัดยังจะเงื้อมาดูเขาเลย มีตาบากก็ยังมีเบอร์ลองดูยังได้นึกเน้นก็แบบ เน้นยังไปล้อกันในวัดเลย เรียกว่าไงครับ ป้าเลยเรียกเบอร์0พึ่งเรียกว่าพึ่งไม่ได้ ไม่มีผลงาน เหรอ เน้นน้อยผมว่ามันเอามาจากไหนวะ เนนก็ว่าไปเนาะ มันสื่อเหล่านี้มันได้ฟังบ่อยๆ ครับ แต่สื่อแบบเพลงหวนมาก็ได้นะตีกลับไง มันได้เนี่ยผมเคยอ่านในพระไตรปิฎก เป็นมุก เอ้าที่เขาแต่งเพลงให้เมียไปฟังธรรมอ่ะ เออ แต่ไม่ได้แต่งธรรมะนะมุดแต่งชมวัดป่าจริยธรรมเงี้ย ก็แต่งกันเยอะเพลงเนี่ย สมัยผมเด็กๆ ผมฟังพ่อผมร้องอ่ะผมอยากจะรู้จักมันที่ไหนไอ้เวียงพิงอ่ะโอ้เวียงพิงดัง จังหวัดไหนนะ แดสวรรค์ มันอยู่จังหวัดไหน เนี่ยเชียงใหม่เหรอเวียงพิงอ่ะ เออ พอไปแล้วโอ้ ดีไหม สวยฝ่าถ้อยคำเสกสรร รุ่นน้อง มันยังไงเนาะ ลูกน้องอาจารย์พูดสีไหมครับ แล้วมันอยู่ตรงไหนเวียงพิง เขาว่าเชียงใหม่อ่ะ เชียงใหม่ ผมไปหลายทีแล้วก็ไม่เห็นมีอะไร ไปยังไม่ถึงเชียงใหม่ยัง นั่นแหละ ยัง ก็ ม่ ไป ถึง อยู่บ เวี น ง ด พิ อยสุเทพมองลงไปก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เห็นไหม ก็เห็นแต่มันก็ไม่ได้ แต่ แบบ เพลงเขาวิจิตรพิสดารและเพลงอะ ใช่พระเจ้าพิมพิสารเคยให้ลูกน้องแต่งเพลงวัดเวรุวันจนนางเขมาต้องมาฟังธรรม เออ จนบรรลุแล้วมันมีอิทธิพลครับเรื่องของเสียงเนี่ย ธรรมดาใช่หรอ ครับ เพลงก็ยังร้องเลยว่าไอ้เพลงอะไรเขาแต่งให้คนสามัคคีให้คนรักกันสามัคคีกันทำความดีวันนี้ เพลงอะไรก็รักกันวันนี้ดีกว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป ครับ เอาก็เลยว่าเอาแล้วสรุปว่าไงสรุปว่าทำความดีวันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ท ครับ ำมันก็แปลความหมายไอ้เพลงเขาแต่สื่อให้กับอีกเวอร์ชันหนึ่ง ก็หลวงพ่อสมภพนี่ไงแกชอบผมไม่เทปหนึ่งนะที่แกบอกว่าของผู้เจ้านี่อมตะ อมตะ อ่าม มาแล้วอาจารย์นพอย่าให้อาจารย์นพ มานี่มีกระดาษให้ หมอเตอร์ธรรม หมอเตอร์ธรรมสองคนนั่นแหละให้อ่าน มาอ่าน อันนั้นโยมนงรักราชวงศ์ ดรติวาก็มาแล้ว อย่าให้เราจะไป ไป ดู แต่ไม่ไปไกลอยู่แถวนี้แหละถ้าเสียงแหบเมื่อไหร่แต่มาทันทีแหละ เอา ไม่อะ เอาตัวอย่างโยมเราจะถือถุงไปด้วย แซวอาจารย์ แต่คนให้อะเขาอยากให้อยู่แล้ว เอาเชิญ เชิญ นะ โยมอันนี้มันทั้งนี้เลย ด เนี่ย รทิวาด้วยมาเนี่ยช่วยกัน มา มาดักกันอยู่แถวนี้ที่ เอาราย ถ ชื่อลงถูกลงทานมาเลยวันนี้ลงทานเย นี่ อะ นี่อยู่ในลายมืออยู่ในมือผมนี่ แต่ผมไม่ไปไหนแล้วผมผ่านลงทานในอาจารย์รัศมีเราเพราะมีโอ้โหน้ำชากาแฟอาเมซอน ครับเอาจะมอบไม้ให้โยมนกเลยเอาเนี่ยอันนี้ไม้ลอย มานี่ กับรายชื่อเอาตรงกล้องเลยนะเนี่ยตรงกล้องอาตมาเดินหนีกล้อง เอาเก้าอี้ไหม เอาเก็อี้ก็ได้เนี่ยโยมนกเอาอี้มา นานหาเก้าอี้มา เออ สีเขียวๆก็ได้นั่นด็อกเตอร์มาด้วยมาคุยกัน มาด้วย ว่าลงไอ้นงรักกลับมาว่าไอ้นี่ไม่ไอ้ลงไอ้อะไรนะ ไม่ กอง เขา ทุนนี่ เดี๋ยวเขาว่าอย่างนี้ว่าถ้าสองคนนี้ไม่มานะสถานีอาจจะล่มก่อนก็ ล่ม ได้ เลย นะ ล่มเลยแล้ว เพราะอาจารย์นี่ก็ไปอยู่จันทร์ ไม่ผมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ ผม ยว แล้วผมจะไปทางอื่นแล้วถ้า ไม่เกี่ยวได้ไงออกทุกวัน4 โมง ไม่ 5 ผม โมง ไม่เกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำค่าไฟ เขาต้องคุณต้องจ่ายนั่นน่ะ เอา ปก งั้น ติไปออกทีวีเขา ด็อก เสี เต ย อร์มา 50,000 ด็อกเตอร์มาช่วยกันโอเคงั้นก็เชิญนี่อันนี้ อ่านเลยนะกระตุ้น โอเคไปเลยมาผั เอา ด ไม้ กัน สายมาไม้ร้อยอาจจะแฝง เอาไม้สายดีไม้สายดี ไม้เงินแสน ครับครับ ได้300,000 ครับ สาธุ เอาเลยยมนกเอาเลย สธุขอกราบนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระครูจริยสารธรรมพระอาจารย์นิรุตนิติสาโร ขอถวายความเคารพประธานสงฆ์พระครูศรีธีรพร ถวายความเคารพพระครูอุดมวรานุวัตรและคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ พระภิกษุสงฆ์สามเณร
ม่ชีอุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมสาธุชนคนดีทุกคนนะครับ ผมนพมอเตอร์ธรรมก็ดีใจแล้วก็เต็มใจที่จะมารับใช้งานครูบาอาจารย์อย่างพระอาจารย์นิรุตนิติสาโร ผู้ที่เป็นเยี่ยงอย่างเป็นตัวอย่างแห่งคุณงามความดี เป็นผู้ที่สืบทอดต่ออายุพระพุทธศาสนาได้ดีที่สุดนะครับงานศาสนาที่ท่านพูดเป็นประจำว่าธรรมทายาททางธรรมของท่านนะครับวันที่ท่านพูดผมก็เข้าใจว่าสัมมาเนรเป็นทายาทสัมมาเนรที่ท่านไปส่งเรียนเป็นทายาทธรรมของท่านแต่วันนี้ผมเข้าใจใหม่ว่าธรรมทายาทของพระครูจริยสารธรรมคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์สัมมาเนรอุบาสกอุบาสิกาลูกศิษย์วัดป่าทุกคนคือธรรมทายาทของหลวงพ่อนิรุตเพราะทุกคนทุ่มเทเสียสละทำกันอย่างเต็มที่กิจกรรมที่ทำที่บริเวณพื้นที่สร้างมหาอุโบสถแห่งนี้เป็นสถานที่ถวายเพลิงหรือสถานที่พระราชทานเพลิงแด่สรีระสังขารของหลวงพ่อนิรุตเสียเหงื่อเสียแรงเสียเวลาทุ่มเทกันตั้งแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระครูศรีธีรพรพระครูอุดมวรานุวัตรคณะสงฆ์ทุกรูปทุกองค์สามเณรทุกรูปทุกองค์เหนื่อยหนักไม่ได้พักผ่อนกันเพราะว่าต้องทุ่มเทจัดสถานที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจถวายพระครูจริยสารธรรมที่ท่านไม่มีวิญญาณคลองไม่มีลมหายใจแต่มีคุณงามความดีที่ท่านทิ้งไว้ให้เราชาวพุทธทุกคนได้ปฏิบัติเป็นตัวอย่าง เพราะงั้นผมในฐานะลูกศิษย์อาจารย์นิรุตอยู่ที่กรุงเทพเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับก็เสียดายอะไรในการจากไปของท่านก็ขออนุโมทนาบุญในความเสียสละแรงกายแรงใจแรงทรัพย์สละเวลาทุ่มเทเพื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหมือนที่พระอาจารย์ได้พูดว่าธรรมทายาทของอาตมามีเยอะธรรมทายาทของอาตมามีเยอะเพราะงั้นทุกคนที่ฟังอยู่ก็ดีที่อยู่บริเวณพื้นที่แห่งนี้ก็ดีเป็นธรรมทายาทของพระอาจารย์นิรุตเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์นิรุตด้วยกันทุกคนนะครับแต่การที่เรามาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์นิรุตแล้วพระอาจารย์นิรุตท่านจากพวกเราไปเราจะไม่ให้ท่านจากไปเปล่าๆเราจะสืบสารปณิธานต่อเราจะร่วมกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานตามดำริของพระครูจริยสารธรรมพี่น้องที่ฟังวิทยุจ๋าพี่น้องที่ติดตาม Facebook ไลฟ์ของวัดป่าจริยธรรมพี่น้องที่เข้ามาสู่พื้นที่บริเวณที่ตั้งสรีระสังขารพ่อแม่ครูอาจารย์พระครูจริยสารธรรมชาวบ้านทุกคนที่มาถึงแล้วผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนทุกท่านได้ร่วมสืบทอดต่ออายุพระพุทธศาสนาได้ร่วมสืบสารปณิธานต่อว่าวิทยุวัดป่าจริยธรรมยังคงดังกึกก้องประกาศพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสื่อออนไลน์ Facebook ก็ดี YouTube ก็ดีเทคโนโลยีที่ทันสมัยยังคงเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานตามดำริของพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรวัดป่าจริยธรรมยังคงเป็นพื้นที่อันสงบที่เรียกร้องให้พี่น้องชาวพุทธทุกคนได้เข้ามาประพฤติดีปฏิบัติชอบกันทุกวันเพราะฉะนั้นการที่พี่น้องชาวพุทธที่ได้เข้ามาสู่บริเวณสถานที่ถวายเพลิงศพของพระครูจริยสารธรรมขอเชิญนะจ๊ะขอเชิญมาร่วมกองทุนกองบุญหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมสืบสารปณิธานต่อพี่น้องจ๋ามาจากทางไหนกันบ้างพี่น้องจ๋าอยู่ที่บ้านฟังกันอยู่หรือเปล่าพี่น้องจ๋าที่อยู่ทางออนไลน์ Facebook YouTube วัดป่าจริยธรรมไม่มีผู้นำอย่างพระอาจารย์นิรุตแล้ว
แต่มีงานของพระอาจารย์นิรุตยังคงตั้งมั่นดำรงอยู่ขอเชิญชวนนะจ๊ะเราจะช่วยกันสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานตามดำริพระครูจริยสารธรรมพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรกองบุญนี้เป็นกองทุนหนุนสื่อธรรมะอยากให้ธรรมะเป็นธรรมทานร่วมบุญกองทุนหนุนสื่อธรรมะกองทุนละ200 บาท200 บาท200 บาทนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้พระพุทธศาสนารุ่งเรือง200 บาทนี้จะเป็นการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานถ้าพี่น้องมีจิตใจเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมีศรัทธาในพระพุทธเจ้ามีความเชื่อว่าให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงก็ขอเชิญมาลงชื่อร่วมสนับสนุนกองทุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมตามดำริของพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรกองทุนละ200 บาทกองทุนละ200 บาท1 เดือน1 กองทุน1 เดือน1 กองทุนทุกเดือนเราจะทำบุญ1 กองทุนทุกเดือนเราจะทำบุญ1 กองทุน200 บาทเพื่อสร้างบุญให้กับตัวเองเพื่อสร้างอานิสงส์แห่งปัญญาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้กับตัวเองเพราะนั้นพี่น้องที่มาอยู่ในวัดป่าจริยธรรมไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนท่านสามารถร่วมบุญได้โลกสมัยใหม่เขามีระบบออนไลน์พี่น้องสามารถลงทะเบียนลงชื่อแล้วขอเลขบัญชีกองทุนหนุนสื่อธรรมะเพื่อพี่น้องชาวพุทธทุกคนจะได้ให้ธรรมะเป็นธรรมทานตามดำริของพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรเครื่องบูชาเครื่องสักการะที่เป็นผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนที่พี่น้องเอามาบูชานี้เป็นบุญมากที่มาบูชาร่างสังขารของท่านแต่บุญที่จะมากไปกว่านั้นคือการปฏิบัติตามคำสอนของท่านท่านบอกให้พวกเราร่วมกันเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานพี่น้องจ๋าพี่น้องที่มากราบร่างอันไร้วิญญาณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นอกจากเราจะเอาผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนเป็นเครื่องสักการะขอให้ท่านทั้งหลายได้สักการะด้วยการปฏิบัติบูชาด้วยการทำบุญกองทุนหนุนสื่อธรรมะกองทุนหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมจะขับเคลื่อนกงล้อธรรมจักรคำสอนของพระพุทธเจ้าบุญมีบาปมีชาติหน้ามีชาติก่อนมีนรกมีสวรรค์มีจะกึกก้องไปทั่วจักรวาลทั้ง3 แดนโลกธาตุด้วยอานิสงส์แห่งการให้ธรรมะเป็นธรรมทานร่วมกับวัดป่าจริยธรรมตามดำริของพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรเพราะฉะนั้นพี่น้องจ๋าใครยังไม่ได้ลงชื่อใครยังไม่ได้สร้างอานิสงส์แห่งบุญใครยังไม่ได้ปฏิบัติบูชาพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรซึ่งท่านทำงานรับใช้พระศาสนายาวนาน29 ปี29 พรรษาที่พระอาจารย์นิรุตนิติสาโรได้สละเวลาทางโลกแล้วออกบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนายืนค้ำนั่งค้ำเดินค้ำพระสัตธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะว่าท่านทำงานด้านการเผยแผ่ธรรมะมาตลอดระยะเวลาที่บวชเพราะฉะนั้นงานของท่านไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุสื่อออนไลน์ทุกชนิดจำเป็นต้องขับเคลื่อนต่อไปเพื่อให้คำสอนของพระพุทธเจ้าไปสู่พี่น้องชาวพุทธทั่วโลกเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้ร่วมสนับสนุนกองทุนเผยแผ่หนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมวัดป่าจริยธรรมจะไม่จบจะไม่หมดงานแค่วันที่30 เมษายนนี้หลังจากประชุมเพลิงแล้วเก็บอัฐิแล้ววัดป่าจริยธรรมจะหมุนกงล้อธรรมจักรต่อไปหมุนกงล้อพระธรรมจักรต่อไปเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องชาวพุทธทุกคน
ที่มาถึงวัดป่าจริยธรรมในวันนี้ อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ฟังวิทยุพระพุทธศาสนาของวัดป่าจริยธรรมอยู่ในขณะนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ในโลกออนไลน์ Facebook YouTube ที่ได้รับยินได้รับฟังได้ยินได้ฟังเสียงนี้แล้วให้รู้ว่าธรรมทานนั้นเป็นทานที่สูงสุดคนจะยกโทษให้อภัยกันได้ก็เพราะว่ารู้ธรรมะคนจะเสียสละเข้าของเงินทองได้ก็เพราะรู้ธรรมะคนจะละบาปบำเพ็ญบุญได้ก็เพราะรู้ธรรมะเพราะฉะนั้นธรรมะสำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าจึงได้รับรองว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงเกิดมาชาตินี้พี่น้องจ๋าเราได้เคยให้ธรรมะเป็นธรรมทานกันหรือยังถ้ายังจงทำโครงการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานของพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรให้กึกก้องสะเทือนสถานลั่นไปทั่วจักรวาลด้วยเสียงธรรมผ่านสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาของวัดป่าจริยธรรมเสร็จปั๊บเราก็เอาผ่าไตรจีวรแล้วก็ทอนจันทร์เอาไว้ที่นี่เดี๋ยวพี่ประวิตรประชาสัมพันธ์ได้ไหมเดี๋ยวผมจับข้อมูลไม่ได้ขอบคุณนะครับวันนี้ญาติธรรมหลายท่านที่เข้ามาเนาะก็สับสนและสอบถามว่าวนตรงองค์พระวนยังไงนะครับมีเจ้าหน้าที่คอยบอกอยู่นะครับบางท่านวนซ้ายเนาะวนซ้ายเป็นการไม่เคารพนะครับเป็นทิศแห่งความเสื่อมฉะนั้นวนขวานะเข็มนาฬิกาหมุนนะครับวน3 รอบสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสภควานะครับเมื่อจบ3 รอบแล้วน้อมบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จก็วางดอกไม้บูชาที่เขาให้มาจากคณะกรรมการเมื่อวางดอกไม้บูชาเสร็จปุ๊บท่านก็เดินมาอ้อมด้านหน้านะครับเข้ามาทางโฆษกที่พูดอยู่นี่แล้วก็เอาผ้าไตรพร้อมด้วยท่อนจันทร์วางที่ภูสายโยงพระคุณเจ้านะครับพระเถระจะเมตตานะครับพิจารณาภาบาสกุลนะครับก็ให้ทำตามนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โมทนาสาธุกับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าได้ยินแล้วจะลงชื่อตรงไหน200 บาทนี้ลงชื่อตรงไหนตรงไม่ชีนงรักด้านหลังผมนี่เลยครับน่าชื่นใจน่าชื่นใจว่าผู้มีบุญผู้มีศรัทธาผู้มีปัญญามาร่วมกันลงชื่อสนับสนุนกองทุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมท่านไม่ได้มากราบมาไหว้ธรรมดาแต่ท่านปฏิบัติบูชาพระอาจารย์นิรุตเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านยกย่องเลยพระพุทธเจ้ายกย่องการปฏิบัติบูชานะอาจารย์นิรุตเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานเราก็เผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานร่วมกับอาจารย์นิรุตชื่อว่าเราปฏิบัติบูชาพี่น้องจ๋าพี่น้องจะมาลงชื่อด้านนี้เลยนะจ๊ะวันนี้วันที่29 เมษายนวันที่เราจะทำบุญบำเพ็ญกุศลถวายพระอาจารย์นิรุตและพรุ่งนี้เราจะมีงานพระราชทานเพลิงวันที่1เก็บอัฐิงานวัดป่าจริยธรรมจะไม่หยุดแค่นี้พี่น้องเราไม่หยุดไว้เพียงแค่นี้แต่เราจะปฏิบัติตามพระอาจารย์นิรุตด้วยการทำบุญหนุนกองทุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมวัดป่าจริยธรรมจะเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานตราบชั่วนิรันดรตราบชั่วนิรันดรพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นการที่จะเผยแผ่ธรรมะได้ให้พี่น้องเข้าใจว่าเราต้องสนับสนุนด้วยกองทุนสื่อธรรมะนี้กองทุนละ200 บาทแต่เราได้บุญธรรมทานเป็นอานิสงส์ผู้ใดอยากมีปัญญาผู้ใดอยากมีสติปัญญาอันเลิศในทางธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ทำเป็นทานชื่อว่าให้สติให้ปัญญาพี่น้องที่อยู่ในวัดป่าจริยธรรมที่มาถึงแล้วคุณพ่อคุณแม่
คุณป้าคุณน้าคุณพี่ท่านมีศรัทธาที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตามพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรของพวกเราหรือไม่ถ้ามีศรัทธาไม่เสียใจไม่อะไรอาวรณ์อย่างเดียวเราเสียใจกันทุกคนที่ได้สูญเสียพระดีๆอย่างพระอาจารย์นิรุตแต่เราจะไม่เสียใจไม่อะไรอาวรณ์เพียงอย่างเดียวเราจะสนับสนุนให้สื่อธรรมะของพระอาจารย์นิรุตได้ดังกึกก้องไปครอบจักรวาลเหมือนที่พวกเราได้ยินกันอยู่ที่บ้านในขณะนี้วิทยุ FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์คลื่นขาวของวัดป่าจริยธรรมคลื่นขาวของชาวพุทธปลุกเราจิตวิญญาณของเราท่านทั้งหลายให้รู้ตื่นและเบิกบานตื่นจากความโกรธตื่นจากความโลภตื่นจากความหลงเพราะเสียงธรรมะจะนำมาซึ่งสติและปัญญาเพราะฉะนั้นเราจะช่วยกันสนับสนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมด้วยการสนับสนุนเป็นกองทุนหนุนสื่อธรรมะกองทุนละ200 บาทกองทุนละ200 บาททุกเดือนเราจะทำ1กองทุนทุกเดือนเราจะทำบุญ200 บาทเพื่อสนับสนุนให้การเผยแผ่ธรรมะของวัดสังฆทานดังกึกก้องไปตราบชั่วนิรันดรเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวพุทธที่มาถึงวัดป่าจริยธรรมก็ดีพี่น้องที่มาจากทิศทั้งสี่ขอเชิญร่วมลงทะเบียนลงชื่อให้การเผยแผ่ธรรมะของวัดป่าจริยธรรมดำรงตั้งมั่นยืนยงยาวนานเหมือนพระพุทธศาสนาที่ปักหลักมั่นคงมายาวนานถึง 2,569 ปีพระพุทธเจ้าไม่มีใครลืมไม่มีคนลืมพระพุทธเจ้ามีแต่คนสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่าพระองค์เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเพราะฉะนั้นใครอยากเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีสวดมนต์ภาวนาก็ดีจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้รู้ได้ตื่นได้เบิกบานจากกองกิเลสทั้งปวงแต่การที่จะทำให้เรารู้ตื่นและเบิกบานได้นั้นเราจะต้องได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะต้องได้ยินได้ฟังคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราจึงต้องสนับสนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมเราจะต้องสนับสนุนให้วิทยุตั้งมั่นยืนยงยาวนานชั่วนิรันดรเราจะต้องสนับสนุนให้สื่อออนไลน์ Facebook YouTube ยืนยงตั้งมั่นเผยแผ่ธรรมะตราบชั่วนิรันดรพี่น้องมาลงทะเบียนแค่เดือนละ200แต่เราได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาแค่200ต่อเดือนเราได้ให้ธรรมะเป็นธรรมทานเชิญเถิดเชิญพี่น้องทุกคนเชิญร่วมสนับสนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมดำรงให้พระพุทธศาสนาได้คุ้มครองโลกให้เกิดสันติภาพให้เกิดสันติสุขเหมือนที่พระพุทธเจ้าตั้งความปรารถนาว่าเมื่อใดยังคงมีผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนที่เรียกว่ามรรคมีองค์8ประการมรรคมีองค์8ประการย่อยงลงมาก็คือศีลสมาธิปัญญาซึ่งฝ่ายพระภิกษุสงฆ์จะบำเพ็ญเพียรศีลสมาธิและปัญญามรรคมีองค์8ย่อลงมาเหลือ3ข้อคือทานศีลภาวนาทานศีลภาวนาสำหรับพวกเราชาวพุทธอุบาสกอุบาสิกาที่ยังมีบ้าน
ยังมีเรือนยังมีครอบครัวยังมีหน้าที่การงานรับผิดชอบเพราะฉะนั้นโลกจะสันติภาพโลกจะสันติสุขก็ด้วยสื่อธรรมะไม่ว่าจะเป็นสื่อธรรมะที่ไหนก็แล้วแต่ที่นี่อีกที่หนึ่งที่วัดป่าจริยธรรมที่พระอาจารย์นิรุตนิติสาโรท่านได้เสียสละบ้านสละเรือนออกบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงสมควรแก่การสักการะบูชาวันนี้เราจะบูชาพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรด้วยการทำบุญหนุนสื่อธรรมะที่ท่านสร้างไว้การเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานนั้นชนะการให้ทั้งปวงให้ข้าวตอนเช้าก็หิวตอนเย็นให้เสื้อผ้าก็เปื้อนเหงื่อใครให้ที่อยู่อาศัยก็ได้เพียงบังฝนบังแดดให้ยุกยารักษาโรคก็ชื่อว่าให้ความไม่มีโรคแต่ก็ไม่พ้นโรคให้ปัจจัยสี่ยังไม่สู้กับการให้สติให้ปัญญาคือให้ธรรมะเป็นธรรมทานเมื่อใดที่คนทั้งหลายได้ยินได้ฟังธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเขาจะสำนึกในบาปในบุญในชั่วในดีรู้ว่าอันนี้เป็นบุญรู้ว่าอันนี้เป็นบาปรู้ว่ากตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดากตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์เป็นเหตุให้เจริญรุ่งเรืองเมื่อเขารู้อย่างนั้นเขาจะไม่ลืมเขารู้อย่างนั้นเขาจะไม่หมดเขาจะใช้ได้ทั้งโลกนี้และโลกหน้าเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้รับรองว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นธรรมทานชนะการให้ทั้งปวงวันนี้พี่น้องจ๋าวันที่29เหลือเพียงอีก1 วันครึ่งเราจะร่วมกันถวายเพลิงในพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์นิรุตนิติสาโรผู้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างแห่งคุณงามความดีด้วยการนำผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาสักการะแต่ยังไม่สูงสุดพี่น้องจ๋ายังไม่สูงสุดเท่ากับการสนับสนุนสื่อธรรมะปฏิบัติบูชาเราจะปฏิบัติบูชาพระอาจารย์นิรุตด้วยการกระทำตามคำสอนของท่านการกระทำตามคำสอนของท่านไม่ใช่ให้ไปบวชเป็นพระเหมือนท่านแต่ให้ท่านทั้งหลายได้ช่วยสนับสนุนงานสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมเราจะร่วมกันสนับสนุนสื่อธรรมะไม่ว่าจะเป็นวิทยุสื่อออนไลน์ Facebook YouTube ทุกชนิดที่มันจะทำให้พระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าดังกึกก้องไปครอบจักรวาลตราบเท่านิรันดรชีวิตเราท่านทั้งหลายมีวันหมดมีวันจบหมดวิญญาณคลองเหมือนอาจารย์นิรุตแน่นอนทุกคนตายแน่ตายแน่ทุกคนต้องตายแน่ๆแต่ก่อนตายใครจะทำอะไรไว้เหมือนหลวงพ่อนิรุตของเราก่อนตายท่านได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาก่อนตายท่านได้ให้ธรรมะเป็นธรรมทานพระอรหันต์ที่ชื่อว่าพระโมคคัลลานะการตายนั้นอนาถยิ่งกว่าอาจารย์นิรุตท่านโดนทุบจนกระดูกละเอียดตายพระโมคคัลลานะแต่การตายของท่านแม้จะตายไม่ดีแต่ที่ไปดีเพราะว่าท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงเป็นพระอรหันต์แม้การตายของท่านน่าสังเวชว่าโดนโจรทุบจนตายแ
แต่พระพุทธเจ้ายกย่องว่าพระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกผู้บรรลุธรรมขั้นวิเศษเป็นพระอรหันต์ตั้งอัฐิให้บูชาเป็นเจดีย์อยู่ที่วัดเวรุวันเมืองราชคฤห์ประเทศอินเดียวันนี้หลวงพ่อนิรุตนิติสาโรของเราแม้จะประสบอุบัติเหตุไม่สมควรแก่การมรณภาพของคนดีๆพระดีๆอย่างอาจารย์นิรุตแต่การตายไม่ได้ชี้เหตุบอกเหตุว่าท่านจะไปไม่ดีแต่การกระทำของท่านที่ทำไว้เรียกว่ากรรมดีของท่านกรรมดีที่พระอาจารย์นิรุตได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศีลมีสมาธิมีปัญญาสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงพระอาจารย์นิรุตไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมพระอาจารย์นิรุตได้ทำกุศลให้ถึงพร้อมด้วยการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยการให้ธรรมะเป็นธรรมทานสจิตตะปริโยทะปะนังการชำระจิตให้ขาวรอบบริสุทธิ์พระอาจารย์นิรุตไม่โกรธให้ลูกศิษย์ให้เพื่อนให้สหธรรมิกได้เห็นอาการของความโกรธพระอาจารย์นิรุตไม่เคยโลภอยากได้ลักขโมยใครให้ลูกศิษย์ให้สหธรรมิกเพื่อนภิกษุสงฆ์ได้รู้ได้เห็นพระอาจารย์นิรุตไม่เคยหลงงมงายให้ลูกศิษย์ลูกหาพระสหธรรมิกนักบวชได้เห็นที่ท่านไม่ทำให้เห็นเพราะท่านไม่มีในใจของท่านท่านจึงไม่แสดงออกซึ่งความโกรธความโลภและความหลงนี่คือกรรมดีพี่น้องจ๋าพระอาจารย์นิรุตแม้จะตายด้วยอุบัติเหตุแต่ให้เชื่อว่าพระอาจารย์นิรุตอาศัยกรรมดีไปไม่ไปนิพพานก็ไปสู่พรหมไม่ไปพรหมก็ไปเทวโลกแต่เราก็พยากรณ์ไม่ได้แค่คาดเดาแต่คนที่จะรู้ก็ต้องเป็นสัพพัญญุตญาณคือพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วพวกเราจะพยากรณ์อย่างไรก็ให้ดูการกระทำก่อนตายของท่านชีวิตที่มีอยู่29พรรษา54ปีที่เกิดมาในโลกนี้อาจารย์นิรุตนิติสาโรท่านทำแต่คุณงามความดีที่เป็นมหากุศลมากมายโดยเฉพาะการสร้างสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นขาวของชาวพุทธ FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์วัดป่าจริยธรรมโดยเฉพาะการเผยแผ่ธรรมะในสื่อออนไลน์ทำ YouTube Facebook โลกออนไลน์แอปพลิเคชันใดๆที่พี่น้องจะได้เข้าไปเล่นเข้าไปชมพระอาจารย์นิรุตจะเอาธรรมะสอดแทรกเข้าไปในทุกช่องทางเพื่อปลุกเราเรียกให้ท่านทั้งหลายได้ตื่นจากความโกรธความโลภและความหลงมันเป็นเครื่องเศร้าหมองของใจเพราะฉะนั้นงานที่พระอาจารย์นิรุตได้สร้างไว้คืองานเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวพุทธทุกคนให้ร่วมให้ช่วยกันเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานตามดำริของพระครูจริยสารธรรมพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรท่านอดีตเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมที่นอนไร้วิญญาณอยู่เบื้องหน้าพวกเราการปฏิบัติบูชาพี่น้องจ๋าการปฏิบัติบูชาที่ดีที่สุดคือทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพระอาจารย์นิรุตได้ปฏิบัติบูชาด้วยการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพี่น้องจ๋าเราท่านทั้งหลายก็สามารถทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้
ด้วยการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานในกองบุญหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจาริยธรรมกองทุนละ200 บาทเพื่อเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานให้ของเลิศย่อมได้ของเลิศให้ของดีย่อมได้ของดีให้ปัญญาย่อมได้ปัญญาเพราะฉะนั้นการให้ธรรมะชื่อว่าให้ปัญญาก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายที่มาอยู่ในวัดป่าจาริยธรรมทุกคนได้ร่วมกันเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจาริยธรรมตามดำริของพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรซึ่งเราสามารถทำบุญใหญ่ๆทำบุญดีๆแบบนี้ได้ทุกเดือนเพียงเดือนละ200 บาทวันละ7 บาทพี่น้อง7 บาทยังไม่พอค่ารถเมล์เลยนะวันละ7 บาทเราขึ้นรถเมล์รถแท็กซี่ยังแพงกว่านั้นนะแต่วันละ7 บาทของพวกเราจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระศาสนาเจริญรุ่งเรืองวันละ7 บาทของพวกเราจะนำสื่อธรรมะของวัดป่าจาริยธรรมให้ดังกึกก้องไปทั่วจักรวาลคนทั้งหลายได้ยินได้ฟังว่าบาปมีบุญมีชาติหน้ามีชาติก่อนมีคนทั้งหลายได้ยินได้ฟังว่านรกมีสวรรค์มีพระคุณพ่อพระคุณแม่มีพระคุณครูบาอาจารย์มีเขาเหล่านั้นจะละบาปบำเพ็ญบุญทำคุณงามความดีกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาต่อครูบาอาจารย์โลกก็จะสันติสุขสังคมก็จะสันติสุขเพราะฉะนั้นถ้าใครให้ธรรมะเป็นธรรมทานจงรู้ไว้เถิดว่าเรากำลังสร้างเหตุให้โลกใบนี้เกิดสันติสุขเพราะฉะนั้นดำริก็ดีความคิดริเริ่มเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานของวัดป่าจริยธรรมโดยดำริของพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรไม่ใช่เรื่องอื่นคือเรื่องที่จะทำให้โลกสันติสุขคือเรื่องที่จะทำให้สังคมเกิดความสงบร่มเย็นครอบครัวมีลูกกตัญญูกตเวทีสถาบันมีลูกศิษย์ลูกหารู้บุญคุณครูบาอาจารย์ชาติบ้านเมืองมีคนดีเต็มไปทั่วประเทศเราอยู่ตรงไหนก็ปลอดภัยเราอยู่ที่ไหนก็อุ่นใจด้วยอานิสงส์แห่งการให้ธรรมทานของพวกเราเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องจ๋าที่ติดตาม Facebook อยู่ทางบ้านวัดป่าจริยธรรมต้นโพใหญ่ล้มแล้วต้นโพใหญ่ล้มแล้วแต่ยังเหลือต้นไม้ใหญ่อีกหลายต้นต้นพยุงต้นไทรต้นประดู่ต้นยางต้นไม้ต่างๆเต็มวัดป่าจริยธรรมก็คือพี่น้องชาวพุทธทุกคนนี่แหละพี่น้องชาวพุทธทุกคนก็จะรวมกันเป็นร่มไม้ใบบังให้เงาพระศาสนาด้วยการทำบุญหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจาริยธรรมทำงานแทนพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเตรียมอายุไขมาน้อยไปหน่อยชาตินี้ท่านเตรียมอายุมาแค่54 ปีถ้าท่านไม่ได้ไปนิพพานเสียก่อนชาติหน้าถ้าได้เกิดท่านคงเอาอายุมามากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอายุไขท่านน้อยเอาดอกไม้จันทร์มาช่วยงานอนุโมทนาสาธุขอบคุณนะครับเราจะร่วมกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเครื่องสักการะบูชาพระไตรก็ดีเปลี่ยนเป็นบุญ
ดอกไม้ทูบเทียนเปลี่ยนเป็นบุญดอกไม้จันทร์เครื่องหอมเครื่องสักการะทุกอย่างเปลี่ยนเป็นบุญได้พี่น้องจ๋าแต่มันเป็นบุญที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเป็นอามิสบูชาการบูชาด้วยอามิสเครื่องหอมเครื่องตกแต่งดีแต่ยังไม่ดีที่สุดพระพุทธเจ้ายกย่องว่าถ้าใครปฏิบัติบูชาชื่อว่าบูชาอย่างดีที่สุดเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเราจะบูชาหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรด้วยการปฏิบัติตามท่านให้ธรรมะเป็นธรรมทานเราก็จะให้ธรรมะเป็นธรรมทานท่านเผยแผ่พระพุทธศาสนาเราก็จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาแต่เราไม่ต้องไปบวชเราไม่มีเวลาเราบวชไม่ได้เรามีครอบมีครัวมีลูกมีหลานมีงานมีหนี้มีสินเยอะแยะมากมายที่เป็นเหตุให้บวชไม่ได้แต่เราเผยแผ่ศาสนาได้ด้วยการสนับสนุนกองทุนเผยแผ่ธรรมะของวัดป่าจริยธรรมท่านตายไม่ตายเปล่าท่านทิ้งงานบุญไว้ให้พวกเราสืบสารปณิธานต่อโครงการหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมสถานีวิทยุคลื่น FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์จะดังกึกก้องร้องเรียกให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ไปวัดไปทำบุญไปให้ทานไปรักษาศีลไปปฏิบัติธรรมทุกวันทั้งคืนเพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมสักการะบูชาอย่าได้ทำแค่อามิสบูชาจงปฏิบัติบูชาเถิดพี่น้องจ๋าพี่น้องทางบ้านพี่น้องที่ติดตามออนไลน์อยู่ทาง Facebook วันนี้สื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมยังดังอยู่นะยังดังอยู่วิทยุก็ดัง Facebook ก็ดัง YouTube ก็ดังออนไลน์ไปหาพี่น้อง24ชั่วโมงแต่ถ้าวันนี้พี่น้องไม่ได้ร่วมบุญกองทุนหนุนสื่อธรรมะค่าไฟหมดนะไม่มีจ่ายเด้อค่าอินเทอร์เน็ตหมดเด้ออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยหมดเงินแล้วก็ไม่ทำแล้วเด้อหมดแล้วอาจารย์นิรุตหมดก็หมดจบเหมือนกันอยากให้จบแบบนั้นไหมพี่น้องผมคนหนึ่งไม่ยอมเพราะว่าการที่พระพุทธศาสนาจะตั้งมั่นดำรงอยู่ในโลกใบนี้ลูกทำบุญให้พ่อแม่ถ้าพ่อแม่แก่เฒ่าหรือแม้ตายจากโลกนี้ไปลูกจะทำบุญอุทิศไปให้เพราะว่ามีพระพุทธศาสนายังมีคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนว่าบาปมีบุญมีชาติหน้ามีชาติก่อนมีนรกมีสวรรค์มีเราตายตกนรกลูกก็ทำบุญเราตายไปเป็นเปรตลูกก็ทำบุญอุทิศให้ที่ร้อนที่เป็นทุกข์ก็จะได้เย็นบ้างจะได้พ้นทุกข์บ้างเพราะบุญแต่บุญจะทำได้ต้องมีการเผยแผ่ธรรมะไว้เผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานตามดำริของหลวงพ่อนิรุตจะทำให้ลูกหลานคนไทยลูกหลานชาวพุทธทุกคนรู้ว่าบุญมีบาปมีชาติหน้ามีชาติก่อนมีนรกมีสวรรค์มีบุญคุณพ่อแม่มีเขาจะรู้เขาจะทำตามแบบที่พวกเราทำอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยที่พี่น้องมากันคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าก็เรียกว่าเหมือนไม้ใกล้ฝั่งเราก็แก่เท่าลงทุกวันและลูกหลานที่เติบโตตามหลังเรามาถ้าไม่มีพระพุทธศาสนาไม่มีสื่อธรรมะพวกเขาเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ไปทำบุญให้เราเด้อวันหน้าอีก20ปี30ปี40ปีเราตายเพราะหมดอายุไขตายเด้อทุกคนเนี่ยเกิดมาแล้วมีความตายเป็นที่สุดเราก็ฟังเทศทุกวันวัดป่าจริยธรรมก็นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์
มากล่าวสังเวคธรรมคือธรรมมาสังเวชจากการมรณภาพของหลวงพ่อนิรุตก็พูดเรื่องตายทั้งวันอยู่แล้วใครยังคิดว่าไม่ตายฉันไม่ตายพูดไปเถอะพูดเท่าไหร่ฉันก็ไม่ตายอันนี้หลงเด้ออันนี้หลงตายไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้ก็ตายไม่ตายพรุ่งนี้เดือนหน้าก็ตายไม่ตายเดือนหน้าปีหน้าก็ตายปีหน้าไม่ตายสักวันใดสักวันหนึ่งก็ต้องตายให้คิดอย่างนี้เด้อเราจะได้เร่งทำบุญแล้วก็ไม่ใช่ทำบุญคนเดียวทำบุญรักษาศาสนาไว้ให้ลูกให้หลานเราด้วยเหมือนที่อาจารย์นิรุตท่านทำบุญรักษาศาสนาไว้ให้พวกเราอาจารย์นิรุตทำสื่อธรรมะวิทยุไม่ได้เอาไปเด้อวิทยุเนี่ยตั้งมองเห็นเสาอยู่วิทยุคลื่นขาวของชาวพุทธวัดป่าจริยธรรมอาจารย์นิรุตไม่ได้เอาไปด้วยเด้อไม่ตายไม่ตายวิทยุยังไม่ตายสื่อออนไลน์สื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมยังเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานยังไม่ตายยังไม่ตายแต่จะมีชีวิตต่อไปนานแค่ไหนอยู่ที่พ่อแม่พี่น้องชาวพุทธเศรษฐีบุญทุกคนจะเห็นประโยชน์จะเห็นคุณจะเห็นค่าของการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานนะครับเติมแสงสว่างแห่งปัญญาร่วมรักษาสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมให้คงอยู่ตราบชั่วนิรันดรได้ที่เลขบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีกองทุนเผยแผ่วัดกองทุนเผยแผ่วัดป่าจริยธรรมกองทุนเผยแผ่วัดป่าจริยธรรมจะนำปัจจัยของท่านทุกบาททุกสตังค์ไปเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี403-097-9440ธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงไทยเลขธนาคาร403-097-9440หรือดูที่ Facebook ของวัดป่าจริยธรรมสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านผู้ฟังทางบ้านแต่พี่น้องที่อยู่วัดป่าจริยธรรมมาลงทะเบียนลงชื่อมาสร้างอานิสงส์ใหญ่มาสร้างผลใหญ่กันเถิดลงชื่อลงทะเบียนว่าข้าพเจ้าในกนางขอร่วมทำบุญกองทุนหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมกองบุญละ200 บาท200 บาทเราได้ให้ธรรมะเป็นธรรมทานคนจะฆ่าตัวตายได้ยินเสียงเทศเสียงธรรมเขาอาจจะมีสติไม่ฆ่าตัวตายคนกำลังเครียดกำลังทุกข์ไม่มีที่ไปเขาได้ยินเสียงธรรมะเขาจะคิดไปปฏิบัติธรรมไปวัดไปรักษาศีลไปปฏิบัติธรรมเพราะอานิสงส์การให้ธรรมะของธรรมทานที่พวกเราจะได้ร่วมกันทำเพราะนั้นกองทุนหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมจะเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนาจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวโลกเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวพุทธตราบชั่วนิรันดรเพราะงั้นมาร่วมกันลงชื่อเพียงเดือนละ200 บาทเดือนละ200 บาทแต่เราได้ให้ธรรมะเป็นธรรมทานพี่น้องจ๋าเดือนละ200 บาทเราได้ให้ธรรมะเป็นธรรมทานกับวัดป่าจริยธรรมเราได้ปฏิบัติบูชาพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรเราไปใช้จ่ายเหมือนที่พระพุทธเจ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแนะนำเรื่องการใช้ทรัพย์ไว้ว่าให้พวกเราแบ่งทรัพย์เป็น4 ส่วนเมื่อหาได้แบ่งทรัพย์เป็น4 ส่วนส่วนที่1ใช้หนี้เก่าส่วนที่1ใช้หนี้เก่าแปลว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาให้เราเลี้ยงดูท่านตอบแทนใช้หนี้เก่าแบ่งทรัพย์เป็น4 ส่วนส่วนที่1ใช้หนี้เก่าพ่อแม่เลี้ยงเรามาเราก็เอาทรัพย์ของเราเลี้ยงท่านตอบแทนเหมือนที่ท่านเลี้ยงเรามาส่วนที่2ให้เขากู้
ให้เขายืมนั้นหมายความว่าเรามีลูกเรามีหลานมีบริษัทมีบริวารจงให้การศึกษาให้การเล่าเรียนให้ความรู้ให้ที่อยู่อาศัยแก่เขาเลี้ยงเขาให้ดีลูกเราให้เขากู้พระพุทธเจ้าแบ่งทรัพย์เป็น4 ส่วนใช้หนี้เก่าเลี้ยงดูพ่อแม่ให้เขากู้เลี้ยงดูลูกหลานบริวารส่วนที่3พระพุทธเจ้าท่านบอกให้ทิ้งลงเหวทรัพย์สมบัติหาได้มาแบ่งเป็น4 ส่วนส่วนที่3ทิ้งลงเหวท่านไปซื้อเสื้อผ้าไปช้อปปิ้งไปกินอาหารไปซื้อรถไปซื้อรองเท้าซื้อเครื่องประดับของกินของใช้ทั้งหมดทิ้งลงเหวใช้แล้วหมดใช้แล้วจบหาใหม่ใช้ใหม่หาใหม่ใช้ใหม่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบเหมือนทิ้งลงเหวร่างกายชีวิตเราต้องใช้แน่นอนต้องสูญเสียต้องสิ้นเปลืองทิ้งลงเหวส่วนสุดท้ายส่วนนี้สำคัญมากพี่น้องจ๋าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้แบ่งทรัพย์เป็น4 ส่วนส่วนที่4ฝังดินไว้พี่น้องการฝังดินไว้ใครได้ใช้เรานะเราเป็นคนฝังเราจะรู้ที่ฝังนะเรามีทรัพย์อยู่เราไปฝังเอาไปซ่อนให้ดีเวลาหมดเวลาไม่มีจะได้ไม่ขุดเอามาใช้พระพุทธเจ้าเปรียบทรัพย์ที่ฝังดินไว้เหมือนบุคคลที่เกิดมาแล้วทำบุญฝังดินไว้คือทำบุญพี่น้องเมื่อหมดภพหมดชาติตายจากโลกนี้แล้วชาติหน้าชาติใหม่เราฝังดินไว้แล้วเราฝังอริยทรัพย์ไว้แล้วเราฝังสมบัติไว้รอเราแล้วก็คือการทำบุญทำกุศลนี่เองเพราะฉะนั้นบุญที่จะเกิดขึ้นที่จะทำให้เรามั่นคงในพระศาสนาที่จะทำให้เราเจริญไปด้วยสติเจริญไปด้วยปัญญาก็คือการให้ธรรมะเป็นธรรมทานพระพุทธเจ้าท่านตรัสรับรองว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติให้ธรรมะเป็นธรรมชนะการให้ทั้งปวงเพราะนั้นวัดป่าจริยธรรมพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรหลวงพ่อนิรุตของพวกเราท่านจากไปด้วยอาการของคนให้ธรรมะเป็นธรรมทานพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรให้ธรรมะเป็นธรรมทานแล้วให้เสร็จแล้วให้เลิกแล้วตัวท่านนะตัวองค์หลวงพ่อให้เสร็จแล้วเพราะท่านมรณภาพแล้วแต่ท่านทิ้งเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารธรรมะไว้ให้พวกเราได้ให้ธรรมะต่อพี่น้องจ๋าพระอาจารย์นิรุตยังคงทิ้งอุปกรณ์สื่อสารสื่อธรรมะไว้ให้พวกเราได้เผยธรรมะได้เผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานต่อเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งจำเป็นอย่างมากที่จะต้องบอกให้พี่น้องทุกคนได้ร่วมสนับสนุนกองทุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมด้วยการสนับสนุนกองบุญหนุนสื่อธรรมะกองทุนละ200 บาทให้วัดป่าจริยธรรมได้เผยแผ่ธรรมะต่อไปกองทุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมกองทุนละ200 บาทกองทุนละ200 บาทของพวกเราจะทำให้พี่น้องชาวพุทธทั่วพื้นแผ่นดินอย่าว่าแต่ในประเทศไทยทั่วโลกที่ฟังสื่อออนไลน์ได้พี่น้องชาวพุทธต่างประเทศเขาก็เห็น YouTube เห็น Facebook ของวัดป่าจริยธรรมเห็นพี่น้องชาวพุทธในประเทศไทยในวัดป่าจริยธรรมกำลังสวดมนต์กำลังนั่งสมาธิกำลังฟังธรรมกำลังปฏิบัติธรรมเขาได้ฟังคำเทศน์คำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาแสดงธรรมตลอดทั้งวันทั้งคืนโดยดำริของหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรซึ่งมันเป็นการให้ทำเป็นทานที่ชนะการให้ทั้งปวง
ก็อยากจะกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่มาถึงวัดป่าจริยธรรมให้มาลงทะเบียนลงชื่อตั้งสัจจะอธิษฐานพูดจริงทำจริงพูดจริงทำจริงเป็นสัจจะอธิษฐานบุคคลใดพึงสร้างบารมีด้วยการทำสัจจะอธิษฐานได้สำเร็จบุคคลนั้นจะพึงทำสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดจะสำเร็จโดยง่ายดายคนที่มีสัจจะคือพูดจริงทำจริงย่อมถึงความสำเร็จโดยง่ายดายย่อมถึงความสำเร็จโดยง่ายดายเพราะพูดจริงทำจริงเรียกว่าสัจจะขอให้พี่น้องชาวพุทธทุกคนมาร่วมตั้งสัจจะบารมีขอร่วมทำบุญกองทุนหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมตามดำริของพระครูจริยสารธรรมขอให้ทีมงานคุณตุ้ยเช็ค Facebook หรือทิศโชคเช็ค Facebook นะไม่รู้ว่าพี่น้องที่ดูทาง Facebook อยู่ทางบ้านตอนนี้อยู่นู่นเชียงใหม่เชียงรายอุบลสุรินทร์บุรีรัมย์อยู่นู่นสงขลาชุมพรอุดรหนองคายกำลังดู Facebook ทำด้วยขอทำบุญ1 กองทุนท่านก็พิมพ์ชื่อลงมาที่คอมเมนต์ของ Facebook วัดป่าจริยธรรมชื่อนามสกุลเบอร์โทรจำนวนกองทุน1 กองทุน2 กองทุน3 กองทุนทุกเดือนละ200 บาทเพื่อให้ทางวัดได้จารึกบุคคลสำคัญของพระพุทธศาสนาไว้จารึกบุคคลสำคัญของพระพุทธศาสนาที่ร่วมกับวัดป่าจริยธรรมเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานตามดำริหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรเมื่อถึงเวลาถึงวันที่เหมาะสมคือวันที่20ของทุกเดือนเราท่านทั้งหลายจะตั้งอกตั้งใจโอนปัจจัยมาเข้ากองบุญนี้หรือพี่น้องไม่พร้อมวันที่20จะเป็นวันที่1ถึงวันที่30วันใดวันหนึ่งก็ได้เอาตามที่พร้อมตามที่สะดวกแต่ขอให้ทำทุกเดือนเพื่อเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานเพราะฉะนั้นพี่น้องจ๋าหลวงพ่อนิรุตจะอยู่ให้เราสักการะบูชาเพียงแค่วันนี้และพรุ่งนี้เราสลายร่างท่านด้วยการถวายเพลิงเผาท่านร่างกายนี้เป็นเพียงธาตุสี่มาประชุมกันเมื่อขาดวิญญาณคลองแล้วย่อมเน่าเปื่อยย่อยสลายไปตามกาลเวลาแต่คุณงามความดีของหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรจะไม่ย่อยสลายไปตามกาลเวลาพวกเราจะรักษาไว้รักษาด้วยการทำบุญกองทุนหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมให้ประกาศธรรมนำคำสอนไปสู่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องผัวเมียจะไม่ทะเลาะกันจะนำสื่อธรรมะไปสู่สังคมประเทศชาติบ้านเมืองที่ทำงานบริษัทห้างร้านจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกสามัคคีกันจะนำสื่อธรรมะของวัดป่าจะได้ทำให้ดังกึกก้องไปครอบจักรวาลชาวโลกจะร่มเย็นด้วยอำนาจแห่งการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาของพุทธบริษัทสี่ด้วยอำนาจแห่งศีลสมาธิและปัญญาของพุทธบริษัทสี่ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงฝากศาสนาไว้กับบริษัทสี่พี่น้องจ๋าที่มาเวียนเทียนรอบร่างกายสังขารอันไร้วิญญาณของครูบาอาจารย์พระอาจารย์นิรุตนิติสาโรได้ฝากงานเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานไว้อยากจะเชิญชวน
อยากจะชักชวนให้พี่น้องท่านทั้งหลาย ได้ร่วมเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานด้วยการมาร่วมบุญสนับสนุนสื่อธรรมะกองทุนละ200 บาทกองทุนละ200 บาททุกเดือนเราจะนำไปจ่ายเป็นค่าไฟของวัดนำไปจ่ายค่าสถานีวิทยุของวัดนำไปเป็นค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตสื่อออนไลน์อุปกรณ์สื่อสารธรรมะทุกชนิดของวัดป่าจริยธรรมถ้าเราได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนเราจะได้บุญทั้งกลางวันได้บุญทั้งกลางคืนได้บุญทั้งยามหลับได้บุญทั้งยามตื่นเพราะการให้ธรรมะเป็นธรรมทานของวัดป่าจริยธรรมนั้นกระจายเสียงไปตลอด24 ชั่วโมงจึงบอกว่าผู้ใดเผยแผ่ธรรมะร่วมกับวัดป่าจริยธรรมถือว่าเราได้บุญทั้งกลางวันได้บุญทั้งกลางคืนได้บุญทั้งยามหลับได้บุญทั้งยามตื่นนี่คืออานิสงส์ของการสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานเพราะนั้นพี่น้องที่มาสักการะบูชาร่างอันไร้วิญญาณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์นิรุตนิติสาโรเราอย่ามาแค่กราบไหว้บูชาด้วยเครื่องหอมดอกไม้ผ้าไตรเลยจงปฏิบัติบูชาท่านด้วยเถิดขอพี่น้องจงมาปฏิบัติบูชาท่านด้วยการทำบุญหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมให้เสียงพระอาจารย์นิรุตเทศตลอดชั่วนิรันดรให้เสียงหลวงพ่อนิรุตประกาศธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตลอด24 ชั่วโมงทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนเราท่านทั้งหลายก็จะได้พึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติบูชานับถืออาจารย์บูชาอาจารย์แต่ไม่เคยทำตามคำสอนของอาจารย์เลยว่าไงจ๊ะแม่จ๋าเอาด้วย1 กองทุนแม่ไปหาแม่ชีเลยแม่ชีนั่งอยู่นั่นอนุโมทนานะแม่นะโอ้เศรษฐีบุญมาแล้วเรานับถือท่านบูชาท่านแต่ไม่เคยทำตามท่านเลยอาจารย์นิรุตให้ธรรมะเป็นธรรมทานเราไม่เคยให้ไม่เคยสนับสนุนแบบท่านเลยก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์นิรุตอาจารย์นิรุตเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานเราไม่เคยสนับสนุนค่าไฟค่าสื่อออนไลน์อาจารย์นิรุตไม่มีลมหายใจไม่รู้จะไปกิจนิมนต์ที่ไหนแล้วไม่มีใครมานิมนต์แล้วเมื่อก่อนหลวงพ่อนิรุตอยู่ก็ไปเทศไปสอนไปบอกบุญให้พี่น้องได้ทำบุญหนุนสื่อธรรมะแต่วันนี้หลวงพ่อนิรุตไม่อยู่แล้วใครจะไปหาเงินมาจ่ายค่าไฟก็พวกเราไงก็พวกเรานี่ไงพวกเราไม่ต้องจ่ายคนเดียวช่วยกันไม่ต้องจ่ายคนเดียวไม่ได้ให้ใครจ่ายคนเดียวหลวงพ่อนิรุตอยู่นี่จ่ายคนเดียวนะจ่ายค่าไฟเพื่อให้วิทยุดังจ่ายค่าไฟเพื่อให้สื่อออนไลน์ดังให้ธรรมะกระจายเสียงไปทั่วโลกหลวงพ่อนิรุตรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวแต่วันนี้หลวงพ่อไม่อยู่แล้วหลวงพ่อไปแล้วใครจะจ่ายค่าไฟพวกเราทุกคนจะจ่ายค่าไฟเองขอให้สื่อธรรมะดังแล้วกันขอให้วิทยุดังต่อไปขอให้สื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมเผยแผ่ธรรมะต่อไปเราจะจ่ายให้ทุกเดือนละ200 บาทวันละ7 บาท7 บาทจ่ายค่าไฟทุกคนไม่เกิน500 กองทุนวัดป่าจริยธรรมอยู่ได้ไม่เกิน500 คนคนละ200 บาททุกเดือนวัดป่าจริยธรรมอยู่ได้อยู่เหมือนหลวงพ่อนิรุตอยู่เผลอๆดีกว่าหลวงพ่อนิรุตอยู่อีกถ้าพวกเราช่วยกันขอให้ทุกคนช่วยกันหน่อยนะจ๊ะฉันก็จะช่วยฉันคนพูดก็ช่วย5 กอง
1,000 บาททุกเดือนช่วยวัดป่าจริยธรรมพี่น้องคนละ100ก็ได้ คนละ20 บาทก็ยังได้ ตามกำลังเราอยากช่วยอ่ะอยากช่วยอ่ะเพราะรู้ว่านี่มันเป็นบุญ มันเป็นบุญทั้งกลางวัน บุญทั้งกลางคืน เป็นบุญทั้งยามหลับบุญทั้งยามตื่นสวัสดีครับครับผมทำบุญกองทุนไหมสนใจไหมนี่ทั้งแม่ชีนั่งอยู่แม่ชีนงรักเอาอย่างนี้เด้อพี่น้องจ่ายทุกคนคนละมากคนละน้อยขอให้จ่ายค่าไฟให้ศาสนาไม่ได้ให้ใครให้ศาสนาใครได้ประโยชน์ชาวโลกชาวพุทธได้ประโยชน์ใครได้ประโยชน์เราทุกคนจะได้ประโยชน์ด้วยการให้ธรรมะเป็นธรรมทานสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงตามดำริของหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรได้บุญทั้งกลางวันได้บุญทั้งกลางคืนได้บุญทั้งยามหลับได้บุญทั้งยามตื่นเหมือนที่อุปมาให้ฟังว่าเราให้ข้าวให้น้ำให้อาหารตอนเช้าเดี๋ยวเที่ยงก็หิวเดี๋ยวเย็นก็หิวอีกเราให้เครื่องนุ่งห่มเดี๋ยวเหงื่อใครตัวเราก็ออกมาเปื้อนเสื้อผ้าเปลี่ยนใหม่อีกเราให้ยาแก้ปวดยารักษาโรคหมดโรคนี้โรคปวดหัวหายโรคปวดขาก็มาโรคปวดขาหายโรคความดันก็มาโรคความดันหายโรคเบาหวานก็มามันไม่จบให้ปัจจัย4นั่นแหละไม่จบมันต้องให้ตลอดทั้งชีวิตแต่ให้ธรรมะเป็นธรรมทานให้แล้วจบให้คนรู้ว่าบุญมีบาปมีชาติหน้ามีชาติก่อนมีให้แล้วมันยั่งยืนมันจะอยู่ในใจเขาเหมือนที่มันอยู่ในใจเราทุกคนเนี่ยทุกคนที่มาวัดป่าจะทำขนาดนี้ที่กำลังบำเพ็ญบุญกุศลอุทิศถึงพระอาจารย์นิรุตเนี่ยเพราะรู้ว่าบุญมีจริงใช่ไหมถึงมาทำถ้าไม่เชื่อว่าบุญมีจริงจะมาทำอย่างนี้ไหมไม่ทำนะมาเลยแม่ที่แม่ชีนี่มาลงทะเบียนได้เลยแม่ชีนงรักนั่งอยู่นี่มาเลยขึ้นมาลงทะเบียนกันเร็วก่อนที่พระอาจารย์นิรุตจะถวายเพลิงพรุ่งนี้ยังขาดอยู่ประมาณ200 คนคนละ7 บาท7 บาทเท่านั้นวันละ7 บาทเท่านั้นไม่มากหรอกเดือนละ200 บาทไม่มากเลยแต่มันทำให้พระศาสนาเจริญรุ่งเรืองเงิน200 บาทของเราทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองเหมือนที่บอกว่าที่เรามาทำบุญกันในวันนี้เราเชื่อใช่ไหมว่าบุญมีจริงใช่เพราะเราเชื่อว่าบุญมีจริงเราเชื่อใช่ไหมว่าบาปมีจริงใช่เราเชื่อว่าบาปมีจริงเราเชื่อใช่ไหมว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงใช่เราเชื่อเพราะอะไรเพราะเราได้ยินเราได้ฟังมาเราได้ฟังเทศฟังธรรมมาเพราะฉะนั้นเราจะรักษาศาสนาด้วยการให้เสียงธรรมเสียงเทศของวัดป่าจะได้ทำกระจายเสียงต่อไปตราบนานเท่านานให้ลูกให้หลานเราได้รู้ว่าบุญมีจริงบาปมีจริงชาติหน้ามีจริงชาติก่อนมีจริงนรกมีสวรรค์มีเราเชื่อแล้วจะทำให้ลูกหลานของเราเชื่อเมื่อเขาเชื่อเขาจะทำบุญเหมือนที่เราทำเขาจะทำบุญให้เราทำบุญให้ตัวเองตราบเท่าชีวิตของเขาหมดไปศาสนาจะมั่นคงจะยืนยงตราบนานเท่านานรุ่นต่อรุ่นเหมือนตอนนี้เราหมดรุ่นของอาจารย์นิรุตแล้วก็จะมีพระสงฆ์องค์เจ้าสัมมาเนรได้มาสืบทอดเป็นธรรมทายาทต่อไปเราอุบาสกอุบาสิกาเราต้องสืบทอดศาสนาต่อพ่อแม่ตามปู่ย่าตายายของเราด้วยการทำบุญสนับสนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมทำเถอะครับทำแล้วท่านจะรู้ว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่
ทำแล้วท่านจะรู้ว่า อานิสงส์ให้ธรรมะเป็นธรรมทานอานิสงส์ใหญ่ขนาดไหนมันอานิสงส์ใหญ่ขนาดไหนให้ธรรมะเป็นธรรมทานที่พระพุทธเจ้าพูดนะพระพุทธเจ้าพูดว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงพระพุทธเจ้าพูดนะเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายมาร่วมกันลงชื่อลงทะเบียนแล้วโอนเงินทุกเดือนเราท่านทั้งหลายจะได้บุญทั้งกลางวันได้บุญทั้งกลางคืนได้บุญทั้งยามหลับได้บุญทั้งยามตื่นเราจะมีบุญหนุนนำให้เราไม่มืดไม่บอดคนตาบอดก็ยังไม่ชื่อว่าบอดที่แท้จริงแต่ถ้าคนใจบอดแล้วชื่อว่าบอดแท้จริงคนใจบอดก็คือคนไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญคนใจบอดก็คือคนไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีชาติหน้ามีชาติก่อนมีอันนี้เรียกว่าใจบอดถ้าใจบอดแล้วแน่นอนที่ไปมันมืดใจมันบอดมันก็พาไปที่มืดที่มืดมีอยู่4ที่หนึ่งเรียกว่านรกที่สองเรียกว่าเปรตที่สามเรียกว่าอสุรกายที่สี่ที่เรียกว่าเดรัจฉานที่มืดที่นี้สำหรับคนใจบอดถ้าเราไม่อยากใจบอดเราจงมาให้แสงสว่างทางปัญญากันเถิดมาร่วมสนับสนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมมาร่วมกันหนุนนำสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมที่หลวงพ่อนิรุตนิติสาโรได้สร้างไว้ร่วมกันเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานแค่เดือนละ200 บาทคนละ200 บาทไม่เกิน500 คนวัดป่าจริยธรรมจะประกาศธรรมะไปครอบจักรวาล3 แดนโลกธาตุมาลงชื่อได้นะจ๊ะ ลงแล้วก็อนุโมทนาด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงนะมาร่วมกันสนับสนุนเถิดก่อนที่วัดป่าจริยธรรมจะหมดสตังค์จ่ายค่าไฟ หลวงพ่อนิรุตไม่อยู่แล้วให้วัดป่าอยู่ต่อไปหลวงพ่อนิรุตไม่อยู่แล้วเราจะทำงานแทนหลวงพ่อนิรุตก็เรารักอาจารย์นิรุตรักท่านบูชาท่านเคารพท่านแต่เราไม่เคยรักษางานของท่านเลยรักท่านเคารพท่านบูชาท่านแต่เราไม่ร่วมสนับสนุนงานของท่านเลยก็ยังไม่ชื่อว่ารักกันแบบจริงใจรักกันแบบเต็มใจถ้ารักกันจริงรักท่านจริงเคารพท่านจริงมาเถิดพี่น้องมาร่วมกันสนับสนุนงานของท่านงานของท่านคืองานเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานงานของผู้มีปัญญามันเป็นงานของผู้มีปัญญาคนมีปัญญาย่อมให้ธรรมะเป็นธรรมทานหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้รุ่งเรืองไปด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นการที่ท่านทำเครื่องไม้เครื่องมือสื่อธรรมะไว้เพราะท่านรู้ว่าอันนี้จะให้ปัญญากับชาวพุทธจะให้ปัญญากับชาวโลกพี่น้องทุกคนถ้าเรารักท่านจริงเคารพท่านจริงมาร่วมเป็นเจ้าภาพกองทุนหนุนสื่อธรรมะเถอะครับอาจารย์ฉันรักอาจารย์นะฉันเสียดายฉันบูชาอาจารย์ด้วยการทำบุญหนุนสื่อธรรมะนะ1 กองทุน200 บาททุกเดือนเดือนละ200 บาทฉันจะบูชาอาจารย์อาจารย์จะอยู่ในหัวใจของฉันจะทำงานแทนอาจารย์
ถ้าท่านทำได้แบบนี้อาจารย์นิรุตทำแบบนี้ไปนิพพานเราก็จะไปนิพพานอาจารย์นิรุตเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานไปพรหมโลกเราก็จะไปพรหมโลกอาจารย์นิรุตเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานไปสวรรค์ไปเป็นเทวดาเราก็จะไปสวรรค์จะไปเป็นเทวดากับอาจารย์นิรุตเพราะสร้างเหตุดีผลย่อมดีสร้างเหตุเลิศผลย่อมเลิศอาจารย์นิรุตให้ของเลิศให้ของประเสริฐก็คือธรรมะนั่นเองเราท่านทั้งหลายจงทำตามที่ท่านทำรักท่านจริงเคารพท่านจริงก็ทำตามท่านร่วมกันเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานร่วมสนับสนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมภายในงานพระราชทานเพลิงศพพี่น้องชาวพุทธที่ได้ยินวิทยุพระพุทธศาสนาของวัดป่าจริยธรรมและเครือข่ายทุกสถานีรวมถึงพี่น้องในโลกแห่งอินเทอร์เน็ตโลกโซเชียลได้ยินได้ฟังวัดป่าจริยธรรมแล้วร่วมสนับสนุนขอทำบุญหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมเพราะว่าพระอาจารย์นิรุตมรณภาพคงไม่มีใครไปหาปัจจัยมาจ่ายค่าไฟอีกแล้วเพราะอาจารย์ไปเทศไปสอนคนทำบุญบูชาเทศบูชาคำสอนของท่านท่านก็เอามาจ่ายค่าไฟเพื่อเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานแต่วันนี้หลวงพ่อนิรุตไม่อยู่แล้วใครจะจ่ายค่าไฟไม่มีตัดไฟวิทยุปิดโทรศัพท์โทรทัศน์วัดป่าจะทำไม่มีแล้วหมดเพราะอาจารย์ตายอาจารย์ตายแล้วใครจะจ่ายเราไงเราทุกคนนี่แหละรักท่านจริงเคารพท่านจริงก็มาจ่ายค่าไฟด้วยกันคนละ200 บาทให้ศาสนามั่นคงให้ธรรมะอยู่ได้แค่200 บาททำให้วิทยุเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานต่อคนนะแค่200 บาทเราได้ธรรมะเป็นธรรมทานให้ปัญญาคนให้ปัญญาให้สติคนกำลังฆ่าตัวตายนะน้อยใจลูกน้อยใจผัวน้อยใจเมียผิดหวังในชีวิตตกงานหมดเงินอยากจะฆ่าตัวตายเปิดวิทยุหลวงพ่อนิรุตบอกหมามันยังไม่ฆ่าตัวตายเลยหมาขี้เลื้อนเนี่ยมันอดแทบตายมันยังไม่คิดฆ่าตัวตายเราเป็นคนแท้ๆผิดหวังแค่นี้ฆ่าตัวตายอายหมาอายหมายังไม่ฆ่าตัวตายเลยเพราะฉะนั้นถ้าคนได้ยินได้ฟังธรรมะเหมือนเราช่วยชีวิตเขานะเหมือนเราได้ช่วยชีวิตคนเพราะงั้นจำเป็นจะต้องเผยแผ่ธรรมะต่อไปเหมือนที่พระพุทธเจ้าได้เผยแผ่ธรรมะเหมือนที่พระอรหันต์เหมือนที่พระอาจารย์นิรุตได้เผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานขอบคุณแม่ครับขอบคุณทุกคนที่มาลงชื่ออาจารย์นิรุตไม่จบงานท่านเดี๋ยวขอดื่มน้ำหน่อยเอาจังซี่เด้อพี่น้องชาวพุทธเอาอย่างนี้เนาะช่วยกันจ่ายค่าไฟคนละ200 บาทต่อเดือนวันละ7 บาทคือให้คิดว่าเรามีโอกาสทำบุญทุกเดือนบางครั้งปีหนึ่งจะได้ทำบุญสักครั้งหนึ่งบางครั้งเนี่ยเราจะได้ทอดกฐินปีละครั้งเราจะได้ทอดพระป่าปีละครั้งหรือ2 ครั้ง3 ครั้งก็ยังน้อยถ้าเทียบกับปีหนึ่งมี365 วันปีหนึ่งเนี่ยเราได้ทอดกฐินครั้งเดียวการละทานที่ทำได้เป็นการเป็นเวลาได้ทอดพระป่าเขาจะจัดพระป่ากันกี่ครั้งก็แล้วแต่เราอาจจะมีส่วนร่วมได้แค่ปีละ2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งเพราะเราไม่ได้ยินไม่ได้ทราบ
ว่าที่ไหนเขามีและเรามีศรัทธาไหมบางครั้งเขาทำบุญกันเราไม่มีศรัทธาเราก็ไม่ได้บุญนะแต่ถ้าเราให้ธรรมะเป็นธรรมทานเนี่ยเราร่วมกับวัดป่าจริยธรรมเนี่ยตามดำริหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรของพวกเราเนี่ยเราจะได้ทำบุญทั้งเดือนทุกเดือนทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเพราะว่าวิทยุเนี่ยดัง24ชั่วโมงแล้วที่ดังไปเนี่ยเป็นคำเทศคำสอนของพระพุทธเจ้าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรามีส่วนร่วมสนับสนุนจ่ายค่าไฟทุกเดือนเราขอทำบุญธรรมทานกับหลวงพ่อนิรุตเคารพหลวงพ่อรักหลวงพ่อขอบูชาท่านด้วยการช่วยจ่ายค่าไฟให้ธรรมะเป็นธรรมทานร่วมกับท่านตลอดไปเดือนละ200 บาทเดือนละ200 บาทเราทุกคนจะได้บุญทั้งกลางวันได้บุญทั้งกลางคืนได้บุญทั้งยามหลับได้บุญทั้งยามตื่นมาลงทะเบียนได้ที่แม่ชีนงรักซึ่งอยู่ข้างหลังวิธีไม่ยากลงชื่อนามสกุลและเบอร์โทรและรับเลขบัญชีที่จะโอนเข้าบัญชีวัดทุกเดือนแค่นี้เราจะได้รู้สึกว่าบุญเกิดทั้งกลางวันบุญเกิดทั้งกลางคืนบุญเกิดทั้งยามหลับบุญเกิดทั้งยามตื่นเพราะเรารู้ว่าวัดป่าจริยธรรมเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทาน24ชั่วโมงเราเป็นคนจ่ายค่าไฟเราเป็นคนจ่ายค่าไฟนะแล้วธรรมะที่ดังไปเพราะค่าไฟเราย่อมได้บุญนั้นบุญนั้นคือบุญที่เป็นแสงสว่างจะนำพาวิญญาณจะนำพาดวงจิตดวงนี้ของทุกคนถึงเวลาถึงวันเวลาที่หมดอายุไขจะต้องทิ้งร่างวางขันไว้เหมือนหลวงพ่อนิรุตในวันนี้ถึงวันนั้นเราจะหมดลมหายใจร่างกายของเราเขาจะเอาไปเผาทิ้งเผานะไม่เก็บเหม็นเน่าอาจารย์นิรุตก็ต้องเผาทุกคนตายแล้วเผาทิ้งหมดแต่ความดีที่เราทำไว้ไม่ตายเผาไม่ไหม้โจรปล้นไม่ได้บาปก็ดีบุญก็ดีพระพุทธเจ้าบอกว่าน้ำท่วมไม่ถึงไฟไม่ไหม้โจรปล้นไม่ได้เพราะมันเป็นของใครของเขามันเป็นทรัพย์ภายในบาปก็เป็นทรัพย์ภายในบุญก็เป็นทรัพย์ภายในทั้งบาปทั้งบุญคือของจิตวิญญาณเพราะงั้นเราอยากมีจิตวิญญาณที่มีทรัพย์ภายในคืออริยทรัพย์อริยทรัพย์ทรัพย์ภายในก็จงร่วมกันทำบุญกองทุนหนุนสื่อธรรมะให้วัดป่าจริยธรรมได้เผยแผ่ธรรมะกึกก้องกังวานไปตราบนานเท่านานเพียง200 บาทต่อ1 คน1 ครอบครัวก็ได้ไม่เกิน500กองทุนวัดป่าจริยธรรมอยู่ได้สบายเราทั้งหลายมีบุญติดตัวได้บุญทั้งกลางวันได้บุญทั้งกลางคืนได้บุญทั้งตอนหลับได้บุญทั้งตอนตื่นเพราะงั้นพี่น้องชาวพุทธจ๋าที่อยู่ทางบ้านในโลกออนไลน์เราก็ลงชื่อลงทะเบียนแล้วจงตั้งสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีว่าเราจะทำบุญทุกเดือนโอนเข้าบัญชีวัดทุกเดือนเดือนละ200 บาททำตลอดชีวิตนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นธรรมทานร่วมกับวัดป่าจริยธรรมตามดำริของหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรเพราะงั้นพี่น้องที่มาสู่วัดป่าจริยธรรมในวันนี้คงกำลังเดินทางมาหรือมาถึงแล้วมาอยู่แล้วก็ให้รู้ว่าผ้าไตรก็ดีดอกไม้เครื่องหอมธูปเทียนนั้นเป็นเครื่องบูชาที่ดีแต่ยังไม่ดีที่สุดรักท่านจริงเคารพท่านจริงศรัทธาท่านจริงจงปฏิบัติบูชาท่าน
ด้วยการทำตามท่านท่านให้ธรรมะเป็นธรรมทาน เราก็จะให้ธรรมะเป็นธรรมทานเหมือนท่าน ท่านไปนิพพานเราก็จะไปนิพพาน ท่านไปพรหมโลกเราก็จะไปพรหมโลก ท่านไปสวรรค์เราก็จะไปสวรรค์ เพราะทำเหตุดีผลย่อมดีครับผม ยอมนบมอเตอร์ธรรมโอ้สาธุสาธุเลขาไอ้น้องรักบัตรได้250 กว่าแล้วอื่นๆที่เป็นลายย่อยลายประจำวันประจำเดือนก็นั่นยังไม่พอยอมนับนะเอกขอเอกสักร้อยหนึ่งช่วงนี้อาจารย์สุพิษลักขิตธรรมโมวัดถ้ำผาใหญ่ซึ่งเป็นพระอินเตอร์เนชั่นแนลพระสายต่างประเทศพระธรรมทูตสายต่างประเทศก็เดินทางมาสันเพลตอนนี้แจ้งให้กับสามเณรไปในห้องอย่าไปเดินกินลูกไปวัดไหนไหมนะไปห่มผ้าด้วยวันนี้ต้องห่มผ้าห่มดองไปห่มดองเข้าไปในหลบเข้าไปนู้นในห้องไปญาติโยมเวียนก่อนนะโยมนบโยมตุ้ยอย่าไปแนะนำตรงนี้ไหนเป็นเนื้อนาบุญอย่างอาจารย์ในสราวุธบอกว่าให้โยมได้รับผ้ามาแล้วดอกไม้แล้วเวียนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมเวียนโยมเวียนแล้วก็เสร็จแล้วก็เหลือแต่ผ้าไตรกับดอกไม้จันทร์เนี่ยดอกดาวเรืองเนี่ยดอกไม้อย่ามานี่ดอกไม้วางไว้ที่โต๊ะพระพุทธเจ้าเลยโยมเด้อมาตรงนี้ให้เหลือแต่หน้าหีบโยมถ่ายรูปก่อนโยมมีกล้องอยู่กล้องวงจรปิดถ่ายรูปเพราะตรงนี้อาจารย์ในรถถ่ายรูปแล้วก็ค่อยไม่ต้องเวียนนี้โยมไม่ต้องเวียนเมนไม่ต้องเวียนเพราะเวียนตรงนั้นแล้วขึ้นเลยไม่มีคนนำยะจะมาไปบอกโยม ไม่ต้องเวียนแล้วเวียนขึ้นเลยโยมขึ้นไปวางผ้าเลยขึ้นวางผ้าเลยจ้าเวียนตรงนู้นเวียนหน้าหลวงพ่อพระพุทธจริยธรรมพระพุทธจริยธรรมอ้อม3 รอบมีโยมไกด์ไลน์ไหมโยมพ่อเนนโยมติดบัตรติดเบอร์หน่อยมันโยมเหมือนโยมไม่มีบัตรมีเบอร์มีโบไหมไปดูช่วยกันนะจ๊ะช่วยกันโยมเขาไม่รู้มาจากมาหลายอำเภออันนี้อาจารย์ขึ้นเลยโยมถ้าไม่ถ่ายรูปให้ขึ้นไปเลยวางผ้าเลยจ้ะวางผ้าเลยวางผ้าเลยกล่าวนิมนต์อาจารย์พระครูวันพุทธธรรมลักขิตอาจารย์สุพิษเด้อมาปาลบหน่อยว่ากลางคืนแน่นเด้อกลางคืนเนี่ยครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระครูไมตรีวัดทางสายก็มาหลวงพ่อไมตรีวัดทางสายก็มาอาจารย์ใบบุญก็ยังไม่กลับแต่แม่ชีนงรักอยู่วัดศรีตั้งวงเนี่ยเดี๋ยวจะมาช่วงบ่ายพระครูสรการถึงมีคนติดตามยอดวิวแกคนติดตามประมาณ2 ล้านเป็นพระหนุ่มที่ไฟแรงแต่ไม่ได้ขึ้นเมนหรอกนะอาจจะมาชอบพูดปิดมุกพระหนุ่มไฟแรงดาวรุ่งพุ่งสู่เมนพรุ่งนี้3 โมงเย็น3 โมงเย็นอาตมาเวลาเทศกับอมหาสุริยากับครูบาอาจารย์ก็จะแซวกันพระองค์นี้เป็นวัยรุ่งพุ่งสู่เมนพรุ่งนี้3 โมงเย็นอาจารย์จะเว้าจังสั้นวะเนี่ยเอาเด็กน้อยมาเลยแม่มาเลยโยมผู้เฒ่าโยมโยมป้อมโยมกรรมการชื่ออะไรโยมอะไรนะกรรมการหาโบยนะเอาริบบิ้นทำโบติดหน้าอกอันนี้กรรมการเด้อเลขาเจ้าหน้าอำเภอเรามีเครื่องปิ้นไหมโอ้ยโยมนบโยมนบอาจารย์สุพิษนิมนต์เด้อมาหลั่งไหลกันมานี่ลูกมาจากวันไหนดีแต่เด็กวันนี้ผู้จะไปหน้าถอดรองเท้าไว้ทุกคนเลยคอมเมนต์หลายๆอย่างแบบอาจารย์รองเท้าทำไมเต็มหน้ากล้องเลยเนี่ยอาจารย์บาเป็นพระสื่อยอมพระสื่อเด้อ
ก็เลยต้องมีคอมเมนต์ดีๆแหละคอมเมนต์แนะนำเวียนวันนี้บรรยากาศดี ขอบคุณอนุโมทนาญาติโยมลงทานอาจารย์แม็กอาจารย์พระครูนิพิษยังไม่มาอาจารย์แม็กมาคู่กับผมก่อนเด้ออนุรงฤทธิ์ก็ได้เด้อวันนี้ต้องเป็นดีเจคู่นะจัดรายการร่วมกันคู่กันพอได้เราหายเหนื่อยอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาเวียนอ้อมหลวงพ่อพุทธจริยธรรมเด้อพระก็มีหัวใจนะใครเคยเห็นหัวใจพระไม่ยอมหัวใจพระเนี่ยหฤทัยป่ะหัวใจพระเนี่ยพระก็มีหัวใจนะเด็กน้อยมาถามว่าแม่นี่อะไรนะแม่นี่อะไร เด็กน้อยมาถามเพราะแม่นี่อะไรนะหัวใจนะอ้าวพระก็มีหัวใจนะอ้าวพระก็มีหัวใจแต่ร้อนเป็นหนาวเป็นเด้อดูรูปนะเด็กๆมีมีคนแนะนำรูปถ่ายไหมนะอริยบทของอาจารย์นิรุตน่ะโอ้โหเดินดูยังแม่ดูยังมาจากไหนจ๊ะนาดวงพรุ่งนี้มันจะลืมมาเด้อมากันเหมือนบ้านมี2ให้มา3มี1ให้ปิดบ้านมาคุณยอมแม่มาจากไหนจ๊ะข้างหลังเดินอ้อมเนี่ยเดินมาจากไหนจ๊ะเดี๋ยวจะปรับกล้องไปหาตรงนั้นหน่อยเด้อกล้องมีอันวะเนี่ยจะปรับกล้องไปหาก่อนเด้อโอ้มองไม่เห็นวะ ช่วยกันโอ้ใครอยู่นาด้วงพวกนี้ใครอยู่นาวันนี้เด้อวันนี้คอนเสิร์ตพระยมเพชรสีเหลืองหางเครื่องสีขาวกองยาวไม่ต้องมีแค่เสียงสาธุอย่างเดียวก็พอจะพบกับผอ.ผู้อุกอังผอ.สถานีวิทยุเนี่ยมากันหลายขึ้นวัดพิษโสภารามวัดศรีดำวงวัดถ้ำผาใหญ่วัดไหนไม่รู้วัดหนองกายวัดฝายหินวัดอื่นๆที่ปีสถานีผอ.ถึงโยมผอ.ผู้อุกอังทั้งหลายวัดทางสายนี่ผอ.เนี่ยจะพูดเรื่องเล่าพูดผอ.จะมาประมาณ10กว่าสถานีวิทยุ20ไปพรุ่งนี้มีเวลาเทศคืนนี้มีเวลาเทศแค่7 ชั่วโมงแต่พระเทศมี30ทำยังไงล่ะก็ตีระฆังไล่ออกทีละองค์กลุ่มบาลีใหญ่ก็10 รูปให้เวลา1 ชั่วโมงกลุ่มผอ.ผอ.สถานีครูบาอาจารย์ก็เอาไป1 ชั่วโมงกลุ่มเผยแผ่เอาไปพระครูอาลีรองเจ้าหน้าอำเภอ101ไม่ใช่หนองพอก101ก็มาอาจารย์สรการดาวรุ่งพุ่งแรงในสายเผยแผ่ก็มาเดี๋ยวไม่ธรรมดานะพระเนี่ยมีบารมีแต่น้อยเลยสามเณรก็มีบารมีช่วยกันเด้อแผนกรับผ้าไตรแผนกจัดแผนกไม่มีโยมนบมอเตอร์ธรรมเนี่ยต้องมีให้โยมเราเนี่ยแนะนำป้ายให้อ่านป้ายแล้วก็เดินอ่านป้ายแล้วก็มาบูชาผ้าไตรไม่มีปัจจัยก็หยิบผ้าไปเลยคำว่าบูชาเนี่ยด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแล้วก็ทรัพย์มีทรัพย์ก็ใช้ทรัพย์แล้วแต่ไม่มีราคาค่างวดแล้วแต่โยมศรัทธาพระครูจริยสารธรรมศรัทธามากก็ทำบุญมากศรัทธาน้อยก็ทำบุญน้อยยามโยมตุ๊กนี่พุทธานี่โยมเขาศรัทธาถวายช่วยงานนี้500,000 บาทนี่เราต้องสาธุอนุโมทนาแล้วคือช่วยกันอาจารย์ต้นอาจารย์มอเตอร์ธรรมนี่ศรัทธาในงานนี้ทั้งไปทั้งกลับช่วยแล้วเงินสดๆว่าน่าจะ50,000 บาทเนาะอาจารย์สรายุทธนี่โอนไปแล้วอีก50,000 บาท
อะไรพ่อมาจากบ้านไหนนอบ้านเราใหญ่มากกันหลายป่ะผมมาผู้เดียวซอยแนะนำเพื่อนอ้อมเวียนเนี่ยซอยกันแรงกายแรงใจแรงศรัทธามาเด็กๆมาเร็วถ่ายรูปก่อนเร็วโอ้ชิโชคทีมงานต้องแล้วมีไหมโอบีมาถ่ายรูปตรงหน้าเรากำลังอยู่เนี่ยถ่ายแบบฟิลฟี่หน่อยเด็กๆยืนกับลูกยืนมาเนี่ยมาจากบ้านไหนสัมภาษณ์หน่อยนะตากล้องอุ้ยเด็กมันเนี่ยอาจารย์เห็นนุชเนี่ยอาจารย์พระครูจริยาเห็นชอบจังเลยนะเด็กวันนี้คือพระเยซูวันหน้าหากเด็กติดยาบ้าอาจเห็นภาพบางส่วนมาจากบ้านไหนครับบ้านเราโมไฟครับ ฮะ บ้านเราโมไฟครับ อำเภอบ้านเราบ้านหัวเด็กน้อยโอ้เอา1 2 3มากันรถกี่คันเนี่ยคันเดียวอัดมาเนี่ยปาดเนี่ยอาจารย์นพเหมือนไปเขาไปดูหนังดูละครดูคอนเสิร์ตเนี่ยดูเด็กอาจารย์นพ โยมนพเนี่ยปาดเด็กเอาไปขึ้นไปลูกเพิ่นไปยายมาจากไหนจ๊ะบ้านสูบแต่ไม่เพียใช่ไหมบ้านสูบเครื่องเสียงใหญ่ๆในกับบ้านสูบนี่น่ะลูกหลานไอ้แว่นน่ะไอ้เมฆอ่ะเนี่ยบ้านนั่นเนี่ยเครื่องเสียงดังๆเนี่ยบ้านสูบมาช่วยฟรีถวายเสียงมาจากบ้านสูบมาจากบ้านสูบมาจากบ้านสูบบ้านเพียเอาญาติโยมเด้อเอาวางผ้าพระก็อันนี้จาวาจะสร้างฆาลาเด้อมีเสียงหน่อยเดี๋ยวจะเอาไมค์ไปให้อันหนึ่งตู้บลูทูธตู้บลูทูธเสียงลงครัวเป็นไงเนาะเสียงใครอยากจะทำอะไรก็โทรมาหาอาตมาก็ได้เด้อ0898404968ใครไม่มีรถมาแถววังสะพุงก็ติดต่อรถตู้เองเด้อติดเองจ่ายเงินเองเด้ออย่ามาถามหาพระครูดมแล้วไม่มีตังค์แล้วล่ะหมดค่าน้ำมันไปมาหาสู่อาตมาอยู่นี่21กลับเก็บกระดูกแล้วก็กลับอันนี้มาจากบ้านไหนซะอยู่นี่บ้านนี้ป่ะญาติโยมแม่เอากระเป๋าไปวางไว้ไปแนะนำเพื่อนเวียนยังไงเวียนซ้ายเวียนขวาเวียนนั่นน่ะดอกไม้ไปช่วยกันใครห้องน้ำเต็มใครเห็นห้องน้ำสกปรกไปดูรูปถ่ายก่อนไปไม่เนี่ยไปเกณฑ์ไกด์หน่อยแล้วดูรูปถ่ายไปถ่ายรูปตามอริยบทของอาจารย์พระครูจริยะเขาทำรูปมาหลายเติบเลยนะรูป500ใครอยากเป็นเจ้าภาพกับบูชาเอาไปไว้บ้านเลยเด้อเอาไปไว้บ้านได้ละติดต่อยงเด้อเอาถ่ายรูปหรือยังชุดนี้ขายหรือยังถ่ายรูปก่อนนะโยมใครมีกล้องถ่ายรูปเลยอาจารย์แม็กอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์บอกพระครูสุพิษมาเลยแล้วฉันเพลเสร็จหรือยังเนาะอาจารย์ต้นถึงไหนแล้วใครโทรตอนนี้ใครมาถึงไหนโทรศัพท์มาบอกเด้ออาจารย์อาลามมงคลถึงไหนแล้วเปิดฟังหรือเปล่าเปิดฟังใครลูกหลานนาด้วงเด้อลูกหลานวัดป่าชะธรรมเนี่ยช่วยแนะนำเขาไปดูรูปถ่ายเดินไปสุดเลยเด้อแม่ออกลงมาเสร็จแล้วไปนี่เด้อไปขวามือเลยย่างไปโลดลงไปหาแล้วก็ค่อยกลับมาหารองเท้ามีแสลมปูแสลมเดินไปดูรูปอริยบทนั้นเพิ่นไปบิณฑบาตที่นั่นไปเทศที่นี่เหมือนกับไปดูนะหาดูยากแล้วก็รูปถ่ายที่อยู่ซ้ายมือคำเป็นธรรมะสั้นๆโยมก็เอาโทรศัพท์ถ่ายไปเด้อถ่ายธรรมะไปอ่านแต่ละอันหมอตธรรมโยมนบก็ทำมาถวายพอมีตัวหนังสือด้วยอ่านแต่มันสภาพมันจะล้มนะ ลูกศิษย์วัดป่าหาไม้มาหลักมาตั้งหน่อยเลยหลวงพี่ก็ดี
ช่วยการโยมเด็กคนเนี้ยไอ้อ้วนๆเนี่ยช่วยเอาใส่เข่งดีจังเลยเอายกไปยกไปตรงในห้องน้ำเต็มโยมหมอวาถ้ามามีอะไรก็มาเด้อลงรายชื่อโรงทานไม่กี่โรงแต่อาตมาเห็นอยู่โรงทานอยู่ที่ตรงนี้ก็มีโรงทานครัวหลักวัดป่ายทำผาหม้อโรงทานสถาบันบาลีใหญ่พระอาจารย์มหาสมปองมุติโตวิหารธรรมกับพระครูบุรพาบัณฑิตจากหนองพอก101ร่วมกันบริจาคมา10,000 บาททำโรงทานแล้วโรงทานวัดศรีอภัยวันขึ้นเลยยอมขึ้นเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยวางผ้าไม่ใช่ไม่ได้เวียนที่นี่เวียนที่พระองค์ใหญ่เวียนพระใหญ่ขึ้นเลยนะเพราะเวียนพระใหญ่แล้วขึ้นเลยจ้ะขึ้นเลยหลวงพี่สามเณรเรียกโยมด้วยคุณโยมมาทางนี้จ้าเนี่ยเอิญโยมมาเพราะมีพระคุณเจ้า4 รูปพิจารณาชะปัญจกุลโยมช่วยกันด้วยโยมเพื่อนมาจากบ้านพ่อใหญ่มาจากบ้านไหนถอดหมวกก่อนมาจากตำบลท่าสะอาดครับโอ้ท่าสะอาดโอ้ไกลมากใกล้เองบางคนอยู่ท่าสะอาดอยู่ท่าสวรรค์ไม่เคยมาวัดป่าที่ทำก็มีนะมีจริงๆถามแล้วมากี่ครั้งแล้วครั้งนี้ครั้งแรกวะเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกก็มีนะเดินมาอันนี้โยมเนี่ยเนาะถ่ายFacebookเนี่ยนานด้วงยังไม่กลับช่วยแนะนำเป็นไกด์ดูรูปถ่ายนะบอกใครมาลงที่นี่ปั๊บก็เพื่อภาษาทำมาอย่างดีอยากให้ญาติโยมไปดูอยากถ่ายรูปคู่อาจารย์ก็ถ่ายได้เลยตรงเนี้ยวัดดีอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยภาพนี้มาจากอินเดียนะอินเตอร์เดียยอมไม่ต้องเวียนนี่หรอกยอมไม่ต้องเวียนนี่หรอกขึ้นเลยเวียนทำไมเราเวียนนู่นแล้ว3 รอบอันนี้ก็เดินมาก็ขึ้นนี่เลยขึ้นไปเลยอย่ายอมจะเป็นสต๊อกบางคนเวียนนี่เสร็จก็ห่อผ้าไตขึ้นไปเลยวางเลยโยมวางตรงไหนก็ได้ตรงผ้าน่ะเดี๋ยวพี่เนนหลวงพ่อก็อริจอวัตสังฆราดอกไม้โยมไม่วางไว้ที่หน้าหลวงพ่อองค์ใหญ่เด้อหลวงพ่อองค์ใหญ่นะพระพุทธจริยธรรมเนี่ยพระองค์นี้เนี่ยมูลค่าการก่อสร้างไม่ต่ำกว่า10 ล้านตอนนี้ก็หมดไปแล้ว3 ล้านเหลืออีกประมาณ7-8 ล้านบาทเหลืออีก4 ล้านเหลืออีก4 ล้านเดี๋ยวผมจะเอาทูบทูบไปเดี๋ยวมีพระมาเปลี่ยนกันอาจารย์แม็กอาจารย์หมีไปไหนมาช่วยกันได้นะช่วยกันโยมพ่อนี่มาท่าสะอาดพรุ่งนี้อย่าลืมมานะพ่อพรุ่งนี้นี่มีบ้าน1 คนให้ปิดบ้านมาเลยปิดบ้านมาประวัติศาสตร์ของวัดอำเภอนาด้วงพรุ่งนี้คนจะเยอะที่สุดในบรรดามีพระมาสร้างอำเภอมาสร้างวัดมาวันพรุ่งนี้นี่คนจะมาเผาสไลด์ล่างมาวางดอกงานพระราชทานศพของอาจารย์นิรุตนี่ประมาณไม่ต่ำกว่า4-5,000 คนหรือ10,000 คนก็ว่าได้เยอะที่สุดในการสร้างอำเภอมาแล้วก็จะมีอย่างนี้ต้องรอไปอีกประมาณ30 ปีเพื่อจะมีพระรูปหนึ่งโดดเด่นขึ้นมาตั้งแต่ไทม์ไลน์สร้างมาเนี่ยเจ้าอำเภอมีมาแล้ว3 อำเภอเนี่ยเจ้าอำเภอเนี่ยก็คนแค่หลัก100วันละวัด100แล้วเผาก็หลักพันกว่าเมื่อปีที่แล้วก็เผาครูบาอาจารย์พระเถระวัดถ้ำขามก็อยู่ประมาณ2,000 กว่าแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นงานเพราะอาจารย์พระครูจริยสารธรรมอาจารย์นิรุตเนี่ยไปช่วยครูบาไปหาครูบาอาจารย์ถือว่าเป็นพระรุ่นน้องอ่อนน้อมก็ไปหาอย่างนอถวายโอบันตินบ่โอ้จะเข้าโรงทานมาจากบ้านไหนนอมาจากเอราวัณเขาหน่อยถวายพัดด้วยพัดลมด้วยเอามาห้องเขาหน่อยนึกว่าถวายพัดลมเอาถวายพัดลมนี่ดีจังเนาะรถป่าเอราวัณอาจารย์เข้มมาป่ะโอ้ประกาศแล้วเขียนกระดาษมาด้วยจะได้อ่าน
โรงทานวัดป่าเอราวัณโดยแกนนำอดีตอาจารย์อะไรนะอาจารย์สวัสดิ์ณตอนนี้คืออาจารย์เข้มเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็มีสถานี104.75 เมกะเฮิรตซ์เป็นผอ.สถานีเหมือนกันมีราดหน้าอย่างอีกมีผัดไทยน้ำชากาแฟน้ำผึ้งมะนาวโอ้สายวัดป่าสาขาหนองปลาพงสาขาที่ไหนจำไม่ได้ละพรุ่งนี้แล้วก็มีข้าวต้มทั้งอยู่วันนี้ถึงพรุ่งนี้ตาลงทานหลักอาจารย์นพเอ้ยลงทานหลักอาจารย์หมีวัดป่าเอราวัณราดหน้าผัดไทยน้ำชากาแฟแล้วก็ข้าวต้มอยู่วันนี้ถึงพรุ่งนี้ถึงวันเผาเลยสาธุทราบข่าวว่าหลวงพ่อหัดวัดดงนกกกก็จะมาอันนี้มาจากไหนจ๊ะโอ้มาจากวังสะพุงรู้จักวัดศรีนวงศ์ไหมหยอกเล่นน้องสาวทำบุญอะไรสถานีโอ้นี่นี่นี่รายชื่ออะไรนะคุณอะไรนะคุณอะไรนะบริจาค500 บาทเป็นทุกเดือนป่ะยงรับมาเอาแล้วเอาโรงทานกาแฟสุขภาพมาด้วยครับเอาโรงทานกาแฟสุขภาพมาด้วยโอ้อ๋อเดือนละ200 บาทรวม500 บาททำกาแฟมา300แล้วก็กองทุนหนุนสื่อธรรมะอีก200 บาทสาธุจากวังสะพุงชื่อแม่อะไรนะน้องสาวปัจเจมาพรบ้านบางแท่นอยู่บางแท่นโยมล่ะนาดอกคำเอาอยู่ไหนกำแพงเพชรไม่เอากล้วยไข่ไปเลยล่ะเมื่อกี้เอาถั่วกวนมาถั่วกวนว่าพระทำไมไม่ค่อยหลับค่อยนอนเพราะถั่วกวนเอามาช่วยกันโยมอยู่นี่บ้านญาติอยู่นี่ป่ะโอ้ดูแลอันนี้มาจากไหนเนี่ยพ่อโอ้เนยปั่นแล้วจะเอากาแฟไหมเนี่ยเอามาไหมยังไม่รู้ครับยังไม่รู้เนาะถ้ามาก็เอาเบอร์วัดวัดอะไรนะชื่ออะไรนะพุทธธรรมถ้ำผาป่องหรือว่าดงนกกกเก่าหลวงพ่อหัดเอาเนยปั่นมา2 ถังเอาสาธุถวายพระถวายเนรโยมก็กินได้สาธุไม่แน่อาจจะเอากาแฟโรงใหญ่มาฉันแล้วก็โอ้หลายเจ้าเนาะว่าวัดป่าเอราวัณวัดถ้ำผาใหญ่ก็กำลังมาเนี่ยโรงทานวัดถ้ำผาใหญ่ในสายน้องประพงเด้อครูบาอาจารย์ต้องจำไว้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยสายน้องประพงสายสัมพันธ์เด้อไม่ใช่ว่าอาจารย์ขออนุญาตครับไอ้พระคุณเจ้าจอดตอนค้างคืนเนี่ยรบกวนให้ท่านจอดลึกๆหน่อยจะได้อัดได้เยอะๆโอ้พระคุณเจ้าที่เอารถมาจอดฝั่งพระเด้อมีดูรถอาจารย์รัศมีดีๆเด้อวัดศรีอภัยวันเด้อเพื่อนนอนนี่แหละครูบาสายทอเราเพื่อนเอากาแฟเอาโรงทานกาแฟอเมซอนมาทุกยี่ห้อที่เขาขายในปอทมีมัดเนี่ยแล้วก็มีอยู่วันนี้29 30เสร็จงานถึงกลับเอาสาธุนี่เดี๋ยวก็วัดเดี๋ยวก็อาจารย์ดร.แอลวัดเลยหลงก็จะมาอีกพวกนี้ก็หาเต็นท์มาหลังหนึ่งตอนนี้ไปหาเต็นท์มาอีกหลังหนึ่งข้างหลังนี่ของสวนแก้วเมืองเลยวัดธรรมกายจะดูแลพระเนรทั้งหมดเลยน้ำชากาแฟน้ำเย็นต่างๆหาเต็นท์มาอีกหลังหนึ่งเพราะว่า
เอามาหาไปสอยเต็นท์มาอีกสักหลังหนึ่งมาตรงนี้เอาไปจากทางศาลานู้นก็ได้ แล้วก็ถ้าใครมีรถกระเช้าเอามาตรงนี้หน่อยมันเชือกมันขาดแป๊บเดียวรถกระเช้าเอามาตอนไหนก็ได้ใกล้ๆมีแอดแท็กไหมเทศบาลนาด้วงก็ได้แป๊บเดียวไม่นานหรอกรถกระเช้ารู้สึกว่าถ่ายรูปแล้วไม่สวยจะให้เหรอจะให้คนนี้ขึ้นไปก็จะตกอีกถ้าเอาคนขึ้นเดี๋ยวมันจะตกไม่ได้ครับกระเช้าอย่างเดียวไปเห็นโยมก็บอกว่าอาจารย์ไม่สวยเลยเห็นไหมก็จะทักมา1ฝากเต็นท์นะพ่อนะแล้วก็รถพระคุณเจ้าที่จะมาพักโซนพระคุณเจ้าเด้อจอดลึกๆจอดริมหน้าผาเลยรถจะได้อัดเยอะๆหรือพระคุณเจ้าที่มาพักนี่อยากให้รถเย็นไหมครับรถเย็นจอดตรงนี้เลยจอดป่ายางเย็นติดเย็นตลอดเลยเอามาจอดนี่เลยแล้วเดินลงมาห้องน้ำห้องสุขาอันนี้มาจากไสเนาะนี่ศรีบุญเรืองจังหวัดอะไรโอ้ไม่ได้ทำไมได้ลูกฝรั่งมา2 คนเป็นสงการจะบวชโตขึ้นจะบวชเนนไหมเนี่ยบวชไหมบวชโอ้โหอาจารย์บวชไหมครับโตขึ้นจะบวชไหมเกิดครับ โอ้โหนี่มั่นใจแล้วหน่อเนื้ออันนี้หน่อเนื้อเนี่ยจะรอบในหมอเนื้อพุทธังกุลคนนี้โตขึ้นจะบวชไหมไม่ครับ ไม่ครับตอก2 อารมณ์เลยกูเจอ2 อารมณ์คนนึงบวชเอ้าไม่แปลกอาจารย์เมพุทธการก็มีคนนึงเป็นโจรคนนึงเป็นตำรวจก็มีและลูก2 คนนะมาจากศรีบุญเรืองอำเภอตำบลอะไรรู้จักในรุ่นอาจารย์รู้ตอนไหนโอ้เทศงานหลวงพ่ออยู่ท่าผ้าใหญ่หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อสุพิษมาแล้วเนี่ยกำลังนั่งฉันเพลอยู่รู้จักกันเนอะมีสตอรี่เนาะอยากทำบุญหนุนสื่อก็ทำกันเด้อเดือนละ200เดือนละ100อันนี้มาจากไหนแม่ไม่ยายเสาอันนี้มาจากอะไรนะบางแท่นนอนนี่ไหมนู่นน่ะไปนอนตรงเลยเนี่ยไม่ชี้อยู่น่ะไม่ชี้เสียนมาเอาหมู่คณะเด้อเอาไม่เสาเนี่ยไม่ชี้นรักอย่างนี้เด้ออันนี้แม่สมหญิงมาจากลพบุรีแม่สมหญิงถ้าว่างไปเป็นไกด์ให้โยมเวียนพระหน่อยแล้วช่วยกันอย่านั่งเฉยๆไม่ได้ประโยชน์ปานน3บางโดนฟักเลยต่อไปครับมอบประเคนไมให้อาจารย์ลงนิดบ้างทักทายเอาถ่ายดีๆหน่อยลูกตั้งท่าก่อนสาธุพระเอกอาจารย์สมภพว่าพาแล้วพระเอกอันนี้มาจากไหนแม่มาจากไหนจันนาดอกคำค่ะมือเอินเด้อมือเอินปิดบ้านมาเด้อมากันให้เยอะมากันให้มากมี1ปิดบ้านมีมา2ให้มา1ถ้าบ้านมี3ให้มา2จูงมือลูกประสานมืออันนี้โหใส่เสื้อก็งามแล้วถ่ายนะเสื้ออะไรเนี่ยบาสหลวงพ่ออะไรเนี่ยโตขึ้นจะบวชไหมเนี่ยบวชกับเนี่ยโอ้เนี่ยยืนจะบวชกับรับปากตอนนี้แหละรับปากกับอันนี้บ้านอะไรล่ะบ้านอะไรอำเภอศรีบุญเรืองมีโรงทานมาป่ะเนี่ยหรือมาเฮ็ดบุญนี่เฉยกินโรงทานแล้วยังโอ้สาธุเดินดูรูปไปยังน่ะเดินดูยังไปดูถ่ายรูปนี่น่ะรูปงามๆเนี่ยไปดูเลยสุดเลยเด้อนั่นอ่านรายชื่อชอบอันไหนถ่ายรูปแล้วก็ไปอ่านสาธุยอมได้ช่วยกันเด้อยอมเด้อคนไหนเป็นอะไรนะมักคุเทศพาไปดูรูปถ่ายด้วยมักคุเทศญาติโยมมากราบนิมนต์อาจารย์นรงค์นิดได้มานี่มาอ่านได้นี่รายชื่อรายนามอ่านหมดมีก็ช่วยได้เด้อผ
ผมก็จะไปดูสัญญาณ ดูเสียงดูโรงทาน โอเคไหมพูดกับพูดไปเด้อทำกับทำไปงานต้องไหลลื่นเหมือนสายน้ำครับผมส่วนเต้นเดี๋ยวผมไปหาเพราะว่าเต้นโต๊ะเอาประมาณนี้นั่นหลวงพ่อต่อไปเลยครับหนึ่งตัวใหญ่ๆโต๊ะยาวๆ2 ชุดเลยเอาเตียงมาวางเพราะว่าจะมีโรงทานชุดใหญ่ของวัดแก้วเมืองเลยครับอาจารย์ชัชวาลมาเองพร้อมคณะเนนประมาณ20 มาเสิร์ฟน้ำถวายพระดูแลพระดูแลเนนดูแลญาติโยมแม่ชีนิมนต์ทำผาใหญ่เดี๋ยวอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์เป็นโฆษกเนาะหนีหายเนี่ยหนีหายมาตีหลุยเลยจะได้นั่งสบาย2 คนครับนั่ง2 คนก็ได้ไม่ต้องเรียกมันบอกคนไม่รู้จักพัดก็หายแล้วเป็นพระองค์เดียวที่พัดอะไรนะตาตั้งหายตาตั้งหายแล้วผมจะทำยังไงล่ะตาตั้ง2 องค์ให้กันว่าเรายาวกันถามอันนี้อาจารย์เรื่องถามเนี่ยอาจารย์นรงค์นี่แกซอกแซกเดินไปยังไงได้อะไรเดินแล้วได้อะไรเพิ่นได้แบบได้มันเมื่อกี้เล่าให้ฟังเนี่ยมันได้นั่นได้นี่นะได้เวลา300,000 400,000แต่เป็นรูปีนะนู่นเนี่ยเอาไปโกงไปตรงนั้นเลยช่วยกันนะมักกุเทศแจกแบ่งเขาแจกแบ่งนั่นเด้อเดี๋ยวเอามันทุกอย่างไปเลยเรานี่มักกะทายกโกอี้หมดแรงเลยพูดทีเดียวให้เป็นมักกะทายกหมดแล้วที่เมย์มาจัดที่ให้หน่อยมีทั้งรดน้ำทั้งอารัตนาศีลอารัตนาธรรมรดน้ำต้นไม้ทั้งขับรถเอาเลยนะยาวเลยนะยาวเลยอันนี้มาจากไหนเนี่ยแม่นิมิตไหนล่ะโอ้สี2 ลักค่ายทหารสี2 ลักอาจารย์ปล่อยไม้ยังเขามาแล้วนะเนี่ยนักจัดรายการมาแล้วนะพักโยมก่อนกุศลมาไกลบอกว่าอาจารย์วันนี้มาจากไหนพรุ่งนี้มาถ้ามี1ให้ปิดบ้านมาได้นานดอกคำได้ทำเอาอันนี้โยมไม่มาครับขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกๆรูปนะครับทั้งที่อยู่ทางวัดวารามต่างๆแล้วก็ตามสำนักต่างๆด้วยความเคารพนะครับกราบนมัสการท่านอาจารย์พระครูสุพิษนะครับผมวันนี้ญาติโยมศิษยานุศิษย์ของวัดป่าจริยธรรมพระครูจริยธรรมนั้นน่าจะมีความปราบปลื้มปิติยินดีอย่างมากที่ท่านพระอาจารย์สุพิษได้มีโอกาสมาที่สถานที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพของพระครูจริยสารธรรมขออนุญาตผมจะเป็นคู่สนทนาอาจารย์แล้วกันนะครับว่าเราจะมาพูดคุยถึงจริยวัตรของพระครูจริยธรรมและก็ที่อาจารย์พระครูรู้จักพระอาจารย์มาเนี่ยตั้งแต่ต้นมานะครับอยากจะให้อาจารย์พระครูได้แสดงความรู้สึกแล้วก็บอกกับญาติโยมครูบาอาจารย์ของเราที่กำลังชมอยู่ตอนนี้พระอาจารย์ครับว่าท่านพระอาจารย์ตั้งแต่รู้จักพระครูจริยสารธรรมมาเนี่ยมองหรือจะสะท้อนจริยวัตรของท่านพระครูให้ญาติโยมให้ครูบาอาจารย์เราได้รู้จักท่านในฐานะอย่างไรนิมนต์พระอาจารย์เลยครับผมเบื้องต้นครับครับก็ขอถวายความเคารพนะครับท่านพระอาจารย์ประหลัดณรงค์ฤทธิ์แล้วก็พระเถรานุเถระ แล้วขอเจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมที่อยู่ในบริเวณวัดป่าจริยธรรมแล้วก็ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านถ้าจะพูดถึงความรู้สึกนะครับอาจารย์ก่อนอื่นความรู้สึกในมุมความรู้สึกของพวกเราแต่ละรูปส่วนตัวกับท่านเลยอาจารย์อาจารย์สุพิษเนี่ยก็คงไม่แตกต่างกับหมู่คณะหรือว่าญาติโยมทั่วไปคือเสียดายเสียใจแล้วก็ที่เห็นญาติโยมเสียโอกาสครับเสียโอกาส
คือโอกาสมีมาแล้วถึงตรงจุดนี้ โอกาสของญาติโยมไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดเลยหรือว่าอยู่ในหนองบัวลำพูหรือว่าในทั่วประเทศไทยเราทั่วโลกที่เป็นชาวพุทธครับอาจารย์ ครับ ก็เสียโอกาสที่จะได้ร่วมบารมีหรือว่าได้ปฏิบัติในการสร้างบารมีกับท่านต่อไป คือท่านพระครูจริยสารธรรมที่ได้ร่วมกันมาได้ร่วมงานกันมาในการสื่อในการทำสื่อมาเนี่ย ครับ ก็ท่านเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมากครับอาจารย์ ยังไงฮะอาจารย์ฮะ คือไม่ว่าจะสิ่งที่ท่านทำมาเนี่ยตั้งแต่ต้นณปัจจุบันนี้คือจะมีเจริญขึ้น แล้วก็ไม่มีคำว่าถอยไม่มีคำว่าถอยคือยกตัวอย่างรายการเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อเนี่ย ครับผม เราทำงานร่วมกันเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราก็เอาเป็นตัวอย่างซึ่งกันและกัน ครับ คือคนจะฟังน้อยคนจะฟังมากจะเสียงสะท้อนเสียงตอบรับค่าไฟจะขึ้นจะลงอย่างไรก็ตาม ครับ รายการเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อเนี่ยเหมือนสะพานให้คนข้ามลำห้วยครับอาจารย์ คือไม่ไปกับน้ำไม่ลงกับน้ำก็คือยืนหยัดให้คน เสมอต้นเสมอปลาย สะพานธรรมของท่านเนี่ย ไม่เคยหยุด คือจะหยุดยั้งอยู่นี่นับ10-20 ปีท่านจะทำมาอย่างนี้ ครับ อันนี้คือปฏิปทาหนึ่งที่เห็นท่าน อันนี้คืองานของท่านเลย งานของท่าน ที่ท่าน เลย รัก ครับ ด้วยนะ ครับ ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งในฐานะที่พระอาจารย์สุพิษผมขออนุญาตเรียกชื่อแล้วกันนะครับ ครับ คุ้นเคยกัน พระอาจารย์นี่เองเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์สายวัดหนองป่าพงเรื่องจริยวัดข้อปฏิบัติเนี่ยอาจารย์นั้นเข้าใจเป็นอย่างดี ทีนี้ผมอยากจะถามอาจารย์ในฐานะที่พระอาจารย์มีความข้อวัดปฏิบัติที่งดงามมากๆเลยท่านพระครูจริยสารธรรมหรือท่านนิรุตอาจารย์มองจริยวัดข้อปฏิบัติท่านเนี่ยเป็นยังไงครับในสายตาของญาติโยมก็ดีของครูบาอาจารย์หลายๆรูปอาจจะเคลือบแคลงสงสัยพระครูนิรุตนี่เป็นพระยังไงเป็นนักปฏิบัติ หรือเป็นนักศึกษาหรือเป็นนักเผยแผ่อะไรยังไงครับในมองในแง่ของจริยวัดข้อวัดปฏิบัติเนี่ยอาจารย์ที่เห็นมาเนี่ยครับในตรงจุดนี้ถือว่าท่านไม่ทิ้งสักทางครับอาจารย์ คือท่านมีความพร้อมในการที่จะช่วยเหลือหรือว่าจริยวัดของท่านคืออย่างว่าในงานเผยแผ่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหมือนกันครับในงานปกครองก็อายุท่านขนาดนี้พัฒนาตอนคือทำงานมาจนหมู่คณะสงฆ์หรือว่าครูบาอาจารย์ญาติโยมยอมรับที่จะมอบตำแหน่งผู้ปกครองอันสูงสุดในอำเภอนี้ให้กับท่านการันตีนี่คือเครื่องการันตีเลยครับนี่ก็คือในสายปกครองก็ถือว่าท่านไม่บกพร่องแล้วก็เป็นที่พึ่งได้แล้วก็ในสายปฏิบัติครับก็ไม่ว่าจะจัดให้ญาติโยมมาร่วมปฏิบัติให้ญาติโยมมาร่วมปฏิบัติ หรือว่าท่านนำพาปฏิบัติ ก็ถือว่าเป็นอีกที่จุดหนึ่งครับเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเป็นแบบอย่างที่โยมเป็นผู้ที่จะนำพาได้อาศัยแล้วก็มาร่วมปฏิบัติได้ครับผมแล้วก็ในการเผยแผ่อันนี้เข้าใจกันแล้วทีนี้ในเรื่องของการศึกษาปลูกฝังศาสนทายาทครับทั้งญาติโยมที่เราไปสารต่อเราไปปลูกศรัทธาญาติโยมไปส่งเสริมศรัทธาญาติโยมให้ทำบุญให้เป็นบุญอย่างที่เราทำงานร่วมกันมาเนี่ยคือมันหายากนะครับอาจารย์ที่แบบว่าบุญอุทิศบุญบวชบุญอะไรก็ตามที่โยมทำอยู่ในที่โยมเป็นเจ้าภาพไม่ใช่อยู่ที่วัดคือโยมเป็นเจ้าภาพโยมมีอำนาจในการบริหารในหมู่บ้านแต่ทีนี้เรานำธรรมะนำวัดปฏิบัติเข้าไปให้ญาติโยมได้ปฏิบัติได้ทำตามอันนี้ก็คือร่วมกันมาเนี่ยในเขตนี้ในเขตสถานีวิทยุเราไปถึงเนี่ยเห็นเป็นรูปมาทำมาอันนี้ไม่ใช่ว่าเรามองยกตัวพวกเราเองนะครับอาจารย์มองจากครูบาอาจารย์ที่มองเข้ามาอย่างมีครูบาอาจารย์เจ้าคุณทางอำนาจเจริญครับท่านก็มองทางถ่ายทอดสดมองทางสถานีวิทยุทางนี้ท่านก็เห็นว่าการทำงานของพวกเราในสื่อวิทยุเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเพราะญาติโยมที่ทำบุญตามหมู่บ้านที่พระครูท่านถ่ายทอดออกไปกับทิศโชคเนี้ยทำให้จังหวัดอื่นได้เห็นว่าแบบอย่างในการทำบุญบ้านแบบอย่างการทำบุญอุทิศเนี่ยมันออกมาได้สวยงามไม่มีมหรสพบุญปลอดเหล้าคนฟังธรรมคือคำหนึ่งที่เพื่อนๆต่างจังหวัดพูดออกมาว่าผมจัดงานปฏิบัติธรรมผมจัดงานปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด
ที่ทุ่มทุนลงไปประกาศมาเป็นปี บางทียังสู้พวกพระอาจารย์พาญาติโยมทำบุญอุทิศฟังธรรมที่บ้านไม่ได้ โอ้นี่ท่านพูดขนาดนี้เลยเหร นี่ อ ครั โอ้ บนี่คือสิ่งที่พวกเราทำมาหรือว่าที่ท่านทำมาเสมอต้นเสมอปลายมา เรียกว่าทางโลกวัฒนธรรมประเพณีของญาติโยมก็ไม่ให้ช้ ใช่ ำทาง ครับ ธรรมก็ไม่เสีย ไม่เสียค ผ รับ สมประสานกลมกลืนลงตัวกันได้อย่างดีว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นก็คือบ้านปลายสุดท้ายชีวิตของท่านก็คือในการสร้างสายทายาทที่เป็นสามเณรคือพูดง่ายก็คือเอาตั้งแต่ลูกเนียน ครับ ยันมหาลัยคือสอนตั้งแต่ข้าราชการคือเป็นที่พึ่งให้ของข้าราชการผู้ใหญ่ หรือว่าหน่วยงานต่างๆ ที่จะมาฟังธรรมมาศึกษามาปฏิบัติธรรม คือธรรมะสำหรับผู้ใหญ่ ครับ ท่านให้แบบไม่ขาดตกบกพร่อง แล้วทีนี้ผู้น้อยที่เป็นอนุบาลเนี่ย ครับ ที่ท่านจะเอาไปปลูกไปฝังไปส่งเสริมให้มีความรู้ เพื่อเป็นหน่อเนื้อพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ท่านก็ไม่เป็นสองรองใครทำงานตรงจุดนี้ก็คือไม่บกพร่อง จนวาระสุดท้าย จนวาระสุดท้าย ครับ นี่คือสิ่งที่มีในตัวของท่านพระครู ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งคุณโยมมานั่งตั้งนานแล้วโยมแม่มาจากไหนฮะพิษณุโลกมากับคณะของใคร คนเดียวเลย มาทำไม มาร่วม มากราบพระอาจารย์นิรุตรู้จักพระอาจารย์นิรุตนานหรือยังอ๋อวัดป่าสะพานสองพระอาจารย์ก็รู้จักพระอาจารย์สุพิตดีเนาะวันนี้นำอะไรมาถวายครูบาอาจารย์อ๋ออนุโมทนาบุญนำปัจจัยมาถวายเป็นค่ากระแสไฟฟ้า ให้พระอาจารย์พระครูสุพิตฟังธรรมท่าน300 บาทโยมแม่อนุโมทนาบุญโอ้อาจารย์รู้จักเนาะ ครับรู้จัก อืม เป็นญาติสายทางธรรมโอ้สาธุ เชิญพรสาธุ อ่ะกร อยู่บ้านต้นบ้านต้น เออ โมทนานะโยมแม่เนาะ นี่ สาธุนะ คือพระอาจารย์ ครับ เราทำงานการเผยแผ่เนี่ยคือคนดีหรือว่าคนที่ศรัทธาน้อยศรัทธามากเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่รวมกัน คือสมมติว่าบ้านนี้มี10บ้านนั้นมี20จังหวัดนั้นมี100จังหวัดนั้นมี ครับ 1,000ที่กระจายกันอยู่ทั่วไปเนี่ยนี่คือสาเหตุหนึ่งที่เราทิ้งการเผยแผ่ทางอากาศไม่ได้ครับอาจารย์ ครับ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยคุณนบคุณตุ้ยถึงพยายามประกาศบอกให้รักษาสถานีวิทยุใช่ไหมนั่นแหละคือสิ่งที่ขนาดโยมเนี่ยเขายังเห็นความสำคัญเลยอาจารย์เห็นไหมเพราะว่ามีประโยชน์มากผมเคยซาวเสียงโยมตอนที่จัดงานอยู่ด้านในเมื่อ2-3 วันเนี่ยอาจารย์ถามโยมที่มากันเนี่ยมาเพราะโยมฟังจากทางไหน ใครฟังจากทางวิทยุทรานซิสเตอร์เวลาไปทำไร่ทำนาบ้าง ยกมือกันเกิน 60%เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าเขายังฟังสถานีวิทยุกันอยู่นะอาจารย์แปลว่าสิ่งยังมีความสำคัญมากเลยกับสังคมของเรานะอาจารย์ครับ ตัวนี้ในฐานะที่เราทำงานสื่อมาร่วมกันครับอาจารย์ ผมก็การันตีแล้วก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่การันตีแล้วว่ายืนยันว่าสถานีวิทยุของเรานั้นยังมีค่ายังมีถือว่าเป็นสะพานบุญสะพานธรรมให้กับสังคมคนเฒ่าคนแก่หรือว่ายายๆทั้งหลายที่ติดตามรับฟังมานี้ตลอด ครับ สังเกตตรงไหนครับอาจารย์ ครับ สังเกตเวลาฟ้าลงไฟดับ หรือว่าสถานีมีปัญหา เป็นยังไง โอ้โหสาย เสียง จะไหม้ โทรศัพท์จะไหม้เลยใช่ไหม ครับ โอ้ คืออย่างของผมเนี่ยตอนนี้เราโยมเริ่มชินนั่นแหละเพราะ ครับ ผมไม่เคยเข้าสถานีไม่เหมือนกับพระครูจ อริยะ ริยสารธรรม เข้าทุกวัน ท่านจะเฝ้าสถานีทุกวัน ผมก็ออกทุกวัน แต่ผมจะออกทั่วไทยเพราะผมเดินใช่ไหม ใช่ใช่ ผมก็ส่งกลับมาที่นี้การ ครับ สื่อสารอ่ะมันจะไม่มาตรฐานกับเหมือนท่าน ทั้ง ครับ ระบบเสียงแล้วก็เวลาบางที5:00จะ10 นาทีแล้ว คือผมธรรมะเยี่ยมรับตะวันเนี่ย5:00 ถึง 6 โมง ครับ เสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อ6 โมงถึง 7 โมง อืม ทีนี้ของผมเนี่ยบางทีเพราะเราลิงก์สัญญาณกัน ครับ จาก5:00 ถึง 6 โมงทั้งคลื่นวัดป่าจริยธรรมแล้วก็คลื่นวัดถ้ำผาใหญ่ ครับ ก็จะถ่ายทอดธรรมะยิมรับตะวันร่วมกัน รายการของพระอาจารย์ ถูกครับ ครับ ทีนี้พอ6 โมงถึง 7 โมงคลื่นของวัดถ้ำผาใหญ่กับคลื่นของวัดป่าจริยธรรมก็จะถ่ายทอดเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อร่วมกัน พร้อมกัน ทีนี้เมื่อผมไม่มา ฮะ 5:10แล้วก็แล้ว5:20แล้วก็ต้องแต่งเสียง เสียงมีแต่เสียงดนตรี โยมก็ว่าไปไหนทีนี้
ผมไม่มีเบอร์ให้เขาติดตามนะครับ ครับ ไม่มีเบอร์ให้ติดตาม เขาก็โทรมา ครับคนที่รับก็คือคนเนี้ย ก็ครูจริยธรรม พอเขาจะอาจารย์ชีวิตไปไหนที่ไม่มาทำไมรายการท่านไม่มาเนี่ย ครับ ท่านจะบ่นกับผมบ่อยมากว่า เราพระอาจารย์ขอโอกาสนะ เราผ่านมาจะ20 ปีแล้วเราไม่ใช่สมัครเล่นนะ ใช่ เราไม่ได้สมัครเล่นนะครับ ทำไมรายการ ของพระอาจารย์ทำไมจึงเงี ยบ ยบเสียงถึงไม่มาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครั นะ บ โยมก็โทรมาหาผมเนี่ยม คือท่าน นี่ ทำ คือ งานแบบจริงจังครับอาจารย์ ครับ ท่านทำงานแบบจริงจังคือตรงต่อเวลาตรงต่อเวลามาตรฐานเสียงอะไรคือท่านต้องเนียบ แต่ทีนี้ ฮะ ของผมน่ะมันคือมันไปบางทีน่ะคือผมเดินทาง ครับ คลื่นไม่มีบ้างคลื่นไม่มีบ้าง ใช่ ถ้าผมตื่นสถานีไม่ตื่น ฮะ ก็ออกมาที่นี่ไม่ได้ ไม่ได้ อีก ครับ ทีนี้คนที่จะรับช่วงต่อเนี่ยก็รอแล้วรออีกสุดท้ายก็ต้องเอาของเดิมมาเปิดอีกของเมื่อวานมาเกิดของวันก่อนมาเปิดอีก ครับ โยมก็ต่อว่าทางนี้อีกทำไมไปฟังของถ้ำผาใหญ่มันใหม่ เขาไปฟังตอนตี 5:30 ครับ ผมมาแล้ว อ่า แต่ทางนี้น่ะ พอตี 50 นาทีผมไม่มาทิศโชคก็ต้องเอาของเก่ามาเปิดเพื่อไม่ให้มันเวลาว่าง ใช่ ครับ ฮะ พอไปถึงประมาณสักตี 5:30 หรือว่าใกล้จะ6 โมงเนี่ยธรรมะเยี่ยมรับตอนผมเนี่ยมันจะออกพร้อมกัน แต่มันคนละวัน อืม นั่นแหละ ครับ ท่าน ครับ จึงบ่นกับผมบ่อยมากว่า อาจารย์สุพิษเรามันจะ20 ปีนะไม่สมัครเล่นโน้นนะ เนี่ยก็คือต้องเข้าใจนิดหนึ่งญาติโยมว่าท่านพระอาจารย์สุพิษเนี่ยท่านมีกิจอยู่ประการหนึ่งที่ท่านได้ทำอยู่ณเวลานี้ก็คือการเดินพระอาจารย์ครับ ผมเลยก็อยากจะถามข้อนี้แหละว่าพระอาจารย์คิดยังไงครับ เมื่อก่อนผมไม่เคยเห็นพระอาจารย์สุพิษเดินแบบนี้ ตอนนี้มาจับเรื่องงานการเดินธรรมจาริกเนี่ยพระอาจารย์มีแนวคิดยังไงถามจริงเลยครับ คือในมุมมองคือมันจะว่าเป็นปัจจตังก็ไม่ถูกเนาะเพราะว่าเราก็เห็นเป็นรูปธรรมอยู่คือผลที่มันเกิดขึ้น ครับ คือบารมีครับอาจารย์ อืม เน้นเลยก็คือบารมีของเรานั้น ถ้าเราอยู่กับที่อยู่กับวัดเนี่ยบารมีผมที่จะปกครองพระหรือว่าเผยแผ่คือเมื่อเราออกเดินเนี่ยหนึ่งผมเอาลูกวัดได้ดีกว่าที่อยู่ที่วัด ครับ แล้วก็โปรดศรัทธาญาติโยมได้ดีกว่าการที่เราพูดอยู่ที่เดิม ครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าจะทุกคนต้องให้ทำเหมือนผมนะครับ ก็เหมือนกับผมจึงเปรียบเทียบเหมือนพ่อค้าขายเสื้อผ้าครับอาจารย์ ครับ บางคนเปิดร้านขายตั้งแต่ยุคปู่ย่าพ่อจนมาถึงตัวเองถึงหลาน ก็ยังอยู่ที่ร้านที่เรือมันแหละ ครับ ไม่ได้ย้ายไปไหน แต่บางคนตลาดไปตามตลาดนัดจนรถหมดไป2 คันแล้วก็ยังไปอยู่อย่างนั้นแหละ อืม เพราะมันถนัดต่างคนต่างถนัด ครับ ผมก็เหมือนกับธรรมะตลาดนัด ฮะ คือในการเดินจาริกไปเนี่ยหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราได้ปฏิบัติบูชา เรามีความรู้สึกว่าเราได้ค่าเวลาว่าง ครับ อยู่ที่วัดน่ะคือเราไม่เก่งเหมือนครูบาอาจารย์เขาอยู่ที่วัดน่ะคือเวลาว่างนี่วันเอาเราไปกินเกือบจะหมดทั้งวัน อืม แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็รู้สึกว่าบารมีเราเนี่ยจะคุ้มครองให้เขาอยู่ในวัดปฏิบัติมาทำวัดหนึ่งผมคือต่อว่าหรือว่าบังคับลูกศิษย์ไม่เก่งถ้าอยู่วัดนะครับอาจารย์คนนั้นจะขาดทำวัดคนนั้นจะทำบ้างไม่ทำบ้างบางทีเราดูเราก็สงสารเขาอยู่แต่มันทำยังไง แต่พอผมมาจัดเดินนะครับอาจารย์ ครับ ทำให้เห็นลูกศิษย์เนี่ยไม่เล่นโทรศัพท์ หรือไม่ก็ว่าเป็นการเดินที่เป็นความเพียรต่อเนื่องเพราะผมกำหนดไว้500 กิโลเนี่ย500 กิโล1 เดือนเนี่ย1 เดือนเนี่ยเขาปฏิบัติแบบเต็มทุกวันเลย อืม แล้วก็โยมที่มีศรัทธาอยู่แล้วที่สถานีเราไปไม่ถึง ครับ โยมคนดีโยมคนบุญเทวดาทั้งหลายเนี่ยเราเดินไปเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะผุดขึ้นมา มีโอกาสที่เขาจะมองเห็นมีโอกาสได้ฟังธรรมมีโอกาสที่จะได้เข้าถึง ซึ่งที่ผมเดินไปไม่ว่าจะทั่วไทยหรือว่าต่างประเทศ ก็เห็นผลอย่างนี้มากครับอาจารย์ทำให้ในหมู่บ้านต่างๆ อย่างเช่นว่าบ้านนี้วัดนี้ที่เราจะไปพักเนี่ยพอเราเข้าไปถึงเนี่ยชาวบ้านออกมารวมกันทำบุญตักบาตรมาฟังเทศน์ฟังธรรมเขาบอกว่าปีนี้ทั้งปีเพิ่งได้เอาบุญวัดนี่แหละนี่คือสิ่งที่ผมเห็นทุกวัน ครับครับครับ แล้วทีนี้พอคือเราไปคือทุดงค์อาจารย์มันจะมีแบบเผยแผ่แล้วก็แบบวิเวกกรรมฐานถ้าวิเวกกรรมฐานก็ไปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราไปแบบวิเมียเข้าป่าเข้า เข้า ประพ็ญ ถ้ำ ตน เข้า ไป อะไรพวกนี้นะ นี่วิเวกกรรมฐาน ครับผม แต่ไปแบบที่ผมไปเนี่ยหรือครูบาอาจารย์จันรันไปเนี่ยคือเราไปแบบเผยแผ่ อันนี้คือไปแบบเผยแผ่แท้ ใช่ครับ ๆเลย ฟื้นฟูพุทธศาสนาครับ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในโอวาทปาติโมกข์ ครับ อะไรนะจารถะพิกเวจาริกังพหูชนะ สุขายะพหูชนะหิตายะโลกานุกรรมปยะอนุเคราะห์โลก นั่นเองใช่ไหมครับ ใช่ครับ อ๋อ พ
ราะว่าเราไปอย่างนี้ทำให้ศรัทธาญาติโยม เมื่อเราตั้งใจไปเผยแผ่เราจะไม่หลบหมู่บ้านไม่หลบผู้คนยกเว้นชุมชนแออัดมากเกินไปเราก็จะไม่ไปขัดขวางจราจรแต่ถ้าเราดูแล้วว่ามันพอไปได้อย่างเงี้ยจะพักบ้านไหนเราส่งข่าวไปก่อนอาจารย์ ครับ ผมจะทำหนังสือส่งบ้านนี้ เริ่มต้นก็คือเราไปบิณฑบาตชาวบ้านพอทราบว่าพระธุดงค์มาบิณฑบาตเขาตื่นตัวเขาวิ่งกันแต่เขาไม่ทันเขาก็เลยบ่นให้กับผู้ใหญ่บ้านว่า ทำไมไม่บอก ทำไมไม่บอกทำไมไม่ประกาศหอกระจายข่าวน่ะฐานไหมน่ะมันจะหมดสักกี่ตังค์ ครับ เนี่ย ครับ เขาตอบว่าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าความจริงเขาจะบอกเรานี่แหละว่าทำไมไม่ส่งข่าวมาบอกก่อน ให้ หน่อยว่า ผมก่ จะ อน มา ใช่ไหม แต่เขา ฮะ ไม่กล้าบอกเรา อ๋อ เขาไปลงที่ผู้ใหญ่บ้าน โอ้โหครับ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าโอ้ยยายคอยกระหูพร้อมกันกับเจ้านี่ละ ครับผม ผมเลยเอาจุดนั้นมาแก้ไขในการเดินทางของเราทีเนี้ย ทีนี้ก็เลยสะดวกเลย ผมก็เลยส่งหนังสือทุกหมู่บ้านที่เราจะเข้าไป ครับ ส่งข่าวไปก่อน ครับครับ ทำให้ผู้ใหญ่บ้านเจ้าอาวาสคือส่วนมากเนี่ยถ้าเราไปพักป่าช้าบ้างไปบ้างบิณฑบาตสวนกันไม่ถามวัดบ้านสักคำไม่ถามหมู่คณะสักคำเนี่ยมันเหมือนกับเราไปอวดอ้างครับอาจารย์ อ๋อ แต่เมื่อเราไปเนี่ยเราให้เกียรติเพื่อนสมณะด้วยกันให้เกียรติเจ้าอาวาสถ้าจะเข้าไปหมู่บ้านนี้เราไปพักกับเขาเลย รายงานก่อนเบื้อง ใช่ ต้น ครับ แจ้งข่าวให้ทราบ ขออนุญาตอะไรอย่าง ถ้า เงี้ เป็น ยนะ อาวุโสผู้ปกครองแล้วก็ ใช่ รายงานตัวเลย โอ้โห หนึ่งเขามั่นใจว่าเรามาอย่างบริสุทธิ์มีโครงการ ผมไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคณะธรรมจาริกแต่ละคณะจึงได้รับการต้อนรับอย่างมากมาย ก็เพราะทำกันแบบนี้นี่เอง ใช่ครับอาจารย์ โอ้ อ่า นี่การเผยแผ่อย่างดีเลยนะเนี่ย ใช่ครับ อย่างถึงตัวเลยว่างั้นเถอะ ถึงตัว ครับ ทีนี้พอเจ้าอาวาสพอผู้ใหญ่บ้านได้รับหนังสือทราบข่าว เขามีความรู้สึกว่าเราให้เกียรติเขา ครับ ไม่ข้ามหน้าข้ามตาเขาก็ทางวัดก็ประกาศทางบ้านก็ประกาศ ทีนี้พอลูกหลานทราบข่าวแล้วทีนี้ผู้นำประกาศเนี่ยความพร้อมเพรียงก็เกิดขึ้นอาจารย์ เหมือนเอาบุญบ้านเลย บางทีหมู่บ้านที่เราเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์ บุญกฐินที่ตั้งใจกันมาทั้งพรรษายังไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลย โอ้โห เนี่ย ครับ คนออกมาลูกเล็กออกมาทำบุญตักบาตรกันแล้วก็ ครับ แล้วอีกหนึ่งครับอาจารย์ที่สำคัญก็คือ เราอย่าราบสักการะเกิดขึ้นเนี่ยเราอย่าเอาไปเราอย่าเอาหมด เราจะ ครั เห็ บ นแก่ ครั ได้ บอือฮึ แต่มันเกิดขึ้นเราให้ค่าไฟค่าทำบุญ วัด ที่นั่น นั้นๆเล ครั ย บเนี่ย อืม เขาจะได้เข้าใจว่าเราไม่ได้เดิน มาเพื่อให้ มาเพื่อให้ โอ้โห นี่ครับ แล้วอย่างนี้จะไม่ต้อนรับได้ยังไง มีแต่จะบอกกวักมือเรียกมาอีกเด้อมาอีกเด้อจะไม่ ถูกต้องครับอาจารย์ปีหน้ามาอีกเด้อปีหน้ามา ครั พั บ ก ผม อีกนะ โอ้นี่ก็เป็นการเผยแผ่ ครับ ที่เข้าถึงอีกจุดหนึ่งกัน ครับ ทีนี้กลับมาที่ท่านพระครูจริยสารธรรมอาจารย์ มีอยู่กิจกรรมหนึ่งที่ผมติดตามท่านอยู่ เมื่อก่อนไม่มีแต่ท่านพระครูนิรุตนี่แหละ น่าจะมาเริ่มศักราชของการจัดกิจกรรมนี้ก็คือ นิมนต์พระหรือว่าพระเนี่ยไปบรรยายที่งานในบ้านของโยม ไปเทศน์ที่บ้านน่ะ ครับ ที่ท่านพาทำไปกับพระอาจารย์มหาสมปองตัวอาจารย์เขาคงจะทราบใช่ไหม ใช่ครับ ตรงนี้อาจารย์มองยังไงครับที่ท่านพาไปกันแบบนี้ ไปถึงบ้านเลย ครับก็เป็นโครงการที่ว่าการเผยแผ่เชิงรุก เชิงรุก เหมือนที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยที่บอก ครับ ว่าต่างจังหวัดเขามองมาที่พวกเราทำงานเผยแผ่เนี่ย ครับ ที่ครูบาอาจารย์ท่านมองว่าผมจัดงานปฏิบัติธรรมยังสู้โยมทำบุญอุทิศที่บ้านไม่ได้ อ๋อ เพราะเขาเห็นภาพเหล่านี้เมื่อเราไปเงี้ยโยมคือมันอยู่กับศรัทธาโยมครับอาจารย์ ครับผม ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราจะหาพระเราจะไม่ไปบังคับศรัทธาญาติโยมว่าคุณต้องเอาสองกันคุณต้องเอาสามรูปนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นจากเรานะครับอาจารย์ อืม คือเริ่มต้นเนี่ยเมื่อพวกเราไปถ้าผมรับอยู่ฝั่งโน้นอาจารย์พระครูรับอยู่ฝั่งนี้ ฮะ เราก็ต่างคนต่างแสดงไป แต่ทีนี้เมื่อเรามีสื่อคนที่จะมาฟังธรรมน่ะมันไม่เพียงแต่เจ้าภาพ อืม ญาติธรรมเราสมมติว่าเราจะไปเราจะไปที่ฝั่งแดงเราจะไปที่เนี่ยหมู่บ้านที่ใกล้ชิดกันเนี่ยเขาฟังรายการเราเนี่ยอาจารย์จะมาเทศบ้านนี้ ครับ อาจารย์นิโรธจะมาอาจารย์สุพิษจะมา อาจารย์มหาสุริยาจะมาเขาก็มารวมกันฟัง อืม คือเมื่อก่อนเนี่ยพอมารวมกันฟังปุ๊บเนี่ยหนึ่งกันเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับญาติธรรมที่มาบ้านเจ้าภาพครับก็เลยญาติโยมก็เจ้าภาพก็จะบอกว่าข้าน้อยขอ3 กันได้บ่แน่ต้นที่มาของว่าเราจัดปฏิบัติธรรมในบุญอุทิศบ้านโยม ค ค รั รั บบ ครับโอ้ คือมันมาจากเจ้าภาพ แปลว่ากิจกรรมทั้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่พากันทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุ ไม่ว่าจะเป็นไปเทศน์ตามบ้านโยมหรือกิจกรรมตามวัดวาอารามต่างๆ หรือแม้แต่เตือนธรรมจาริกเนี่ยมันสอดประสานกันไปหมดเลยนะอาจารย์นะ ถูกต้องครับ เป็นไปในแนวทางเดียวกันหมดเลย ครับ โอ้นี่เป็นประโยชน์อย่างมาก
เป็น แล้ว ประโยชน์อย่างมาก การที่พระครูจริยสารธรรมจากไปตรงเนี้ยอย่างที่ท่านอาจารย์สุ ที พิษ นี้ครับข ฮะ ออนุญาตครับอาจารย์ ครับ ทีนี้ในส่วนหนึ่งที่ทำงานร่วมกันมาเนี่ยท่านจากไปอย่างนี้ เป็นผลกระทบไม่ใช่ว่าเฉพาะญาติโยมทั่วไปหรือว่ากับวัดป่าจะทำนะโครงการของผมเองก็กระทบเหมือนกัน โครงการของพระอาจารย์นะ โครง นะ การที่ผมจะริ้นตุลงก็กระทบเหมือนกัน ยังไง กระทบอย่างไรก็คือ ทุกครั้งก่อนที่ผมจะไปหรือผมอยู่วัดเนี่ยโยมที่ไปนิมนต์จะไปนิมนต์ทำบุญอุทิศบ้านนั้นบ้านนี้ ผมจะโอนมาที่นี่หมด อ๋อ อ่า ครับ ผมจะโอนมาที่นี่หมด ก็คือว่าเอานี่เบอร์โทรพระครูนิรุตเนอะได้ไหมบางทีเขายังไม่คุ้นเคยอย่างเงี้ย ครับ คือฝั่งทางผมเนี่ยฝั่งทางวังสะพุงหรือฝั่งทางผาขาวทางหนองหินทางอย่างเนี้ย นะฮะ เมื่อเขาจะทำบุญตักบาตรเขาฟังวิทยุเขาได้ยินแล้วว่า การทำบุญอุทิศอย่างผู้มีปัญญา อือฮึ อาจารย์สุพิษพูดทุกวันอาจารย์นพพูดทุกวันการทำบุญอุทิศที่มีปัญญา ต้องถือธรรมาธิปไตย อืม เมื่อเขาเข้าใจอย่างนี้ เขาจะกำหนดวันบุญอุทิศขึ้นมาแล้ว ก็โทรมาหาผม ครับ โทรมาหาทายก ผมก็บอกว่า โอ้กำหนดนั้นอาจารย์เดินถึงมาเลเซียแล้ว โอ้ครับ เดินถึงอินโดนีเซียแล้ว ครับ เอาอย่างนี้ โทรหาพระครูวัดป่า จริยะ จะทำได้ไหม อือฮึ โทรหาอาจารย์มหาสุริยาได้ไหม ครับ เขาก็จะบอกว่า แล้วแต่พระอาจารย์จะจัดให้ เนี่ยท่านจะเป็นคนซัพพอร์ตแล้วก็คือเราเป็นคือหมายความว่า ถ้าเป็นหมอลำคือเราเป็นศูนย์หมอลำคือสถานีวิทยุเนี่ยหลังจากนั้นคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีเบอร์โทรศัพท์พระครูศรีมหาสุริอาจารย์มหาสุริยาหลวงพ่อบุญมาเขาจะไม่มีเบอร์โทรศัพท์ ครับ คือต้องผ่านไปที่สถานีหมด อ๋อ เราค่อยบอกว่าเอานะ ถ้างานนี้หลวงพ่อบุญมานะอาจารย์มหาสุริยานะแล้วก็อย่าลืมขอเบอร์โทรศัพท์ท่านไว้ด้วย ครับ เนี่ย อืม ผมถึงไปได้แบบสบายอืม กิจ เรียกว่า นิมนต์อ่า ทำงานสอดประสานกัน ใช่ครับ ถึงแม้พระอาจารย์ไม่อยู่ทางพระครูจริยสารธรรมพระครูศรีตีราพรหลวงพ่อบุญมาท่านสุริยา ที่ ใช่ครับ ทำงานร่วมกันอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะทดแทนกันได้อะไรได้ญาติโยมก็ยอมรับกัน ใช่ครับ โอ้นี่คือความเข้มแข็ง ใช่ อืม ทีนี้เมื่อไม่มีตรงจุดนี้ ผมพระครูศรีธีรพร ครับ พระอาจารย์มหาสุริยา สุริยา เราก็ต้องทำงานหนักขึ้น ครับ ดีไม่ดีผมเนี่ยการไปทุดงค์นะก็คือต้องทิ้งเยอะขึ้นไปอีก ไม่รู้จะส่งไปที่ไหนอย่างเงี้ย ชื่อ 3 คนเลยเหรอ 4 คนน้องโม ตัวเองหายคนเดียวชื่ออะไรนะเพื่อนๆชื่ออะไรมั่งชื่อโม แตงไทย แล้วใครอีก พลอย มาจากบ้าน อยู่ที่บ้านไหน บ้านนาดอกคำเพื่อนชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร น้ำเหนือถามหาเพื่อนน้ำเหนือจากบ้านนาดอกคำนะเพื่อนอยู่ตรงไหนให้มาหาน้ำเหนือด้วยน้ำเหนือรออยู่ที่อุโบสถนะลูก หน้าเมรุ หลงกันอยู่นะ ที่ มาหน่อยนะ าเมรุร่มใหญ่ๆนี่ละ ครับร่มใหญ่ๆนี่แหละนะลูกเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะเดี๋ยวคงจะมาไปนั่งตรงนู้น คนยังไม่เยอะไม่หายไปไหนหรอก ครับ ใจ ผม เย็น เราก็มาเข้าสู่งานของอาจารย์พระครูแล้วก็คณะกันต่อ ถึงแม้ท่านพระครูจริยสารธรรมไม่อยู่แล้วพระอาจารย์พระครูสุพิษท่านพระอาจารย์สุพิษบอกว่าพระอาจารย์เองก็ต้องลดจำนวนของการเดินธรรมจาริกลงมา เพื่อจะมาช่วยกันรับผิดชอบงาน ๆครับ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์เสียดายไหมเนี่ยเรื่องเส้นทางธรรมจาริกที่ตั้งเป้าไว้นี่ ก็เสียดายครับ ฮะ คือแต่เราก็ทิ้งไม่ได้หรอกครับอาจารย์ ครับ แต่เพียงแต่ว่าผมอาจจะมีการเจียดเวลามาให้ทางนี้หน่อย เจียดเวลามาให้ทางนี้หน่อย อ่า ก็คือไม่ใช่ว่าเราไม่ทำไมไปแล้วไม่ตัด คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็เหมือนวันนี้ครับอาจารย์ ครับ คืองานศพเนี่ยครับอาจารย์ ครับ ครูบาอาจารย์ที่ท่านหรือว่าญาติโยมที่เขามาทำบุญกับเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะครับ กว่าเขาจะมาถึงถ้ำผาหม้อก ว่าจะมา ไปถึงถ้ำผาใหญ่เนี่ยครับ ครับ บางคนเนี่ยคือเริ่มต้นที่มาเนี่ยมา3 ครั้งยังเข้าไม่ถึงวัดเลยก็มี โอ้ อันนี้คือผมจะยกยอดมาคือว่า คือทำลายที่โยมเขามาช่วยเรามาอุปถัมภ์เราเนี่ย ฮะ พอถึงวันสำคัญเนี่ยที่เขาจากไปบางทีเขาฝากลูกฝากหลานไว้ว่า ถ้าแม่หมดบุญไปนะข่าวพระอาจารย์ให้ด้วย บอกพระอาจารย์ให้มาส่งแม่ด้วยเนี่ย
นี่แหละก็คือสัญญาใจสัญญาบุญตรงจุดนี้มันทำให้ไม่ใช่ว่าการเป็นการตายเราจะทิ้งกันตลอดมันก็ไม่ได้เหมือนกันครับครับมันก็เลยต้องเกียรติเวลาครับอาจารย์ ครับผมครับอาจารย์สถานีวิทยุอาจารย์ทำอยู่กับท่านพระครูจริยสารธรรมก็ดี เครือข่ายวิทยุทั่วประเทศที่จะมากันในวันนี้ก็ดีเนี่ยอาจารย์อยากจะบอกอะไรกับญาติโยมในการจะช่วยกันสนับสนุน หรือทำอย่างไรให้สถานีวิทยุของครูบาอาจารย์ของเราได้มั่นคงเนี่ยญาติโยมจะช่วยกันยังไงดีหลักๆเลยพื้นๆเนี่ยวิธีการง่ายๆวิธีการคือต้องใช้วิธีความคิดก่อนครับอาจารย์ครับคือญาติโยมต้องคิดถือว่าพระอาจารย์ยังอยู่เหมือนพระพุทธเจ้าที่บอกเหมือนพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราญาติโยมที่ติดตามรับฟังรายการสถานีวิทยุคือเสียงของผู้อำนวยการเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งครับอาจารย์ส่วนหนึ่งแต่นอกเหนือไปจากนั้น24 ชั่วโมงก็ครูบาอาจารย์พระครูศรีครูบาอาจารย์ที่จะเข้ามาฉะนั้นถ้าญาติโยมยังคิดว่าพระอาจารย์ยังอยู่ผู้อำนวยการยังอยู่คือเราจะทำเหมือนที่ท่านยังอยู่คือเคยช่วยน้ำช่วยค่าน้ำค่าไฟเราก็ช่วยกันเหมือนเดิมครับเคยมาวัดอย่างไรถ้ามีกิจการงานบุญอะไรเกิดขึ้นครูบาอาจารย์อย่างพวกเรามานัดกันอย่างเนี้ยครับก็ให้ญาติโยมทำเหมือนกับว่าพระครูจริยสารธรรมยังอยู่อย่างเงี้ยคือยังใส่ใจยังจะมาเพื่อรักษาคือเอาบุญมาต่อบุญเหมือนเดิมครับเพราะว่าเราทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไปแต่เมื่อท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมท่านไปก่อนพวกที่เรายังอยู่เราก็มาทำหน้าที่ของเราต่อไปซัพพอร์ตกันต่อไปช่วยค่าน้ำค่าไฟกันต่อไปมีกิจกรรมเราก็เดินเข้ามาช่วยกันต่อไปแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็คุยกันอยู่ว่าอย่างไรเสียคือเราไม่ใช่ว่าเราไม่ทิ้งวัดนะครับอาจารย์เราไม่ทิ้งโยมไม่ทิ้งสงฆ์เนี่ยก็คุยกันสนทนากันว่าต่อไปเราจะทำอย่างไรสิ่งที่ท่านปลูกฝังสร้างขึ้นมาที่เป็นมรดกของถ้ำผาหม้ออันนี้ก็คือถ้าโยมไม่ทิ้งคณะสงฆ์ก็ไม่ทิ้งโยมครับผมอันนี้เรียกว่าเป็นเหตุปัจจัยอิงอาศัยซึ่งกันและกันอยู่อย่างนี้แล้วก็ทำกันมาตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็คือวิธีการแบบนี้นี่เองเรียกว่าพึ่งพาอาศัยกันต่อกันและกันอย่างนี้นะครับอาจารย์ครับใช่ครับครับเอานะญาติโยมที่เดินทางมาแล้วนะขอให้นะเข้ามาที่บริเวณด้านในโครงการก่อสร้างมหาอุโบสถนะศพของท่านพระครูจริยสารธรรมก็ได้อัญเชิญมาที่บริเวณเมนชั่วคราวบริเวณใกล้ๆกับมหาอุโบสถเพื่อให้ญาติโยมมาทอดผ้าบางสุกุลกันเป็นการทำบุญอุทิศนะถวายให้แก่ท่านนะใครที่เดินทางเข้ามาแล้วก็ขอเชิญได้โรงทานด้านนอกก็มีนะโยมนะสำหรับน้ำปานะพระคุณเจ้าก็เข้ามาที่อาคารโครงการก่อสร้างอุโบสถนะครับเป็นอาคารอเนกประสงค์ซึ่งเป็นสถานที่รับรองพระเถรานุเถระทั้งหลายอยู่ทางด้านในนี้เลยนะครับนะฮะก็ขอเรียนเชิญญาติโยมนะที่ฟังรายการอยู่นะวันนี้เป็นวันที่29 เมษายนเป็นวันที่ครูบาอาจารย์เราจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดและมารวมตัวกันในค่ำคืนนี้จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาบรรยายธรรมให้ความรู้กล่าวถึงคุณความดีของพระครูจริยสารธรรมกันในค่ำคืนนี้ตลอดทั้งคืนแล้วก็มีการถ่ายทอดสดโดยทีมงานของวัดป่าจริยธรรมของเรานี่เองนะครับลักเชื่อว่าสถานีวิทยุต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นของวัดถ้ำผาใหญ่วัดศรีอุดมบงนะโดยมีแม่ข่ายคือวัดป่าจริยธรรมเนี่ยเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดสัญญาณไปยังต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดเลยทีเดียวญาติโยมก็สามารถติดตามรับฟังกันได้นะครับนะนี่นะฮะอิทธิพลของสื่อนะอาจารย์สุพิษนะครับเวลาในระดับเขาเรียกว่าระดับโลกนะกิจการใดก็ตามนะครับเขาบอกว่าพลังของสื่อเนี่ยเป็นพลังที่มีอำนาจมากอาจารย์มองยังไงเรื่องนี้จริงหรือไม่ยังไงโอ้โหครับอาจารย์คืออาจารย์เห็นหมู่คณะสงฆ์เราที่ไปเดินที่อเมริกาไหมครับที่เจริญที่คนให้ความสนใจก็เพราะสื่อ Walk for Peace ใช่ครับสื่อที่เจริญขึ้นมาหรือว่าที่ชาวโลกมองเห็นบทบาทของการจาริกธุดงค์ของคณะสงฆ์ผมไปเดินที่อินเดียก็เพราะสื่อนอกจากสื่อของเราสื่อในท้องถิ่นเขาจะตามเสนอไปทุกวันก็เพราะสื่อทีนี้พุทธศาสนาพุทธบริษัทในเมืองไทยเราที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาคือความดีมีมากความร้ายก็มีเยอะครับแต่ทีนี้ในประเทศไทยของเราเนี่ย
มันจะติดลบไปเรื่อยมันจะเหมือนขาลง เหมือนกับว่าศรัทธาของศรัทธาญาติโยมจะไม่มั่นคงไปเพราะอะไรครับอาจารย์เพราะสื่อครับเนี่ย อันนี้เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว เป็นอาวุธที่ทั้งส่งเสริมแล้วก็ทำลายได้ดีมากครับสื่อ มีคุณอนันต์ ใช่ มีโทษมหันต์ ครับ ถ้าใช้สื่อไปในทางที่มีคุณก็จะเป็นคุณอนันต์มากมายอย่างพวกเราที่นำมาใช้กัน ถูกต้องครับ เผยแผ่พระธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฝึกข้อวัดปฏิบัติให้ญาติโยมได้มาฝึกฝนอบรมตนนี่เป็นคุณอย่างมหันต์เลย ครับ แต่บางสื่อก็นำเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง มันก็จะเป็นโทษอนันต์เช่นเดียวกัน ใช่ครับ เพราะนั้นเรื่องสื่อเนี่ยสำคัญญาติโยมก็ลองพิจารณาแล้วกันว่าจะสนับสนุนสื่อชนิดใดนะอาจารย์ จะติดตาม สื่อที่เป็นคุณหรือสื่อที่เป็นโทษ อันนี้ประชาชนเป็นผู้เลือกทั้งหมด ถ้าสนับสนุนสื่อใดนะเมื่อใดที่สื่อใดฝ่ายใดถูกสนับสนุนมากๆบ้านเมืองก็จะเป็นเช่นนั้น ครับ ถูกไหมครับอาจารย์ ถูกต้องครับ สื่อที่มีคุณสนับสนุนสิ่งที่ดีโยมสนับสนุนมากๆบ้านเมืองก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็เป็นธรรมแต่ถ้าญาติโยมไปติดตามไปดูไปช่วยส่งเสริมสื่อที่เป็นโทษบ้านเมืองก็จะกลับมาเป็นตรงกันข้าม เพราะนั้นอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าวิธีการที่จะช่วยกันทำรงรักษาสื่อที่ดีๆเอาไว้ก็คือโยมทำอย่างไรมาก็ทำอย่างนั้นกันต่อไปเหมือนอย่างที่ท่านพระครูจริยธรรมยังอยู่เหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์ของเรายังมีชีวิตอยู่เลยโยมเพราะว่าพระธรรมไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กับเราตลอดผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราอย่างที่พระอาจารย์พูดเมื่อสักครู่ครับอาจารย์พระอาจารย์จะเสริมอะไรเพิ่มเติมนิมนต์พระอาจารย์ครับก็เกี่ยวกับสื่อนะครับอาจารย์ ใช่ คือในตอนนี้มันเหมือนกับสสครับอาจารย์ เหมือนกับนักการเมือง ครับ ใครหาเสียงเก่ง ฮะ หาเสียงเก่ง แล้วก็มีพลังทรัพย์ คนนั้นจะมาจากไหนก็ตาม ครับ คุณจะมีภูมิมาอย่างไรก็ตาม ถ้าคุณหาเสียงเก่ง คุณก็ได้คะแนนไป ครับ แต่คนไหนคุณจะคิดว่าคุณเก่งคุณแน่คุณมีความรู้ความสามารถ แต่คุณไม่หาเสียงเนี่ยไม่เสนอผลงานตนเองไม่เสนอไป คุณก็ไม่มีคะแนนเหมือนตอนนี้ก็เหมือนครับ สื่อในเมืองไทยเราเนี่ยหาเสียงให้กับแต่สิ่งของไม่ดี ครับ ถ้าคือหาเสียงให้กับพระไม่ดี ครับ หาเสียงให้กับสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทยของเรามันจึงทำให้ประชาชนคนเราที่เสพสื่อเนี่ย ฮะ ทำให้จิตใจของเรานั้นขุ่นมัว เศร้าหมองไปตามที่ได้เห็น ครับ ดังนั้นทีนี้สื่อที่เรานำเสนอเนี่ยมันก็เป็นสื่อน้อย ครับ เป็นสื่อน้อยที่คนติดตามไม่มาก เราจึงพยายามที่จะเอาสื่อตรงจุดนี้ครับอาจารย์ ครับ เพื่อไปตามเอาคน อาจารย์จำได้ไหมที่วันแรกที่พวกเราจะทำสถานีวิทยุเนี่ยอาจารย์ถามผมว่าคือถามตอนนั้นมันมีอยู่5สถานี ครับ ถามว่าคนไหนตั้งสถานีมีเป้าหมายทำเพื่ออะไร ครับ อาจารย์ก็ถามวัดถ้ำผาใหญ่ที่เป็นน้องใหม่ตั้งสถานีตั้งเพื่ออะไร ผมก็บอกว่าตั้งเพื่อให้คนเมินหันมามอง ฮะ ตั้งให้คนมองหันมาฟัง ครับ ตั้งให้คนฟังตามมาปฏิบัติ ครับผม ตั้งให้คนปฏิบัติมีกำลังยิ่งขึ้น ฮะ ครับเนี่ยนั้นสื่อของเราเนี่ยก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมครับอาจารย์ ครับ จะตามเอาเนี่ยเหมือนลูกเหมือนหนูน้อยเนี่ยมาแล้ว ครั มา บ ตามสื่อ นี่หน่อเนื้อของลูกหลานที่จะต้องเติบโตขึ้นมาสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนากันต่อไปเนาะ ครับ นะลูกเนาะสาธุมาจากไหนกันเนาะเนี่ยหนองวัวซอ ไม่ไกล นู่นอุดรนั่นนะ เออ บ่ อุดร หนองวัวซออุดรบ่โอ้ยวัดป่าหนองแซงเลย โคกมะขอมโอ้ยสาธุมาจากอุดรยังมาดูสิครับเนี่ย ครับ เห็นไหมฮะนี่คืออิทธิพลของสื่อนะพระอาจารย์เนาะ คือตอนนี้มองเห็นนะครับอาจารย์ ครับ ในฐานะที่เราทำสื่อมาร่วมกันเนี่ย ฮะ คือตอนนี้ในส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองเห็นเลย มองเห็นใจมองเห็นศรัทธามองเห็นโยมที่กำลังตั้งหน้าตั้งตา ทั้งวันนี้และพรุ่งนี้ที่จะมาที่นี่ ครับผม ที่มาเพราะอำนาจสื่อน้อยๆของเราเนี่ยครับที่เราสื่อสารตามเอาคนบุญคนดีทั้งหลายเนี่ยที่จะมาในพรุ่งนี้พระอาจารย์คอยดูในพรุ่งนี้ญาติโยมเราเนี่ยคือในเขตนี้นาดอกคำในนาด้วงเนี่ยถ้าไม่มีสื่อเนี่ยภาพเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นครับอาจารย์ ไม่มีแน่นอ ไม่ น มีครับ นี่ขนาดสื่อน้อยๆนะ ครั แล้ บ วถ้าพวกเราได้สื่อใหญ่ ถูกต้องครับ ๆ มาบริหารมาทำกันเนี่ยจะขนาดไหนละบ้านเมืองเนี่ยอาจารย์ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ ก็หวังว่าจะมีรัฐบาลสักรัฐบาลหนึ่งจะถวายสื่อใหญ่ๆให้พระใช้สักสื่อหนึ่งนะ
และคุณนพเนาะน่าจะได้สื่อใหญ่ๆสักช่องหนึ่งดีไหมพวกเรานี่จะได้กระจายสิ่งดีๆออกไปให้ไกลกว่านี้อีก ไม่ ครับ เอามากครับอาจารย์ ยังไงครับอาจารย์มัก ช่อง น้อยจังเลยนะพระครูสุพิษเราเนี่ย ช่องหนึ่งเราขอแค่15 นาทีพอ โอ้โหนี่ใจกว้างขนาดนั้นเชียวให้แค่15 นาทีเองเหรอ เอาแค่ 15 นั้นครับอาจารย์เอาแค่ ฮะ 15 นาที ขอแค่นั้น เอาไว้แก้ข่าวพอ โอ้โห เพราะว่าตอนนี้เราหนึ่งคือเล่นงานกับพระเนี่ยครับอาจารย์โจมตีพระนี่มันง่ายที่สุดเลยเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ตอบโต้ ใช่ เราไม่ตอบโต้เราถูกสอนมาว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารอย่าง ค เงี้ รั ย บครับครับ จะคุณจะทำอะไรมาเนี่ยถ้าพระแท้ท่านจะนิ่ง ครับ สมมติว่าแม้ว่าเราเป็นฝ่ายถูกขนาดไหนก็ตามถ้าเราไปฟ้องหรือว่าถ้าเราไปตอบโต้เนี่ยเขาว่าพระทำไมท่านไม่มีเมตตา ก็โดนตีกลับ มัน อี ก็ ก โดนตีกลับเหมือนเดิม ขึ้นทั้งร่องเลยครับ ฉะนั้น ผม ถ้าเรามีสื่อที่ 15 นาทีเท่านั้น 15 นาทีพอ ขอ ครับ แก้อย่างเดียว ครับ จบ 15 นาทีนี่ก็คือเราเอาไว้เพื่อสื่อให้กับคนบุญคนพูดคนทำคนมีบารมีทั้งหลายได้เข้ามาตรงจุดนี้บ้าง อยากจะสะกิดเตือนจิตใจญาติโยมที่บริโภคสื่อในปัจจุบันนี้ยังไงดีครับที่กำลังเป็นอย่างที่อาจารย์กล่าวอยู่เนี่ยจะทำไงให้ญาติโยมถึงจะไม่ไหลไปตามกระแสสื่อง่ายๆเกินพระอาจารย์ทำยังไง พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าผู้ใดรู้สาธุสาธุผู้ใดรู้จักรักษาจิตตัวเอง ผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงมาร โอ้โหง่ายๆเลย ครับสื่อพวกนี้คือบ่วงมารทั้งนั้นครับอาจารย์ มาร คือบ่วงมารทั้งนั้นเลย มาร ถ้าคนไหนอยากจะพ้นจากบ่วงมารเนี่ยต้องเมินสื่อพวกนี้ครับอาจารย์ ครับ ต้องอย่าปล่อยให้ตัวเองเกิดอารมณ์อย่าให้ตัวเองจิตใจตลามไป คือมันมีอยู่แล้วตั้งแต่สมัยพุทธกาลน่ะ ใช่ โอ้โห อาจารย์ได้ยินนักวิชาการคนหนึ่งเขาพูดไหม ครับ เขาบอกว่าทุกวงการเนี่ยทุกองค์กรยอมรับว่ามันต้องมีทั้งคนดีคนชั่ว ไม่ดี คนร้าย อืม แต่ในองค์กรหนึ่งในวงการหนึ่งมันไม่น่าจะมีคนไม่ดีก็คือวงการพระสงฆ์ วงการพระสงฆ์เนี่ยมันเป็นวงการของคนดีคนที่มาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปแล้ว มันไม่น่าจะมีคนไม่ดีอยู่ในนั้น พูดอย่างนี้หมายความว่าไง หมายความว่ามันผมว่าเห็นแก่ตัวครับ เพราะว่าพระ พูดแบบเนี้ยผมจะถ้าให้ผมคิดนะครับ พูดแบบเนี้ยคือการพูดแบบทำลาย ถูกต้องครับ ถูกไหมครับ ครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราเอาพระการบวชแล้วไม่ได้คัดเลือกเอาเรียบุคคลมาบวชนะครับอาจารย์ ครับ ก็เอาลูกหลานชาวบ้านมาบวชกว่าที่จะหล่อหลอมให้เป็นคนดีกว่าที่จะอบรมเข้าไปให้นิสัยพระเนี่ยบางทีพระพุทธเจ้าให้โอกาสนิสัยพระนวากาศนี่5 ปีใช่ไหม ครับผม บางที10 ปียังไม่ได้เลยครับอาจารย์ แล้ว 5 ปีแล้วบางคนเนี่ยบางท่านบวชเข้ามาเนี่ยยังเข้าไม่ถึงต้องใช้เวลา ครับ แล้วทีนี้เราจะให้เขาเป็นคนดีตั้งแต่บวชออกจากโบสถ์มาต้องเป็นคนดีมันไม่ใช่ครับอาจารย์ มันก็ต้องให้โอกาสก็เหมือนกับที่เราปลูกต้นไม้ปลูกต้นยางมันก็มีต้องต้นตายบ้าง ครับผม ครับปลูกต้นอะไรก็ตามมันก็ต้องมีตายมีเสียบ้าง ครับ พระก็ชาวบ้านลูกหลานของชาวบ้านที่เรามาบวช นี่เขา พูด เรีย อก ย่าง ว่า นี้ไม่ใช่ว่าเราจะรักษาพระที่ไม่ดีนะ ไม่ใช่เราเข้าข้างตัวเราเอง หรือพวกเราเอง ใช่ครับ ไม่ใช่โยม คือ พูดตามหลักความเป็นจริง พูดตามหลักความเป็นจริง ให้เรายอมรับ ครับ เพราะเวลาดูสื่อที่เขานำเสนอข่าวพระไม่ดีเนี่ย แล้วเขาก็จะใช้คำพูดใช่ไหม ครับ จูงให้ญาติโยมเกิดความรู้สึกเช่นนั้น ว่าโอ้ยหมดแล้วไม่มีแล้วไม่น่าเคารพไม่น่าเลื่อมใสแล้วโยมก็ไปคล้อยตามเขาง่าย ๆ อย่างท่านอาจารย์บอกว่าเราต้องฝึกตัวเองก่อนนะอาจารย์นะ ใช่ครับต้องฝึ ฝึ ก กทำยังไงล่ะเมื่อข่าวมันมีอย่างเงี้ยเยอะมากเลยจะฝึกยังไงเนี่ยในขณะที่มีกระแสแบบนี้จะฝึกไหวเหรออาจารย์ฮะ คือการฝึกมันก็คือทำความรู้สึกก่อนครับอาจารย์ ครับ เหมือนที่ผมตอนเป็นใกล้จะพ้นพระนวากาศเนาะ ครับ คือจะเป็นครูบาอาจารย์6 พรรษา 7 พรรษาพระอาจารย์ของผมน่ะหลวงพ่อทองท่านจะเตือนสติบอกว่าต่อไปเวลาจะสอนคนจะสอนเขาระวังนะ อย่าให้เป็นตาบอดจูงตาบอด ถ้าจะไปต่อว่าคนนั้นไม่ดีต่อว่าคนนี้ไม่ดี จะไปจับผิดคนอื่นต่อว่าคนอื่นระวังนะ เดี๋ยวมันจะเป็นผีปอบไปไล่ผีกระสือ ไปไล่ผีเปรตแกว่าอย่างเงี้ย โอ้ครับ คือเวลาจะเสพสื่อเราจะไปตำหนิครูบาอาจารย์หรือไปต่อว่าคนอื่นเราต้องมองเราก่อน อ๋อ ต้องมอง ตรวจใจเราดูก่อน ใช่ครับ ครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราก็จะมองเห็นแต่คนอื่นไม่ดี เห็นแต่พระไม่ดีจนในที่สุดแล้วพ
ระที่ดีๆเราก็จะมองไม่เห็น เพราะว่าเราเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาจนทับถมความรู้สึกของเราครับอาจารย์ ครับผม จนจิตใจเราอย่าลืมว่าคนบุญจะเห็นบุญครับคนบาปจะเห็นบาปคนบุญจะเห็นบุญคนบาปจะไปเห็นบาปครับ ผมจะใช้ภาษาของผมในรายการบอกว่าโยมระวังนะเสพสื่อทุกวันเนี้ยจะติดเชื้อในกระแสจิต ใช่ไหมครับ ติดเชื้อในกระแสจิตเนี่ยมันไม่มีวันจะรักษาหายนะครับ ติดเชื้อในกระแสเลือดยังให้ยารักษาหายได้ถ้าติดเชื้อในกระแสจิตแล้วคือจิตมันเสียแล้วใช่ไหมพระอาจารย์ ใช่ครับ มันหมดความศรัทธาเลยทีเดียว มัน นะ เสพจนจิตเราเสียตาม เสียเลยนะครับ นี่แหละคือสื่ออิทธิพลของสื่อที่กล่าวกับท่านอาจารย์พระครูแล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังว่าเป็นคุณก็เป็นคุณอนันต์ถ้าเป็นโทษก็เป็นโทษมหันต์มันอยู่ที่เราผู้เสพใช่ไหมพระอาจารย์ครับ ใช่ครับ สื่อเนี่ยเราห้ามก็ไม่ได้หรอก แต่เราต้องดูใจของเราด้วยว่า ใจเราเป็นปอบเหมือนอย่างที่พระอาจารย์ว่าหรือเปล่า ครับ ที่ไปไล่กระสืออะ ครับ ไม่ใช่อย่าให้เป็นปอบนะโยม ต้องให้ใจนั้นเป็นเทวดา ให้เป็นพรหมมีความเมตตา มีความกรุณา ด้วยปัญญาคือมีความเข้าใจว่าพระท่านก็คือลูกชาวบ้านที่มาบวช7 พรรษา10 พรรษายังฝึกไม่ได้เลยบางที ต้อง ใช่ครับ ประคบประหงมกันผลักดันกันไปนะโยมกว่าจะได้แต่ละรูปแต่ละองค์มาเนี่ยแล้วอยู่ๆสื่อมันมาบอกว่าพระรูปนี้ไม่ดีแล้วเราก็เชื่อเลยเนี่ย ใช่ครับ มันไม่น่าเลยนะอาจารย์เนาะ พอมันติดในกระแสจิตแล้วครับอาจารย์พอมันติดในกระแสจิตเห็นไหมทุกวันนี้คำที่เราไม่เคยได้ยินจากปากศรัทธาญาติโยมชาวบ้านที่จะมองพระสงฆ์ที่เป็นคำพูดออกมาเนี่ยเราก็ได้ยิน เช่น ว่าข่าวเสนอมาว่าพระรูปนั้นไม่ดีมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความหรืออะไรก็ตามที่ยังไม่ตัดสินที่เราจะมองไม่เห็น ครับ เขาอยู่ต่างจังหวัดเขาอยู่ห่างไกลมาก แต่เขาเสพทางสายตาและทางหูเขาเนี่ย ครับ เขากล้าการันตีที่จะพูดคำหยาบกล้าที่จะพูดที่จะต่อว่าไปคือ ด้วยคำที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสม ตั้งฉายาพระอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่าง ถูกครับคือเขาตัดสินไปแล้วว่านี่ไม่ใช่พระแล้วอย่างเงี้ย ๆคือไม่ให้ความเคารพอะพูด ไม่ให้ ง่าย ความเคารพแล้ว โ อันนี้ครูบาอาจารย์ท่านถือว่ามันเสี่ยงมากครับ เสียหาย มันเสียหายคือเราเนี่ยทำไมเราต้องเอาตัวเราไปเสี่ยงขนาดนั้น ครับ คือเรามองไม่เห็นความดีอย่างบางครั้งเนี่ยความดีของท่านที่ท่านมีคดีความอันนี้ขึ้นมาเกิดขึ้นมาเนี่ยบางทีมันก็เป็นมันยังไม่ถึงกับว่าเราจะไปตัดสินท่านพูดถึงมาท่านขาดจากความเป็นพระอย่างเงี้ย ครับ แต่พอท่านบริสุทธิ์แล้วทีนี้แล้วท่านบำเพ็ญจนคือท่านยังบริสุทธิ์อยู่ เมื่อท่านยังบริสุทธิ์อยู่ท่านสามารถที่จะบำเพ็ญต่อจนถึงมรรคผล ครับผม ชั้นสูงได้ ครับ ต่อไปถ้าท่านเกิดเป็นพระอริยะขึ้นมา แล้วสิ่งที่เราเคยพูดไปนะครับอาจารย์ สิ่งที่เราเคยปรามาสถึงเราเคยต่อว่าไปนี่แหละคือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ถ้าเรายังไม่ถึงยังไม่เห็นยังไม่เข้าไปถึงน่ะอย่าไปตัดสิน เป็นอันตรายต่อมรรคผลนิพพานนะใครที่ไปคิดไปตำหนิไปว่าพระผู้บริสุทธิ์เอาไว้ตามที่สื่อกล่าวหานะครับ ถูกต้อง ใครไปตามสื่อเนี่ยนั่นผมบอกทุกครั้งเลยว่าโยมมันอันตรายนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่เห็นนะครับอาจารย์คือเราผู้ที่มีเราผู้ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะนี่เรามองเห็นเลยนะครับ คือคนไหนที่ไปตัดสินคนอื่นที่เขาดีมีดีอยู่มากมาย แต่เราไม่มองไม่เห็น เราไปเอาความดีของเขาเนี่ยมาพูดเหมือนเขาไม่มีดีเลยเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเอง ความดีกับลูกขนาดไหนลูกจะมองไม่เห็น ครับ มันจะมาอย่างนี้ครับอาจารย์ เขาเรียกว่าเป็นผลสะท้อ คือน ทำดีกับคนไม่ขึ้น อืม เพราะเราปลูกฝังตัวเราเองมาอย่างนั้น ครับ เนี่ย นี่คืออำนาจของกรรมแท้ๆเลยเนี่ย ใช่ครับ ครับ นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นว่าการที่เสพสื่อเนี่ยทำให้เป็นวิบากกรรมไปด้วย อันหนึ่งนะอาจารย์นะที่ผมมองว่าบางสิ่งบางอย่างมันถูกต้องตามกฎหมายอาจารย์ ครับ แต่มันผิดศีลธรรมหนึ่งขายสุรารัฐบาล ฮะ สุรารัฐบาลเนี่ยไม่ผิดกฎหมาย เสียภาษีอากรเรียบร้อย แต่มันผิดศีลเหมือนเดิมครับอาจารย์ใช่ไหม ผิดศีล แล้วทีนี้ขอโทษนะมันมีอีกหน้าที่หนึ่งครับอาจารย์ อะไรครับ บางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่หมดทุกคนไม่ใช่หมดทุกอันนะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดศีลธรรมแต่มันถูกกฎหมาย ก็คืออาชีพนักข่าวนี่แหละครับอาจารย์ นักข่าว นักข่าวนี่แหละครับ ก็แปลว่าเวจีสิ อ้าวก็ในทางธรรมเนี่ยท่านสอนเอาไว้ทางหลักของพุทธศาสนาสอนไว้ไม่ให้
ส่อเสียดชาวบ้าน ใช่ ไม่ให้พูดนินทาชาวบ้าน ครับ แต่เห็นไหมนักข่าวเนี่ยเขาพูดนินทาพระนินทาคนโน้นคนนี้เวลาเขาเอามาพูดเนี่ยแต่มันไม่ใช่ว่านินทานะครับเขาเสนอข่าว เสนอข่าว แต่ในมุมมองของหลักธรรมนั่นหลักคุณกำลังสร้างวิจีกรรม เขาบอกว่าเขาเสนอข่าวตามหลักวิชาการ ครับ ตามหลักกฎหมายถูกต้อง ถูกต้อง แต่มันผิดศีล มันผิดศีลธรรมครับ ศีลธรรม ผิดหลักธรรมสอนพระพุทธ ก็ เจ้า แปลว่าทุกวันนี้ ผม ทำบาปกันอยู่ตลอดเลยสิอา ใช่ จารย์ ผมถึงบอกว่าผมถึงมองเห็นว่าอาชีพขายสัตราอาวุธเนี่ยมันถูกกฎหมายก็จริงบางอย่าง ฮะ แต่มันผิดศีลธรรม ครับ มันไม่เป็นคุณสมบัติของบาสุบาสิกา คุณขายสุราจะเป็นสุรารัฐบาลผิดอ้าวสาโทผิดกฎหมาย ครับ สุรารัฐบาลถูกกฎหมาย ครับ แต่กินแล้วมันก็มีโทษเหมือนกัน เมาเหมือนกัน เมาเหมือนกันแล้วก็ผิดศีลเหมือนกันครับอาจารย์ ครับผม อันนั้นอาชีพหนึ่งนะอันนี้ไม่ได้ต่อว่านะคือพูดตามหลักธรรมคืออาชีพนักข่าวอย่างพวกเราเนี่ย ครับ ถ้าเราเสนอข่าวเราเสนอธรรมะไปเราพูดไปสิ่งไหนที่มันเป็นการยกตนข่มท่านส่อเสียดชาวบ้านหรือทำอะไรที่ไม่ดีปุ๊บเราก็เป็นบาปหรือผิดศีลธรร เอา ม แล้วถ้าพูดแล้วไปขัดกิเลสเขาล่ะ อะไร เราไปพูดเรื่องศีลเรื่องธรรมแล้วไปขัดกิเลสความรู้สึกของเขาก็อยากจะทำผิดศีลผิดธรรมเนี่ยมันบาปไหมเราอ่ะ อ๋ออันนี้เหมือนหมอฉีดยาครับอาจารย์ ครับ หมอฉีดยาที่เอาเข็มไปทิ่มแทงคนอื่นน่ะ ฮะ ถ้าเจตนาอยู่ดีเนี่ยเอาไปทิ่มไปแทงกันมันผิดนะครับ อ๋อ แต่ทีนี้ถ้าเราไปทิ่ม มี แท เจ ง ต เข้าไป นา เพื่อฉีดยา ฉีด ให้ ยารักษาโรค มันไม่ผิด อ๋อ ก็เหมือนที่เราทิ่มแทงเกียรติของคนเนี่ยเพื่อให้เขาพ้นทุกข์ไม่ผิดครับอาจารย์ แม่ผมสบายใจหน่อยเพราะผมชอบทิ่มแทงกิเลสคนอยู่เรื่อย เลยโยมนบก็โยมตุ้ยรู้ดี เนี่ยอาตมานี่ชอบแทงกิเลสคน ครับ นะเพราะกิเลสมันหนามาก มันถึงกล้าด่ากล้าว่าพระกันอยู่ทุกวันเนี้ย ครับ นี่แหละคือสิ่งที่เป็นบาปมากๆเล เอา ย นะอาจารย์ ครั พ บ อถึงมาพูดตรงจุดนี้ผมเคยพูดเลยนะผมเคยพูดถึงพระอาจารย์เลยนะครับ ถึงตรงจุดนี้ผมเคยเปรียบเทียบอย่างนี้นะ อือฮึ คือผมว่าผมแสดงธรรมเนี่ยรายการธรรมะยิ้มรับรองที่แสดงธรรมนั้นก็ตาม ครับ ถ้าเปรียบเหมือนคุณหมอโรงพยาบาลเนี่ยผมบอกว่าผมเนี่ยเหมือนกับหมอแค่จัดยาให้ฉัน อือฮึ หรืออย่างมากก็ฉีดวัคซีน ครับ ผมไม่กล้าที่จะไปใช้เข็มใหญ่เจาะเลือดผมก็ไม่กล้า ครับ แต่ของท่านอาจารย์ประหลัดนรงฤทธิ์เนี่ยท่านกล้าผ่าตัดเลย ผ่าตัดเลย หมอผ่าตัดเลยเนี่ยผมเคย ขอบ พูด คุณอาจารย์ ครับ ขอบคุณมากเลยครับที่เข้าใจผมเนี่ย ครับ แม่ผมนึกว่าพระอาจารย์สุพิษผมไม่เข้าใจผมซะแล้ว ครับคือ ท่านนิรุตก็เข้าใจผมนะครับ ท่านนิรุตกับผมนั่งคุยกันเนี่ยอาจารย์ ที่อาจารย์ทำรายการเนี่ยมีโยมเขาพูดกันเยอะ เขาไม่เข้าใจท่านหรอก ทำไมผมถึงตั้งรายการผมอีกรายการว่าคลินิกรักษาใจ ครับผม คลินิกรักษาใจเนี่ยคือมันจะรับเฉพาะคนที่ป่วยอาการไม่หนัก ครับผม ถ้าหนักคุณถ้าถึงขั้นว่าคุณจะต้องผ่าตัดส่งโรงพยาบาลผมต้องบอกว่าไปฟังรายการของพระอาจารย์ ครับคือพระอาจารย์นะมันถึงลูกถึงคน คือคนที่อาการหนักๆเนี่ยมันต้องมาเจอธรรมะเหมือนของพระอาจารย์ครับนี่คือ ครับ ธรรมะผ่าตัดครับพระอาจารย์ ครับผม เพราะว่าผมอยู่ตรงนั้นแล้วก็อยู่กับข้อมูลเนี่ยนะครับโอ้ยผมรับไม่ได้จริง ๆ เลย โดยเฉพาะกิเลสของคนบางประเภทนะฮะครูบาอาจารย์ครับ และอยู่ในตำแหน่งอยู่ในอำนาจด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมยอมไม่ได้นะครับ ถ้ามาทำกับพระพุทธศาสนา ครับ กับพระเจ้าพระสงฆ์เราอย่างไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ย ผมก็ยอมไม่ได้ แต่ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะอาจารย์พระครู ครับครับ ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะฮะผมพูดหลักการที่ถูกต้องยกขึ้นมา แล้วผมก็เทียบเคียงกับสิ่งที่คุณทำไม่ถูก คุณพูดไม่ถูกว่า มันเป็นอย่างนี้คุณลองคิดดูซิว่ามันควรไหมถ้าไม่ควรก็ไม่ควรจะพูด ไม่ควรจะกล่าว ไม่ควรจะทำเช่นนี้ บ้านเมืองเรามีหลัก มีเขต มีอาณาเขต มีอาณาจักร เป็นราชอาณาจักรและที่สำคัญคือเป็นเอกราช บ้านเมืองเราเป็นเอกราชนะโยมไม่ใช่เป็นทาสใคร และที่เป็นเอกราชมาได้เพราะอะไรล่ะเพราะองค์บุรพมหากษัตริย์ และข้าราชบริพารทหารของพระองค์ได้ช่วยกันปกปักรักษามาตลอด โดยเฉพาะพระพุทธศาสนาเนี่ยผมย้ำตลอดนะอาจารย์ ครับผม ถ้าแผ่นดินไทยไม่มีศาสนาพุทธหรือไม่มีพระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะมานั่งพูดอย่างนี้ก็ได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้ เรียบร้อยเลยครับไม่มีทางเลย เราจะมาทำกิจกรรมแบบนี้กันได้ไหมเนี่ยไม่มีทางเลยนะเขาบอกว่าผิดกฎหมายก็ต้องผิดกฎหมายถูกไหมครับ ถูกครับ แต่เพราะบ้านเมืองเราบรรพชนเราบรรพบุรุษเรารักษาสิ่งเหล่านี้มาตรฐานเหล่านี้เอาไว้ให้แก่พวกเราก็มีหน้าที่สืบสารรักษาและต่อยอดกันต่อไปท่านพระอาจารย์สุพิษเป็นหมอที่ให้ยารักษาตามอาการไป ครับ ครูบาอาจารย์หลายๆรูปส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลย ใช่ครับ จะมีแต่ผมเนี่ยแหละครับ
ที่ชอบผ่าตัดอยู่เรื่อยเลยฮะ ถูกต้องครับผมให้อาจารย์เลยครับ คุณหมอผ่าตัดครับ ต้องผ่าครับไม่ผ่าแล้วมันไม่หายอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ญาติโยมหลาย ๆ ท่านก็คงจะพอจะเข้าใจแล้วนะที่รายการคดีโลกคดีธรรมที่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเพราะเห็นอาการมันร่อแร่ก็เลยต้องใช้มีดบางชนิดผ่าเข้าไปข้างในเพื่อจะเอาไอ้สิ่งไม่ดีออกมาที่มันฝังอยู่ในเนื้อประเทศไทยของเราตอนนี้นะครับต้องขอกราบขอขมาครูบาอาจารย์ด้วยนะครับผมขอขมาจริงๆนะนี่คืออุปนิสัยของผมเป็นอย่างนี้และไม่ใช่เป็นแค่ชาตินี้หรอกผมเชื่อเพราะผมเป็นมานานแล้วไม่รู้ชาติไหนพบไหนเป็นอย่างนี้แหละครับมันหวงแหนสิ่งเหล่านี้มานานแล้วตั้งแต่เป็นเด็กมาแล้วท่านอาจารย์สุพิษผมเนี่ยเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอครับอะไรที่ไม่ถูกต้องผมไม่เอาเลยนะถ้าจะพูดถึงวัดของผมเนี่ยก็เดี๋ยวจะกลายเป็นเอามาพูดเยอะเกินไปอีกเพราะงานอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมไม่ชอบนะอะไรที่ไม่ถูกผมไม่เอาเลยไม่งั้นผมจะคบกับครูบาอาจารย์เหล่านี้ได้ยังไงเนี่ยอย่างอาจารย์สุพิษครูบาอาจารย์สายวัดหนองประพงสายบาลีใหญ่ต่างๆผมไปได้เข้าได้ทั้งหมดเพราะเราตรงต่อพระธรรมวินัยพระอาจารย์ครับอันนี้สำคัญมากญาติโยมเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะญาติโยมพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมไม่อยู่แต่ร่างกายเฉยๆแต่อุดมการณ์แนวความคิดจริยวัตรของท่านเนี่ยนี่ดูตัวอย่างครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอยู่นี่หมดเลยเพราะทุกคนนั้นก็คือเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะถ้าเป็นภาษาทางการเมืองเขาบอกว่าอะไรตายหนึ่งเกิดแสนโยมพระครูเนี่ยได้สร้างศาสนาทายาทเอาไว้ไม่ใช่น้อยนะใช่ไหมฮะส่งสามเณรไปอบรมไปศึกษาเรียนบาลีจบนำมหาปรริญญากันมาเนี่ยแล้วก็มาช่วยกันทำงานเนี่ยเดี๋ยวจะมีกลับมาอีกเยอะแยะเลยโยมมาช่วยกันสนับสนุนต่อไปนะอาจารย์นะต้องช่วยกันนะครับพระอาจารย์การมองการเผยแผ่การมองพระเนี่ยครับอาจารย์อย่างพระในเวลาที่มรณภาพนี่ครับอาจารย์จะมีสักกี่รูปที่คนจะร้องไห้ตามตั้งแต่หลานตัวเล็กยันคุณยายใช่ครับใช่นี่คือจุดหนึ่งที่เรามองที่บ่งบอกได้เลยที่บ่งบอกของจริยวัตรของความเมตตาของพระครูนิรุตท่านครับขอประกาศนิดนึงประกาศน้องณภัทรนะถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วมาหาคุณแม่ที่บริเวณองค์พระนะรูปหล่อองค์พระพุทธรูปเนี่ยใกล้ๆกับอุโบสถเนี่ยนะลุงนะน้องณภัทรมาหาคุณแม่ที่บริเวณองค์พระด้วยนะครับพระอาจารย์ครับตอนนี้การจาริกของพระอาจารย์เป้าหมายหรือจุดหมายต่อไปที่พระอาจารย์จะตั้งเป้าเดินนี่คือที่ประเทศไหนครับผมไม่ต้องพูดประเทศไทยแล้วนะพระอาจารย์สุพิษนี่ต้องต่างประเทศอย่างเดียวประเทศไหนครับตอนนี้ก็ส่วนมากก็คือเป็นเส้นทางเดิมเพิ่มเติมก็คือรัฐต่างๆครับคือปีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับเพราะว่าพอหมดกฐินปุ๊บผมก็ไปบวชพระบวชเนรที่รัตติปุระอินเดียคือในอินเดียเนี่ยส่วนมากเราจะไปเห็นแค่สังเวชนิสถานรัฐพิหารรัฐอุตระใช่2 รัฐนี้ที่คนพุทธเราไปเยอะเพราะไปตามรอยบาทของพระศาสดาไปเพื่อกราบนมัสการสังเวชนิสถานหรือไม่ก็ไปที่ทางสารจีไปทางโน้นแต่ที่ผมไปนี่ก็ผมไปตามคนพุทธไปตามเอาญาติธรรมที่นับถือพุทธศาสนาบ้างไม่นับถือบ้างแต่มีวาสนาตรงต่อกันก็คือมีอยู่รัฐอัสสัมรัตติปุระรัฐอรุณจันทร์แล้วก็ที่ศรีลังกาอินโดนีเซียมาเลเซียคือมาเลเซียเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยสยามประเทศเรามาถึงรัฐปาหังใช่ครับทีนี้เมื่อเราจะเรียกทุดงไปผมเดินไปเนี่ยมันเหมือนไปเยี่ยมญาติพี่น้องเขาพูดภาษาไทยรัฐอัสสัมก็พูดภาษาไทยภาษาไม่มีเยอะครับภาษาไทยนี่ก็คือที่อินเดียโยมมีจริงๆไม่ใช่ว่าไทยออกภาษาไทยกลางครับจะออกไทยใหญ่ครับผมครับเขาจะมีไทยอาหมไทยคำหยางไทยคำตื้อพวกไทยต่างๆสำเนียงคล้ายๆกันสำเนียงคล้ายๆกันก็คือเหมือนกับที่เราเคยจบปริญญามาแต่ไม่เก่งภาษาอังกฤษงูปลาพอคุยกันได้ทีนี้พอไปเจอกับคุณยายในรัฐต่างๆเนี่ยภาษาไทยภาษากลางเราเนี่ยถ้าอยู่กันนานๆคุยกันไปเนี่ยมันจะเข้าใจมีหลายคำหลายอย่างพ่อแม่ป้าลุงจะเหมือนกันแม้แต่กล้วยเขาก็เรียกว่ากล้วยอย่างข้าวเหนียวบ้านเราเขาเรียกว่าข้าวนึ่งอย่างเงี้ยบ้านเราก็ว่านึ่งข้าวมันก็มีหลายอย่างที่เราคุยกันไปเนี่ยมันจะเกิดความเข้าใจในการสื่อภาษาอาจารย์จำเน้นไปที่จุดเหล่านี้ใช่ครับแล้วทีนี้
เราไม่ได้ไปคุยกันอย่างเดียวครับอาจารย์ที่ ครับ จะต้องสื่อภาษา เราไปปฏิบัติธรรมร่วมกันเหมือนผมกับเพื่อนพระฝรั่งเนี่ย ฮะ คือท่านเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติองค์ปัจจุบันนี้เมื่อก่อนนี้คือท่านเป็นรุ่นน้องปฏิบัติธรรมร่วมกันอยู่ที่วัดป่าอัมพวันบ้างอยู่ที่วัดป่านานาชาติบ้างคือรู้จักกันมาแต่ท่านบวชใหม่ ครับ ๆท่านยังไม่เก่งภาษาไทย ครับ แต่เราจะสนิทกันครับอาจารย์ อืม ไม่เก่งภาษาไทยผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่อาศัยว่าเราปฏิบัติเหมือนกัน ครับ นั่งทำวัดด้วยกัน เดินจงกรมบิณฑบาตอะไรเหมือนกันหมดนับถือหลวงปู่ชาเหมือนกัน ครับ ทำให้จิตใจของเรานั้นมันคุยกันรู้เรื่อง อืม จิตใจมันคุยกันรู้เรื่อง ครับ นี้ในรัฐต่างๆที่ผมไปเดินก็เหมือนกันครับอาจารย์ ครับ เขาร่วมปฏิบัติร่วมเดินร่วมต้อนรับ มันมีเมตตาต่อกัน มันมีสื่อธรรมะต่อกัน ทีนี้เราไม่ต้องคุยกันมาก มองตารู้ใจแล้วคุณศรัทธาฉันไปเพื่อเมตตาคุณ ครับ มันก็เลยเกิดความผูกพันกันทั้งที่ว่าเรายังคุยสื่อภาษากันไม่รู้เรื่อง แต่ภาษาใจภาคปฏิบัติน่ะมันให้เกิดความรู้สึกที่เข้าใจกันครับ โอ้อันนี้คือวิธีการของหลวงปู่ชาแท้ๆเลยนี่ ครับนะ ชัดเลยพระอาจารย์ ดังนั้น ครับ ปีนี้คือปีที่พรรษาที่ผ่านมาผมกลับไปจำพรรษา ฮะ ที่ได้ไปจำพรรษา เพราะว่าคือเดินไปมาก็หลายปีแล้วผูกพันกันมาก็หลายปี ปีก่อนนี้เขาบอกว่าให้พันเตสุพิษน่ะมาจำพรรษาสักพรรษาด้วยไหม ครับ ผมก็บอกว่าคืออาตมาเนี่ยพันเตสุพิษน่ะไปไหนต้องไปเพื่อประโยชน์ ต้องไปเพื่อญาติโยม ถ้าจะให้มาโยมต้องปฏิบัติด้วยต้องบวชด้วยถึงจะมา ครับ เพราะว่าถ้ามาแล้วให้มาอยู่ภาวนาเฉยมาอยู่พอรู้สึกว่ามีพระไทยมาจำพรรษาด้วย ที่วัดถ้ำผาใหญ่จังหวัดเลยจังหวัดอุบลหนองบัวลำพูเนี่ยงานอาตมามีเยอะ ครับ ถ้าอาตมาอยู่ที่เมืองไทยอาตมาก็นำศรัทธาญาติโยมไปกิจกรรมทางพุทธศาสนาทอดเทียนพรรษาคารวะสวายสังฆทานครูบาอาจารย์รถตู้นับร้อยนับ200 คัน ฮะ ดังนั้นเมื่อจะมาเนี่ยมันต้องคุ้มค่าโยมต้องบวชด้วยต้อง ครับ ปฏิบัติด้วย ครับ เขาก็ฟังพระอินเดียที่รู้ภาษาก็แปลไป ทีนี้วันนั้นก็เลยเกิดเหมือนกับว่าท้าดวลกันเรื่องศรัทธา ผมก็เลยบอกว่าเอา3 เดือนเนี่ยขอเดือนละ100 คน ฮะฮะ วันพรุ่งนี้เราจะสตาร์ทในการเดินธรรมญาตราคณะพระตรงท่านจะเดิน25 กิโลพรุ่งนี้ อืม ถ้าหากว่าพวกโยมน่ะชวนกันมาเดินได้ถึง300 คน อือฮึ ไม่ใช่ว่ามาส่งนะคือเดินด้วยทั้งวัน เดินไปเลย ถ้าครบ300 คนเนี่ย3 เดือนเนี่ยอาตมามาเนี่ย โอ้ เขาจัดให้500 คนครับอาจารย์ โอ้โหครับโอ้โห ครับ500 คนคุณยายคุณโยมทั้งลูกทั้งหลานเขาเดิน พอได้เดินเท่านั้นแหละ ครับนั่นแหละก็คือเริ่มมีความ เข้าใจเลย เข้าใจ ด้วยการปฏิบัติ ครับ ที่พระอาจารย์พาทำนั่นเอง ครับ พรร ผม ษาที่ผ่านมาผมยังกลับไป ครับ เอาเนี่ยก่อนค ข รับ ออนุญาตนิดเดียวพระอาจารย์ครับ พระมหาก้องไพรสาคโรจากวัดรัตนคูหา หรือวัดถ้ำผาแซง เจ้าคณะอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี โอ้เมตตานำปัจจัยมาร่วมบำเพ็ญกุศล พระครูจริยสารธรรม 2,000 บาท สาธุกราบขอบพระคุณครับ กราบขอบพระคุณท่านเจ้า ค ครับ ณะอำเภอน้ำ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอาจารย์พระครูอาจารย์มาครับ เดี๋ยวจะให้มาปรารภถึงท่านพระครูจริยสารธรรมสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งพระอาจารย์ รู้ ครับ ยังไงเนาะ ครับอาจารย์ต่อเลยฮะเรื่องของการเดินพระอา ที จารย์ นี้ ปีนี้ครับอาจารย์ ครับ ปีนี้แล้วก็ซองนี้ เดี๋ยวขออนุญาตประกาศบุญนิดหนึ่งท่านอาจารย์พระครูวิบูลย์ธรรมโกศลท่านเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับปกครองไหมอ๋อเจ้าหน้าอำเภอน้ำโสมเมื่อสักครู่นี้เนาะอ๋อนิสัยธรรมยุทธ์อ๋อนิสัยธรรมยุทธ์นะพระครู ครับครับ พระครูวิบูลย์ธรรมโกศลเจ้าคณะอำเภอน้ำโสมธรรมยุทธ์นะครับ วัดป่าหัวช้าง ก็รวบรวมปัจจัยมาบำเพ็ญกุศลศพพระครูจริยสารธรรม 5,720 บาทเจ้าหน้าที่รับด้วยขออนุโมทนาขอบพระคุณครับ พระมหาคมคายสิริปัญโยด็อกเตอร์อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาพระพุทธศาสนา วิทยาลัยสงฆ์101 มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับอาจารย์ครับ ร่วมบุญ 1,000 บาทครับผมกราบขอบพระคุณครับ สาธุครับครับต่อพระอาจารย์ครับ ครับ เมื่อญาติโยมจำนวน เมื่อเขาแสดงพลังศรัทธาให้ เป็ เรา นไง เห็น ถ้าเราไม่ไปทีนี้ผมก็มาบอกกับลูกศิษย์ทางถ้ำผาใหญ่จังหวัดเลยอุบลว่า ถ้าหลวงพ่อสุพิษไม่ไปจำพรรษาที่อินเดีย
ก็คือเสียสัจจะลูกผู้ชายชาติพระ ครับผม พอรับปากแล้วพรรษาที่ผ่านมาผมจึงไปจำพรร อ๋อ ษา อยู่ที่โน่น ครับ แล้วเป็นยังไง1 พรรษา 1 พรรษาสุดยอดมากครับอาจารย์ กลุ่มชาวพุทธอยู่ตรงไหนผมไปเดินในบิณฑบาตโปรดพี่น้องหมดเลย โอ้โห เราไม่ได้บินเอาอาหารแต่เราบินเอาคน กวาด เอา เรียบ ศรัทธาก วาดเรียบเลย กวาดเรียบเลยครับ ทุกวันเนี่ยเขาจะมีความสุขซึ่งเขาไม่เคยมี โอ้โห การบิณฑบาตผมเข้าใจเลยว่าทำไมตอนที่พุทธเจ้าไปโปรดประยุรญาติที่กรุงกบิลพัสเนี่ย ครับ พระเจ้าสุโธทนะเตรียมภัตตาหารที่ถวายสงฆ์หมู่ใหญ่พร้อมหมดแล้ว แต่พระเจ้าจะไปบิณฑบาตเหมือนเดิม ครับ บิณฑบาตเหมือนเดิม จนพระนางพิมพาก็ดีหรือว่าพระเจ้าสิริโธทนะก็ดีต้องตามไปนิมนต์ให้กลับบอกว่าคณะสงฆ์จำนวนขนาดนี้คิดว่าพ่อหรือ จะ ว่า เลี้ยงไม่ได้ดูไม่ได้ จะเลี้ยงไม่ได้หรือไงเนี่ย ทำไมต้องมาขอทานด้วย ทำไมต้องมาขอทานด้วยพุทธเจ้าจึงแสดงให้ฟังว่านี่คือการโปรดสัตว์นี่คือเป็นประเพณีของสมณะผู้โปรดสัตว์ทีนี้พอไปปีนี้ผมบิณฑบาตทุกวันผมถือธุดงค์ด้วย ครับผม คือไม่บินเขาคือบอกกันเลยไม่บินไม่ฉันคือฉันเฉพาะที่บิณฑบาตมา ครับ เขาฟัง2 ข้อนี้เขาเลยสามัคคีกันใส่บาตรครับอาจารย์แต่มันมีอยู่7 สายที่ผมมีอยู่6 สาย6 สายนี่คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ครับ นี่คือไปแต่วันอาทิตย์นัดรวมกันที่หน้าวัด ครับผม ครับ กองอำนวยการอยู่ทางเข้ามาเด้อสำหรับญาติโยมที่จะมาทำบุญตรงเดียวกันที่รับผ้าไตร ตรงที่รับผ้าเลยนะโยมนะ ตรงนี้เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เชิญพรโยมจากที่ไหน เขาชนกวาง เขาสวนกวางขอนแก่น โอ้ยมาด้วยเสียงธรรมของท่านพระครูจริยะ ดูทางไหนฟัง Facebook วิทยุหรือยังไง ไปทำบุญอุทิศ อ๋อเชิญพรเชิญพรโอ้เคยมานิมนต์ เขาสวนกวาง ท่าน นี่ไม่ใช่ FM ครับอาจารย์ ฮะ ถ้าเขาสวนกวางนี่ต้องทางเฟซ ทางเฟซใช่ไหม เพราะว่ารัศมีสถานีเราไปไม่ ใช่ ถึง ไปไม่ถึง เขาสวนกวาง อืม ต้องทาง โมทนาบุญด้วยนะโยม สาธุ สาธุคณะจากเขาสวนกวางโอ้เมื่อ10 กว่าปีนู่นนะฮะนิมนต์ท่านไปอยู่เนี่ยฮะเห็นไหมศรัทธา 10 กว่าปีที่มานิมนต์ครับแต่จากนั้นมาจนถึงวันนี้คือติดตามตลอดครับ เห็นไหมล่ะ ถึงได้ทราบข่าวใช่ไหม เหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์เราทุกรูปที่ไปฝังรากลึกของปัญญาแห่งพุทธธรรมเอาไว้ที่ไหนก็ตามญาติโยมเมื่อญาติโยมได้แล้ว ไม่มีวันหายไปไหนถูกไหมโยมความรู้และโยมก็ตามมาจะกี่10 ปีโยมก็ยังต้องมาถูกไหมนี่แหละเห็นไหมผลของการปฏิบัติของการศึกษาเรียนรู้ธรรมะพระอาจารย์สุพิษนิมนต์ มาพูดถึงโยมเขาสวนกวางครับอาจารย์ ครับ ความดีบารมีของท่านพระครูนิรุตอาตมาอยากพูดถึงเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้4 ทุ่มผมแสดงธรรมที่อำเภอน้ำยืนนะอาจารย์ อ๋อครับครับ ลงจากธรรมะที่อำเภอน้ำยืนผมก็เดินทางมาจนถึงเนี่ยตรงจนบัดนี้แหละ อ๋อเหรอ ยังไม่ได้นอน โอ้ แต่ไม่ได้นอนแต่ไม่รู้สึกนะว่าเขาพาวิ่งช้าวิ่งไวมาเนี่ย ครับ หลับมากับรถทีนี้ผมอยากจะเอาความรู้สึกของครูบาอาจารย์ที่สาขาหนองประพง ครับ อยู่ที่อำเภอน้ำยืน มีพวกอาจารย์เสวยท่านอาจารย์ประเทืองที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นสหธรรมิกกันนี่แหละ ครับ เขาอยากจะมา นะฮะ แต่ทีนี้วันที่30น่ะเขายังติดอยู่ในช่วงเช้า อ๋อ ติดสังฆทานอยู่ อ๋อครับครับ มาปรึกษาผมว่าอาจารย์ ถ้าสมมติว่าพวกผมไปเนี่ยถ้าไปไม่ทันตอนพระราชทาน เพลิง ท่านเก็บดูกนี่มันจะน่าเกลียดไหมเขาถามผม ครับ เขาอยากมานะอาจารย์ คืออย่างนี้พระอาจารย์เผา20 นาฬิกาเผาจริง เออ นั่นแหละผมก็บอกว่าขอให้เห็นหน้า ครับ ถ้าเรามีศรัทธาคือเขาเคยมาพบกันกับพระครูอยู่ที่วัดถ้ำผาใหญ่ ครับ คือในระหว่างที่พระครูจะได้สาธรรมรอขึ้นแสดงธรรมที่วัดถ้ำผาใหญ่ก็ได้สนทนากันได้สนทนาธรรมกัน ก็เลยรู้จักปฏิปทารู้จักงานจากอะไรทำให้เขาเกิดศรัทธาในพระรูปนี้ อ๋อครับ ในพระอาจารย์นิรุตทีนี้เขาก็จะเห็นในการเผยแผ่เห็นการทำงานที่เป็นไปตามหลักธรรม เห็นกิจนิมนต์ตามหมู่บ้านที่ท่านเน้นในการเผยแผ่ธรรมะท่านไม่ง้อโยมต้องง้อท่านอย่างเงี้ย เขาก็เลยเกิดความประทับใจในการทำงานเผยแผ่จึงมีความรู้สึกว่าเสียดายว่า พระอย่างนี้ทำไมต้องจากไวๆเมื่อท่านไปอย่างนี้อยากจะไปแสดงความรู้สึกที่คือไม่อยู่ในสายไม่อยู่ในเครือข่าย ครับ เพียงแต่ว่าจานิรุตก็เป็นเพื่อนของเราอยู่ในเครือข่ายของสายเผยแผ่เรา ครับ คณะน้องประพงสายนั้นเขาก็อยู่ในเครือข่ายเพื่อนของผม ครับ น้องผมอย่างเงี้ยเขามาพบกันที่ถ้ำผาใหญ่แค่นั้นอาจารย์
แค่นั้นเอง แค่นั้นอ่ะเขาจะมาเนี่ย โอ้ พรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมา นิมนต์นะครับมาเลยครับ เขาจะมาไม่ทัน ผมจะถวายไมโครโฟนให้เลยถ้ามานี่ ครูบาอาจารย์สายวัดหนองประพงยินดีเลยครับที่นี่ต้อนรับครูบาอาจารย์อย่างสนิทใจเลยนะครับในฐานะที่ผมเองนะฮะก็รู้จักคุ้นเคยครูบาอาจารย์ในสายวัดหนองประพงผมเคยเกือบจะไปศึกษาข้อวัดที่วัดหนองประพงแล้ว ตอนภาษาแรกๆพระอาจารย์ ครับ พระอาจารย์เจ้าวาดนิมนต์ไปตอนตี 5ผมมาปลุกผมงงเลยไปไหนอาจารย์หนีไปวัดหนองประพงด้วยกันฮะ ผมรับปากหลวงลุงไว้จะมาดูแลท่านกรุงเทพผมเสียดายทุกวันนี้แต่ใจผมอยู่กับวัดหนองประพงตลอด โอ้สาธุครับ เพราะผมเคยไปที่นั่นมา ครับ นะครับอาจารย์ไปกราบครูบาอาจารย์แล้วก็ตอนที่ไปบรรจุอัฐิหลวงปู่ชาเนี่ย ครับ ผมก็ไปปักกรดอยู่7 วัน แล้วก็ได้ไปนั่งในเจดีย์ที่บรรจุเจดีย์ด้วย ครับครับ อาจารย์พระครูได้อยู่ในนั้นหรือเปล่า อยู่ครับ เห็นไหมผู้ว่าสะดุดจะล้มอ่ะตอนที่อัญเชิญอัฐิไปบรรจุในเจดีย์อ่ะ ตอนนั้นไม่ได้เห็น อยู่ข้างในเลย ผมนั่งอยู่ข้างใน นะคือความผูกพันพระอาจารย์ครับเพราะผมเชื่อมั่นในปฏิปทาของครูบาอาจารย์ทุกรูปที่เป็นสายวัดหนองประพงเป็นสายที่ปฏิบัติแล้วทำให้คนเกิดศรัทธาด้วยการปฏิบัติ เรียกว่าทำให้ดูและอยู่ให้เห็นเลยอย่างที่อาจารย์สุพิษทำอยู่นี่แหละญาติโยมครับอาจารย์ กลับมาเส้นทางเดินอีก เนินนิมนต์ ถามเนาะ ฮะ นี่แหละครับอาจารย์ผมก็อาศัยบารมีหลวงปู่ผมไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสาขา แล้วก็ไม่ทันหลวงปู่นะครับ แต่ทีนี้ปฏิปทาครูบาอาจารย์ที่ออกมาเนี่ยผมก็เอาธรรมะหลวงปู่คือผมเดินไปถึงอินโดนีเซียเนี่ยนักข่าวเขามาสัมภาษณ์คือเราไปด้วยกันเนี่ยคือทุกเราถือกันคนละข้อคนละข้อ ครับ ข้อที่ผมถือเนี่ยก็คือบิณฑบาตเป็นวัด วัด ฉันในบาตเป็นวัด แล้วก็ ครับ ฉันเอกา ครับ ผมจะฉันมื้อเดียวพอตื่นเช้าขึ้นมาหมู่คณะเขาฉันเขาต้มอาหารว่างอะไรผมก็ไม่ฉัน อืม จนกว่าผมจะได้บิณฑบาตจะเป็นเพลตอนไหนก็ตามผมก็นั่งฉันบาตเสร็จแล้ว ครับ ผมถึงคือจบในวันนั้น ทีนี้เราก็ไม่ทราบว่าคณะโยมที่ติดตามเนี่ยมันเยอะ ครับ คนไหนนักข่าวคนไหนนักปฏิบัติเราก็ไม่ทราบ อืม แต่พอถึงบรมพุทโธน่ะเขามาขอสัมภาษณ์ผม อ๋อ มาขอสัมภาษณ์ผมว่าทำไมท่านปฏิบัติไม่เหมือนเพื่อนไม่เหมือนคนนั้นคนนี้ทำไมท่านต้องฉันอยู่ในบาตรประจำ ครับ ทำไมท่านต้องบินประจำ อืม ผมก็ยกเอาหลวงปู่ชา ครับ มาเปรียบเทียบให้ฟังว่าหลวงปู่พาปฏิบัติมาหลวงปู่ไปศาสนกิจที่อเมริกา คือญาติโยมทำอาหารที่เตรียมคืออาหารน่ะเราพร้อมเรามีเราเหลือเฟือ ครับผม แต่กิจของเราเนี่ยนิสัยของพระเนี่ยในเวลาที่เราสมทานแล้วเราต้องปฏิบัติเราต้องรักษา อืม หลวงปู่ก็ไปบิณฑบาต ครับ พอบิณฑบาตกลับมาหลวงปู่ได้กล้วยแล้วก็ได้แอปเปิ้ลกลับมา พอมาบอกแล้วหลวงปู่ก็บอกว่านี่เป็นอาหารของพ่อเรานะครับ เป็นอาหารของพ่อเราพ่อได้เกิดขึ้นจากบิณฑบาตผมก็เลยตอบสื่อเขาก็เลยบอกว่าก็คือบินเพื่อรักษานิสัยของพระรักษาธุดงค์ในข้อนี้ ครับ เพราะพวกเราเดินมาเพื่อเผยแผ่เนี่ยเขาก็สอบถามมาทำไมทำไม่เหมือนเพื่อน ก็เลยบอกว่าพระเราเนี่ยมันจะเด่นคนละอย่างเอกคนละอย่างในช่วงปฏิบัติไม่ใช่ว่าอาตมาฉันในบาตรอาตมาเก่งกว่าพระธุดงค์ทุกรูปไม่ใช่ ครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้อาตมาสมาทานข้อนี้ตามที่หลวงปู่ชาเคยพาปฏิบัติมา อืม ครับนี่แหละ อ้างครูบาอาจารย์ ครับ ให้โยมได้เข้าใจให้ ให้โยม ทางสื่อ ได้เข้าใจ ได้เข้าใจกันตรงนั้น ทีนี้ เท่ากับว่าเราเผยแผ่ไปด้วยนะ ใช่ เขาก็ยังคือสิ่งไหนที่เรามั่นใจว่ามันดีน่ะเราอ้างเลยครับครูบาอาจารย์ ม เอาครูบาอาจารย์ แต่ถ้าสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนเราทำผิดเราทำเนี่ยเราอย่าไปเอาครูบาอาจารย์มาอ้าง เราจะอยู่ในสายของท่านเราจะอยู่นี่ก็ตามอย่ายกมาให้ท่านเสีย เพราะท่านไม่เคยสอนเราให้ทำความผิดทำบุญอยู่แล้วครับนั่นแหละถึงได้บอกว่าในการเดินเนี่ยในการเดินไปไม่ว่าจะเข้ามาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียศรีลังกา ผมมั่นใจว่าสื่อทางปฏิบัติเนี่ยมันมีพลังกว่าสื่อทางวาจา อืมครับ สื่อ ใช่ ทางวาจาคุณจะพูดภาษาอังกฤษได้คล่องขนาดไหนก็ตาม ถ้าไม่มีสื่อการปฏิบัติให้ซึมซับเข้าไปในอารมณ์ของผู้ที่จะรับสื่อจากเรา มันไม่แนบแน่น มันไม่ตราตรึงถึงจิตครับอา จริง จารย์ จริงครับผมเชื่อแน่นอน ครับ ตรงนี้ครับครูบาอาจารย์ทำให้เป็นตัวอย่างมาเยอะแล้วแหละเรื่องพวกนี้ครับผม ผมไม่ได้พูดให้ฟัง แต่ผมทำให้ดูเดินให้เห็น ครับ ปฏิบัติให้คุณประจักษ์อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ศรัทธาญาติโยมที่เราเดินผ่านไปน่ะไม่ใช่ว่าเราไม่คุยกัน เราคุยกันภาคปฏิบัติ ครับ เราอธิบายในภาคปฏิบัติเราไป จึงทำให้ไม่ว่าจะประเทศไหนที่เดินไป จึงได้ศรัทธาญาติโยมเพิ่มขึ้น ครับ จนปีนี้ที่บอกว่าผมไปพอกลับไปจำพรรษาปุ๊บคือเขาให้สัญญากับผมเอาไว้ว่า ถ้าพันเตมาจำพรรษาน่ะ
ไม่ต้องเอาพระมาด้วย ครับ เพราะถ้าเอาพระมาด้วย โยมผาใหญ่ครูบาอาจารย์ทางจังหวัดทางประเทศไทยเขาจะหาว่าเอาครูบาอาจารย์เข้ามาเยอะ อืม คือขอแค่ท่านรูปเดียว โอ้โห ทีนี้ สายเดียวเลย สายเดียวเลย พอมาถึงแล้วท่านต้องการลูกศิษย์กี่คนจะให้บวชด้วยกี่รูป ครับ ท่านบอกมาเลย เออ เขา ครับ มั่นใจว่าลูกหลานเขาพร้อม อืม เพราะว่าเราไม่ได้ใหม่ต่อกันเรา ครับผม บำเพ็ญบารมีร่วมกันมานาน คือ แล้ว โยมเขารู้โยมเขาเห็นอยู่ ครับ ใช่ไหม แต่ ฮะ ทีนี้เรื่องของเรื่องพอผมปีนั้นปีกายเนี่ยปีก่อนเนี่ย ครับ ผมเดินทุดงค์8 ประเทศ ผมไปจบอยู่ที่สกอตแลนด์อังกฤษ โอ้โห ครับ ไปยุโรปเลย ยุโรปเลย2-3 ประเทศไปจบที่นั่น ครับ ผมก็บินกลับมาถึงประเทศไทย แล้วก็มาถึงทัพพระใหญ่มาลาญาติโยมมันจะไปโยมก็บอกว่าถ้าจะไปถึง3 เดือน ขอวันเข้าพรรษาน่ะวัน15 ค่ำน่ะ ครับ อาจารย์อยู่บินทบาทอาจารย์อยู่ก่อนค่อยไปไหมทันไหมผมก็มาคำนวณละมันก็ทันเพราะ1 ค่ำแล้วเข้าพรรษา ฮะ หลังจากที่ตอนเช้าทำบุญตักบาตรเรียบร้อยช่วงบ่ายผมก็บินเข้ากรุงเทพ ครับ แล้วก็บินต่อไปที่อาจสำเลย อืม บินทั้งคืนทั้งวันไปถึง1 ค่ำเราก็เข้าพรรษา ทีนี้ปัญหาก็คือบวชไม่ทัน อ๋อ ลูกศิษย์ที่จะ5 รูปที่จะมาบวชน่ะบวชไม่ทัน บวชไม่ทันเข้าพรรษา คือเขาถือว่าถ้าจะบวชอุทิศกับพระอาจารย์ชีวิตต้องให้ท่านเป็นคนปรงผมคนแรก อ๋อครับ เขาก็เลยบวชไม่ทัน พอบวชไม่ทันแล้ว ผมก็เลยบอกว่างั้นออกพรรษา ครับ ออกพรรษาค่อยบวชกัน อืม จะจัดปฏิบัติบวชฟรีที่ประเทศไทยในวันเกิดของพันเตสุพิษ อ๋อ 6 พฤศจิกายน พฤศจิกา ใช่ครับ6 พฤศจิกายน อ๋อครับ ถึงไปบวชกัน ทีนี้เขาก็เลยว่าเพิ่มขึ้นจาก5ได้ไหม อือฮึ นี่ครับอาจารย์มหัศจรรย์แห่งสายก็เกิดขึ้น เหรอ เขาบอกว่าเอามาเลย เขาก็เลยไปชวนกันทีนี้ ได้เท่าไหร่ 2 อาทิตย์ได้มา50 หน้าครับ โอ้โห 50 50 ครับ โอ้โหงานนี้ ทีนี้ ต้องมาบวชที่นี่ใช่ไหม ยังไม่ได้มาที่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ฮะ ทีนี้คือครับ50เนี่ยคือจะรับมาบวชที่ประเทศไทย ครับ ทีนี้พอมันเกิน50ไปปัญหาหลักเลยคือเขาทำพาสปอร์ตยากกว่าคนไทยครับ อ๋อ พาสปอร์ตเขานี่เหมือนขอวีซ่าเลยกว่าเขาจะได้ ทีนี้ผมก็เลยคุยกับเขาว่า ถ้าอย่างนั้นนะ ถ้ามันเกิน50แล้วจะมาจัดที่นี่ ครับ บวชเพื่อประกาศศาสนาที่รัฐตรีปุระของเราเลย โอ้ มาบวชที่นี่ โอ้โหดีเลย พอได้ทราบอย่างนั้น โทรมาอีก ถ้าเกิน50รับไหวไหมเพราะโครงการคำว่าบวชฟรีไตรจีวรบาท ใช่ ปัจ ใช่ จัยซัพพอร์ตมันอยู่กับผมหมด ครับผม เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพ เจ้า ที่ ภาพ จะบวชให้เขาตั้งแต่5 รูป ครับ ใครจะเป็น ครับ เป็น50 ครับ ผมก็เลยบอกว่า กลับมาทอดเทียนพรรษามาคุยกับครูบาอาจารย์ขญาติโยม มาคุยกับโยมครูบาอาจารย์ทางสายธรรมยุทธ์ท่านก็บอกว่าผ้าไตรมาเอาเลยอยู่ในตู้ โอ้ครับ อยู่บ้านเรานะมันหายากก็คือนาคอาจารย์สุพิษ ครับ ผ้าไตรนั่นคนตายทีหนึ่งได้เป็น10 ครับผม แล้วก็ตายบ่อยมาเอาเลยบาท โอ้ได้แล้ว จีวร ได้แล้วได้บริขารแล้ว ทางโน้นก็บอกว่าแม่จะไปด้วยหรอก1,000 บาท500 บาท 2,000 บาทครับ โทรศัพท์กลับไปบอกเลยทีนี้ไปถึงว่า เกิน50ไม่เป็นไรเอาเท่าอายุของพันเตก็ได้นะ50 56 57ครับผม เราให้ขึ้นไปแค่น่ะเขาก็คนที่เขารับนาคเขาก็โทรมาเหมือนทุกข์ใจมากเลย พันเตทำยังไงดี มันจะเท่ากับอายุพุทธเจ้าน่าจะ80แล้ว โอ้โห 80ไม่ใช่ว่าเข้ามาสมัครแล้ว ครับ เป็นเงาเฉยๆนะคือยืนยันเลยถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุไม่มีอะไรคือเขาบวชแน่นอน ผมก็เลยว่างั้นเอาให้ถึงอายุของพุทธเจ้าเลย80เป็น80 สงสัย ไหว พอกว่าจะถึงพฤศจิกาผมว่ามันจะเป็น100ไปละมั้งเนี่ย พระอาจารย์ครับ บวชเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ อ้าวเสร็จแล้ว 108 รูป นั่นไงผมว่าแล้วเชียว พอทีนี้ผมก็เลยนิมิตเอาไว้คือ108 ครับ ตอนนี้เหลือจาก108นั้นประมาณเกือบ50ที่จะบวชปีต่อไป ครับ ปีนี้ที่ผมกลับไปตอนมกราเนี่ยบวชวันที่15 มกราที่ผ่านมา แล้วญาติโยมอุปถัมภ์อุปถากใส่บาตรกันดีไหม โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้โหนี่เห็นไหมเนี่ยเกิดพระศาสนายิ่งใหญ่ขึ้นที่รัฐ ตีปุระแล้วก็อัดสำครับอาจารย์ นั่น นี่แหละ เห็นไหมฮะ ทีนี้ ครับ พอบวชเสร็จผมก็พาเขาฝึกอยู่ที่วัดก็คือครูบาอาจารย์ที่เป็นพี่เลี้ยงไปจากพม่าด้วย ครับ แล้วก็พระเถระที่ตีปุระด้วย อืม
อยู่เป็นพี่เลี้ยงที่นั่น แล้วก็ฝึกอยู่ประมาณ10 วันเดินแต่ละวันแล้วก็พาเดินจงกรมแบบ5 กิโลบ้าง2 ชั่วโมงบ้างอย่างเงี้ย ครับครับ ครับก่อนที่ออกธรรมญาตราพอจบโครงการฝึกอยู่กับที่แล้ว ผมก็พาเดินข้ามรัฐเลยทีเนี้ย โอ้โหไปสบายเลย จากที่เราไปกันแค่จากที่พวกผมพระไทยเราไปกันแค่17 รูป ครับ ไปบังกลาเทศ2อินเดียที่เป็นพระพี่เลี้ยงด้วยกัน10แล้วทีนี้พระบวชใหม่108ครับผม ครับ โอ้โห เป็นการที่แบบว่าโอ้ผมก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าที่เราไปเผยแผ่มันจะเกิดบึ๊บขึ้นมาอย่างนี้อาจารย์นี่แหละปีนี้ก็คือทีนี้โยม1,500 คน ครับ พระเนน108 รูป โอ้โห ธรรมญาตราพระอาจารย์แบบ แถวยาวเป็นกิโลเลยนะฮะเนี่ย เขาก็บอกว่านี่คือมาตรฐานแห่งศรัทธา เดี๋ยวผมถามแทนญาติโยมทางบ้านเขาอาจจะอยากจะชมที่พระอาจารย์ไปถ่ายทอดเนี่ยไปเผยแพร่เนี่ยพระอาจารย์ถ่ายทอดทางช่องทางไหนบ้าง ก็หลักเลยก็คือถ้าเป็นเสียงก็ FM ก็จะมีจังหวัดอุบลแล้วก็อุดรก็ของวัดป่าจะได้ทำนี่เฉพาะ FM นะครับ ครับ ส่วนเพจก็มีแค่เพจวัดถ้ำผาใหญ่ เพจ ครับ ถ้ำวัดถ้ำผาใหญ่ ครับ เลย สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดถ้ำผาใหญ่ ชื่อนี้เลยนะครับ ชื่อนี้เลยครับ โอ้โยมดูมาในเพจ Facebook ได้เลยโยม สถานีวิทยุวัดถ้ำผาใหญ่นะโยมนะท่านพระอาจารย์จะได้ถ่ายทอดกิจกรรมที่ท่านที่กล่าวมาเนี่ยให้เราได้ชมกันครับ ทีนี้ ฮะ ในระหว่างที่มันเกิดขึ้นพระอาจารย์ศรัทธาที่เขาเกิดขึ้นที่เข้ามาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจโยมแบบคือวันนั้นคือมันปลื้มจนพูดไม่ออกครับอาจารย์ ครับ มันปลื้มมากเพราะว่ามันจะมีอุบาสิกาคนหนึ่ง อายุเกือบ70แล้ว ครับ ตาบอดสนิททั้งสองข้าง โอ้ มาร่วมเดินธรรมญาตรา ฮะ มาเดินส่งคณะพระทุรงเดินด้วยอยู่ 2-3 วันคือเดินวันละ20ก็คือ20 30ก็30โอ้โห ก็คือมีเพื่อนรักกันมีน่ะคือเขาบอกว่าเขานับถือพุทธศาสนามาอายุจนป่านนี้ไม่เคยมีพระมาสอนอย่างนี้ ไม่เคยมีคนให้พาเดินธรรมญาตราไม่มีผู้มาบิณฑบาตโปรดเราอย่างนี้ ทีนี้ระยะเวลาลมหายใจที่เหลือเนี่ยอยากปฏิบัติบูชา ครับ คือเริ่มต้นเขาฟังคำหนึ่งเขาบอกคนที่มีรถน่ะเขามาขอเขาบอกว่าพันเตโยมอยากจะขอแบ่งบุญคือแปลภาษาบ้านเรานะแปลเป็นภาษาไทยเขาก็พูดภาษาเขานั่นแหละแต่แปลมาก็จะบอกว่าโยมพันเตโยมอยากได้บุญด้วยโยมขอเอารถไปส่งได้ไหม10 กิโลก็ได้5 กิโลก็ได้คือเขาเห็นเราเดินเนี่ยเขาอยากจะเอารถไปส่ง เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ ผมเลยบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ขอบุญนะโยมเป็นการทำลายเพราะว่าพระทุกรูปท่านสมาทานแล้วว่าจะเดินไม่ขึ้นรถถ้าเอารถมาขึ้นเนี่ยคือโยมจะมาทำลายสัจจะสมาทานของท่านไม่ใช่บุญ โยมเข้าใจ แต่เป็นกรรมถ้าโยมบอกว่าถ้าโยมอยากได้บุญโยมต้องพูดอย่างนี้พันเตข้าแต่พันเตผู้เจริญให้โยมร่วมปฏิบัติธรรมบูชาพุทธเจ้าเดินต่อท้ายตามหลังไปส่งได้ไหม5 กิโล10 กิโล โอ้อย่างนั้นเขาก็ตกใจเขาก็ตื่นเต้นโยมเดินด้วยได้ไหมเดินได้ โอ้โหทีนี้แถวก็ยาวเข้าไปอีกเรียกกันมายาวครับผมครับจากหลักร้อยเป็นหลักพันถึง 2,000 ความยาวเนี่ยอาจารย์4 กิโลครับความยาวแถวของเดินธรรมญาตราที่ตามส่งคณะพระธุรงค์ไม่อยากจะมองเลยว่ายาวแค่ไหนนะ4 กิโลญาติโยมลองคิดด้วยนึกด้วยดูด้วยกันนะโยมต้องอาศัยโดรนครับบินตรวจว่าตอนนี้หางแถวอยู่ท้ายขบวนอยู่ไหนภาพในเพจของพระอาจารย์ยังเหลืออยู่ยังอยู่ใช่ไหมเข้าไปดูเห็นเลยครับเอาแล้วใครเข้าไปดูได้เลยเพจสถานีวิทยุวัดถ้ำผาใหญ่ญาติโยมได้ชมแน่นอนเปิดย้อนหลังเลื่อนขึ้นไปดูได้เลยมีภาพตรงนี้นะฮะครับเอาแล้วครับอาจารย์ญาติโยมก็มากันเรื่อยๆแล้วแหละครูบาอาจารย์ก็กำลังจะเดินทางกันมาในวันนี้ค่ำคืนนี้นะฮะแล้วก็จะได้ขึ้นแสดงธรรมกันในโอกาสต่อไปอาจารย์อยากจะฝากอะไรในช่วงท้ายๆให้รำลึกนึกถึงพระครูจริยสารธรรมแล้วก็จะได้ช่วยกันทำปณิธานของท่านเนี่ยให้ตั้งอยู่อย่างเนี้ยตลอดไปนะชั่วนิจนิรันดร์ที่เราจะสามารถทำก็ได้นิมนต์พระอาจารย์ครับครับเอาปัจจุบันก่อนนะครับอาจารย์เนาะครับปัจจุบันนี้ก็คือตอนนี้เรากำลังจะส่งท่านให้อย่างสมบารมีของท่านครับอย่างวันที่ท่านเสียเนี่ยผมก็จะบอกคณะกู้ภัยวัดถ้ำผาใหญ่ว่าคือตอนนั้นพระครูอุรมวรานุวัฒน์เป็นคนไปรับศิริสังขารท่านมาจากลพบุรีผมอยู่ที่อุบลผมก็โทรศัพท์มาบอกทีมของเราว่าคือไปต้อนรับท่านให้สมกับ
ไม่ใช่ว่าสมเกียรติสมศักดิ์ศรีสมบารมีที่ท่านสั่งสมมา ครับ คือเอารถกู้ภัยเราทุกคัน อืม ที่มีไฟน่ะไปนำขบวนท่านมา ครับ ให้มนุษย์เทวดาทั้งหลายรู้ว่า คนนี้ที่ละสังขารนี้ไม่ธรรมดา ลูกหลานญาติธรรมครูบาอาจารย์ให้ความสนใจให้ความเสียใจสิ่งนี้เราพอแสดงออกได้ ครับ นี่ก็คือในวันนั้นคณะรถกู้ชีพกู้ภัยเราไม่ใช่ว่ารถตู้ไปรับแค่ศิลสังขารท่านนะครับ เรารับท่านมาเป็นขบวนเลย ครับ เป็นขบวนตามส่งเข้ามาจนถึงวัดป่าเยรธรรม นั่นก็คือสิ่งที่เราทำให้ท่านบูชาคุณของท่านณปัจจุบันนี้ตอนนี้เรากำลังทำเพื่อที่จะให้สมกับบารมีการเสียสละของลูกผู้ชายคนหนึ่งที่มาบวช ครับ มาปฏิบัติศาสนกิจ เพื่อพุทธศาสนาเพื่อสังคม เพื่อผืนแผ่นดินไทยของเรา ตอนนี้เราจึงแสดงออกร่วมกัน พระสงฆ์เนี่ยไม่ใช่ว่าของเราของท่าน ครับ ชาวพุทธเนี่ยเราจะไปนิมนต์มาจากภาคใต้ภาคเหนือจากต่างประเทศศรีลังกาอเมริกา คือพระเราหมดเมื่อถึงวันนั้น ครับผม วันนี้ ปฏิบัติธรรมอ๋อโมทนาอยู่แม่ต่อเลยพระอาจารย์ครับ วันนี้ศรัทธาญาติโยมอย่าคิดว่าพระครูเจริญสารธรรม เป็นพระของอำเภอนาด้วง อย่าคิดว่าท่านเป็นเพียงเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรม ให้คิดว่าท่านก็คือครูบาอาจารย์ของเราเป็นพระของเรารูปหนึ่ง เพราะเมื่อถึงคราวที่เราจะทำบุญ จะอยู่จังหวัดไหนก็ตามเห็นไหมอยู่เขาสวนกวาง ก็ต้องตามมาท่านแต่เขาสวนกวางอยู่ที่กรุงเทพอยู่ไหนก็คือถึงเวลาเราอาศัยท่านก็ได้อาศัยเหมือนกัน ครับ ฉะนั้นในวันนี้ณปัจจุบันนี้พรุ่งนี้เราจะส่งท่านเข้ากลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟ อืม ให้ทุกคนแสดงออกถึงพลังแห่งศรัทธา ครับ คนไหนที่มาได้ก็มาเหมือนที่แม่มากันนี่แหละโอ้เอาสาธุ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 อันนี้เป็นค่าเดินทางครับอาจารย์นึกว่าทำบุญตรงนี้อ๋อนึกว่าทำบุญไม่ตรงวัดเรา จากไหนนี่ เอราวัณสาธุนะครับอาจารย์ต่อครับอาจารย์ครับนิมนต์สาธุสาธุโอ้นำโรงทานมา สาธุ มอบมาแจกถวายด้วย นี่แหละครับ เา อาจารย์ ครับ กำลังจะบอกให้ญาติโยมเราถ้าคิดเหมือนโยมที่เอราวัณทุกอำเภอเราคิดเหมือนกันหมดพรุ่งนี้พระอาจารย์พระครูเจริญสารธรรมเราจะรู้สึกว่าบารมีที่ท่านบำเพ็ญมาไม่สูญเปล่า ไม่สูญเปล่า อ่า มาร่วมกันสลายร่างท่านอาจารย์ สาธุ สาธุ นั่นแหละคือความดีที่ทำไม่สูญเปล่าทำดีย่อมได้ดีบำเพ็ญบารมีย่อมเกิด สาธุสาธุนี่แหละวันนี้ถึงได้พูดกันอยู่ว่าคลินิกรักษาใจรับเฉพาะคนป่วยอาการไม่หนัก คนไหนที่อาการหนักอาตมาจะส่งไปผ่าตัดกับท่านพระอาจารย์ตลอดในโรงฤทธิ์ ส่งมา คดีโรคคดีธรรม สาธุโยมสาธุสาธุเอาพักกันนะโยมพักกันนะช่วยกันโยมช่วยกัน เวลาครูบาอาจารย์ท่านดุด่าว่าเรานะมันก็เหมือนกับแอลกอฮอล์มันเหมือนกับทิ้งเจออะไรครับอาจารย์ ครับ ถ้าแอลกอฮอล์เนี่ยเรามาล้างมือเราจะเย็นสบาย ใช่ แต่คนไหนถ้ามือมีบาดแผลคนนั้นจะรู้สึกว่าทำร้ายฉันทำไม ครับ คดีโรคคดีธรรมของพระอาจารย์ก็เหมือนกัน ถ้าคนไหนไม่มีความผิดคนไหนมีความเป็นธรรมฟังแล้วเย็นเหมือนกับ เย็นส แอล บาย กอฮอล์ถูกมือ แต่ถ้าใครมีแผล แสบจิ้ว แสบนิดนึง า แสบนิดนึง ครับ เดี๋ยวก็หายไม่ต้องห่วง เพราะว่าสิ่ง ฆ่าเชื้ ที่ อ ป โร รา ค ลบพูดไปก็เพื่อเป้าหมายที่ดีทั้งนั้นเลยครับพระอาจาร นั่น ย์ แหละวันนี้ เอาละ ก็ ครับ ขอให้ศรัทธาญาติโยมเราที่รับฟังทางบ้านพรุ่งนี้ ถ้าหากว่ามาภาคปฏิบัติไม่ได้ ก็อามิสบูชาอยู่ในเพจของวัดป่าจริยธรรม ก็จะมีหมายเลขบัญชีให้ทำบุญ ใช่ครับ ให้มีส่วนร่วมมอบสันทะก็ถือว่าจบกิจเหมือนกันครับอาจารย์ ครับ เวลาลงสังฆกรรมพระรูปไหนท่านอาพาธไม่สามารถจะมาลงโบสถสังฆกรรม พระรูปใดรูปหนึ่งต้องไปรับสันทานุมัติท่านก็มอบสันทะแล้วก็ปรงอาบัติ ครับ ท่านก็บริสุทธิ์ ครับผม ญาติโยมคนไหนมาไม่ได้พรุ่งนี้ เราก็มอบสันทะมามอบมาอย่างไร ยืนยันตัวตนมาคนละ20 บาท 10 บาท ในหมายเลขบัญชีของวัดป่าจริยธรรม ใช่ อันนี้ก็คือเรามีความบริสุทธิ์ใจ ครับ คือคนเราความยากความลำบากติดขัด มันก็มีแตกต่างกันไม่ว่ากัน
อันนี้ก็คือให้ญาติโยมร่วมด้วยช่วยกันในณปัจจุบันนี้ที่เราจะส่งท่านพระอาจารย์กลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟ ครับ แล้วก็ในอนาคตก็ช่วยกันรักษาเสียงธรรมเรานี้ เพราะว่าที่ผ่านมาพวกอาตมาไม่ว่าจะเป็นเรา2 รูป ครับ พระครูนิรุตเราไม่ได้มีเงินเดือนครับอาจารย์ ไม่มี เราไม่ได้เราไม่มีการค้าขายทุกอย่างเกิดขึ้นจากโยมหมดเลย ศรัทธาของ ศรัท โยม ธาของโยมหมดเลย ใช่ ฉะนั้นถ้าโยมรักษาศรัทธารักษาปฏิปทาในการช่วยเหลือพุทธศาสนาค้ำจุนต่อไป ก็เหมือนที่เรารักษาพุทธเจ้าไม่อยู่ เราก็รักษามาจนถึงปัจจุบันนี้ ใช่ครับ พระครูนิรุตไม่อยู่ เราก็จะช่วยกันรักษาสืบต่อไป เพื่อให้ลูกหลานเราที่กำลังศรัทธาได้เพิ่มศรัทธาขึ้นไปเรื่อยๆครับอาจารย์ ครับผมครับวันนี้ขอกราบขอบคุณอาจารย์สุพิษครับยังไงเราก็ช่วยกันต่อไปข้างหน้านะแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรที่จะต้องมารวมกัน เราก็จะได้มาช่วยกันต่อไปนะครับ เอาละญาติโยมสาธุชนทุกท่านครูบาอาจารย์ที่เคารพครับครับผมกราบขอเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าคำพูดจาใดไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไปตามทำเท่าที่ควร แต่ก็ต้องด้วยเจตนาที่ดีนะครับ ต้องการที่จะทำทุกสิ่งนั้นเป็นไปตามที่เราต้องการและปรารถนาก็คือความเจริญและมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมืองของเรา โดยมีรากฐานสำคัญคือพระบวรพุทธศาสนาที่มีบุคลากรมีพระสงฆ์สามเณรแม่ชีบาศกบาสิกาชาวพุทธร่วมด้วยช่วยกันขับเคลื่อนกงล้อแห่งธรรมนี้กันต่อไป ก็ขอฝากทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้นะครับกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ สาธุ ขอคืนไมโครโฟนให้กับทางทีมงานของเรานะต่อเลยนะครับ ท่านพระอาจารย์แม็กหรือครูบาอาจารย์ท่านพระครูดมนะครับนิมนต์นะครับครับนิมนต์พระอาจารย์ก็ยังไม่มีใครมาเลยไปไหนกันหมดเดี๋ยวเอาอย่างนี้นิมนต์ครูบาอาจารย์ที่มาจากน้ำโสมพระอาจารย์เอาครูบาอาจารย์สายธรรมยุทธ์ก่อนท่านอาจารย์พระครูเจ้าคณะอำเภอน้ำโสมนิมนต์พระอาจารย์ครับมาปรารภถึงพระครูนิรุตเราสักนิดหนึ่งเถอะไหนๆมาแล้วนิมนต์นะพระอาจารย์พระครูครับนิมนต์ตรงนี้เลยครับนิมนต์ครับผมครับนิมนต์เลยครับเจ้าคณะอำเภอทั้งสองครับอาจารย์นี่แหละฮะเดี๋ยวทีมงานเราดูกล้องนิดนึงหลวงพ่อไมตรีมาแล้วหลวงพ่อพระครูเมตตาปุญโญภาสลงจากสนามบินพระครูเกษมพิโสพลไปรับพระอาจารย์มหาชำนาญก็มาด้วยกราบถวายการต้อนรับหลวงพ่อพระครูเมตตาปุญโญภาสเจ้าคณะอำเภอบางสะพานเจ้าวาดวัดทางสายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยความเคารพครับผมนิมนต์พักผ่อนสักครู่ครับผมอันนิมนต์อาจารย์พระครูได้ปรารภพูดถึงพระครูนิรุตกันสักนิดทั้ง2 รูปเลยก็ได้นะครับนิมนต์ครับกับขอกราบเคารพครับผมขอกราบนมัสการหลวงพ่อจังไดล่ะโอ้ครับผมก็ได้พบเจอท่านไปกับหลวงพ่อมหาสมปองก็เคารพนับถือท่านเห็นท่านไปแสดงธรรมเทศนาคู่กับหลวงพ่อมหาสมปองก็ผมก็ได้ไปฟังธรรมของท่านเป็นประจำครับก็พบเจอท่านอยู่เสมอเมื่อท่านไปอำเภอน้ำโสมของหลวงพ่อมหาสมปองได้ยินข่าวท่านอุบัติเหตุก็แสดงความเสียใจแสดงความเห็นท่านก็ท่านกำลังหนุ่มแน่นอยู่โอ้ก็เสียดายท่านอยู่มีความเคารพนับถือ
กับท่านปีกายผมมาเผาศพหลวงพ่อก็มาแวะท่านอยู่มาแวะพูดคุยกับท่านอยู่ปีกายเนี่ยเคารพนับถือท่านเมื่อกี้ก็ได้ยินได้ฟังท่านพระครูวิบูลย์ธรรมโกศลจากวัดป่าหัวช้างเจ้าคณะอำเภอนามโสมฝ่ายธรรมยุทธอาจจะสลับกันนะตอนนี้มีเจ้าคณะอำเภอนามโสม2 รูปปกตินี่เจ้าคณะอำเภอฝ่ายอรัญญวาสีหมายถึงวัดป่านี่ท่านจะใส่สีแก่นขนุนส่วนมหานิกายคามาวาสีน่าจะใส่สีพระราชทานแต่ว่าสลับกันวันนี้อาจารย์ก็คือพระมหากองไพศาคโลนะวัดรัตนคูหาธรรมผาแสงนะเป็นเจ้าคณะอำเภอน้ำโสมฝ่ายมหานิกายนะก็มีความคุ้นเคยนะกับท่านพระอาจารย์นิรุตเนื่องจากว่าทางท่านพระอาจารย์นิรุตนี่ได้ไปวัดวิหารธรรมศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดวิหารธรรมของท่านพระอาจารย์มหาสมปองอยู่ตลอดก็ได้เห็นท่านมีความคุ้นเคยกับท่านพระครูในปีหนึ่งก่อนที่จะวางศิลาฤกษ์ของอุโบสถของวัดป่าจริยธรรมเนี่ยท่านก็ได้นิมนต์พระอาจารย์มาบรรยายธรรมในช่วงงานกฐินก็ถือว่าเป็นที่น่าเสียดายน่าเสียดายที่ท่านพระอาจารย์มาจากพวกเราไปในอายุที่ยังไม่ควรก็ตกใจทั้งเสียดายตอนที่ทราบข่าวว่าท่านมรณภาพอุบัติเหตุถือว่าท่านเป็นกำลังทางพุทธศาสนานี่อย่างดีตอนเช้าบางทีอาจารย์ก็มาเปิดเฟซเปิดอะไรเนี่ยก็จะเจอท่านไลฟ์สดให้ธรรมะอยู่ตลอดเป็นประจำถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่น่ากราบไหว้น่าเสียดายบุคลากรทางพุทธศาสนาที่ถือว่าช่วยพระพุทธศาสนาได้เยอะตั้งแต่ได้รู้จักกับท่านเนี่ยก็เห็นท่านเนี่ยออกเดินทางเผยแผ่ไปสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะวัดวิหารธรรมเนี่ยวัดวิหารธรรมป่าขามของท่านพระอาจารย์มหาสมปองเนี่ยก็จะเจอกันตลอดเมื่อมีงานก็ถือว่าท่านเนี่ยเป็นนักเผยแผ่เป็นทหารของพระพุทธศาสนาตลอดระยะเวลาที่ได้รู้จากท่านก็ได้ฟังธรรมของท่านมีความคุ้นเคยสนิทสนมยิ่งในช่วงต่อมาในท่านก็ได้เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะอำเภอนาด้วงอำเภอนาด้วงของพวกเราฉะนั้นมาวันนี้ก็ถือว่ามาร่วมไว้อาลัยให้กับท่านพระครูก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาคนเราเกิดมานี่แก่ไม่ได้นี่ไข้ไม่พ้นทุกคนต้องตายท่านพระครูก็ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาทเป็นผู้เตรียมตัวอยู่ตลอดเวลาเรื่องอายุสังขารมันก็เป็นเรื่องของกรรมซึ่งทางพุทธศาสนาก็รู้ดีว่าใครไม่สามารถที่จะหลีกเล่นไปได้เหมือนสมัยก่อนมีพราหมณ์คนหนึ่งบูชายันจับแพะบูชายันแพะตนนั้นเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องตายในวันนี้ทีนี้พอเห็นพราหมณ์ที่จะตัดหัวของแพะบูชายันเนี่ยแพะตัวนั้นก็หัวเราะแล้วก็ร้องไห้พราหมณ์บูชายันก็เลยถามว่าทำไมเจ้าแพะเจ้าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยจึงหัวเราะแล้วก็ร้องไห้แพะตัวนั้นก็บอกว่าที่ข้าพเจ้าหัวเราะเนี่ยเพราะว่าดีใจ
วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่จะต้องชดใช้กรรมชดใช้กรรมที่จะถูกตัดหัวเพราะว่าในสมัยก่อนตนเองก็เป็นพราหมณ์บูชายันแล้วก็ตัดหัวของแพะในบูชายันพอชาติหลังๆเนี่ยก็ต้องเกิดเป็นแพะให้เขาถูกตัดหัวนะก็เลยหัวเราะดีใจทีนี้พราหมณ์ก็ถามว่าอ้าวแล้วสาเหตุที่ท่านร้องไห้แพะก็บอกว่าร้องไห้เพราะว่าสงสารท่านท่านก็ต้องมาเป็นอย่างผมนะท่านก็จะมาถูกตัดเสียนเพราะว่าไปจับสัตว์อื่นบูชาผลสุดท้ายพราหมณ์ก็สลดสังเวชก็ถ้าอย่างนั้นนี่ก็ปล่อยท่านให้ท่านมีชีวิตเป็นอิสระแพะก็บอกว่าถึงอย่างไรเนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยก็ต้องตายอยู่แล้วพราหมณ์ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้คนตามดูแลตามรักษาทีนี้แพะตัวนั้นเนี่ยก็หากินตามปกตินะหากินตามปกติแล้วก็พราหมณ์ก็ให้การแวดล้อมรักษาปรากฏว่าอยู่ดีๆแดดเหมือนกับช่วงฤดูร้อนแบบนี้แหละกลางวันนะไม่มีปีไม่มีขุยฟ้าผ่าลงหินสะเก็ดหินแตกแล้วก็กระเด็นมาตัดคอของแพะขาดผลสุดท้ายแพะตัวนั้นก็ตายธรรมะที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้ตามพระพุทธศาสนาเนี่ยก็บอกว่าคนเนี่ยไม่สามารถที่จะหลบหลีกเรื่องของกรรมทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่มีเหตุบังเอิญนะไม่มีเหตุบังเอิญอย่างท่านพระอาจารย์เนี่ยก็ถือว่าท่านเนี่ยได้สั่งสมบุญบารมีมาดีนะท่านได้สั่งสมบุญบารมีมาดีนะพวกเราก็มาน้อมบูชานะระลึกนึกถึงท่านที่จริงกับท่านพระอาจารย์นิรุตเนี่ยก็พรรษาเท่ากันนะพรรษา29พรรษาแต่ว่าท่านก็จะบวชก่อนวันในฐานะความเป็นพระเราก็จะให้เกียรติกราบไหว้ตามธรรมดาแต่ว่าพรรษาเท่ากันอายุท่านก็54พรรษาถือว่าอยู่ในวัยที่น่าเสียดายถ้าท่านไม่ได้จากเราไปน่าจะเป็นกำลังสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกท่านหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมาวันนี้ก็มาแสดงความเสียใจความไว้อาลัยเนาะในท้ายที่สุดก็ขออำนาจบุญกุศลคุณงามบารมีธรรมที่ท่านพระครูได้สั่งสมอบรมมาก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้ถึงมรรคผลนิพพานเป็นสมะสีได้ดีตอนใจขาดนะพระอรหันต์แบบนี้ก็มีนะสมะสีได้ดีตอนใจขาดนะจากการที่ท่านได้สั่งสอนธรรมเจริญบารณนุสตินะถ้าตกทุกข์นะก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขออวยพรญาติโยมที่มาร่วมงานในคราวครั้งนี้ก็ให้เป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญด้วยญาติเจริญด้วยทรัพย์เจริญด้วยปัญญาเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภาละปฏิภาณธนสารสมบัตินะทุกท่านทุกคนท่านพิธีกรนิมนต์มาต่อนะครับท่านพระครูฝ่ายวัดป่าท่านพูดไม่ค่อยคล่องท่านจะเป็นฝ่ายปฏิบัติฝ่ายปฏิบัติท่านพระครูวิบูลย์ธรรมโกศลเจ้าอาวาสวัดป่าหัวช้างอำเภอน้ำโสมแล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอน้ำโสมฝ่ายอรัญญวาสีก็คือฝ่ายธรรมยุทธ์นะนิมนต์พิธีกรนะครับ นมัตถุรัตนัตยสะขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระ
ที่มาในงานท่านพระครูจริยสารธรรมท่านพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรทุกรูปทุกท่านอาจจะรู้จักบ้างไม่ได้รู้จักบ้างนะแต่ว่าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันมาเพื่อที่จะแสดงความอาลัยกับท่านพระอาจารย์ท่านพระครูท่านพระอาจารย์นิรุตถนัดเรียกอาจารย์นิรุตก็ทั้งพระเถระมหาเถระทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายปฏิบัติมาร่วมกันทั้งญาติโยมท่านที่นับถือที่ได้ยินเสียงตามสายที่ได้เคยร่วมบุญร่วมกุศลกับท่านบางคนบางท่านฟังมาเป็นเกือบ20 ปีแต่ไม่ได้มีโอกาสมากราบกะว่าจะมาแต่ว่าไม่มีเวลาพอมีเวลานี่ไม่มีคนพามานะมีคนมามีเวลาไม่สบายหมอนัดโยมก็เลยไม่ได้มาก็ได้มาครั้งนี้แหละนะหลายคนหลายท่านก็มาเพื่อที่เราที่จะได้มาดูความเป็นจริงนะมาอุทิศบุญแก่ผู้ที่ท่านที่จากไปมาให้กำลังใจคนอยู่มาดูสัจธรรมมาน้อมนำว่าความจริงของชีวิตเป็นเช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นอายุมากหรืออายุน้อยก็สามารถที่จะจากไปเรารู้แต่วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายแต่ที่สำคัญก็คือเวลาจะมากจะน้อยจะอายุจะมากจะน้อยไม่สำคัญตรงนั้นสำคัญว่าตอนมีชีวิตอยู่ทำอะไรพระเจ้าบอกบุคคลที่เกิดมาเป็น100 ปีแต่ไม่ทำคุณงามความดีสู้คนเกิดวันเดียวไม่ได้คนเกิดอายุสั้นๆคุณภาพเขาสูงอย่างท่านพระอาจารย์นิโรธนี่45ขออภัย54กลับกันแล้วปีเดียวกันเกิดเดือนเดียวกันนะต่อมาเกิด3 มีนาท่านเกิด10 มีนา2515ปีกุลนะเปิดปีเดียวกันแต่ว่าบวชก่อนกัน1 พรรษาก็เพิ่งไปอินเดียเพิ่งกลับมาด้วยกันเมื่อ23 มีนานะไปแสวงบุญไปล้างพระมหาเจดีย์กันที่พุทธคยาก็ยังพูดคุยกันว่าผมจะกลับไปอยู่บ้านแล้วผมโวมาหลายปีแล้ว55ผมจะอยู่กับที่จะสร้างสถานที่วัดป่าจริยธรรมเป็นสถานที่รองรับครูบาอาจารย์ทุกรูปมาจะต้องแสดงธรรมแต่ว่าผมจะไม่ไปไหนแล้วจะอยู่กับที่ฝึกผู้คนทำสนามทำเวทีทำธรรมาสไว้พระมาเทศก็คุยกันนอนห้องเดียวกันไปอินเดียด้วยกัน2 รอบก็เมื่อวันที่10 มีนาที่ฉลองสถานีฉลองวันเกิดแล้วก็ฉลองปริญญาสามเณรปริญญาพระมหาปริญญาถวายทุนแก่ลูกพระลูกเนรที่ไปเรียนบาลีก็ได้มาเจอกันปฏิบัติธรรมวันที่10ปฏิบัติธรรมยันสว่างก็มีแม่ชีมีพ่อขาวแม่ขาวเนคขมะจารีก็มาฟังธรรมส่วนพระสงฆ์องค์เจ้าก็แท็กทีมกันมาเหมือนกันพระเทศแล้วก็หนีพระเทศแล้วก็หนีแต่โยมแม่ชีอยู่เหมือนเดิมวันนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะน่าจะอยู่ร่วมกันนะแม่ชีก็น่าจะอยู่กันแล้วก็พระก็น่าจะอยู่นะเว้นหลวงพ่อวัดทางสายจะเทศสัก3 ชั่วโมงแล้วก็ให้ท่านไปจำวัดเพราะว่ามากันหลายรูปหลายท่านนะทั้งที่คุ้นเคยกับท่านพระอาจารย์นิรุตแล้วก็ได้ทำงานการเผยแผ่ด้วยกันทำโทรทัศน์ทำวิทยุหรือว่างานปฏิบัติธรรมอาจจะเคยขึ้นเวทีเดียวกันธรรมาสเดียวกันอาจจะเคยสนทนาธรรมมีอุดมการณ์เดียวกันเป็นพระที่ทำงานที่มีอุดมการณ์เอาเรื่องของศีลของธรรมไม่ใช่สายมูแต่ว่าสายมุ่งมัคคาปฏิปทาเอาสายปัญญาอันนี้คือท่านพระอาจารย์นิรุตอันไหนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่เอาไม่ถูกท่านก็จะชัดเจนว่าอันนี้ไม่ถูกนะไม่เอาอันนี้ไปกันได้คนไหนเดินทางเดียวกันเดียวกับพระพุทธเจ้าเป็นคนพวกเดียวกันกับผมท่านมักจะพูดอย่างนี้ถ้าไปทางพระพุทธเจ้าไปทางเดียวกันเป็นพวกเดียวกันแม้ไม่รู้จักก็เป็นเพื่อนกัน
นะนี่คือคนที่ชอบทางสายปัญญาสายเผยแผ่เพราะศาสนาดำรงคงอยู่ได้เพราะว่าเราช่วยกันเผยแผ่เรียกว่าอย่าเป็นอันติมะบุคคลอย่าเป็นคนสุดท้ายคือไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติแถมยังไม่บอกไม่ต่อไม่เล่าไม่สั่งไม่สอนเพราะฉะนั้นท่านพระอาจารย์นิรุตนี่ทั้งปฏิบัติทั้งบอกทั้งเล่าทั้งเสียงบ่นจะวัดทำหม้อตอนเช้าทุกวันทำผาหม้อสาธุถวายน้ำดำเห็นพระตัวดำๆเลยถวายน้ำดำ สาธุอนุโมทนาถูกใจพระนะครับกาแฟไม่ได้ติดนะครับมีก็ฉันไม่มีก็ไปหามาฉันคือไม่เรื่องมากครับเรื่องเดียวคือได้ฉัน มีก็ฉันไม่มีก็ไปหามาฉันแต่ไม่ติดนะไม่ติดแต่ก็ต้องได้ฉันเท่านั้นเองนะครับนี่คือการทำงานของพระสงฆ์องค์เจ้าที่มีอุดมการณ์เดียวกันก็จะรักกันสามัคคีกันเราก็จะภูมิใจว่ามีมิตรมีสหายอย่างนี้บางรูปบางท่านเดินทุดงด้วยกันมาตั้งแต่พรรษา1พรรษา2ก็ยังไปมาหาสู่กันอาจจะไม่มีงานอาจจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าพอมีงานก็จะมาเจอกันสนิทสนมกันเหมือนเดิมมันรู้จักกันมาเป็นพันปีบางรูปบางท่านเพิ่งเคยเจออันนี้จึงบอกว่าไม่มีอะไรบังเอิญอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันสหายกันตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ต้นพุทธกาลแต่ว่าบารมียังไม่แก่กล้าปัญญายังไม่เข้มแข็งก็เลยยังไม่ได้บรรลุธรรมก็มาเกิดใหม่ภายหลังท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาลมาเจอกันตอน 2,000 กว่าปีก็มาบำเพ็ญบารมีอย่างที่เราเห็นมาสร้างบารมีทำคุณงามความดีมาเดินสายบุญสายกุศลด้วยกันเพราะฉะนั้นพระอาจารย์นิโรธนี่ก็ยังทำวิทยุนะโยมยังได้ยินเสียงเช้า6 โมงท่านก็ยังมีเสียงอยู่ถึงตัวไม่อยู่แต่เสียงก็ยังมีคำสอนก็ยังอยู่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยปรินิพพานไปนานแล้วแต่คำสอนท่านยังอยู่คำสั่งท่านยังอยู่แนวทางประพฤติปฏิบัติของท่านยังมีหนทางสายเอกก็ยังอยู่ผู้คนถ้ายังเดินตามทางที่พระเจ้าชี้นำพาทำนำปฏิบัตินิพพานก็ยังอยู่ไม่ได้สูญหายไปกับการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นปฏิบัติธรรมยามใดก็เกิดผลยามนั้นเมื่อเราทานข้าวกินตอนไหนก็อิ่มเหมือนกันเมื่อ10 ปีที่แล้วกินข้าวก็อิ่มอย่างนี้แหละเมื่อ50 ปีที่แล้วก็อย่างนี้แหละเมื่อ100 ปีเมื่อ1,000 ปีที่แล้วคนทานข้าวอิ่มก็เป็นอาการเดียวกันการบรรลุธรรมก็เช่นกันบรรลุธรรมเมื่อ1,000 ปีกับปัจจุบันนี้ก็ไม่แตกต่างในสภาวะธรรมอันนี้คือการเข้าถึงธรรมเพราะการทำงานของพระสงฆ์องค์เจ้าเราสมณะพระภิกษุในการเผยแผ่จึงทวนกระแสนะไม่ถูกใจแต่ถูกต้องยิ่งคนปัจจุบันบางครั้งนี่เอาแต่ความถูกใจเอาแต่เรื่องสนุกสนานแต่ว่าลืมศีลลืมธรรมก็เยอะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมสังคมมันเป็นไปอย่างนั้นเนี่ยสังคมวัตถุครอบงำความอธรรมอาละวาดหนังระบาดบุกปล้นกระดาษจะฆ่าคนให้ปี้ป่นไปทั้งเมืองหินเหลืองจะมีค่าปลาจะหลงน้ำคนแก่จะแพ้ต่อความงามเพราะหลงรสกามคุณคือสังคมมันเปลี่ยนไปยุคผู้ชายไว้ผมยาวเป็นศอกยุคผู้หญิงตัดผมออกสั้นจุดจูยุคเด็กนักเรียนจะอดอ้อนขอสอนครูหน้าอดสูเหลือคนขาดธรรมเมื่อคนขาดธรรมพฤติกรรมเหมือนคนใช่ไหมเหมือนไหมไม่ค่อยเหมือนหน้าตาก็เหมือนคนแหละแต่ว่าพฤติกรรมการกระทำไม่เหมือนคนไม่เหมือนมนุษย์กลายเป็นมนุษย์สเปโตมนุษย์ติราชาโนมนุษย์นิริยโกถ้าไปดีก็เป็นมนุษย์สัตเทโวมีคุณธรรมเพราะฉะนั้นมนุษย์นี่มันเปลี่ยนไปตามสภาวะของจิตเพราะฉะนั้นการสื่อสารการส่งเสียงธรรมไปตามอากาศไปถึงบ้านโยมไม่ต้องนิมนต์เช้าเปิดมาก็ได้ยินเสียงธรรมเปิด24 ชั่วโมง
ไม่รู้ว่าท่านพระอาจารย์นิรตไม่อยู่นี่จะยังไงต่อ เราก็มีอุดมการณ์ว่าอยากจะให้อยู่ต่อ ก็ต้องขอให้ญาติโยมช่วยกัน แล้วก็พระคุณเจ้า ก็คงจะต้องช่วยกัน ให้เสียงธรรมมันยังดังอยู่นะเสียงธรรมมันดับแล้วเสียงปืนมันจะดัง เสียงปืนมันดังเพราะเสียงธรรมมันดับ เพราะนั้นก็ขอให้เสียงธรรมยังดังอยู่นะที่วัดป่าจริยธรรมวัดถ้ำผาหม้อขอให้มีเสียงธรรมถึงบ้านโยมเปิดเช้าๆหรือว่าเปิดยามไหนบางคนเปิดแช่ทั้งวันบางคนไม่อยู่นะโยมไม่อยู่บ้านก็ยังเปิดวิทยุไว้ให้เทวดาที่บ้านฟังให้ผีบ้านผีเรือนฟังเทศฟังธรรมไปเอาวิทยุเป็นเพื่อนคนเฒ่าคนแก่อยู่ตามหัวไร่ปลายนาอยู่ตามสวนดำที่ทำงานกับกลางทุ่งกลางท่ากลางป่ากลางเขานี่แหละพอใหญ่ไม่ใหญ่พอโตไม่โตก็อยู่ตามธรรมชาติของชาวบ้านแล้วก็ได้วิทยุนี่แหละเป็นเพื่อนพอได้ฟังศีลฟังธรรมบางทีจะไปวัดก็โอ้ลำบากขาไม่ดีตาไม่ดีนั่งนานก็ไม่ได้ไปก็นั่งเหยียดขากลัวหลวงพ่อพระครูว่าเพราะว่าขามันถดไม่ได้ก็ได้ฟังธรรมอยู่วัดฟังธรรมอยู่บ้านเสียงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ยังไปถึงก็ได้หล่อเลี้ยงจิตใจผู้เฒ่าผู้แก่พอได้พนมมือหน้าวิทยุได้ยินเสียงพระอาจารย์นิรตได้ยินเสียงองค์พระองค์นั้นรูปนี้เป็น FC เขาเรียก FC ใช่ไหมน่าจะเป็นลูกศิษย์นะสมัยก่อนเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็น FC ซะแล้ว FC กับ FC นะครับต่อไปอาจจะเป็น KFC หรือเปล่า คงไม่ถึงขนาดนั้นนะเป็นแฟนคลับนะ FC มาจากเขาแฟนคลับหรือว่าเป็นลูกศิษย์นั่นแหละพูดกันในภาษาพระแต่เป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าถ้าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เป็นลูกศิษย์จากสายไหนลูกศิษย์จากทางไหนทางอุบลทางจังหวัดเลยทางสุพรรณทางประจวบคีรีขันธ์โอ้มาไกลนู้นเลยมาจากประจวบวัดทางสายเนี่ยนี่คือลูกศิษย์ถ่ายโน้นถ่ายนี้แต่ว่าที่สำคัญคือลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเหมือนกันมีพ่อเดียวกันก็คือพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเรามางานท่านพระอาจารย์นิรตนี่คือมางานพี่งานน้องเพราะเราเป็นพ่อเดียวกันมีพระพุทธเจ้าเป็นพ่อเดียวกันนับถือพระพุทธเจ้าเหมือนกันอยู่วัดไหนก็อรหังสัมมาเหมือนกันตั้งนะโมเหมือนกันแม้ไม่ได้นัดกันก็ตามคนละเวลาก็ตามแต่ว่าเหมือนกันหมดเลยเวลานอบน้อมพระพุทธเจ้าแสดงว่าเราเป็นลูกพ่อเดียวกันโยมมาก็เนี่ยเดี๋ยวบางสกุลทั้งนี้เด้อมาทำบุญให้ท่านจะมีลูกพระลูกเนรลูกศิษย์ท่านพระอาจารย์นิรตคอยบังสกุลให้ก็อยากให้คนทุกคนที่มาได้ทำกับมือผู้เฒ่าผู้แก่บุญตรงนี้ไม่ได้มีราคานะโยมนะจะ5 บาท10 บาทหรือว่ายกมือท่วมหัวก็ได้บุญแหละขอผ้าเด้อจะไปทำบุญให้ท่านพระอาจารย์นิรตก็บอกเจ้าหน้าที่เขาตรงนั้นแล้วก็ยกมาทางนี้แหละมาตรงกรดนี่ตรงเมนชั่วข่าวในวัดป่าจะทำอย่างนี้เนาะเอาง่ายๆไม่ต้องเมนลอยอะไรทั้งนั้นแหละอย่างเงี้ยดีที่สุดพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์พาทำอย่างนี้ง่ายๆงดงามไม่ต้องฟุ่มเฟือยอะไรมากมายไม่ต้องเมนลอยที่มันสูงลิ่วแล้วก็ไปจ้างเขามาอันนี้ก็เป็นฝีมือพระทั้งนั้นเลยนะส่วนมากเนี่ย99นี่เป็นฝีมือพระครับผมมาถึงนานยังมารถบัสใช่ไหมนี่ก็ไปอินเดียด้วยกันท่านโจไปอินเดียล่าสุดกับท่านพระอาจารย์นิรตเนี่ยนี่ที่ยืนถ่ายนี่มกุฏพันธนะเจดีย์ฝีมือทิศโชคถ่ายที่พระราชทานเพลิงศพพระพุทธเจ้าที่กุสินาราภาพเบื้องหลังนั้นก็คือมกุฏพันธนะเจดีย์ก็ไปด้วยกันเนี่ยพร้อมกันท่านพระอาจารย์นรงค์วัดป่าภาวนาวิเวกถวายผ้าจีวรพระอาจารย์ใช้ผมหน่อยไปอินเดียห่มผ้าผืนนี้ผมหน่อยพระอาจารย์นรงค์น่าจะไปอังกฤษแล้วนะพระอาจารย์นรงค์คงไม่ได้มาจากราชบุรีวัดป่าภาวนาวิเวกหลวงพ่อบุญลือน่าจะไปกับหลวงพ่อผาสุกว่าจะไปอังกฤษไม่รู้บินวันไหนนะถ้าไม่ได้ไปอังกฤษท่านคงมาแหละยังไงท่านก็หนีไม่ได้หรอก
เป็นเพื่อนสหธรรมิกกันไปพูดคุยกันอยู่นู้นแล้วมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์มอเตอร์ธรรมศิษย์วัดสังฆทานที่นครปฐมลำท่าโพเราไปคุยกันอยู่นั่นท่านพระอาจารย์ณรงค์ถวายผ้าไตรบอกว่าใช้ให้ผมหน่อยก็ผมไปอินเดียด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาคนที่เคยฟังเทศฟังธรรมมาจากทางไหนมาจากทางไกลทางไกลก็ตามจุดมุ่งหมายมาที่วัดป่าจริยธรรมมาทำบุญให้มาไว้อาลัยมาดูสัจธรรมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามาแสดงความเป็นพี่เป็นน้องมาแสดงความเป็นลูกศิษย์ลูกหามาแสดงความเป็นพวกเดียวกันเป็นพวกเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นสหายก็เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์องค์เจ้าด้วยพระเจ้าอนุญาตไปงานที่ไม่ต้องมีดีกาไม่ต้องนิมนต์หนึ่งก็คือโยมที่เจ็บป่วยที่เคยอุปถากอุปถัมภ์เคยเป็นเจ้าภาพกฐินเคยทำบุญตักบาตรรู้ว่าป่วยไปเยี่ยมไม่ต้องเชิญงานที่สองก็คืองานนี่แหละลมหายตายจากเสียชีวิตไปโอ้อาจารย์มหาสาธุปริยันธรรม6 ประโยคลูกศิษย์ท่านอาจารย์นิโรธนี่คืองานศพนี่ไปพระสงฆ์องค์เจ้านี่ไปโดยไม่ต้องมีใบดีกาเคยรู้จักสนิทชิดเชื้อเคยได้อาศัยซึ่งกันและกันรู้ว่าท่านมรณภาพท่านเสียชีวิตอย่างเงี้ยก็ไปไม่ต้องมีใบดีกาไม่เป็นอาบัติพระเจ้าอนุญาตถือว่าหนึ่งก็คือไปกรรมฐานไปได้กรรมฐานมรณานุสติโยมขึ้นไปข้างบนนั่นเด้อขึ้นไปเลยโยมเนี่ยแต่จะถ่ายรูปก็บอกช่างมีโยมติดด้วยยิ่งดีว่างานนี้มีทั้งพระทั้งโยมสามัคคีมาร่วมบุญกันมันจะบอกโอ้โยมกลัวจะไปเข้ากล้องท่านไม่เป็นไรโยมนะติดไปด้วยแสดงว่าเรามาทำบุญที่เดียวกันเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเหมือนกันมาร่วมงานกันมาด้วยใจไม่ได้เชิญใครเป็นพิเศษไม่มีดีกาเป็นพิเศษแต่ว่ามาร่วมมาด้วยใจก็ญาติโยมมาทางนี้ก็มีโรงทานเยอะนะอนุโมทนากับโรงทานด้วยฝั่งโน้นเยอะแยะไปหมดเลยเนาะโยมก็ไปพิจารณาดูอย่าให้ตัวเองลำบากโรงทานก็มาเพื่อทำบุญอยู่แล้วล่ะก็ไปกินไปทานคนถวายทานก็ได้บุญคนกินก็ได้บุญเอาบุญมาเจอบุญคนหนึ่งก็อิ่มท้องคนหนึ่งก็สบายใจได้ทำบุญถือว่าได้ตอบบุญแทนคุณท่านอาจารย์ด้วยได้ฟังธรรมท่านมาโดยตลอดหลายคนหลายท่านนี่เลิกเหล้าเลิกเที่ยวเพราะอาจารย์นิรุตฟังธรรมบางคนน้อยอกน้อยใจไม่อยากจะอยู่ได้ซ้ำไปอยากจะฆ่าตัวตายพอได้ฟังธรรมมีกำลังใจอยู่ต่อเนี่ยคุณธรรมมันดีตรงนี้รถอะไรก็ไม่สู้รถพระธรรมแล้วก็มันเป็นกำลังใจถ้าหากเรามีกำลังใจดีๆเราก็จะได้มีชีวิตในการทำความดีไม่น้อยอกไม่น้อยใจไม่เสียใจถ้าเราเข้าใจถ้ามีคุณธรรมแล้วเนี่ยเราจะอยู่แม้จะทุกข์จะยากแต่ลำบากแต่ว่าเมื่อเราทำใจได้เข้าใจความเป็นจริงเราก็จะไม่ทุกข์ใจไอ้กายมันทุกข์ทุกคนนั่นแหละพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เจ็บก็ป่วยก็อาพาธถูกพระเทวทัตกิ้งหินใส่ก็ยังห่อเลือดเลยนี่คือร่างกายสังขารมันเป็นเช่นนั้นแต่ว่าใจไม่โกรธไม่อาฆาตไม่พยาบาทพร้อมให้อภัยคนมีคุณธรรมเป็นอย่างนั้นแหละคนมีศีลมีธรรมถือศีลน่ะเป็นสุขถ้าถือสาน่ะเป็นทุกข์เราจะถืออะไรดีถืออิฐถือปูนยังได้สร้างโบสถ์แต่ถือความโกรธความพยาบาทสร้างอะไรไม่ได้เลยสร้างแต่ความเสียหายคุณธรรมก็เสียหายบางทีก็เสียเพื่อนเสียพี่เสียน้องเพราะความโกรธเขาครอบงำแต่ว่าถ้ามีคุณธรรมถือศีลเถอะอย่าไปถือสากันเลยที่นี่มีทั้งคนดีทั้งคนบ้าอยู่หัวซากันเด้อแต่ก่อนไปนิเพทพลารามวัดเก่าท่านหลวงพ่อสมภพป้ายใหญ่ๆอยู่ต้นกระบอกป้ายเขียนไว้ติดไว้เป็นปีกไม้ที่นี่มีทั้งคนดีและคนบ้าอย่าถือสากันเด้อเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เช่นกันนะมีทั้งคนดีทั้งคน
ดีน้อยนิดนึงคนเข้าใจคนไม่เข้าใจนั่นแหละส่วนมากเป็นคนดีทั้งหมดนั่นแหละ 99.999จะเป็นคนดีทั้งนั้นที่มาแล้วคนที่มานี่ก็คือเป็นชาวพุทธด้วยกันเป็นลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อาจจะเป็นสายเดียวกันหรือไม่สายเดียวกันแต่สายพระพุทธเจ้าแน่นอนเพราะนั้นก็ดีแหละที่คิดถึงกันระลึกนึกถึงกันมาทำบุญสารติลำบุญระลึกนึกถึงกันและที่สำคัญเสียงธรรมจากวัดป่าจริยธรรมก็อย่าให้เหือดอย่าให้แห้งอย่าให้หายอย่าให้ขาดสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคยร่วมงานกันก็คงจะช่วยกันพยุงและที่สำคัญญาติโยมสาธุชนก็ต้องร่วมกันว่าค่าไฟลูกเนนยังมีไหมที่โชคยังจะได้จ่ายค่าไฟอีกแล้วเดือนหน้าเพราะว่าเครื่องส่งนี่ดังได้เพราะมีไฟถ้าหมดไฟเมื่อไหร่ก็ถอดหม้อเมื่อไหร่ก็เงียบเลยนะโยมเพราะนั้นก็ต้องรวมกันเพราะนั้นกองทัพนี่เดินได้ด้วยท้องนะต้องกินต้องทานเสียงธรรมทางอากาศก็อยู่ได้ในเสียงด้วยไฟเพราะนั้นก็รวมโดยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยสุขาสังคัสสะสามัคคีความสามัคคีนำสุขมาให้สิ่งที่ยากก็ง่ายเพราะเราร่วมมือกันของหนักกลายเป็นของเบาเพราะเราช่วยกันของยากกลายเป็นของง่ายเพราะเราทั้งหลายร่วมใจร่วมแรงกันนะเพราะนั้นงานใหญ่เนี่ยกลายเป็นงานน้อยเลยเพราะว่าเราร่วมด้วยช่วยกันของหนักนี่กลายเป็นของเบาแล้วก็เบาใจรูปนั้นก็เอาอย่างนี้เด้อช่วยกันตรงนี้เด้อท่านนั้นก็ตรงนี้เด้อวันแรกที่มาเนี่ยนู้นอยู่ที่ศาลาอยู่ในป่าทางนู้นนะอาตมามารอบแรกอยู่ตรงนั้น3 วันอะไรโยมรายชื่อลงทานใช่ไหมเจ้าภาพของชำรวยโอ้สาธุเลยนึกว่าทั้งหมดนี่เจ้าภาพของชำรวยวันที่30 เมษายนปีพุทธศักราช2569นางการดาสมพัฒน์ถูกหรือเปล่านิยมเนาะท่านพระอาจารย์นรงฤทธิ์ไปทางไหนแล้วเนี่ยหนีซะแล้วพระอาจารย์รับไม้หน่อยนะแล้วก็หายเลยผมก็ไม่รู้ อะไรคืออะไรเนาะก็ไม่เป็นไรก็รวมด้วยช่วยกันเพื่อที่เสียงยังไม่ขาดสายโยมท่านใดจะมาร่วมวันนี้ก็คงจะสวดมนต์ตอน 18 นาฬิกาสวดอภิธรรมหลังจากนั้นก็คงจะได้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมเป็นอุทิศเป็นอาจาริยะบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระท่านปารภเคยปารภว่าใครมาที่นี่จะต้องได้แสดงธรรมจะต้องได้จับไมค์ผมจะสร้างเวทีไว้แล้วก็จะพาญาติโยมมาร่วมฟังธรรมนะวันนั้นเราก็ปารภอุดมการณ์นั้นอยากให้เราได้สติได้ปัญญามางานแล้วให้ได้ปัญญากลับไปทานก็ให้ศีลก็รักษาปัญญาก็เกิดอันนี้สำคัญคือเรื่องของปัญญาคือตัวกุศลแต่เราได้แต่บุญคือความสุขใจสบายใจได้ดั่งปรารถนาบุญส่งสูงสุดก็ไปสวงสวรรค์แต่ว่ายังไม่สามารถปิดอบายได้เทวดาก็ยังตกสวรรค์เศรษฐีก็ยังยากจนคนแข็งแรงก็ยังป่วยเพราะนั้นคนหมดบุญเราก็เห็นอยู่เทวดาตกสวรรค์อันนั้นเขามีแค่บุญแต่สิ่งสำคัญถ้าหากเรามีบุญแล้วขอให้ได้มีกุศลด้วยกุศโลภวะโยมมานี่จะต้องได้กุศลด้วยเนอะอย่าเอาแต่บุญอย่างเดียวบุญก็คือความสุขใจความเข้าใจบุญนี่ความสุขใจแต่ว่ากุศลเป็นความเข้าใจสิ่งที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าวเข้าใจความจริงของชีวิตอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นเรื่องของความจริงของชีวิตแต่เราทำใจไม่ได้ไม่เข้าใจก็เป็นความจริงที่เจ็บปวดอยู่แต่เราเข้าใจความเจ็บปวดก็น้อยลงหรือเข้าใจอย่างแท้อย่างท่องแท้ความเจ็บปวดมันจะไม่มีแต่ความเข้าใจเพราะนั้นตัวกุศลเนาะมาแล้วได้กุศลด้วยปิดประตูอบายเ
ปิดประตูสวรรค์กั้นประตูนรกตัวกุศลมันจะทำให้เราประคองชีวิตไปสุดสายได้แต่ตัวบุญอย่างเดียวนี่ยังไม่พอยังไม่พอบุญอย่างเดียวยังไม่พอจะต้องได้กุศลด้วยได้ความเข้าใจด้วยคนโบราณเรียกว่าบุญกุศลบุญกุศลที่จริงมันคนละตัวกันบุญตัวหนึ่งกุศลตัวหนึ่งมันลูกฝาแฝดนึกเหมือนกันเลยแต่ว่าคนละคนเพราะฉะนั้นเรามานี่ให้ได้บุญด้วยให้ได้กุศลด้วยได้ฟังธรรมด้วยได้ให้ทานด้วยได้เสียสละมาตั้งแต่โน้นแหละตั้งแต่ตั้งใจว่าจะจับกลุ่มกันมาจะมาคนเดียวจะชวนโลกชวนหลานชวนเพื่อนบ้านชวนพ่อเขาแม่เขาเราไปงานท่านพระอาจารย์ในรถกันเถอะบุญมันเกิดตั้งแต่ชวนกันแล้วแต่มาแล้วให้ได้กุศลด้วยได้ความสามัคคีดีต่อกันได้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตว่าชีวิตของเราก็เท่านี้จนหรือมีของเราก็เท่านั้นวาสนาของเราไม่เท่ากันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียมอันความตายชายนารีหนีไม่พ้นรวยหรือจนก็ต้องตายกลายเป็นผีถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันทีไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็วเป็นความจริงที่เราจะต้องทำความเข้าใจถ้าเราเข้าใจแล้วความเจ็บปวดมันจะน้อยลงแล้วก็มันเป็นเช่นนั้นเองตามันเป็นเช่นนั้นเองไม่ว่าจะใครก็ตามที่กำเนิดเกิดมาเนี่ยที่จะไม่ตายไม่มีพระเจ้าตรัสว่าเหมือนกับหม้อนายช่างหม้อที่ปั้นหม้อมาสมัยก่อนก็ใช้หม้อดินหม้ออย่างเปียกก็ตามอย่างแห้งก็ตามอย่างสุกก็ตามอย่างดิบก็ตามหม้อเหล่านั้นสุดท้ายย่อมแตกสลายไปจะเป็นหม้อใหญ่หม้อเล็กนี่หม้อดินกระถางเนี่ยสุดท้ายมันจะแตกชีวิตเราก็เช่นกันเมื่อกำเนิดเกิดมานี่จะมีความตายเป็นที่สุดท้ายก็คือตายแต่ว่าสุดท้ายของความตายเนี่ยชีวิตเราไม่ได้สิ้นสุดที่ความตายเป็นแค่ฉากหนึ่งของชีวิตเพราะความตายไม่ได้สิ้นสุดที่ความตายชีวิตไม่ได้สิ้นสุดที่ความตายยังเอาบุญเอาบาปไปเกิดกำเนิดอีกแต่เรายังไม่ถึงนิพพานยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยก็จะต้องเวียนเกิดเวียนตายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้แล้วก็เป็นประโยชน์ก็คือทำบุญกุศลนี่แหละมันจะติดตัวตามตนเมื่อเงาตามตัวไปทุกถิ่นทุกที่เพราะฉะนั้นคนทำดีย่อมได้ดีที่เราสวดกัมมะโยนิกัมมะพันโทกัมมะปฏิสารโนโอยังกัมมังกริสามิเรามีกรรมเป็นกำเนิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยใครทำดีอันใดไว้หรือทำชั่วอันใดไว้ย่อมรับผลของกรรมนั้นเราย่อมพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงไม่จากวันนี้ก็จากวันหน้าไม่จากปีนี้ก็จากปีหน้าไม่จากกันตอนเป็นก็จากกันตอนตายผีไม่ขามาหาไม่เอาเดี๋ยวก็เท่าตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าที่ก็ว่าไม่มีใครใหญ่กว่าโลงนะยกเว้นคนตายตอนสึนามินั้นใหญ่กว่าโลงจริงต้องหาโลงพิเศษมาใส่แต่ที่จริงนี้ก็คือเขาบอกไว้ว่าไม่มีใครใหญ่กว่าโลงสุดท้ายคือความตายแต่ว่าที่สำคัญก่อนตายทำอะไรไว้ตอนมีชีวิตอยู่เราได้ทำคุณงามความดีอันใดไว้เขามาเห็นรูปอยู่หน้าโลงนี่เขานึกถึงเขาเห็นหน้าเขานึกถึงพฤติกรรมการกระทำคำพูดให้ญาติพี่น้องมาจะนึกยังไงคนนี้ตอนอยู่มันเมาแต่ว่าคนดี4 โมงเย็นมีแต่ความดีจนนึกว่าไอ้ที่นอนในโรงมันใช่คนที่ตายหรือเปล่าแต่ว่าพระอาจารย์นิรถเนี่ยมานึกถึงได้ยินเสียงธรรมท่านดูพฤติกรรมดูการกระทำดูการปฏิบัติของท่านนึกถึงแต่คุณงามความดีถึงปีพาสวดมนต์ข้ามปี6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้าปฏิบัติธรรมวันฉลองสถานีวิทยุ4 โมงเย็นถึง6 โมงเช้าปฏิบัติธรรมสอดแจ้งตลอดชวนเมื่อไหร่ไปปฏิบัติธรรมสว่างแต่ว่าหลังๆนี่ผมไม่ค่อยไหวแล้วนะ แต่ยังชวนยังหวังดีชวนได้ทำความดีไม่เคยเห็นว่าท่านจะไปชวนไปลักขโมยของเขาเนี่ยเรียกว่าคนตื่นน้อย
คนตื่นมากนอนน้อยยามกลางคืนหนึ่งก็คือโจรเป็นลักไปขโมยเขาไม่หลับไม่นอนสองคือพวกที่แต่งงานใหม่ๆหนุ่มสาวปฏิพัทธ์ชู้เชยชมไม่หลับไม่นอนประการที่สามก็คือพระราชาทรงทศพิธราชธรรมเป็นห่วงประชาอาณาราชจะอยู่ทุกข์ร้อนมีโครงการต่างๆมันในหลวงรัชกาลที่ 9 4,000 กว่าโครงการกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นไม่หลับไม่นอนเขียนโครงการคิดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาราษฎรและประการที่สี่ก็คือผู้ปฏิบัติธรรมยามกลางคืนราตรีนอนน้อยตื่นนานเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพากันเดินจงกรมเอามานั่งสมาธิจะหลับหน่อยก็พาสวดมนต์ตื่นอีกแล้วอยู่ยันสว่างนะนี่คือคนที่ตื่นน้อยคนที่นอนน้อยตื่นนานยามราตรีพระสงฆ์องค์เจ้าที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบเนคขมะจารีเนคขมะจารีนีชีพุทธวันนี้ก็คงจะน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละวันนี้6 โมงเย็นฟังสวดอภิธรรมทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ฟังธรรมกันแหละครับนี่นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะได้นิมนต์รูปไหนสะดวกรูปไหนว่างรูปไหนเวลาไหนก็คงไม่ต้องมีดีกาแหละรูปไหนอยู่ก็ยื่นไมค์เลยให้ท่านแสดงธรรมถือว่าแสดงธรรมให้พระอาจารย์นิรุตฟังกันแล้วกันนะไอ้ที่สำคัญท่านคงไม่หนีไปไหนแหละญาติโยมก็คงไม่หนีเหมือนกันนะโยมห้องน้ำฝั่งนู้นเด้อที่สำคัญก็คือห้องน้ำนั่นแหละมีห้องน้ำท่านพระอาจารย์นิรุตแล้วก็โยมทางโยมนบโยมตุ้ยพากันทอดพระป่าสร้างห้องน้ำไปเทศที่วัดสังฆทานนนทบุรีด้วยความเมตตาของท่านพระครูประหลัดไพลินให้แสดงธรรมว่าให้ประชาสัมพันธ์ด้วยว่าจะมาทำห้องน้ำตามหาพ่อโยมวัฒนาโยมสมศักดิ์วันดีโยมสมศักดิ์วันดีมาที่มหาอุโบสถหน่อยโยมมดมองหาโยมสมศักดิ์โยมมดถามหามาที่อุโบสถเด้อไม่ใช่แกหลงป่าไปทั้งหมดแล้วนี่ว่าจะไปดูป่าไปดูศาลาเก่าศาลาเมธังกรไปทั้งหมดนะไปแล้วหาทางออกไม่ได้เลยโยมมดรออยู่นี่เด้ออยู่ตรงนี้มาหาอุโบสถมาทางเมนนี่แหละมาทางนี้กลัวเป็นห่วงกลัวเดินลงไปนู้นก็จะเป็นป่ายางเนาะทางด้านหน้ามหาอุโบสถที่ท่านพระอาจารย์นิรุตให้ช่วยกันปรับพื้นที่ผมจะให้เดินลงจงกรมไปทางนี้ช่วงเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้ถ่ายรูปสวยๆทางนี้พระพุทธรูปเนี่ยหันหน้าไปทางนี้ท่านวางโครงการของท่านจะมีกุฏิรับรองพระเถระตรงนี้ท่านวางไว้หมดแล้วเนี่ยเหลืออย่างเดียวเหลือเงินสร้างท่านวางไว้แล้วโครงการไว้แล้วเพราะนั้นเราลูกศิษย์ลูกหาคนรุ่นหลังที่ยังอยู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คงร่วมกันสืบสารแหละส่งต่อสืบสารแนวทางที่ได้วางไว้เพราะนั้นนี่คือสาธุครับผมก็อนุโมทนากับญาติโยมที่มาร่วมบุญเนาะรวมด้วยช่วยกันอากาศร้อนก็ใจเย็นๆกันแล้วกันใจร่มร้อนแดดก็เข้าร่มคลายบรรเทาเข้าร่มซะชีวิตมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกถ้ามาร้อนก็เข้าร่มเห็นไหมหิวก็กินกระหายก็ดื่มน้ำก็จบแหละเนาะก็ทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะโยมนะถือว่าเรามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพด้วยกันทุกคนไม่มีเจ้าภาพหลักเจ้าภาพไหนแหละทุกคนมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันพระเป็นสาธารณบุคคลพระเจ้าบอกว่าไม่พึงเป็นคนของตระกูลใดตระกูลหนึ่งนี่พระนี่คือลูกของคนทั้งบ้านเป็นลูกหลานชาวบ้านแต่เป็นลูกของคนทั้งบ้านฝากท้องไว้กับญาติโยมบิณฑบาตทุกบ้านฉันอาหารของคนทุกบ้านทุกหลังคาเรือนที่ใส่บาตรเนี่ยถือว่าเป็นญาติทั้งนั้นเป็นญาติธรรมเป็นพาลูกพาหลานเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นคนบ้านเดียวกันนี่ถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนะเพราะกินข้าวหม้อเดียวกันไงไม่บ้านเดียวกันได้ไง
โยมมันตักข้าวใส่บาตรพระก่อนกับหม้อเดียวกันกับโยมทานนั่นแหละแต่ให้พระฉันก่อนมึงจะเพิ่งตักยังไม่ได้ใส่บาตรกูจะไว้ใส่ถ้วยสาธุโยมมาจากทางไหนเนาะนี่เนาะก็มาเป็นทีมดีแท้มาเป็นทีมเป็นหมู่เขาชนะมาเป็นคู่ดูไม่จืดรวมโดยช่วยกันโรงทานสถานธรรมจิงทงจินทงบ้านเพียตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยพร้อมโรงทานน้ำสมุนไพรใจเกินล้านโอ้โหสถานธรรมอ่านว่าไงจินทงใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่า640 บาทสาธุมาด้วยใจร่วมกันมากันกี่คนนี่ว้ายอย่ากลับพร้อมเหมือนนี่มาก็มานับกันเว้ยคนกลางๆหายยี่รูปป่ะนี่แม่ไหนใครหัวหน้าทีมอันนี้หัวหน้าทีมอันนี้หัวหน้าทีมงงๆเขาให้กูเป็นหัวหน้าทีมเหรอเป็นนะเพราะใครก็ยื่นมาอย่างนี้ยอมเชื่ออะไรยอมประกอบสุจิมงคลโอ้นามตะกุลเป็นมงคลเนาะอนุโมทนาเนาะมาจากอำเภอเมืองน้ำสวยน้ำสมุนไพรนี่น้ำอะไรโยมกระเจี๊ยบกินแล้วหวานเจี๊ยบเก๊กฮวยกินแล้วไม่เก๊กซึมกินแล้วใจดีนะอนุโมทนาเนาะอันนี้วัดวิเศษสรรพคุณบ้านเม็กหมู่1ตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรรวมบุญ 2,320 บาท 2,320 บาทสาธุได้บุญร่วมกันเด้อใครสาธุได้บุญเพิ่มอีกบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาใหม่เขาทำดีเราไปช่วยเขาทำสวยเราไปเสริมเขาริเริ่มเราไปสารเขาฟุ้งซ่านเราไปปลอบเขาทำชอบเราไปเชียร์เขาทำเสียเราไปแก้เขาทำแย่ก็เราไปช่วยให้มันดีขึ้นก็อนุโมทนาบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาวัดวิเศษสรรพคุณโอ้ยคนเขียนตัวหนังสือสวยมากเลยนะแม่น่าจะคัดลายมือเลยเนี่ยว่าไงพนมคุณยายสมัยข้างบ้านอยู่แถวไหนข้างบ้านอ๋อยายสมัยธาตุสร้อยเอากราบลงนมชื่ออะไรครับนี่ชื่อสงกรานต์ครับ กันตะพลครับชื่อน้องสงกรานต์บอกชื่ออะไรเอ่ยชื่อเราอะชื่อบอกหลวงตาก่อนเดี๋ยวกันตะพลชื่อเล่นชื่อน้องสงกรานต์เกิดวันสงกรานต์เหรอเกิดวันปีใหม่ไทยด้วยน้องสงกรานต์กันตะพงรับเป็นสะพานบุญแม่สมัยธาตุสร้อยอยู่บ้านไหนโยมเนี่ยเอราวัณโอ้คุณย่าทวดมาทำโรงทานคุณย่าทวดมาทำโรงทานด้วยมาทำบุญร่วมด้วยอันนี้แม่สมัยมาไม่ได้ฟังทำอยู่ที่บ้านก็เลยฝากหลานมาอนุโมทนาเด้อเป็นสะพานบุญสาธุอนุโมทนาบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาใหม่มีส่วนร่วมในบุญนั้นด้วยคือมหาอุโบสถนี่แหละอาตมาก็ไม่ได้ช่วยสักบาทหรอกแต่ว่าก็ได้อยู่แสดงว่าได้อนุโมทนาด้วยมีส่วนร่วมปุญญภาคีมีส่วนร่วมในบุญนั้นด้วยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาใหม่โอ้มาอีกหลายท่านเนาะอยู่ร่วมกันเด้อไปกินไปทานตรงไหนพอที่จะกินจะทานได้ห้องน้ำสร้างใหม่ฝั่งนู้นทางเข้ามาก็มีหรอกสำคัญในห้องน้ำเพราะว่ามันขจัดทุกข์ได้ขจัดทุกข์ทันตาเห็นอนุโมทนากโยมที่มาร่วมบุญถือว่าบางสกุลถวายผ้าเป็นบางสกุลกระทำพระอาจารย์นิรุตพระครูจริยสารธรรมท่านยิ้มอยู่นั่นน่ะใครมาท่านก็ยิ้มอยู่นั่นน่ะอันนั้นน่าจะเดินจงกรมนะท่านเดินช่วงปีใหม่มั้งนะ
เดินจงกรมส่วนฝั่งทางนี้ที่ประนมมืออยู่นี่ไปไหว้ไปแสวงบุญไปด้วยกันไปอินเดียด้วยกันกับมอเตอร์ธรรมโยมนบโยมตุ้ยก็นิมนต์ท่านพระอาจารย์นิรุตไปแสวงบุญไปร้างมหาเจดีย์เขาร้างมหาเจดีย์พุทธคยาแล้วก็ไปที่กุสินาราข้างหลังนี้เป็นมกุฏพันธนะเจดีย์ว่าไงโยมไม่หยังเห็นได้เมื่อทุกมองไหนธนัดก็เอามองนั่นกองอำนวยการก็มีแต่ว่าทำมาตรงนี้ก็ทำตรงนี้ถ้าจะให้ประกาศชื่อก็เขียนมีประกาศเขียนไหมเขียนซองเดียวกันก็ได้โยมเนี่ยรวมด้วยช่วยกันมาจากไหนโยมห้วยอะไรก็ห้วยอะไรอ่ะห้วยอะไรมาถามว่าห้วยอะไรห้วยอะไรอำเภอปากชมนั่นเขียนนั่นก็ได้โยมนะนี่แม่ชีมีปากกาก็มาเด้อมาเขียนร่วมกันนี่แหละจะได้ประกาศอนุโมทนาไม่ใช่ว่ามาเฮ็ดลงทานพร้อมเป็นลงทานหยังน้ำน้ำนี่ถวายพระได้แต่ว่าของอร่อยบางทีมันมีหลังเพลนไม่ได้แล้ว ก็พี่น้องที่มาก็รับประทานอาหารเด้อตรงไหนที่จะพอกินพอทานก็ไปชิมไปชมกันไปเชียร์กันไปช่วยกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันก็รวมด้วยช่วยกันหลายคนหลายท่านมาร่วมโรงทานที่สำคัญก็คือกองทัพเดินด้วยท้องนี่แหละไม่ว่าเป็นกองทัพธรรมกองทัพไทยกองทัพไหนต้องเรื่องท้องเป็นเรื่องสำคัญวันนี้ท่านพระอาจารย์สรยุทธจันธรรมะเสียงเนอกำลังเดินทางมาโทรหาบอกว่าเลยชัยภูมิมาแล้วนู้นมาจากท่าพญาจักรอู่ทองสุพรรณบุรีรวมบุญมาด้วย 21,770 บาทสาธุครับจะได้อนุโมทนากับญาติโยมเนาะญาติธรรมบ้านห้วยอาลัยปากชมมาทำบุญด้วยทำโรงทานด้วยหน่อไม้มะม่วงสุกม่วงดิบโยมเนี่ยม่วงมันบ่แม่ม่วงเจ้าบ่ ม่วงมันว่ะสาธุแสดงว่าเป็นม่วงดิบนะครับอนุโมทนามาจากป่าชมขอให้อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขสมบูรณ์ผลสุขทุกคนทุกท่านแหละมาร่วมบุญถือว่าเราเป็นอาจาริยบูชาทำบุญในคราที่ถวายพระราชทานเพลิงศพท่านพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรพระครูจริยสารธรรมเป็นความจริงของชีวิตแหละนะท่านได้สร้างคุณงามความดีบวชมา29 พรรษาลุยมาทุกอย่างผมสายบู๊ ตั้งแต่เดินทุดงค์แล้วก็ปักธงว่าจะอยู่ตรงนี้ก็บวชเนรสามเณรใจสิงมา20 กว่าปีก็ยังมีผลงานลูกศิษย์ลูกเนรที่ท่านไปมรณภาพจะเกิดอุบัติเหตุก็จะไปส่งลูกศิษย์นี่แหละไปเรียนบาลีที่สำคัญก็คือเรียนธรรมของพระพุทธเจ้าเรียนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปเรียนบาลีก็เลยเกิดอุบัติเหตุก็เป็นวาระของท่านนะเนาะเป็นบุพกรรมของใครของท่านมาสร้างสีสันสร้างบารมีแต่เพียงเท่านี้แต่ผลงานท่านยิ่งใหญ่29 พรรษาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นที่ประจักษ์เป็นที่รู้กันทั่วจังหวัดเลยทั่วหนองบัวลำพูแต่นี้นะหลายถิ่นหลายที่แหละจะรู้จักนะแต่ก่อนท่านออกรายการโทรทัศน์อย่างเงี้ยวิทยุด้วยโทรทัศน์ด้วยทำสื่อสารด้วยไปอินเดียด้วยกันไปชำนาญจัดรายการวิทยุด้วยกันผมดังนี่ผมดังนี่ อ้าวมาแล้วครับนี่มองซ้ายมองขวาท่านพระอาจารย์เสียงดีมาแล้วนิมนต์มาหาครับผมเดี๋ยวโอ้ยอย่าเพิ่งวิทยุไม่ดังนะติดลองดูวิทยุออนไลน์หลวงพ่อก็เดินมองขอโอกาสครูบาอาจารย์แล้วก็ชาสัมพันธ์
นะตอนนี้ก็ไม่มีเงียบนะครูบาอาจารย์ครับหลวงพ่ออาจารย์ต้นก็คอมเมนต์ไม่หยุดเอาอย่าพูดเร็วนักเอาโอ้ครับครูบาอาจารย์แล้วก็นะขอกราบครูบาอาจารย์ขอบคุณพระอาจารย์มารอบสองเนาะพระอาจารย์ชำนาญในรอบสองเมื่อกี้ก็บูกันผมฟังหลวงพ่อวัดผาใหญ่โอ้ยเนาะฟังแล้วก็สะออนไปกับแกไปเดินแล้วก็ทำให้คนเกิดความเข้าใจในหลักธรรมเนาะมันไม่แสดงใช่ไหมลูกตรงไหมจะไม่ตรงเดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาให้ตรงจะหันกล้องหรือจะหันคนหันกล้องก็ได้ลูกแล้วก็ได้ยินมานะครับผมก็ค้นดูตามเพื่อนๆก็บอกว่าการบูชาพระเจ้าเนี่ยก็เรียกว่าประนามะก็จะมีกายประนามวจีประนามแล้วก็มโนประนามสาพะเขาว่างั้นก็คือการเคารพนอบน้อมทีนี้พอพูดถึงกายประนามก็มีการกราบการไหว้การเคารพยำเกรงการถอดรองเท้ามโนประนามนี่ก็ใจมันก็สื่อกันยากเนาะเพราะมันอยู่ข้างในแต่วจีประนามเนี่ยคือการนอบน้อมทางวาจาเนี่ยเสียงมันไปไกลเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็รวมนะอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าโอ้การทำให้อยู่ให้เห็นเนี่ยมันมีพลังเนาะพลังของแต่ละอย่างก็สื่อไปเพราะนั้นเสียงที่ครูบาอาจารย์นะพยายามพูดคุยกันเนาะในช่วงในงานของการตั้งบำเพ็ญกุศลศพของหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมทั้งญาติโยมทั้งพระสงฆ์องค์เนรครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเดินทางมาจากหลายที่จะบอกว่าแทบจะทุกทิศทุกทางเนาะได้ข่าวนะจากสุพรรณมาจากอุบลมาหลวงพ่อก็มาจากจังหวัดประจวบอำเภอวัดทางสายนู้นเนาะแล้วก็เดินทางมานะจากกรุงเทพกรุงไทยส่วนแถวๆนี้นะก็มาทั้งสายครูบาอาจารย์ทั้งสายวัดปลาแล้วก็สายวัดบ้านนะทั้งธรรมยุทธมหานิกายส่วนญาติโยมก็เดินทางกันมาหลายนะที่หลายทางเพราะได้ยินเสียงได้ยินข่าวการจากไปของท่านได้ยินครูบาอาจารย์นั้นพูดยกเอาของพระพุทธเจ้าว่าเมื่อพระพุทธเจ้าจากไปสิ่งที่ยังเป็นตัวแทนก็คือธรรมวินัยเนาะเพราะว่าครั้งหนึ่งพระอานนท์ก็เคยถามว่าเมื่อพระพุทธเจ้าจากไปแล้วอะไรเนาะจะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระเถระรูปใดหรือว่าสิ่งใดๆที่จะเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าก็ตรัสกับพระอานนท์ก่อนที่จะปรินิพพานบอกว่าดูก่อนอานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีอันใดอันเราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอโดยการล่วงไปแห่งเราอันนั้นนี่ก็เป็นคำหนึ่งนะที่พระพุทธเจ้าแสดงกับพระอานนท์โยมเขาเก็บอะไรนะไอ้ทูตเนี่ยบลูทูธนะใครหายสีเขาขาไอ้ตัวมันจะสีดำๆแต่ว่ากล่องก็สีขาวบลูทูธเนี่ยจะเป็นหูฟังมาเนาะใครสงสัยว่าเป็นของตัวเองก็มาแต่ถ้าไม่ใช่อย่ามาเอานะเดี๋ยวโดนของนะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตัวที่โคศกอยู่นี่แหละไอ้นั้นพระอานนท์เนี่ยเนาะก็เลยจำมาแล้วก็มาพูดตอนทำสังคายนายบอกว่าพระพุทธเจ้าตัดไว้ตอนที่ใกล้จะปรินิพพานบอกว่าโยโวอานันทมยา
ธัมโมจะวินโยจะเทสิโตปัญญัตโตโสโวมมัจเจเยนะสัทธาดูก่อนอานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีอันใดอันเราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอธรรมและวินัยอันนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอโดยการล่วงไปแห่งเราก็จะเปรียบเหมือนหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมเมื่อแกจากไปเนาะพวกเราก็ตั้งความปรารถนาดีแล้วก็มาทำคุณงามความดีกันต่อครูบาอาจารย์ก็คุยกันเนาะมี1 2 3ว่าในวัดนี้นะมีทั้งวัดมีทั้งอุโบสถมีทั้งสถานีวิทยุมีทั้งผู้คนจะเริ่มช่วยกันรักษาสิ่งใดก่อนวัดเนี่ยก็คณะสงฆ์เนาะท่านก็จัดการโดยเฉพาะนะครูบาอาจารย์ที่เป็นสายปกครองก็แต่งตั้งให้หลวงพ่อพระครูศรีธีราภรณ์รักษาการหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัตรแล้วก็ญาติโยมก็ปรึกษากันถึงเรื่องวิทยุก็ว่าวิทยุนี่ก็น่าจะไปต่อแต่จะไปแบบไหนเนาะเพราะว่าทั้งค่าน้ำค่าไฟก็เลยพยายามนะส่งเสียงบอกญาติโยมว่าถ้าผู้มีจิตศรัทธาก็ลองมาร่วมกันช่วยกันปกปักรักษาสืบทอดต่อไปนี่ก็มีหลายๆคนหลายๆท่านก็เห็นความสำคัญก็ร่วมด้วยช่วยกันทีนี้อุโบสถเสานี่โอ้ยเนาะแต่พูดแบบไม่ได้แซวท่านก็บอกว่ามัน2 ครั้งแล้วนะครั้งแรกเนี่ย EP แรกก็เป็นก่อนแล้วทีนี้ว่าก็เอาเถอะเนาะอุโบสถจะเป็นยังไงตรงเนี้ยจะเรียกว่าภาษาพระก็เรียกว่าสีมาแต่ภาษาไทยเนี่ยมาเรียกว่าอุโบสถก็ไม่ได้ผิดแต่สีมานี่จะตรงหน่อยเพราะว่าสีมานี่มีทั้งสีมาป่าสีมาน้ำสีมาหมู่บ้านก็เรียกว่าพัทธสีมาอภัทตามวินัยก็จะได้เป็นที่ที่รองรับอย่างว่ายังไม่ได้ผูกเนาะคิดว่ายังไม่ได้ผูกนะอันนี้ก็อันนั้นที่ตรงนี้ก็เป็นสีมาก็รวมลงแล้วจะรักษาอะไรรู้ว่าใครจะรักษาอะไรหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัตรก็วิทยุหลวงพ่อครูบาอาจารย์ก็นะแต่สายปกครองก็รักษาวัดเพราะที่นี่มันเป็นวัดไปแล้วเนาะก็สมบูรณ์แบบก็แต่งคือสถานที่สายเราก็คิดว่าอะไรนะเกสรีแล้วเพื่อนๆที่ไปศึกษาอยู่ทางประเทศพม่านะขออภัยญาติโยมเนาะเขาอยากให้มาเข้าทางนี้น่าจะเป็นโง่เฮงดีเนาะทางเนี้ยเนาะโยมก็เดินไกลนิดนะคะขอโทษทีเนาะหลายคนก็อยากจะไปเข้าตรงนู้นแหละมันใกล้ดีอันนี้ก็อยากให้มาเข้าตรงนี้อนุโมทนาเด้อร้อนนิดนึงเนาะทีนี้ศาสนวัตถุเนี่ยศาสนาท่านก็บอกว่าก็ศาสนาเป็นวิชาที่เปื้องปุกไม่ให้คนทนทุกข์แม้เส้นขนพวกบ้าเจ้าข้าเอ่ยฉะนั้นสถานที่ถึงจะใหญ่โตเพียงไรแต่ถ้าขาดศีลขาดธรรมแล้วก็มาถึงหลักที่2ก็คือบุคคลเรียกว่าศาสนะหรือผู้คนถ้าของพระพุทธศาสนาก็เป็นพุทธบริษัทมีภิกษุภิกษุณีก็สิ้นไปแล้วก็เหลืออุบาสกอุบาสิกากับภิกษุที่นี้การเข้ามานะในศาสนาจะเป็นทั้งภิกษุเองอุบาสกอุบาสิกาเองเนี่ยอย่างแรกนะเราไปค้นดูในหลักของพระศาสนาก็จะมีสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาก็เริ่มตั้งแต่ศรัทธาศีลไม่ถือมงคลตื่นข่าวสมบัติของนักบวชเนี่ยท่านก็บอกว่าถ้าจะรักษาปาติโมกข์กับสังวรก็ต้องศรัทธาอีกฉะนั้นศาสนาบุคคลเมื่อเข้ามาในสถานที่ใดถ้าเราทิ้งนะคุณงามความดีทิ้งศีลทิ้งธรรมแล้วถึงจะมากเพียงใดผู้คนเหล่านั้นก็มาหาวิธีการทำสิ่งที่ไม่ดีผมมีโอกาสเคยได้เดินทางไปเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีครั้งหนึ่งไปที่ภูเขา
ไปเดินเที่ยวกับเพื่อนที่เขาเป็นคนอุบลคือภูจันแดงกับภูหล่นไม่รู้ท่านเจ้าวาดองค์เนี่ยยังอยู่หรือเปล่าที่ภูจันแดงแต่สมัยก่อนแกคืออาจารย์โอมแก่พรรษาฝ่าผม30ตอนนี้แต่แกอยู่น่าจะสัก35แกพูดแล้วโอ้ผมก็ประทับใจท่านท่านคิดได้ยังไงท่านบอกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะสร้างครูบาอาจารย์ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ว่าถ้ามันขาดศีลขาดธรรมขาดความสุจริตธรรมแล้วมันก็เสียเปล่าเวลาท่านพูดแล้วท่านก็พูดจากความรู้สึกนะเราก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจในใจท่านเพราะนั้นศาสนาบุคคลที่ขาดวิธีการที่ถูกต้องก็คือขาดศีลสมาธิปัญญาขาดไตรสิกขาการมาอยู่รวมกันก็เหมือนกับมาแย่งข้าวแย่งน้ำแย่งที่จอดรถแย่งอะไรต่ออะไรกันอยู่นี่แหละเนาะฉะนั้นเรื่องของหลักธรรมคำสั่งสอนนี่จึงเป็นสาระสำคัญที่จะทำยังไงให้อยู่คู่กับพุทธบริษัทเหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดถึงฉะนั้นย้อนกลับมาเนี่ยถึงท่านพระอาจารย์จริยสารธรรมเนี่ยชื่อท่านนี่ก็เป็นพระราชทานสมณศักดิ์ของท่านก็คือเป็นพระครูชั้นเอกจริยะก็คือประพฤติธรรมก็คือดีงามดังนั้นในสถานที่เนี้ยก็เป็นสถานที่ประพฤติธรรมดีงามญาติโยมที่เดินทางมาได้ยินได้ฟังทั้งสถานีวิทยุก็เกิดความปราบปลื้มจิตใจได้เห็นแนวทางเนาะว่าท่านก็พูดตามที่ท่านเข้าใจแล้วก็พยายามสื่อถึงกระแสของคุณงามความดีถ้าท่านสาธุชนติดตามรับฟังในการถ่ายทอดสดเนี่ยหลายวันตั้งแต่ท่านเสียชีวิตเนี่ยหรือว่ามรณภาพไปถ้านับในทางพระศาสนาก็ยังไม่เช้าก็เป็นวันที่17แต่ถ้าพูดแบบสากลแบบฝรั่งเขาก็นับ18เพราะว่ามันเป็นที่เลยเที่ยงคืนก็เริ่มตั้งแต่18ที่ถ่ายทอดสดหลวงพ่อวัดศรีอุดมวงศ์ว่าจะได้เอาศพท่านมาเอามาลดน้ำเอามาทำพิธีการพิธีกรรมต่างๆแล้วเราก็เรียกกันนะจนคุ้นชินปากว่าตั้งศพบำเพ็ญกุศลคำนี้ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าโอ้ยมันเป็นคำที่พูดกันมายาวนานก็บำเพ็ญกุศลไม่ว่าจะมีการให้ทานก็เป็นกุศลรักษาศีลก็เป็นกุศลเราพูดในหลักอภิธรรมยิ่งชัดเจนเนาะเพราะว่าพระอภิธรรมนี่จำแนกไว้กุศลนี่ไม่ใช่อกุศลกุศลก็ให้ผลเป็นสุขกุศลธรรมาแต่กุศลเนี่ยก็จะประกอบด้วยปัญญาก็ได้ไม่ประกอบด้วยปัญญาก็ได้ถ้าเราไปศึกษาใช่ไหมญาณวิปเนี่ยประกอบด้วยไม่ประกอบด้วยปัญญากุศลไม่เป็นปัญญาแล้วเป็นอะไรก็เป็นกุศลนั่นแหละแต่ญาณสัมปยุตก็เป็น กุศลที่ประกอบด้วยปัญญาเพราะกุศลเนี่ยแปลหลายอัดก็คือนั่นหลวงพ่อทวีหรือไงมาอาตมาก็นอนฟ้าท่านนักสอนพระอภิธรรมเนาะท่านก็ไปรวบรวมเคยเจอในอัดกุศลนี่แปลว่าไม่มีโรคแปลว่าเป็นอัดของความสุขนะเป็นอัดอะไร5 อัดท่านพูดถึงนะแต่มาก็ยังกำหนดไม่ได้สักทีจะท่องก็ท่องแล้วนะไอ้นั่นกุศลโอ้ยจังไดเนาะเอาเข้าทางนี้เนี่ยมาใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละยายเอ้ยมาเข้าทางนี้ อ๋อบอกเป็นอย่างไปโลดนั่นนะเข้าไปโลดทีนี้พอตั้งศพบำเพ็ญกุศลไอ้ไรกุศลมันอยู่ตรงไหนก็อยู่ในใจของแต่ละคนเนาะจะมากจะน้อยก็ตามสติกำลังปัญญาอย่างครูบาอาจารย์มาเนี่ยฟังครูบาอาจารย์ท่านมาบางคนก็มา2 ครั้งแล้วนะอย่างหลวงพ่อวัดถ้ำผาใหญ่นี่2หลวงพ่อชำนาญนี่ก็2พระประหลัดนรงค์ฤทธิ์นี่ก็2แต่อาตมานี่ยังครั้งเดียวอยู่นะมาตั้งวันที่19แล้วก็ยังไม่ได้ถอนหลวงพ่อพระครูนี่ก็มาแล้วก็ท่านก็ได้รับแต่งตั้งเป็นรักษาการท่านก็ถือว่าเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะหลวงพ่ออุดมท่านก็มีวัดท่านก็ไปมาโดยมากก็จะอยู่นี่แหละเนาะครูบาอาจารย์มาช่วยกันท่านก็หวังถึงกุศลถึงคุณงามความดีพระอาจารย์มหาป๊อดมหาวิชัยท่านก็มานะแล้วท่านก็พูดจนแบบอาตมาก็ซึ้งไปกับแกเนาะ
ว่าอาจารย์ ผมไม่ไปเดินแล้วแหละเอ้าเป็นไงมหาโอ้ยเห็นแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ไปเดินเนี่ยมันจะไปได้อีกหลายทีแต่ว่าทางงานศพนี้ก็คงจะครั้งเดียวสาธุกับแกก็อยู่จนตลอดเนาะตั้งแต่แกมานี่ก็เห็นหลวงพ่อพระอาจารย์มหาลำพันธ์นะเพิ่งเมื่อกี้เจอกันอยู่ฝั่งนู้นแหละแต่ก็มารดน้ำศพแล้วก็กลับไปทำหน้าที่ฉะนั้นพวกเราเนี่ยมาก็เพื่อหวังกุศลหวังความดีหวังความถูกต้องภาษาพระเนี่ยท่านใช้หลายอย่างเนาะทั้งบุญทั้งกุศลแจ้งนะครับใครมีอะไรดีพระอาจารย์บอกนะใครมีรายชื่ออะไรจะพูดจะคุยแนะนำมาถ้าไม่ไปผมไปเรื่อยๆนะผมว่าเดี๋ยวโดนคอมเมนต์อีกเขาว่าโอ้ยสถานีวิทยุพูดอะไรเรื่องแต่ไร้สาระ300 บาท500 บาทไอ้คนฟังเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยด้วยเนาะเขาจะไป500 บาท200เขาก็รำคาญเขาก็เลื่อนหนีไม่มีหัวข้อทำไม่มีอัดมีทำไปเลยเขาว่าอีกเนาะคนมันก็หลายอย่างเนาะกินแต่เนื้อก็ไม่ได้กินแต่น้ำก็ไม่ดีธรรมะลงทานลงเทินก็ไม่มาจะว่า300 บาท200 บาทพูดกับธรรมะใครไปใครมานั่นน่ะมันต้องมีงั้นก็ต้องหลากหลายเดี๋ยวหลวงพ่อต้นก็พิมพ์มาเอกอาจารย์มันตึงไปย้อนมากเจริญพรท่านสาธุชนเอานั่นคนเอาน้ำมา1 แพ็คโอ้สาธุเอามาทางนี้มาทางนี้โอ้โยมอย่ามองอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าโอ้ยเนาะเดี๋ยวก็โดนคอมเมนต์อีกนะแม่ชีนงรักนั่นก็แล้วก็ลิงก์นะตอนนี้เขาลิงก์กันหลายสถานีหลวงพ่อต้นก็ลิงก์นะศรีอุดมวนก็ลิงก์เนี่ยมันคืออะไรมันคือ เปิดอะเนาะไอ้นั่นก็เอากลับมาถึงว่าเนี่ยเรามาก็ต้องการคุณงามความดีนะอาตมาเองก็ต้องการนะมันถามว่าท่านรวยหรือยังจะไปรวยไปเลยเนาะท่านพ้นทุกข์หรือยังไอ้คำว่ารวยเนี่ยหมายถึงว่ากุศลมันยังไม่เต็มตราบใดที่กุศลมันยังไม่เต็มเนี่ยครูบาอาจารย์ก็อาศัยนี่แหละเนาะอาศัยใช้ปากเนี่ยพูดหลวงพ่อบอกว่าใช้ปากนะบูชาพระพุทธเจ้าเป็นวจีปนามเนี่ยส่งไปพูดดีๆเนาะพระเจ้าเนี่ยสอนให้เราพูดอะไรล่ะจริงการอ่อนหวานประโยชน์เมตตาและในวาจาสูตรเนี่ยท่านพูดไว้ดีนะบอกว่าเรื่องจริงเนี่ยให้พูดแต่ว่าถ้าไม่มีประโยชน์นี่เว้นไว้เลยนะบางทีเป็นเรื่องจริงบางเรื่องเนี่ยพูดแล้วมันไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อคนอื่นไม่ต้องพูดอันนั้นจะเน้นว่าจริงเป็นประโยชน์เป็นสาระอันนั้นตรงนี้แหละเนาะท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายก็เป็นบรรยากาศหนึ่งเนาะส่วนโรงทานเนี่ยอ่านแล้วอ่านอีกเนาะข้าวผัดน้ำดื่มเนี่ยเนาะอยู่เต็มไปนู่นเนาะโรงทานแล้วก็เมื่อเช้าอาตมาลองไปสำรวจเขาชมเหลือเกินว่าก๋วยเตี๋ยวมันมีหลายร้านอาตมาก็ไปอยู่ร้านหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรไม่รู้อาตมาก็ไม่เห็นชื่อป้ายเขาเขียนหรอกนี่ก็ไปนั่งเขาท่าอยู่นะเขามาอยู่นะหลวงพ่อหลวงพี่อย่าเพิ่งไปนะเพิ่งนี้เช้านะค่อยเล่นนะทีนี้พอเราก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวไปกำลังเพลินคนหนึ่งเขาก็มาเขาเทก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงพึบไม่ชีนงรักพึบมันสามถ้วยเทใส่ถุงเดียวเจ้าของโรงทานเขาบอกว่าเดี๋ยวนะคะเอาให้คนอื่นทานอย่าเพิ่งห่อนะคะเดี๋ยวห่อแล้วมันจะห่อกันหมดอาตมาก็นั่งมองอะไรหมายความว่าไงเอาเนื้อไม่ว่ายังขอน้ำอีกนะขอน้ำใส่ถุงมันมีหมดเนาะโลกมนุษย์นี่เนาะอันนั้นก็ ไม่เป็นไรนั่นคนมันมาหลากหลายลีลาอนุโมทนาเด้อเอาสาธุนั่นก็ว่าไปตามหลักก่อนเนาะว่านี่แหละที่มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะคุณธรรมที่ท่านหลวงพ่อนิรุตหรือหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมเนี่ยท่านอยากให้เสียงธรรมมันเกิดขึ้นในที่นี้วิทยุก็ดังเนี่ยอาตมาออกของเข้ามา11 ปี 12 ปีจะจำขึ้นไม่ได้เลยมันขึ้นอะไรไม่รู้แม่ชีนงรักเท่าไหร่นะฮะ96.50ก็ไม่ค่อยได้พูดเนาะแล้วก็เลยไม่รู้จะไปว่าอะไรเนาะแล้วก็ นี่ท่านออกรายการที่นี่เปล่าเนี่ยออกมา10 กว่าปีแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ค่อยได้พูดเนาะก็จะพูดแต่สิ่งที่เราถนัดไปอันนั้นก็เดี๋ยวจะพูดให้จบว่าศาสนสถานศาสนวัตถุศาสนวัตถุศาสนสถานนี่เรื่องเดียวกันศาสนบุคคลก็ผู้คนที่มาส่วนศาสนพิธีเนี่ยอย่างเราว่าเนี่ยหลวงพ่อเมื่อวาน
ไปบอกให้โยมเดินเวียนพระโยมก็งงเนาะเอาทำไมต้องเวียนด้วยบางคนก็ถามบางทีคนก็จะขึ้นทางนั้นน่ะเนี่ยโยมเดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้โอ้ยมันก็ร้อนเนาะเดี๋ยวนี้วิธีการเขาก็อยากให้โยมเนี่ยได้ไปประทักษิณพระพุทธปฏิมาพอประทักษิณเสร็จแล้วก็มาเข้าทางนี้เขาก็ทำทางเข้าไว้3 ทางนั่นแหละแต่ทีนี้เขามารู้ร่วมกันว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นทางลงวิธีการเนาะอันนั้นวิธีการเนี่ยมันก็นะเอาค่อยๆคุยกันเนาะบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ดีอย่างตะกี้หลวงพ่อนะพระครูว่าทำผาใหญ่สมณศักดิ์ท่านอะไรแต่มาก็จำไม่ได้คือหลวงพ่อพระอาจารย์สุพิษท่านพูดว่าพูดให้ฟังเนี่ยมันก็ได้อย่างหนึ่งแต่ทำให้ดูเนี่ยโอ้ยอาตมาก็ชอบฟังท่านนะท่านก็เล่าถึงว่าการฉันครั้งเดียวอันนี้เป็นธุดงค์แต่ฉันครั้งเดียวในธุดงค์กับเรื่องของในวินัยมันคนละเรื่องไอ้ที่นี้ยังมาพูดปนกันนะถ้าในวินัยในเช้าทั่วเที่ยงแต่ในธุดงค์นี่เขากินครั้งเดียวเขาสมาทานธุดงค์นี่ไม่ได้ผิดแต่แตกแล้วก็ไม่เป็นไรแต่วินัยนี่มันเลยเที่ยงไม่ได้ทีนี้เวลาพูดจะมาพูดปนกันเนาะธุดงค์ก็ครั้งเดียวนี่มันตั้งแต่เช้าจนทั่วเที่ยงก็เถียงกันไม่จบเนาะนี่ธุดงค์ก็คือธุดงค์วินัยก็คือวินัยเอาแล้วไม่ใช่อย่างเดียวกันเนาะมันจะเป็นอย่างเดียวกันก็ได้คนละเรื่องก็ได้อันนั้นท่านก็บอกว่าท่านไปต่างประเทศแล้วท่านฉันแบบธุดงค์เนาะถ้าไม่บิณฑบาตก็ไม่ฉันนี่บิณฑบาตเป็นวัดแล้วก็ฉันแล้วเนี่ยท่านก็จะไม่เอาอีกว่าไงคุณโยมว่าไงมาจากคณะไหนยังไงเดี๋ยวค่อยๆว่ามาคือมาจากวัดป่าพุทธยานเมืองเลยโยมแม่มาวัดป่าพุทธยานอยู่ตรงไหนเนาะอำเภอใดอำเภอเมืองบ้านเพชรเจริญมาทำบุญร่วม 3,720 บาทอย่ามารับเนี่ยโยมแม่พระเนี่ยอย่าเอามาให้มากเงินเนี่ยเดี๋ยวพระวุ่นวายหัวใจน้ำเกศหิมะมาอีก3 กองถ่ายรูปสาธุเนี่ยต้องสร้างภาพนะภาพอย่างนี้สร้างภาพจัดฉากปากหวานเพราะว่าสร้างภาพเนี่ยทำอย่างนี้ได้มันเป็นภาพที่ดีแต่ภาพที่เดี๋ยวค่อยว่าอนุโมทนาสาธุเด้อแดดลมตกแล้วผมก็จับไม่นานไม่เดี๋ยวก็จะปล่อยไล่ทิศผมไม่ค่อยอนุโมทนาเด้อกล้องใหญ่ต้องมากล้องใหญ่ต้องมาอนุโมทนาสาธุเนาะเนี่ยสาธุเนี่ยมาเนาะสร้างภาพเนี่ยต้องมีไม่ชีนงลักแต่สร้างภาพดีนะที่เขาไปแก้ผ้าถ่ายรูปไปคนกำหนัดนะภาพไม่ดีจัดฉากเนี่ยหลวงพ่ออาตมาว่าไม่มีใครเกินนะแต่มาก็ชอบลีลาท่านหลวงพ่อวัดศรีอุดมวงศ์เนี่ยท่านจัดฉากได้ดีนะอะไรนักก็ไม่รู้ปูเราเนี่ยมองไม่ออกโยมก็มีอาตมามองไม่ออกจริงนะเนี่ยไปเอาสแลนที่ไหนมาปูจนเขียวหมดแล้วสมัยก่อนมันเดินได้ที่ไหนตรงเนี้ยเนี่ยสร้างภาพไอ้ดินขาวก็เอามาถมไม่หินขาวน่ะพอถมแล้วอีกเนี่ยก็เอาสแลนมาทับอีกอุ้ยเนาะพูดแล้วก็พูดนะเนาะท่านแม็กเนี่ยอาตมาฟังเขาทำงานกันนะอาตมาก็แต่ท่านแม็กจะมานั่งไม่มีเต็นท์นี่ได้ไหมไม่ได้เต็นท์นี่หลังละ100,000นะเขาว่าพอกางเต็นท์แล้วต้องมัดผ้าอีกมันอะไรกันนักหนานะคือความสวยงามและเนี่ยที่เหยียบเนี่ยที่อาตมานั่งอยู่เนี่ยข้างล่างเป็นหินเอามาถมเที่ยวละ 8,000พอถมหินแล้วเอาผ้าสแลนมาปูทับอีกเอาเข้าไปเนี่ยสร้างภาพอันนั้นมันเป็นภาพที่ดีทำให้เถอะเนาะอาตมาไม่ได้ว่าอะไรนั่นเนี่ยเดี๋ยวหาว่าอาตมามอมอันนั้นการสร้างภาพต้องมีเนาะพระพุทธเจ้าบอกให้พระโอนมาแล้วเนี่ยนี่ก็สร้างภาพเหมือนกันนะมาสร้างภาพนี่ต้องมาเอาสาธุนี่สร้างภาพเอาสักหน่อยชื่นใจอันนั้นสร้างภาพจัดฉากแล้วก็ปากหวานนี่ดีกว่าปากขมไปด่าเขาพระอาจารย์ประหลัดนรงค์ฤทธิ์จะนั่งข้างหลังเขาคุยกับหลวงพ่อสุพิษเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นหมอผ่าตัดพระอาจารย์ได้อาตมาฟังก็ไม่ได้เข้าข้างท่านนะท่านก็ไม่เคยไปว่าอะไรใครเนี่ยเนาะไปพูดถึงสถาบันพระศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ทำยังไงให้รักกันเนาะถ้า
ถ้าต้นรายการเนี่ยเนาะพระอาจารย์ต้องเอาไอ้ทิศหมีมันชอบพูดเนาะอันตัวพ่อชื่อว่าพญาตากโอ้ยตมาอ่านแล้วก็ซึ้งใจเนาะมันจะมีคนเป็นยุคเกิดขึ้นมาการพูดถึงความจริงที่ท่านสื่อก็เป็นเรื่องของนั่นแหละก็เรียกว่าคำหวานพระอาจารย์มันมีแม่ที่เคยด่าลูกอะแล้วก็ด่าว่าไงนะมึงไปให้วัวฝิดตายเลยทีนี้ลูกก็ไปครับอาจารย์ชำนาญพอไปแล้ววัวมันมาจะฝิดจริงๆแต่ลูกเนี่ยก็นึกได้ว่าเอ๊ะถ้าแม่คิดยังไงให้เป็นอย่างนั้นแต่แม่พูดยังไงอย่าให้เป็นอย่างคำพูดเพราะแม่เนี่ยไม่ได้คิดร้ายไอ้นั่นเอกคำเนี้ยถึงจะเตือนลูกบอกลูกก็เป็นคำที่อ่อนหวานเหมือนที่พระพุทธเจ้าพูดเนาะในอภัยกุมารสูตรเนี่ยอภัยยะกุมารอภัยสูตรคือท่านอภัยราชกุมารเนี่ยมาถามว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดให้คนไม่ชอบใจและพูดทำไมเนี่ยครับสูตรเนี่ยพระเจ้าก็จะบอกว่าพระองค์เนี่ยตัดคำที่จริงแท้เป็นประโยชน์แล้วพูดไปคนชอบพระองค์ก็จะตัดแต่การที่คนไม่ชอบเนี่ยพระองค์ก็ตัดเพราะอะไรมันเป็นประโยชน์เหมือนบอกลูกบอกหลานแล้วทีนี้พระองค์ก็อุปมาว่ามันเด็กกลืนอะไรเข้าไปติดคอแล้วถ้าคนที่เขารักเด็กเขาจะทำยังไงจับแล้วก็งัดออกเด็กมันไม่ชอบใจแต่งัดมันออกครับอาจารย์ประหลัดนรงค์ฤทธิ์งัดทั้งงัดเนี่ยงัดออกมาอันนี้อะไรคุณแม่ชีบุปผาทุมชะมาอย่าคุณโยมนงรักมารับไป500 บาทโอ้ยงานนี้เนี่ยเนาะหลวงพ่อรักษาการสบายแล้วงานเนี้ยเอาคุณโยมมาเนี่ยว่าให้แม่ชีแกก็กังวลนะแกเล่าเนี่ยแต่มานินทาแกได้คนอื่นห้ามนินทานะหันหลังเดี๋ยวหันหลังให้กล้องหน่อยด้านนี้เดี๋ยวได้แม่ชีจัดการหลวงพ่อบอกว่าเอาวางเลยจ้ะสาธุเนาะคุณนี่ก็คุณโยมอัยการวชิระเนาะค่ะเนาะพรหมเทศนะคะทำบุญทั้งครอบครัวเลยเนาะ 2,000 บาทอนุโมทนาเด้อมาจากเมืองเลยนะคะหลวงพ่อลองเนี่ยแกรักษาการแล้วแกก็บ่นว่าถ้างานนี้นะเป็นงานใหญ่ที่สุดนะโยมนะอันนี้แต่มาไม่ได้บ่นนะแต่มาพูดไปเรื่อยๆนะหันหน้ามาทางนี้หน่อยหลบกล้องเนี่ยแล้วก็จะโดนอัดคืองานเนี้ยค่าใช้จ่ายไม่น้อยและถ้าเสร็จงานปุ๊บนะครับประกาศวัดป่าจริยธรรมจัดงานหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมเสร็จสิ้นไปในวันที่1สรุปบัญชีค่าใช้จ่าย3,500,000 บาทรายรับ1 ล้านบาทติดหนี้2,500,000 บาทแกก็จะเอาผ้าชุบน้ำแล้วมาพันศีรษะหลวงพ่อก็ว่านะแกก็เล่าให้ตลกว่ามันร้อนยังไงเพราะว่าโอ้ติดหนี้2,500,000เนาะแต่ตอนนี้ไม่ถึงหรอกเนาะเพราะว่าหลายคนเข้ามาช่วยกันที่เขาประกาศบ่อยๆแต่มาก็แซวแกเมื่อวานคุณโยมปิยนุชหรือคุณโยมตุ๊กก็มากับพี่สาวเขาคือหมอวิหรือว่าคุณพยาบาลเขาทำบุญเนี่ยทั้งครอบครัวเขา500,000เนาะหวังว่างานนี้จะลุล่วงไปด้วยดีก็น่าอนุโมทนากับแกเนาะแล้วก็บอกว่านั่นแหละก็เป็นส่วนหนึ่งการสร้างคุณงามความดีมันมีการมองได้หลายลักษณะนะจ๊ะการมองว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำก็ได้การมองยังไงมันได้หมดแล้วแต่ที่มุมคนจะมองแต่ผมมองอย่างนี้ว่าเขาไปทำลูกระเบิดยิงกันน่ะก็ทำลูกหนึ่งไม่ใช่ถูกนะเนี่ยไอ้หนูเนี่ยมันรู้ดิมไปเสิร์ชดูในนั้นเนาะทำเครื่องระเบิดไปยิงกันเนี่ยลูกบางทีมันเป็นร้อยล้านแต่การสร้างคุณงามความดีให้คนได้เกิดความดีในใจกุศลแต่ละครั้งในใจคนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆอ้าวทำไมต้องเอาดอกไม้มาวางให้มันสวยทำไมเอาต้องแสลนมาปูให้มันไม่เหยียบดินทำไมต้องเอาดินมาถมก็ถมไม่ให้รถมันแฉะเขาก็มีเหตุผลเนาะทำไมต้องทำห้องน้ำทำไมต้องติดป้ายทำไมต้องมันก็ทำให้ระลึกนึกถึงเนาะคุณงามความดีของท่านเหมือนอย่างที่โฆษกเขาชอบพูดตามงานศพพฤกษกภกาสอนอีกกุญชรอันปลดปลง
โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติที่วางวายมาดายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาความดีก็ปรากฏกิตติยศรือชาความชั่วก็นินทาทุรยศยินขจรในทิศมีโฆษกพูดจะไม่ทันจบไปทวงเงินเจ้าภาพแล้วเอาเงินมันจะไปกินเหล้าโอ้ยมึงก็พูดซะดีซะเนาะแล้วไปรีบทวงเงินเขาก็เก็บนู่นเก็บนี่เขายังไม่มีเวลาจ่ายก็จะให้สัก1,000แล้วเขาชักออก500ให้เป็น500บ่มันก็เปรี้ยวปากมันจะรีบไปซื้อเบียร์กินแล้วเวลาพูดเนี่ยมันพูดดีนักนะ พึกศกภกาสอนอิกุญชรอันปลดปรงโอ้ยว้าวคือแม่แต่ว่าเมื่อย มันเปรี้ยวปากอันนี้ขออภัยนะบางทีบางครั้งโอ้แต่มันก็เป็นคำเตือนใจคนว่าหลวงพ่อวัดป่าจริยธรรมเนี่ยแกจากไปแกก็ทิ้งคุณงามความดีเอาไว้แล้วก็ที่เราจะรักษาได้ก็คือนี่แหละเนาะวิธีการคิดวิธีการทำผมชอบนะผมชอบท่านหลายอย่างแต่ผมทำไม่ได้อาจารย์ประหลัดนรงค์ฤทธิ์แกได้กลิ่นบุหรี่ไม่ได้นะในวัดแกเนี่ยแกจะโวยวายมากเลย หลวงพ่ออ้าวใครสูบบุหรี่นะไปสูบไกลๆนะโอ้แกเหลือหลายแต่ผมทำไม่ได้นะเพราะผมก็ไม่กล้าแล้วก็วันนั้นน่ะโยมมาขายของคณะกรรมการก็อยากจะให้ปฏิปทาของหลวงพ่อวัดป่าจริยธรรมมันเป็นหลักไว้ก็เลยไปบอกไม่รู้บอกยังไงบอกห้ามเข้ามาขายหวยขายของในวัดนะบางทีบางครั้งก็ไอ้เรื่องราวเหล่านี้เนาะมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าคนจะทำมาหากินทำไมต้องไปห้ามแต่ท่านก็อยากให้สถานที่ตรงเนี้ยเป็นสถานที่ที่ให้มันเกี่ยวกับบุญกุศลจริงๆอันนี้ก็เป็นแนวคิดของท่านมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมไม่ฆ่าเนื้อไม่เบื่อปลาเพราะว่าถ้าไม่มีกลุ่มคนเหล่านี้เลยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในสังคมของมนุษย์เหมือนกันนะผมไปอยู่ในที่หนึ่งผมพูดแล้วผมก็คิดถึงท่านนะหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมงานกฐินประจำปีพระก็สะดวกแล้วครับพระอาจารย์ประหลัดนรงค์ฤทธิ์พอออกพรรษาเนี่ย1 ค่ำก็ถวายได้แล้วพระพร้อมเจ้าภาพก็พร้อมครับพระอาจารย์ประหลัดนรงค์ฤทธิ์พระอาจารย์รู้ไหมอะไรไม่พร้อมรถแห่ไม่พร้อมโอ้ผมฟังแล้วผมสะเทือนในจิตใจว่าเราเป็นพระเนี่ยมันมาตรฐานในการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะไปทางไหนเนาะเมื่อรถแห่ไม่พร้อมเขาก็ยังจองกฐินไม่ได้โยมเจ้าภาพกฐินเนี่ยแล้วเขาต้องการอะไรในงานนี้ก็ต้องการกฐินนั่นแหละแต่กฐินทำไมเรามาฟังหลวงพ่อทั้งหลายไม่ฆ่าเนื้อไม่เบื่อปลาไม่มีมหรสพพอเราฟังแล้วโอ้ยมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะไอ้บลูทูธใครเนี่ยมันหล่นอยู่นี่เนี่ยมาเอาเด้อนะบลูทูธของใครหายก็แต่ถ้าไม่ใช่อย่ามาเอานะเดี๋ยวโดนของนะทีนี้ก็คิดถึงว่าเนี่ยถ้าไม่มีการบอกการสอนการแนะการนำการพูดให้ฟังทำให้ดูสื่อถึงหลักของความจริงในศาสนาแล้วเราจะอยู่กันยังไงเหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์ว่าทำให้คนที่เหินห่างเนี่ยหันกลับมาเป็นกระบอกเสียงเล็กๆน้อยๆเป็นสื่ออาจจะไม่ใหญ่นักแต่ก็เป็นสื่อบอกถึงกระแสของคุณงามความดีให้ทานกันเด้อรักษาศีลกันเด้อภาวนากันเด้อเนี่ยเรียกบอกถึงอานิสงส์บอกถึงวิธีการต่างคนต่างก็ช่วยกันขับเคลื่อนพูดเรื่องเหล่านี้แม่ต้อง2 ไมค์นะนี่ไมค์มันพูดเรื่องดีๆเหล่านี้ให้คนได้ฟังแล้วพูดเท่าไหร่ก็ไม่หมดเนาะพูดมา 2,000 ปีทานเนี่ยพูดกันตลอดทานนี่เป็นเสบียงศีลเป็นสะพานภาวนาเป็นตะเกียงแล้วไม่ใช่พูดง่ายๆนะไม่ใช่ว่าพูดมันต้องไปอ่านไปจำอย่างเช่นว่าพระพุทธเจ้าเคยพูดกับพระราชาเนี่ยมาถามคือพระราชาพระเจ้าประเสนที่โกศลว่าคนเนี่ยควรให้ที่ใดยายรู้ไหมคนควรให้ที่ใดจักไปถามบ่เนี่ยพระราชาถามพระเจ้าก็บอกว่าชอบตรงไหนไปให้ตรงนั้นก็คือเนาะชอบหมอไปให้หมอ
ชอบพระมาให้พระบางคนมาวัดน่ะไม่ชอบพระชอบเอาไปให้หมาเฉยเลยนะอาตมาเคยเจอแล้วโชเฟอร์เขาว่าคนละยองหลวงพี่โยมก็มาถามหาหมาน่ะไอหมาขาเป๋ตัวนั้นน่ะเอามาเขาเอาข้าวกล่องมาให้มันน่ะแล้วเขาว่าประชดพระนะโอ้เขาไม่ถวายพระน้องก็ไปให้หมาน้องพี่เนาะ เอ้าก็เขาอยากให้หมาเขาก็ให้หมาแหละฉะนั้นไม่ได้แปลกเพราะพระเจ้าก็ตัดถูกว่าชอบตรงไหนไปตรงนั้นตัวนี้ภาษาบาลีว่าจิตตังปสีทติปสีทตินี่คือชอบเลื่อมใสโอ้ยมาจากไหนกันขาคำมาจากไสนอมหาสารคามโอ้ยมาน้ำไผ่มาน้ำไผ่ทำไมมาไกลแท้กาฬสินธุ์อีกโอ้ยเนาะเอาโอ้ยสาธุเด้อบุญใหญ่สายยาวไม่ได้ทักไม่ได้คุยก็อย่าไปว่าท่าใหญ่เด้อว่าเป็นโคศกไปทักมากไม่ได้เดี๋ยวโดนคอมเมนต์มันจะอะไรกันนักหนาเนาะมัน300 บาทอยู่ นะขอโทษเด้อใหญ่เด้อเอาอนโมทนาเนาะมหาสารคามบุญใหญ่สายยาวมาเจอกันทีนี้พอพระราชาถามว่าให้ตรงไหนดีไอ้ตรงชอบกับตรงดีเนี่ยมันคนละเรื่องเอาโยมไม่ชีนงรักมารับคณะมาพระครูอะไรคุณโยมอะไรมหาสารคามมาแม่นั่นแหละแม่ชีนั่นแหละเจ้ามาให้พระเดี๋ยวค่อยเอาหมดแล้วยุ่งนะพระอาจารย์ยิ้มสาธุชื่อเดี๋ยวค่อยจะอ่านชื่ออ่านเสียงให้มาค่อยเนี่ยมันนักอ่านอยู่แล้วโอ้ยสาธุเด้อมหาสารคามนุนคุณโยมรู้จักด้วยโอ้ยโนทีค่อยไม่รู้จักเนาะวัดไหนพระอาจารย์พระธิการอุดรอุตโล17,000 บาทพร้อมกับเข้าโรงทานอีก6 ลังใหญ่เข้าสารใน1 กระสอบมะม่วง6 ลังสาธุเด้อสาธุน้ำกันหลวงพ่อนี่รุดยิ้มอยู่นั่นน่ะเนาะนี่พระครูปริยัติโพธิธรรมนี่เขามีข้อมูลจริงเจ้าคณะบนยางตลาดกาฬสินธุ์ครับพอเอกทำไมไม่นิมนต์มาคุยมาไม่ได้มาแม่ชีเอาไปนี่นโมทนาสาธุเด้อยางตลาดเนาะโน่นพระอาจารย์อะไรนะวันนี้คุณพ่อมาได้มาคุยหน่อยอยากเจ้าคุณเซียนพ่อถ้าสะดวกเดี๋ยวอาจารย์ต้อนรับมาทางนี้ครับอาจารย์มาทางนี้จะถวายนี่ขึ้นทางนี้นิมนต์ถ่ายรูปหน่อยนี่โอ้ยเนาะอนุโมทนาสาธุโยมทักทายกันไปเนาะแล้วก็ทีนี้พูดต่อนะมันยังออกรายการอยู่ยังต้องไปเรื่อยๆอันนั้นเรื่องของเขาเรื่องของเรายังต้องคุยต่อลืมประเด็นไม่ได้นะพอพระราชาถามพระเจ้าก็เลยบอกว่าชอบตรงไหนไปให้ตรงนั้นเนี่ยเรื่องการให้จิตตังปสีทติและทีนี้ให้ตรงไหนมีคุณมากต้องมาศีลวันโตศีลวันตังให้แก่ผู้มีศีลมีธรรมโอ้ยเนาะเนี่ยนี่คือการให้ฉะนั้นในคำสอนที่พุทธเจ้าได้แสดงไว้เราซึ่งเป็นอนุชนคนรุ่นหลังก็เหมือนมาเรียนมาจำแล้วก็มาพูดเอามาทำตามสติกำลังปัญญาฉะนั้นหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมเนี่ยท่านก็เอาชีวิตของท่านเนี่ยบวชเข้ามาในศาสนาทิ้งโยมแม่บุญเรืองมาพอมาบวชในศาสนาท่านก็มาเรียนมาประพฤติปฏิบัติแล้วพอท่านชอบว่าแนวทางเนี้ยมันเป็นแนวทางที่ท่านคิดว่ามันน่าจะสมควรท่านก็เอาชีวิตของท่านเนี่ยมาตั้งสถานีวิทยุมาทำการประกาศพระสัทธรรมและหลายๆคำที่ท่านพูดให้เพื่อนๆฟังบ่อยๆว่าถ้าพูดนอกลู่นอกทางพูดแล้วมันไม่มีหลักมีเกณฑ์มันเป็นลัทธิอะไรที่มันไม่มีในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาเนี่ยท่านบอกว่าผมไม่เอามานะแต่ก็อาจจะพูดตามพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาแล้วก็เราเข้าใจได้เพียงใดเราก็สื่อไปอย่างนั้นความรู้ความสามารถของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ท่านก็อนุโมทนาสาธุผมเล่าไปหลายทีในการดำเนินรายการที่วัดป่า
พระอาจารย์ประหลัดนรงค์ฤทธิ์เดี๋ยวเสร็จแล้วเชิญนะครับพระอาจารย์เนี่ยต้องมาเป็นมาเป็นอะไรนะอะไรเป็นสื่อสารก็ไม่ทิ้งเหมือนกันนะเหมือนท่านบอกว่า ท่านแซวอาตมาว่าเนี่ยบ้าบอเหมือนกันแต่ท่านเนี่ยเป็นพระที่นะรู้จักคนทั่วนะนะอาจารย์นิมนต์นะถ้ายังไงได้มากล่าวพูดคุยกับญาติโยมนะนี่ตรงนี้เลยครับแล้วจะกล้องจะได้แผ่นนะพระอาจารย์ประหลัดนรงค์ฤทธิ์มาสัมภาษณ์หน่อยนี่แต่รู้จักกันดีเชิญเอางั้นก็เดี๋ยวจะแผ่นกล้องไปทางโน้นพระอาจารย์มาได้พร้อมเดี๋ยวจะว่าทีนี้ก็พูดถึงนี่แหละเนาะหลักที่เรามาเรียนในพระไตรปิฎกอัตถกถาฎีกาแล้วก็นำเสนอทีนี้ว่าความรู้ความสามารถนะทั้งแต่ละคนนี่ก็มีไม่เท่าเทียมกันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้มาเจอกันนี่แหละญาติโยมเอ้ยเนาะสาธุชนคนดีทั้งหลายก็เพื่อประโยชน์ในการที่เราจะมาแสดงกุศลแสดงคุณงามความดีร่วมกันอันนั้นเป็นความรู้สึกหนึ่งเป็นบรรยากาศหนึ่งนะมาแล้วก็อบอุ่นนะอบอุ่นอบอวลไปด้วยความมุ่งมา่ปรารถนาได้โยมแม่มางั้นก็โยมแม่ชีนงรักวันนี้โอ้ยครูบาอาจารย์มาก็มอบเนี่ยพระอาจารย์ประหลัดนรงค์ฤทธิ์เนี่ยเป็นตัวแทนเดี๋ยวพระอาจารย์สะดวกแล้วก็ตอนนี้ญาติโยมก็เดินทางกันมาหลายภาคส่วนครูบาอาจารย์ก็มากันนะพระอาจารย์เสียป้อ10,000 บาทอนุโมทนาสาธุนะไม่ต้องให้พระพูดบ่อยเลยให้โยมมานะอิทิศหมีนะอย่ามา300 บาทเดี๋ยว โดนคอมเมนต์อีกผมนานๆสักทีได้นะอนุโมทนาสาธุเดี๋ยวอิทิศกับโยมปุณวัฒน์เนาะมาช่วยกันอันนั้นเดี๋ยวเป็นบรรยากาศหนึ่งที่กำลังสื่อถึงว่าเราจะพูดถึงหลักธรรมเนี่ยจะพูดกันยังไงช่วยกันจันลงยังไงว่าทานมันดีอย่างนี้ศีลมันเป็นประโยชน์อย่างนี้ภาวนามันดีอย่างนี้อันนั้นก็นี่แหละเนาะพระลูกพระหลานซึ่งเป็นอนุชนคนรุ่นหลังก็มาเรียนมาศึกษาลูกนึกถึงมหาเนนเนาะเนนแปลธรรมบทหลายเรื่องอย่างเรื่องที่พระพุทธเจ้าแสดงมหาทุกขตะเนี่ยเนาะเวลาเราไปฟังก็โอ้ยนะได้อีกแล้วน้ำหวานสาธุมหาทุกขตะนี่ไปฟังธรรมเรามหาเนนเนาะพอฟังแล้วก็คิดว่าไอ้มหาไม่ได้ฟังธรรมบัณฑิตฟังธรรมพอบัณฑิตไปฟังธรรมแล้วนะทำไมประกาศว่าไปเดี๋ยวกี้ประกาศให้เป็น1 รอบแล้วนะวัดป่าพุทธยานนะทำบุญร่วม 3,720 บาทน้ำส้มเกล็ดหิมะ3 ลังใหญ่นะแล้วก็150 กองคืนนี้ก็เป็นเจ้าภาพสวดด้วยอนุโมทนาสาธุนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก็จะประกาศเรื่อยๆนะคะสาธุไปสาธุพระอาจารย์ประหลัดนรงค์ฤทธิ์นะครับต้องมาถ่ายรูปนะเป็นพรีเซนเตอร์เดี๋ยวเสร็จแล้วโอ้ยนะเดี๋ยวก็นะได้มาพบปะกับครูบาอาจารย์นะได้คุยกันนะไอ้ตัวกับผมเองก็เคยเห็นมาเยี่ยมนะอาจารย์ได้แนะนำตัวเองได้พูดคุยถึงความผูกพันกับหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรหรือพระครูจริยสารธรรมนะครับเชิญคุณโยมก็มาแผ่นมันเห็นอยู่เชิญก็สถานนี้เอาเลยครับเสียงมันจะได้ดังไปเรื่อยๆนะโมบนสื่อทิศกามูนีเพิกขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เมตตามาสถานที่ตรงนี้แล้วรู้สึกใจหายเพราะก่อนที่ท่านจะจากกันในวันนั้นก็ยังพาเดินดูสถานที่นี้อยู่นะครับ ก็ไม่ถึง2 เดือนมาวันนั้นนะท่านกุญจกพงศ์ ถามหน่อยมาทำไมเนี่ยนมัสการมันมาแล้วรู้สึกมาแล้วเดี๋ยวร้องไห้นะผมจะบอกไว้ก่อนวันนั้นท่านยังพามาดูหล่อพระแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะหล่อ
ส่วนหัวใจส่วนองค์นะแล้วก็พอมาดูโบสถ์แล้วพาไปดูบ่อปลาคาร์ฟเดินไปดูห้องงานตรงนั้นแล้วไปดูตรงที่ที่ท่านทำใหม่อ่ะท่านบอกว่าเนี่ยผมขับแมคโครเองนะตัดแต่งทำเองเลยว่างั้นท่านพาผมนั่งรถผสมปูนของท่านนะฮะ ครับตะเวนไปทั่วไปหมดเลยนั่งดูครับอ้อมป่าไปถึงหน้าผาถึงอะไรนั่นแหละแล้วก็พาดูทุกที่ไปดูอะไรทำสวนเกษตรของท่านคนดินบันดาลครับแล้วผมก็อุดหนุนท่านบอกว่าอาจารย์ครับผมซื้อปุ๋ยนะบอกผมซื้อปุ๋ยที่พระอาจารย์ทำเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย5,000 บาทดีมากบอกงี้ปุ๋ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอารถมาใส่จะเอาไปใส่ที่ภูหลวงครับเพราะมีวัดอยู่ที่ภูหลวงผมก็ว่างี้ท่านก็โอเคท่านก็ดีใจว่าอย่างน้อยทำเกษตรก็ยังพักพวกกันยังมาช่วยกันครับมาอุดหนุนปุ๋ยก็ยังดีจากที่ไหนคุณมดโทรไปไลน์ไปบอกแต่เช้าครับแล้วรู้สึกยังไงได้ยินวันนั้นเขาไลน์ทิ้งไว้บอกว่ารู้ข่าวพระอาจารย์นิรุตหรือยังเราก็ว่ายังนะเราก็ยังจะมีเรื่องอะไรเราต้องผิดปกติแล้วครับแปลว่าเรื่องปกติใช่ไหมแล้วท่านก็เลยต่อสายกลับไปก็บอกว่ารู้ข่าวพระอาจารย์นิรุตหรือยังบอกเนี่ยกำลังคุยกับที่โชคอยู่ว่างั้นเราบอกว่าท่านเสียแล้วนะบอกล้อเล่นเสียอะไรก็เพิ่งไปหากันพูดเล่นทำไมไม่เอาเพราะโยมมดชอบพูดเล่นเขาบอกว่าเพิ่งไปพบท่านมาก็คุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวจะอุดหนุนปุ๋ย5,000เนี่ยเป็นหนี้ท่านอยู่เดี๋ยวจะเอารถมาเอาปุ๋ยไปใส่ที่วัดที่ภูหลวงครับก็ว่างี้ก็ไม่เชื่อไงตอนแรกยังไม่เชื่อไม่มันจะเชื่อได้ยังไงเนาะก็เห็นหน้าแล้วก็เลยแล้วมามั่นใจตอนไหนก็ฟังชัดๆอีกทีเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยคุยกับที่โชคกำลังจะไปรับศพท่านอยู่ครับบอกนี่ยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะบอกว่ายังช็อกอยู่ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็บอกว่าจะพาเนนไปกรุงเทพแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุอยู่ที่ชัยบาดาลลพบุรีเราก็บอกก็วันนั้นรู้สึกทั้งวันเลยรู้สึกนั้นกราบต้อนรับอาจารย์พระครูบุรพาธรรมบัณฑิตสาธุครับอาจารย์มาแล้วครับวัดหนองวงบุรพาราม101ครับผมถวายความเคารพครับพักผ่อนก่อนครับอาจารย์พระครูครับครับถวายความเคารพทุกรูปนะครับพระอาจารย์ครับพอดีผมก็ตั้งใจจะมาตั้งแต่วันแรกเห็นคณะสงฆ์ท่านเข้มแข็งแล้วก็พระพินิรุตท่านมีบุญนะรู้จักกับท่านพระครูจริยสัจธรรมสมัยที่เป็นพระอาจารย์นิรุตธรรมดาใช่จะขอเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยก็ตั้งแต่เราทำสถานีโทรทัศน์ทำวิทยุก่อนเนาะวิทยุนั้นทำสถานีวิทยุไปประชุมกันที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับก็เริ่มไปเห็นแววกันตรงนั้นว่าหลวงพี่รูปนี้ท่านอยู่ที่ไหนนะทำไมท่านมีความกล้าหาญในการที่จะแสดงความคิดเห็นความอ่านความคิดความอ่านอะไรต่างๆเนี่ยคุณโยมพิสิทธิ์เดี๋ยวมานั่งสนทนาด้วยจะได้เก็บเป็นเกียรติประวัติไว้ให้ท่านหน่อยนั่งหันหน้าเข้ามาก็ตั้งแต่วัดสัมพันธวงศ์ครับนะครับที่เรารวมกันจัดตั้งสถานีวิทยุทั่วประเทศครับตอนนั้น400 กว่าสถานีตอนนั้นมหาเถรสมาคมท่านก็เมตตามีการจัดตั้งสื่อใช่ไหมฮะจัดตั้งสื่อโดยหลวงพ่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชในสมัยนั้นครับแล้วก็มีการจัดประชุมที่วัดสัมพันธวงศ์เป็นการจัดประชุมครั้งแรกของพระที่ทำสื่อในกำกับมหาเถรสมาคมนะครับก็ไปเจอท่านอาจารย์นิรุตตอนนั้นเราในนามดีทีวีใช่ไหมฮะแล้วก็คลื่นวัฒนธรรมเป็นหลักในการดำเนินการกับหลวงพี่วัดอะไรนะท่านอาจารย์ไมตรีพระครูเมตตาปุญโญภาสมาทางสายครับมาจัดประชุมกันที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับแล้วก็ท่านก็ได้แสดงความคิดเห็นรายงานตัวว่าท่านอยู่ที่จังหวัดเลยนะฮะ
แล้วก็เห็นลักษณะเห็นแววท่านแล้วก็หลวงพี่รูปนี้น่าจะเป็นกำลังนะครับ น่าจะเป็นกำลังได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ มีไมลอยอีกตัวไหมครับขอยืมไมลอยอีกตัวขอคนหน่อยโยมพิสิทธิ์นิดหนึ่งแม่จะทำบุญทำข้างในเลยจ้ะเชิญทางนู้นเลยโยมแม่ทางนู้นเลยนะสาธุนั่นแหละครับท่านอาจารย์ครับแล้วเดี๋ยวถามโยมพิสิทธิ์นิดนึงว่ารู้จักอาจารย์นิรุตช่วงไหนเท่าที่จำได้นี่ลองต้องค่อยนึกดูเพราะมันนานมากแล้วครับครับขอน้อมกราบถวายความเคารพไปยังครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกๆรูปนะครับพระครูประหลัดณรงค์ฤทธิ์อุบลคิโตอาจารย์เฮงเสียงป้อเจ้าวาดวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับองค์สรพจน์สุนทรเป็นสมณศักดิ์พระราชทานผู้ช่วยประหลัดฝ่ายอนัมนิกายครับต่อไปก็จะเป็นพระอาจารย์ใหญ่จะเรียกมาได้ออกสื่อออกไปเลยแหมครับก็กราบคารวะไปยังท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังด้วยนะฮะที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่นายโยมวิสิทธิ์รู้จักอาจารย์นิรุตตั้งแต่เมื่อไหร่ผมสัมผัสท่านพระครูจริยสารธรรมเมื่อสมัยก่อนโน้นนะครับสมัยที่ทำดีๆทีวีกันอยู่ได้มากราบท่านครั้งแรกมาเป็นโฆษกแรกๆเป็นยังไงโฆษกไม่ใช่อาสานะเป็นโฆษกอาสาแล้วก็มาแบบมาด้วยจิตศรัทธาแหละได้ยินชื่อเสียงท่านแล้วก็ศรัทธาในคุณธรรมอะไรของท่านหลายๆอย่างนะครับปณิธานสำคัญที่สุดเลยปณิธานของท่านที่จะสร้างนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยนะฮะผมเห็นว่าโอ้โหท่านคิดใหญ่นะคิดใหญ่แล้วก็สิ่งที่ท่านคิดวันนั้นน่ะวันนี้มันเกิดแล้วเป็นจริงอันนู้นมันจะเกิดขึ้นอันนี้จะเกิดขึ้นอะไรหลายๆอย่างนะเห็นแล้วเป็นจริงที่ผมกำลังกังวลใจแล้วก็เข้ามาเมื่อถึงงานตอนเข้ามานี่ยังปรึกษาท่านอาจารย์เสียงป้อว่าปณิธานท่านใหญ่นะใหญ่แล้วถามว่าต่อจากนี้ไปผู้ที่จะสืบทอดปณิธานอันยิ่งใหญ่ของท่านเนี่ยสืบทอดให้ต่อไปได้ไหมนะดูแลตรงนี้ต่อไปอันนี้สำคัญผู้สืบทอดครับครับผมก็เลยคิดว่าต่อไปเนี่ยผมเห็นคณะสัตยาญาติโยมที่มาเนี่ยโดยเฉพาะตอนนี้นะครับท่านที่มาบูชาผ้าไตรก็ดีผ้าบางสกุลต่างๆเหล่านี้ได้ถวายคนละไตรสองไตรเป็นการน้อมนำความการคารวะนะครับแล้วก็บูชาธรรมที่ท่านปฏิบัติมาตลอดนะครับจนถึงวินาทีสุดท้ายที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอันยิ่งใหญ่พระกับป่าที่ท่านอยู่กับป่าแล้วท่านดูแลป่าแล้วปลูกป่าอีกใช่นะครับแล้วยังสร้างเสนาสนะที่เป็นประโยชน์เอื้อประโยชน์ต่อสาธุชนอีกมากมายประชาชนอีกนับหมื่นนับแสนที่จะหลั่งไหลเข้ามาที่นี่นี่คือผ้าป่าจริงๆครับผมจะขอขนานนามท่านว่าเป็นพระของชาวบ้านท่านเป็นพระของชาวบ้านจริงๆแล้วก็ท่านช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆนะศรัทธาธรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่สร้างโดยง่ายๆนะครับตลอดชีวิตที่ท่านทำมาเนี่ยทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่มากอำเภอนาด้วงเรามีเจ้าคณะอำเภอนาด้วงที่มีวิสัยทัศน์นะครับมีความอะไรสายตาที่มองก้าวไกลว่าต่อไปเนี่ยที่พึ่งทางใจที่พึ่งทางธรรมหรือที่พึ่งของคนที่มีทุกข์อยากจะมาปลดทุกข์หาความสุขกับการที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นอะไรที่สัปปายะมากนะครับแล้วธรรมชาติกับพระเนี่ยมันคู่กันพร้อมใช่ผมเห็นพระครูที่ทำงานนะไม่ว่าจะเป็นวัดป่าสามัคคีธรรมที่ท่านทำอยู่ผมว่าอนาคตก็คงไม่แพ้ตรงนี้หรอกนะครับสู้ไม่ได้หรอกเป็นวัดป่าจริงๆภูหลวงแล้วตรงนี้องค์นี้ก็กำลังตามรอยเหมือนกันทำวัดป่ามหายานอยู่ที่ภูหลวงเป็นวัดป่าเหมือนกันแต่เป็นมหายานนะก็อีกแบบนึงก็ถือว่าเอาเป็นทิศทางที่ดีเป็นทิศทางที่ไปด้วยกันได้จะได้ช่วยกันเดือนกรกฎาคม18 19กรกฎาคมตั้งใจว่าจะเปิดวัดเดือนกรกฎาคมจะมารับปุ๋ยที่ซื้อท่านไว้ 5,000 บาทนะกี่กระสอบก็ไม่รู้แหละยังไงฝากพี่โชคนะฝากพี่โชคกับน้องชายของท่านน่ะเกรียงไกรบอกว่าหลวงพ่อไม่ลืมนะไม่ลืมเดี๋ยวจะมาแล้วก็มารับฝานเจตนาของท่านแล้วก็ตั้งใจว่าจะเปิดวัดจะทิ้งกระจาดแล้วก็จะเริ่มปลูกป่าเพราะให้คำมั่นสัญญากับเจ้าป่าเจ้าเขาไว้ก็จะมานิมนต์ท่านไปร่วมงานด้วยนะวันนี้ท่านมาจากไปก่อนเนี่ยก็เลยมันอะไรมันอัดอั้นอยู่ในใจเนี่ยมันพูดไม่ออกเนี่ย
ก็นิมนต์ท่านไปสิเดี๋ยวท่านก็ไปเองแหละ หลวงพี่นิรุตเราผมเรียกกันอย่างนี้นะนิมนต์ท่านนะนิมนต์ เหมือนกับทั้งมานั่งกับพวกเราอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ยเหมือนกับทั้งมานั่งกับเราอยู่ตรงนี้เลย ไม่เคยคิดว่าท่านจากไปนะ แล้วก็ปณิธานของท่านเราต้องเข้าใจว่าเป็นพระรูปยุคบุกเบิกสื่อสถานีวิทยุที่จังหวัดเลยแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ทางคณะรัฐบาลเนี่ยได้เปิดโอกาสให้ทางคณะสงฆ์กับองค์กรสามารถมีคลื่นความถี่เป็นของตัวเองได้บอกได้เลยว่านะครับยุคนั้นท่านพระครูนิรุตเนี่ยเป็นผู้นำในยุคใหม่นะยุคใหม่ในยุคของอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยเนี่ยเห็นว่าทำเสาตั้งแต่ระบบอินเทอร์เน็ตระบบเน็ตเวิร์กนี่คือท่านเป็นผู้นำจริงๆเป็นผู้นำนะครับเป็นรูปแรกเป็นองค์เดียวที่ทำระบบแอปพลิเคชันมีลูกศิษย์คู่ใจแต่ชื่อโชคเนี่ยที่ท่านบอกทำให้สถานีวิทยุของครูบาอาจารย์ของเราหลายๆจังหวัดมารวมในที่เดียวอำเภออาจจะท่านเคยเล่าให้ฟังพระครูองค์นี้เนี่ยครับพระครูประหลัดนรงฤทธิ์เนี่ยท่านก็มีคุณธรรมความรู้ไม่น้อยไปกว่าพระครูจริยสารธรรมตัดต่อเป็นสื่อสารเป็นโฆษกเป็นนะทำระบบเทคโนโลยีเป็นผมว่าวัดป่าสามัคคีธรรมของท่านในอนาคตก็คงไม่ยี่ย้อนหรอกนะครับคงไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งใจท่านน่ะใจท่านปณิธานแล้วก็การที่จะปฏิบัติต่อไปเนี่ยแนวมันไกลเหลือเกินไกลแต่มันจะสำเร็จอันใกล้ก็ด้วยเนี่ยนะครับการดึงแรงศรัทธาของญาติโยมสาธุชนไปรวมตัวกันนะครับไปช่วยกันคนละไม้คนละมือโอเคตอนนี้ที่นี่นะถือว่าเป็นบุญใหญ่มากเป็นบุญใหญ่ที่เราคาดไม่ถึงในป่า200 กว่าไร่ตรงนี้แล้วท่านจังมาขยายที่จะสร้างวัดจดทะเบียนจนกระทั่งจดทะเบียนเป็นวัดเนี่ยนะครับตรงนี้ท่านตั้งใจจะสร้างพระประธานเห็นไหมที่พระเศียรพระประธานที่อยู่ด้านพระพุทธจริยธรรมครับพระพุทธจริยธรรมวันนั้นที่มาท่านก็พาเดินไปถ่ายรูปตรงที่เศียรพระประธานนั่นแหละแล้วท่านก็บอกว่านี่อาจารย์เสียงป้อว่างั้นท่านเรียกผมเสียงป้ออาจารย์เสียงป้อนี่ผมจะหล่อส่วนหัวใจส่วนตรงกลางองค์เนี้ยพระวรกายวันไหนก็ไม่รู้แล้วผมก็ลืมก็คิดอยู่ว่าเดี๋ยวคือท่านชวนนั่นแหละว่าเดี๋ยวมาหล่อพระด้วยกันครับผมว่าผมก็คิดอยู่ถ้าหลวงพี่ทำเมื่อไหร่ก็บอกนะเราจะได้มาสร้างพระสร้างอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็ถามว่าหลวงพระองค์นี้หลวงพี่จะไว้ที่ไหนท่านบอกจะเอาให้เป็นพระประธานในโบสถ์ครับใช่เพราะฉะนั้นนะถ้าเราจะสานต่อปณิธานหลวงพี่ท่านพระครูจริยสารธรรมเนี่ยนะครับหรือว่าหลวงพี่นิรุตนิติสาโรเนี่ยมาหล่อพระประธานสร้างพระประธานตรงนี้ให้สำเร็จแล้วในขณะที่สร้างพระประธานเนี่ยก็สร้างศาลาสร้างโบสถ์ของท่านน่ะไปพร้อมๆกันครับก็ใช้สื่อนี่แหละครับบุญสร้างพระประธานองค์ใหญ่อย่างนี้เนี่ยผมมองแล้วว่าในชีวิตเนี่ยหาทำยากแล้วใช่เนาะเพราะฉะนั้นญาติโยมลูกศิษย์พระอาจารย์นิรุตที่ฟังอยู่เนี่ยควรที่จะได้มีส่วนร่วมเป็นประวัติของชีวิตนะครับสร้างพระประธานองค์นี้ใช่ครั้งเดียวด้วยนี่ชีวิตเป็นเดิมพันเลยนะใช่ฮะคือปกติเนี่ยคนถ้าสร้างโบสถ์เสร็จนะส่วนมากพระเรานะถ้าสร้างโบสถ์เสร็จแล้วจึงจะมรณภาพอันนี้หลวงพี่กำลังสร้างเหรอกำลังสร้างมรณภาพนี่แปลว่าบุญมันใหญ่มากนะครับเราต้องมาสานต่อตรงนี้ให้สำเร็จพระประธานองค์นี้เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ฟังอยู่นะครับควรจะแยกไว้เลยนะครับท่านรองท่านผอ.สำนักพุทธจังหวัดเลยนะครับท่านอาจารย์อนุสรณ์ควรจะแยกอีกกองหนึ่งนะหล่อพระเนี่ยควรจะมีกองบุญวันพรุ่งนี้นะถ้าใครที่อยากจะสร้างพระกับพระอาจารย์นิรุตเนี่ยควรจะแยกแยกให้ท่านคนจะได้รู้ว่าสารต่องานของท่านที่ท่านห่วงตอนนี้นะคือหลวงพี่นิรุตเนี่ยห่วงงานหล่อพระองค์นี้ใช่ไหมหล่อพระประธานกับสร้างศาลาปฏิบัติธรรมท่านเนี่ยแต่ต้องสร้างพระแล้วเดี๋ยวศาลาจะเสร็จไปด้วยงั้นพรุ่งนี้ก็ต้องจัดแยกครับแยกเลยงานศพที่จะทำบุญหล่อพระก็ส่วนที่หน้าพระเลยงานศพส่วนงานศพงานเผยแผ่วิทยุก็งานเผยแผ่ว่าไป
แต่งานพระประธานจะต้องสารต่อให้เสร็จ แล้วเอาขึ้นมาเป็นหลักเลยเอางานหล่อพระมาเป็นหลักครับ แล้วก็จัดกิจกรรมหล่อพระเป็นหลัก แล้วเดี๋ยวจะเลี้ยงวัดจะสร้างอะไรต่างๆได้สำเร็จท่านอาจารย์ครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้นว่าท่านห่วงงานตรงนี้ เพราะว่างานสร้างพระประธานมันไม่ได้หมายความว่าใครจะทำได้นะนะคนมีเงินน่ะใช่ไปจ้างโรงหล่อทำได้ แต่ท่านมีบริวารไหมล่ะไม่มีบริวารมีเงินน่ะมีไปจ้างโรงหล่อทำได้เขาก็ทำให้แต่ท่านจะมีบริวารที่จะมาร่วมบุญไหมคนที่อยากได้เนี่ยคือบริวารครับตอนนี้ผมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในการไลฟ์สดตรงนี้นะครับมากน้อยเพียงใดแต่ผมคิดว่าหนึ่งในนั้นหรืออีกหลายๆชีวิตหลายๆคนที่รับชมอยู่คงจะได้ยินแล้วก็อาจจะมีความศรัทธาอยู่กับจุดตรงนี้แล้วถามว่าถ้าอยากจะร่วมงานตรงนี้อยากจะมีส่วนร่วมในการร่วมบุญกับพระครูจริยสารธรรมสารต่อปณิธานของพระสงฆ์องค์นี้ที่ท่านเสียสละทั้งชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนาและก็ประชาชนท่านใดถ้าจะร่วมนี่ทำยังไงครับพระครูครับก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์มีเบอร์ใช่ไหมเบอร์ของท่านพระครูนี่แหละแล้วทางเจ้าหน้าที่คอยรับอยู่เจาะจงไปเลยหน้าจอเนี่ยหน้าจอเนี่ยนะหน้าจอก็จะมีตัวเลขบัญชีต่างๆก็สามารถเข้ามาร่วมบุญได้หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้เดี๋ยวทางทีมงานขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้สักนิดหนึ่งก็ดีเหมือนกันญาติโยมก็จะได้เห็นคือตอนนี้ถ้าโยมถามว่างบหล่อพระเนี่ยต้องใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่ตอนนี้เราตอบแทนไม่ได้ไงตอบแทนไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องท่านพระอาจารย์สมบัติสินะพระอาจารย์พระครูสมบัตินะท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์เนี่ยก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดรูปหนึ่งแล้วก็หลวงพ่อท่านพระอาจารย์พระครูศรีธีราพรที่วัดบ้านป่าบ่าที่ภูเรืออีกรูปหนึ่งก็เป็นแรงหลักแล้วผมก็มั่นใจว่าท่านน่าจะมีข้อมูลเหล่านี้นะครับแล้วผมก็มองว่าใครนับถือพระอาจารย์นิรุตนะนอกจากมาถวายผ้าไตรแล้วเนี่ยควรที่จะได้สร้างพระประธานกับท่านสร้างพระประธานเป็นชื่อท่านฝากอุทิศบุญตรงเนี้ยให้กับท่านด้วยเพราะว่าวัดนี้ป่า200 ไร่นะท่านอาจารย์ครับเป็นป่าเก่าที่เป็นดงเห็ดเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านแล้วท่านยังขยายออกไปอีกแล้วสร้างพระองค์ใหญ่องค์เนี้ยอยู่กลางป่าเนี่ยเอาบุญตรงนี้ให้พระอาจารย์นิรุตเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะได้บุญตรงนี้ด้วยเดี๋ยวยังไงก็คงจะรอฟังข่าวตลอดผมก็เชื่อว่าตอนนี้เทพาอารักษ์ที่ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณที่แห่งนี้คงประจำทุกต้นแล้วล่ะป่าที่ท่านปลูกเนี่ยทุกต้นแล้วนะฮะคงจะมีเทพาอารักษ์อยู่เต็มไปหมดแล้วล่ะนะครับก็ฝากไปถึงเหล่าเทพเทวาได้ประกาศบุญตรงนี้นะครับออกไปนะครับถือว่าเป็นการสานต่อและถวายเป็นกุศลให้กับพระครูจริยสารธรรมชื่อพระชื่ออะไรนะพระพุทธจริยธรรมนั่นไปชื่อพ้องกับชื่อท่านเลยชื่อของท่านด้วยสมณศักดิ์ท่านด้วยชื่อวัดด้วยใช่รวมมาอยู่ที่นี่เลยครับอยู่ที่พระองค์นี้องค์เดียวแล้วผมมองนะว่าเหตุการณ์ที่หลวงพี่ท่านทำเนี่ยท่านกำลังจะทำงานอีกชิ้นหนึ่งเพื่อพระศาสนาก็คืองานส่งเสริมการศึกษาพระเนรนี่โอ้โหนะอันนี้การต่ออายุพระพุทธศาสนาเลยนะใช่นอกจากการงานเผยแผ่แล้วท่านมาจับงานปกครองมาเป็นเจ้าคณะอำเภอเนี่ยแล้วงานหลักอีกชิ้นหนึ่งของทางคณะสงฆ์ก็คืองานด้านการศึกษาสรุปให้เลยได้ว่าท่านทุ่มเทให้กับด้านการศึกษาเพื่อต่อสืบทอดศาสนทายาทด้วยชีวิตของท่านเลยนะครับท่านเสียสละเกือบพาลูกเขาไปอาจารย์ครับท่านเสียสละมันถือว่าถึงคราวถึงคาดอ่ะคราวท่านต้องเป็นผู้เสียสละหลักครับซึ่งอันนี้คืองานการศึกษาท่านก็มรณภาพเพื่อการศึกษาจะเอาเนนไปฝากเรียนเข้าใจว่าไปวัดไหนบ้างไม่รู้วัดโมลีโลกยารามวัดปากน้ำเธอทำบุญตรงนั้นนะแม่นะสาธุแล้วก็วัดดอนตามสะดวกอ๋อสาธุอ๋อมาจากภูเรืออ๋อสาธุสาธุดีใจนำเด้อเดี๋ยวไปไว้อาจารย์แล้วเนาะไว้อาจารย์เพื่อนแล้วบ่ล่ะ
เอาสาธุ อาจารย์พูดบังเลยได้เหรอ ลืมไปแล้ว พูดได้ พอดีเพิ่งนึกได้พโยมบอกว่ามาจากผู้เหลือก็เลย มาจากผู้เหลือ นึกได้เลย พูดบังเลยก็ได้สาธุแล้วอาจารย์เมื่อกี้พูดว่างานอะไรนะงานการศึกษาต่อไปงานการสาธารณูปการ การสาธารณูปการเนี่ยนะก็คือการก่อสร้าง ครับ นี่เห็นไหมที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างพระพุทธรูปพระประธานได้เป็นรูปธรรมชัดเจนเลยนะรูปธรรมชัดเจนนี้ด้านสาธารณูปการนะต่อไปด้านการศึกษาสงเคราะห์การศึกษาสงเคราะห์ท่านให้ทุนการศึกษาเด็กครับเยอะแยะให้ทุนด้วยไปเทศด้วยไปเทศบางที่รับเงินมาก็ให้ทุนลูกหลานชาวบ้านไปเรียนหนังสือแล้วหลังสุดเนี่ยเราจะให้ทุนการศึกษาท่านให้ชีวิตของท่านเลยให้กับการศึกษานะครับนี่คือการศึกษาสงเคราะห์เนาะใช่แล้วก็งานสาธารณะสงเคราะห์โอ้โหอันนี้ท่านก็เปิดทางไว้ดีมากเปิดโรงทานทำอะไรต่างๆไปช่วยงานวัดนู้นวัดนี้ต่างๆแล้วงานหลักอันนึงนะงานเทศปลอดเหล้าเคล้าบุญไม่ฆ่าเนื้อไม่เบื่อปลาอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะโอ้โหเนี่ยเทศปลอดเหล้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะสวนกระแสสังคมนะอาจารย์มันขัดใจชาวบ้านนะอย่าลืมว่าธรรมเนียมนี้เนี่ยเวลามีศพตายเนี่ยนะเขาจะเอาไว้ที่บ้านส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีการเป็นเพื่อนศพก็คือเล่นไฮโลไม่ฆ่าเนื้อไม่เบื่อปลาไม่ดื่มสุราไม่เล่นไพ่ไฮโลล้มวัวล้มควายล้มหมูกินเหล้าพอกินก็ไปใจใหญ่ไปดาวมาไปอะไรไปจำมาไปเชื่อไว้ก่อนเสร็จงานกุมขมับไม่รู้ไม่เป็นไรหาเงินมาใช้ค่าเหล้าเขาเผลอๆแกไปตีกันหน้าเวทีอีกท่านอาจารย์นิรุตเนี่ยมาเปลี่ยนธรรมเนียมเลยนะครับบอกว่าถ้างานไหนถ้าเป็นลูกศิษย์ของวัดป่าจริยธรรมงานนั้นเดี๋ยวไปเทศให้ไม่ต้องมีเหล้าไม่ต้องมีอบายมุขนะบอกโอ้โหตอนนั้นถ้าเล่าผมฟังครั้งแรกผมตกใจบอกอาจารย์เป็นไงนี่มันไปผ่าธรรมเนียมเขานะเราก็เตือนกันสิท่านบอกว่าผมว่าเราต้องกล้าอาจารย์ว่างั้นเราต้องกล้าเพราะเราเป็นนักเผยแผ่เราต้องลงไปถึงชาวบ้านเพราะชาวบ้านส่วนหนึ่งเนี่ยเขายังไม่เข้าใจเราไม่โทษชาวบ้านบ้านไหนเอาเราก็ไปเทศให้บ้านไหนไม่รับเราก็ไม่ไปแต่ท่านยินดีที่จะไปเทศแล้วก็ไปถ่ายทอดด้วยเทศสองธรรมาสท่านจะนิยมเทศสองธรรมาสใช่ไหมฮะแล้วก็ที่สโลแกนที่อาจารย์เล่าเมื่อกี้ถูกต้องครับผมโปรดอะไรนะมีเงื่อนไขไม่ฆ่าเนื้อไม่เบื่อปลาไม่มีสุราไม่เล่นการพนันเรียกว่าเทศปลอดเหล้าเคล้าบุญเขาบุญอย่างเดียวครับผมเอาบุญอย่างเดียวซึ่งเรื่องนี้กิจกรรมลักษณะเช่นนี้คณะสงฆ์ของจังหวัดเลยพูดอย่างนี้ดีกว่าทุกอำเภอเห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านทำและอีกรูปหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เป็นแบบอย่างก็คือพระครูดมวรานุวัตรใช่นั่นก็เหมือนกันวัดอยู่ในเขตเทศบาลนั่นน่ะมีหลวงพี่ท่านอาจารย์สุพัฒน์ใช่ไหมที่รูปหนึ่งอาจารย์สุพิษสมพิษหรือสุพิษวัดพัมผาใหญ่นั่นก็เป็นเช้ามานั่งพูดคุยกันอยู่ของทีมงานของท่านอีกรูปหนึ่งใช่นั่นแหละครับร่วมกันสายหลวงปู่ชาลูกศิษย์กัลยาณมิตรสายหลวงปู่ชาในจังหวัดเลยนี่เป็นเมืองพระอริยะจริงๆครับนะครับก็ท่านอาจารย์ครับท่านก็จากไปแล้วก็ยังไงก็ฝากเรื่องพระประธานให้กับคณะสงฆ์เนาะครับเท่าที่มองนะเท่าที่ประสบการณ์แล้วมองแล้วก็เชื่อว่าท่านห่วงเรื่องนี้อยู่แล้วควรที่จะสานต่อนะครับท่านอาจารย์ก็ผมก็คงจะขอเดี๋ยวจากนี้แล้วไปไหนต่อผมจะไปที่ภูหลวงครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะประชาพิจารณ์ชาวบ้านว่าเรื่องเปิดวัดภูหลวงนะครับแล้วจะไม่มาวันที่18แล้ววันพรุ่งนี้จะลงมาจากภูหลวงเพื่อที่จะมาร่วมงานช่วงเช้าเสร็จภารกิจบ่ายก็จะมาร่วมกันครับเพื่อจะมาร่วมส่งหลวงพี่ได้นะ
ครับนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่าน อาจารย์ครับ องค์สรพจน์สุนทร พจนสุนทร องค์สรพจน์สุนทร ครับครับ จนะสุนทร องค์จนะสรพจนะ ครับครับถูกต้องครับสรพจน์ เรียกยากจังเลยนี่จะเป็นเจ้าคุณแล้ว ครับ ขอบ ท่าน ขอ เปลี่ย บ น คุณ ฉายา โยม บ่อย วิสิทธิ์คล้ายสอนเจริญนะฮะ ครับขอบคุณครับ ที่เป็น นมัสการ พิธีกรหลักๆ ช่วยงานของท่าน ครับ องค์พจนะองค์สรพจนะสุนทรเรียกยากจังขอบคุณครับนิมนต์ท่านหลวงพี่แม็กต่อเลยครับ ครับก็น้อมนมัสการทุกรูปนะครับขอบ เจ พระ ริ คุ ญ ณ พรคุณโยมแล้วก็ขอบคุณพระอาจารย์ทั้งสองรูปนะก็เป็นบรรยากาศแบบเนาะเป็นกันเองแล้วก็พูดถึงเรื่องต่างๆนะเกี่ยวกับท่านพระครูจริยสารธรรม อีกองค์หนึ่งก็ถึงจะเป็นพระหนุ่ม แต่ว่ามีพลังหลวงพ่อวัดป่าจริยธรรมพูดถึงท่านบ่อยพระอาจารย์สิทธิโชคครับนิมนต์นะมาพูดคุยให้ได้แล้วบันทึกไว้นะผมว่าอาจารย์มีเรื่องกับพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมผมแอบดูอยู่ในถ้ำอาจารย์ต้าเป็นไงมั่งวัดถึงไหนแล้วนิมนต์พระอาจารย์ นะครับนิมนต์พระอาจารย์เราเลยนี่แหละกล้องก็แผ่นมานี่แหละตัวนี้ถูกต้องแล้วพระอาจารย์นิมนต์ครับนะอาจารย์สิทธิโชคนะเป็นครูบาอาจารย์นะไปอยู่อินเดียนิมนต์ครับอาจารย์ครับก็น้อมถวายความเคารพพระเถรานุเถระนะฮะโดยเฉพาะมีท่านหลวงพ่อพระครูศรีธีราจารย์นะครับรองเจ้าคณะจังหวัดเลยแล้วก็ผู้รักษาการเจ้าวาดผู้รักษาการเจ้าคณะอำเภอนาด้วงพระเถรานุเถระทุกรูปทุกท่านนะครับน้อมถวายความเคารพอย่างยิ่งนะครับก็ในวันนี้นะครับอัตมาภาพชื่อพระประหลัดสิทธิโชคสิทธิชโยด็อกเตอร์ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีเจ้าวาดวัดไทยพุทธวิหารอาจันตาประเทศอินเดียแล้วก็เป็นพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลอันที่จริงก่อนหน้านี้ก็เดินทางมาจากประเทศอินเดียก็ด้วยความระลึกนะครับถึงคุณงามความดีของครูบาอาจารย์จะอยู่ไกลแค่ไหนนะครับสำหรับครูประชาอาจารย์เนี่ยคุณงามความดีของท่านก็ยังคงอยู่ในใจเราเสมออุดมการณ์คำสอนของท่านก็ยังอยู่นะก็ความตั้งใจนะคือตั้งใจที่จะมาให้กำลังใจนะครับโยมแม่นะของท่านพระอาจารย์แม่ชีแล้วก็ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์นะที่เสียสละนะครับในการจัดงานถวายเป็นอาจารยบูชานะแก่ท่านพระครูจริยสารธรรมตัวอาตมาก็มีภารกิจช่วยงานนะอยู่ที่อินเดียแล้วก็ที่เพชรบุรีนะพอทราบกำหนดการวันจะพระราชทานเพลิงศพก็รีบจองตั๋วขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาให้ทันร่วมพิธีสลายร่างของท่านนะครับซึ่งก็เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อตอนเช้านี่แหละมาพร้อมกับท่านพระอาจารย์ปรัชชำนาญนะครับก็ความจริงยังไม่รู้จะพูดถึงอะไรนะแต่ว่าคือด้วยคุณงามความดีของพระอาจารย์เนี่ยอาตมาเนี่ยจากพระธรรมดานะพระธรรมทูตหรือว่าพระที่ไปอยู่ในต่างประเทศเนี่ยจากพระธรรมดาไม่มีฐานานุกรมอะไรนะไม่มีตำแหน่งหน้าที่อะไรในสมัยนั้นนะครับไปอยู่อินเดียก็ยังไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่อะไรยังไม่ได้สร้างวัดไทยในต่างประเทศในสมัยนั้นเนี่ยแต่
พระอาจารย์นิรุตหรือพระครูจริยธรรมสารธรรมเนี่ยนะครับท่านไปถ้ำอาจันตาในประเทศอินเดียเนี่ยถ้าจำไม่ผิดท่านเดินทางไปถึง3 ครั้งนะครับครั้งที่1เนี่ยท่านเดินทางไปพร้อมกับคุณโยมตุ๊กตานะฮะปิยนุชดวงพุทธากับท่านพระครูศรีธีราจารย์นะฮะไปด้วยกันแล้วก็อาตมาภาพเนี่ยมีบุญสัมพันธ์ได้รับอาราธนานิมนต์เป็นพระธรรมวิทยากรนะครับตอนนั้นก็พาท่านไปชมถ้ำอาจันตานะจบทริปท่านก็บอกว่าท่านไปทั่วชมพูทวีปผมนี่ท่านพระครูบอกว่าผมนี่มีความศรัทธาเลื่อมใสไปตรงซอกตรงมุมไหนของพุทธสถานอายุ 2,000 กว่าปีท่านก็เกิดความปิติความศรัทธาแล้วท่านก็ให้กำลังใจนะท่านก็ให้กำลังใจพระหนุ่มเนนน้อยท่านก็ให้กำลังใจว่าท่านสิทธิโชคเนี่ยท่านเป็นพระใหม่ไฟแรงนะครับพระใหม่ไฟแรงพระรุ่นใหม่นะมีความรู้มีความสามารถมีอุดมการณ์เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับท่านเขาเรียกว่าเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาท่านเห็นว่าที่อินเดียนะในโซนอินเดียใต้แผ่นดินที่ตั้งของถ้ำอาจันตาเนี่ยยังไม่มีพระสงฆ์ผู้อุทิศตนไปทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยความตั้งใจของท่านน่ะบอกว่าผมอยากจะสนับสนุนอยากจะช่วยงานอยากจะทำให้งานเผยแผ่ของท่านเนี่ยเป็นที่ประจักษ์แล้วก็อยากจะให้กำลังใจท่านก็เปรยมาตั้งแต่ที่อยู่ที่ถ้ำแล้วนะท่านบอกว่าถ้าผมเป็นเจ้าคณะอำเภอหรือว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่มีฐานานุกรมท่านว่าอย่างนี้ ผมจะตั้งท่านให้เลยนะผมจะให้ฐานานุกรมท่านเลยท่านก็พูดตั้งแต่อยู่ที่ถ้ำแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาตมาก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมท่านที่จังหวัดเลยนะไปช่วยงานหลวงพ่อพระครูศรีธีราจารย์ที่ภูเรือนะครับโชคดีว่าในครั้งนั้นเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยนะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นถึงความสามารถของหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมในเขตนาด้วงเนี่ยnumber 1นะครับเป็นบุคคลที่สมควรที่จะพระเถรานุเถระยกย่องให้เป็นเจ้าคณะอำเภอพอท่านได้ตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอฉลองเลยแล้วท่านก็ตั้งอาตมาถวายฐานานุกรมให้เลยเป็นที่พระสมุนะครับพระสมุนะก่อนจะมาเป็นพระประหลัดสิทธิโชคสิทธิชโยสมวานเนี่ยนะเดิมทีก็ฐานาแรกคือพระสมุสิทธิโชคสิทธิชโยโดยเป็นฐานานุกรมในเมตตาของท่านพระครูจริยสารธรรมโดยท่านปรารภว่าอยากจะให้กำลังใจท่านในการไปทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศนะโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องมาทำงานใช้หนี้ไม่ต้องเสียอะไรใดๆทั้งสิ้นท่านถวายให้หมด 100%อันนี้คือน้ำใจและเมตตาในครูบาอาจารย์ที่ท่านมอบให้นะในขณะที่ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้เป็นญาตินะแต่ก็เหมือนญาตินะครับคนเราเขาบอกว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าคนเราเนี่ยนะครับนะความคุ้นเคยกันนะฮะวิสาสาปรมายาตินะความคุ้นเคยกันนะก็เปรียบเสมือนญาติทางธรรมนะหลวงพ่อเนี่ยถ้าว่าไปแล้วก็เหมือนพ่อเหมือนพี่นะครับเหมือนครูบาอาจารย์นะครับเหมือนญาติแม้ไม่ใช่ญาติโดยทางสายเลือดแต่ก็รู้สึกว่าแค่ได้พบกันไม่กี่ครั้งท่านก็มีความจริงใจแล้วก็เมตตาอาตมาโดยไม่มีเขาเรียกไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับไม่มีผลประโยชน์ใดๆมาแอบแฝงเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความรักความเคารพความศรัทธาท่านตั้งแต่ครั้งที่ท่านไปประเทศอินเดียหลังจากนั้นเนี่ยพอได้ฐานานุกรมของท่านพระครูจริยสารธรรมเนี่ยอาตมาก็ได้ไปเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศไปได้รับการยกสถานะขึ้นเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงตลอดจนได้ไปสร้างวัดไทยแห่งแรกอยู่ที่ถ้ำอาจันตาหลวงพ่อพระครูนี่ท่านก็เมตตาอย่างต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องคือถวายกำลังใจว่าท่านเนี่ยไปเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ของประเทศไทยไปสร้างวัดไทยแห่งแรกอยู่ที่ถ้ำอาจันตาหลวงพ่อท่านก็พยายามที่จะเชิญอาตมา
นะครับทำทุกวิถีทางนะครับอาตมาก็ปฏิเสธทุกวิถีทางเหมือนกัน ท่านก็เชิญมาจัดรายการท่านให้เขาเรียกว่าให้เวลาฟรีเลยนะสถานีของสถานีพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยเนี่ยของนาด้วงเนี่ยนะครับท่านบอกว่าอยากได้ช่วงเวลาไหนท่านสิทธิโชคเอาไปเลยอาตมาก็พยายามที่จะปฏิเสธท่านตลอดบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็บางทีสัญญาณนะโยมนะเคยจัดรายการกับท่านตอนอยู่อินเดียนะครับอินเดียเนี่ยบางทีไฟมันก็มา10 ชั่วโมงบ้างนะครับ5 ชั่วโมงบ้างต่อวันนะครับบางครั้งกำลังจัดรายการอยู่นะครับบางทีมันจอดำไปนะจอดำมาไม่ใช่อะไรนะไฟดับนะฮะกำลังจัดรายการกับพระครูจริยสารธรรมอยู่แบบไลฟ์สดนะฮะออนไลน์ หลังจากนั้นท่านพระครูก็บอกว่าไม่เป็นไรไลฟ์สดไม่ได้ท่านก็อัดเสียงเอาไว้อัดเสียงเอาไว้นะแล้วก็เอามาออกรายการในภายหลังได้ท่านก็พยายามเต็มที่นะอาตมาก็เคยรับรายการของท่านไว้อยู่ช่วงหนึ่งราวๆสัก1 ปีนะครับก็ได้จัดผ่านช่องสถานีวิทยุนะโดยมีทิศโชคนะครับก็ให้การช่วยเหลือจนจัดรายการนะก็อย่างน้อยมาที่นี่นะครับมาที่นี่เดินเข้ามาเนี่ยโยมก็ถามแล้วว่าท่านส้มโอหวานหรือเปล่าอยู่ถ้ำอาจันต้าเพราะว่าอย่างน้อยก็มาที่นี่เนี่ยมีศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมเนี่ยรักแล้วก็เมตตาเพราะว่าทราบว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านให้ความชื่นชมในแล้วก็เมตตาอาตมาเป็นอย่างมากนะครับก็คือซาบซึ้งใจเพราะฉะนั้นจึงคิดว่านะครับความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นญาติกันเนี่ยคนเรานะครับก็เปรียบเสมือนกับญาตินะครับกับญาติเพราะว่าเราก็ต้องมานะครับเพื่อเชื่อว่าทุกท่านนะฮะที่เดินทางเข้ามาเนี่ยนะครับนะก็ได้รับนะเมตตาธรรมนะเอาจริงๆเนี่ยสถานีวิทยุเนี่ยท่านก็พยายามจะจัดตลอด24 ชั่วโมงนะฮะแข่งกับ7-11นะ เขาเรียกว่าแบบว่าอยากจะเปิดนะแบบว่าคนมีความทุกข์นะฮะไม่รู้อ่ะมีชั่วโมงไหนความทุกข์มันเกิดได้ทุกวินาทีนะบางครั้งเนี่ยได้ฟังธรรมะนะจากช่องสถานีวิทยุเนี่ยนะจากที่นี่เนี่ยคนก็อาจจะพ้นทุกข์ได้นะครับแม้ประโยคเดียวแม้ทำคำเดียวนะครับนะท่านก็เห็นว่าธรรมะเนี่ยนะเกื้อกูลแก่ชาวโลกเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนิกชนท่านก็พยายามที่จะรักษาสถานีวิทยุนะครับให้ธรรมะนะครับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมานะครับได้เห็นถึงอุดมการณ์ความตั้งใจของครูบาอาจารย์ท่านพระครูจริยสารธรรมก็ให้ได้ช่วยกันนะครับช่วยกันร่วมบุญร่วมสร้างกุศลเพื่อจะสืบทอดปณิธานหรือว่าช่วยบำรุงสถานีค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ต่อยอดในการเผยแผ่พระธรรมนะเพราะพระพุทธองค์ทรงตรัสรับรองไว้แล้วว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาตินะครับการให้ธรรมะเหนือและชนะการให้ทั้งปวงเพราะฉะนั้นพระครูเนี่ยท่านให้ธรรมะมาตลอดชีวิตนะก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญบารมีที่สูงที่ท่านได้บำเพ็ญเอาไว้อย่างยาวนานนะครับส่วนคนเรานั้นนะครับพระพุทธองค์ก็ให้พิจารณาอยู่แล้วว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บเรามีความตายเป็นธรรมดาต้องพิจารณาอยู่เนืองๆเรามีความพัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะทุกคนก็มาแล้วก็มาปรงธรรมสังเวชคือมาเข้าใจความจริงของจักรวาลหรือของโลกใบนี้นะครับเราก็มีแค่ความดีกับความชั่วนะฮะที่จะคงติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติเพราะนั้นเรามาแล้วก็ได้ปรงธรรมสังเวชให้ได้คิดให้ได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตดังที่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านทำงานนะครับเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดไปแล้วว่าท่านเหมือนกับว่ามรณภาพขณะปฏิบัติศาสนกิจเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตายในหน้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะที่ในชีวิตของท่านเนี่ยการทำงานโดยความไม่ประมาทสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีอยู่ตลอดเวลาเราก็คือมาบูชาร่างบูชารูปมาบูชารอย
นะรอยธรรมที่ท่านได้สร้างบำเพ็ญเอาไว้เราทุกท่านเนี่ยก็คือมาก็เห็นว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ท่านได้สร้างคุณประโยชน์เอาไว้แก่พระพุทธศาสนาท่านได้ให้ธรรมะแก่ท่านทั้งหลายแม้ธรรมะแค่คำเดียวประโยคเดียวนี่ก็อาจจะทำให้เรานั้นได้ปัญญาได้ดวงตาเห็นธรรมก็ได้นะครับซึ่งนอกจากท่านได้เปิดโอกาสนะครับให้อาตมาภาพเนี่ยได้มีโอกาสแสดงธรรมได้เผยแผ่พระธรรมผ่านช่องสถานีวิทยุของท่านนะฮะสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยนะครับซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังท่านก็ยังสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับสนับสนุนขนาดที่ว่าตั้งใจจะเดินทางไปถ้ำอาจันต้าไอโรล่าเพื่อไปทำสารคดีท่านไปทำสื่อท่านบอกว่าอยากจะปั้นอยากจะดันท่านสิทธิโชคเนี่ยให้ประสบความสำเร็จให้ดังไปทั่วโลกเลยแล้วให้เรื่องราวของถ้ำอาจันต้าซึ่งอายุกว่า 2,000 ปีท่านไปเห็นแล้วท่านเกิดกำลังใจนะโยมอาตมานั่งคุยกับมหาม่อนนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับประโยค6เนี่ยท่านก็คุยกับท่านว่าครูบาอาจารย์เนี่ยท่านสร้างรากฐานเอาไว้ให้ท่านนะเนี่ยท่านสอบได้ประโยค6เนี่ยต่อไปก็ไปโยค7ต่อไปเลยเพราะว่ามันเหมือนกับรากฐานของตึกนะก็คืออิฐรากฐานของชีวิตก็คือการศึกษาเพราะฉะนั้นศาลาตรงนี้ท่านก็สร้างไว้เป็น100 ต้นอ่ะมันก็เหมือนกับรากฐานที่มั่นคงชีวิตคนเราการศึกษาปริยัติธรรมหรือบาลีเนี่ยก็เป็นรากฐานของการศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งก็เป็นที่น่าปลื้มปิติใจนะแต่มาไม่ค่อยได้มาช่วยงานท่านในด้านบาลีแต่เห็นเขาเรียกว่าเราเห็นปฏิปทาของครูบาอาจารย์นะแม้ท่านไม่ได้เป็นมหาแม้ท่านไม่ได้เรียนสูงแต่ท่านก็อยากให้ลูกเนนอยากเปิดโอกาสให้ลูกเนนอยากเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยได้มีความรู้มีการศึกษานะเพื่อจะมาทำงานรับใช้พระพุทธศาสนานะอันที่จริงอาตมาเรียนจบปริญญาเอกที่อินเดียเนี่ยก็เพราะว่าสายบุญนะฮะสายบุญของท่านพระครูจริยธรรมเนี่ยที่ได้มารู้จักด้วยนะครับแล้วหลวงพ่อท่านก็เคยให้ทุนการศึกษาส่วนหนึ่งนะครับไปเรียนปริญญาเอกแล้วก็ได้แนะนำให้รู้จักญาติโยมของท่านนะครับทำให้มีโอกาสได้ทุนหรือได้เรียนจนจบปริญญาเอกก็ส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นบุญที่อาตมาได้รับความเมตตาจากท่านด้วยคือเรื่องการศึกษาแล้วก็ท่านไปกับทิศโชคนะฮะไปกับทิศโชคไปอัดรายการไปถ่ายทุกซอกทุกมุมที่ถ้ำอาจันตาที่ประเทศอินเดียจนทำสื่อออกมาตอนนี้รู้สึกว่ายังเหลือถ้ำอีกบางส่วนที่ยังไม่ได้นำเสนอแต่ว่าที่เผยแผ่ไปแล้วเนี่ยก็มีอยู่หลายสิบตอนแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นคุณูปการอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้าว่าไปแล้วเนี่ยยังไม่มีพระสงฆ์รูปไหนในประเทศไทยที่ว่าไปถ่ายทำหรือเผยแผ่เป็นเรื่องเป็นราวในเรื่องของถ้ำอาจันต้าโรล่าก็มีท่านพระครูจริยสารธรรมนี่แหละที่ไปอุปถัมภ์ไปสนับสนุนแล้วเราก็ได้ทำงานตรงนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ทำหนังสือขึ้นมาด้วยชื่อหนังสือพุทธสถานวิหารถ้ำอาจันต้าผลงานสุดท้ายที่ท่านเมตตาอาตมาไว้เนี่ยยังไม่ได้ออกสื่อนะฮะแต่อีกไม่นานเนี้ยเดี๋ยวจะต้องไปตัดต่อวิดีโอเพื่อบูชาคุณของท่านคือหนังสือประมาณ300 กว่าหน้านะ300 กว่าหน้าเรื่องพุทธสถานวิหารถ้ำอาจันต้าหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมไม่รู้ท่านทำยังไงอดหลับอดนอนหรือเปล่าไม่รู้แต่ท่านเมตตาอาตมานะครับอัดเสียงให้ทุกหน้าอัดเสียงอาตมาก็บอกปารภกับท่านว่าจะเอาเสียงของท่านพระครูจริยสารธรรมเนี่ยไปทำหนังสือเสียงเรื่องพุทธสถานวิหารถ้ำอาจันต้าเสียดายว่าท่านทำเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วแต่อาตมาเนี่ยยังทำวิดีโอไม่เสร็จนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะครับก็คงจะได้ไปทำสื่อเพื่อถวายท่านเป็นอาจาริยบูชาต่อไปนะอันที่จริงเนี่ยคุยกับท่านพระครูจริยสารธรรมว่าจะนิมนต์ท่านไปงานเผาศพโยมพ่ออาตมานะคือท่านตายวัยชนไปแล้วประมาณ1 ปีแต่ว่าทำพิธีเผาเนี่ยชาปนกิจศพวันที่9วันที่10 พฤษภาได้กราบเรียนได้คุยกับท่านไว้เรียบร้อยแล้ว
ว่าจะนิมนต์แต่ว่าเผอิญว่าท่าน ท่านมรณภาพท่านเผาก่อนนะเนี่ยนะเผาก่อนไม่ทันไปเผาโยมพ่ออาตมา ท่านชิงไปเป็นรุ่นพี่โยมพ่ออาตมาก่อนแล้วนะก็น่าเสียดาย แต่ว่าความตายนะโยมนะเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่เขาเรียกว่าต้องพิจารณาเป็นมรณานุสติอยู่เสมอว่าเรามีความแก่ความเจ็บความตายความพัดภาคและมีกรรมเป็นของตนนะครับเพราะฉะนั้นเราให้พิจารณาอย่างนี้นะก็เราก็จะอยู่กับความเป็นจริงของโลกได้นะครับโดยไม่มีความทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มาเล่าถึงคุณงามความดีความเมตตานะครับที่ท่านมีต่ออัตมาภาพนะครับอาจจะไม่ได้พูดเนื้อหาสาระธรรมะอะไรมากนักนะครับแต่ว่าอยากจะมาปรารภธรรมหรือว่าอยากจะเล่าถึงคุณูปการหรือว่าความดีที่ท่านมีต่อสานุสิทธิ์ทั้งหลายนะครับแม้อัตมาภาพจะเป็นพระตัวเล็กๆนะครับในสมัยที่รู้จักกันก็ไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้มีความเจริญรุ่งเรืองอะไรในหน้าที่การงานแต่พอท่านเปิดโอกาสท่านอุปถัมภ์ท่านสนับสนุนเท่านั้นเหมือนท่านเปิดทางให้ชี้ทางให้เป็นแบ็คให้เขาเรียกว่าเป็นแบ็คก็คือเป็นผู้สนับสนุนจนสามารถทำงานได้ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าหนังสืออาตมาก็เผยแผ่ไปนะหนังสือที่ท่านพระอาจารย์ได้ช่วยอุปถัมภ์เนี่ยก็เผยแผ่ไปทั่วประเทศเนี่ยตอนนี้มากกว่า 5,000 เล่มนะครับแล้วก็เรื่องของการสร้างวัดอันนี้น่าประทับใจนะอาจารย์คือหลวงพ่อเนี่ยท่านจะบอกกับลูกศิษย์หรือว่าสหธรรมิกของท่านหมดเลยอย่างเช่นอาจารย์สุพิษท่านอาจารย์มอเตอร์ธรรมโยมนพมอเตอร์ธรรมหรือว่าจะท่านอาจารย์ต้นที่อุทองอาจารย์ป๊อด วัดป่าพุทธญาณรังสีอาจารย์มหาวิชัยนะใครไปถ้ำอาจารย์ต้าต้องนิมนต์ท่านสิทธิโชค เท่านั้นท่านก็บอกอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นใครไปเนี่ยก็จะนิมนต์เชิญอาตมาภาพไปบรรยายแล้วก็ไปร่วมบุญทอดพระป่าสร้างวัดผมนี่นึกถึงอาจารย์เมื่อปีที่แล้วท่านพาคณะมอเตอร์ธรรมยมนพไปตั้งต้นพระป่าทอดพระป่าสร้างวัดนี่เป็นแบบแม้ครั้งสุดท้ายนะหมายถึงว่าครั้งสุดท้ายที่ได้คุยได้พบกับท่านตัวเป็นๆเนี่ยก็คือท่านพาศิษยานุศิษย์ไปร่วมสร้างวัดไทยพุทธวิหารอาจารย์ต้าวัดไทยแห่งแรกที่ท่านร่วมสนับสนุนร่วมอุปถัมภ์มาจนสามารถตั้งเป็นวัดได้อันนี้ก็คือพูดด้วยความที่ว่าท่านมีความเมตตามากๆนะครับต่อลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับก็เลยมีโอกาสวันนี้ได้มาพูดคุยนะครับมาให้ธรรมะด้วยมากล่าวสังเวชธรรมถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นบุคคลที่มีความเมตตาต่อศิษยานุศิษย์คนหนึ่งแล้วก็ได้ร่วมสนับสนุนร่วมอุปถัมภ์ในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสายต่างประเทศด้วยนะแล้วก็ถ้าใครเซิร์ชเข้าไปใน YouTube เรื่องถ้ำอาจารย์ต้าแอลโลล่าต้องได้เห็นท่านพระครูจริยะสารธรรมกับอัตมาภาพพระประหลัดสิทธิโชคสิทธิชโยเป็นแน่แล้วก็เชื่อว่าคุณงามความดีของท่านนะครับจะยังคงอยู่ในใจของศิษยานุศิษย์ทั้งหลายแล้วก็คำสอนหรือปฏิปทาหรืออุดมการณ์ต่างๆนะครับที่เป็นคุณงามความดีเราท่านทั้งหลายนอกจากจะได้มาบูชาร่างของท่านที่ได้มรณภาพแล้วมาบูชารูปนะครับรูปต่างๆก็คือภาพทรงจำหรือคำสอนอะไรต่างๆที่ท่านได้กระทำเอาไว้นะครับยังอยู่ในจิตใจของลูกศิษย์ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายแล้วก็บูชารอยนะฮะท้ายที่สุดก็คือรอยธรรมคำสอนของท่านนะเราส่วนตัวอาตมาเนี่ยคิดเสมอว่าคำสอนของท่านก็ยังอยู่ปฏิปทาของท่านอาตมาก็จะน้อมนำไปปฏิบัติอยู่อุดมการณ์อะไรต่างๆเราก็ยังจะทำการบูชารอยเขาเรียกว่าตามรอยของครูบาอาจารย์อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อาตมาภาพก็ตั้งใจเอาไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะถ้าไม่รักกันจริงนะครับนะไม่รักกันจริงไม่ศรัทธากันจริงก็คงมาไม่ถึงงานนี้จริงๆเพราะว่าทราบว่าหลายท่านก็มาจากต่างจังหวัดหลายท่านก็มาไกลก็ด้วยใจที่
ที่มีความรักและความศรัทธาต่อท่านพระครูจริยสารธรรมก็ขอบุญกุศลนะที่อาตมาภาพนะได้บำเพ็ญไว้ดีแล้วในแผ่นดินพุทธภูมิขออุทิศบุญส่งถึงท่านพระครูจริยสารธรรมนะขอให้ดวงวิญญาณของท่านแม้จะอยู่แห่งหนใดก็ขอให้ได้รับส่วนบุญและขอให้ท่านสู่สุคติสัมปรายภพตราบจนถึงได้บรรลุมรรคผลนิพพานในการเบื้องหน้าด้วยเทินสาธุสาธุสาธุอาจารย์ภาษาเท่าไหร่แล้วเนี่ยภาษา15ครับโอ้ยอีกไกลอีกนะครับขอบคุณพระอาจารย์สิทธิโชคนะครับได้มาพูดถึงความรู้สึกนะซึ่งเป็นมันหลวงพ่อแกก็แอบชมพระอาจารย์อยู่ตลอดเนาะหลวงพ่อพระครูวัดป่าจริยธรรมนะครับแล้วก็อย่างที่พระอาจารย์ว่าถ้าไม่รักกันจริงไม่มา ขอบคุณพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์สิทธิโชคก็มีครูบาอาจารย์เดินทางมาหลายภาคส่วนเก่าผมเองนะครับก็จะใช้เสียงนี้นิมนต์ท่านพระอาจารย์พระครูบุรพาบัณฑิตหลวงพ่อพระอาจารย์มหาคมนะครับได้มาทักทายพูดคุยนะซึ่งก็เป็นครูบาอาจารย์อีกนะทางฝั่งนู้น101มหาสารคามแต่ก็รู้ข่าวเหมือนกันแล้วก็เป็นผู้ที่มีหัวใจเดียวกันเนาะมาร่วมแรงร่วมใจเพื่อจะมีแง่คิดมีมุมมองแล้วก็หลวงปู่บุญมาก็มานะมาแอบดูมาให้กำลังใจมาคอยนะไปกราบแล้วก็บอกว่าโอ้ยเรียบร้อยแล้วงานก็คล้ายๆกับให้คำปรึกษาอะไรหลายๆอย่างนั่นก็ผมขอใช้เสียงนี้นะครับนิมนต์พระอาจารย์พระครูบุรพาซึ่งเป็นรองเจ้าอำเภอหนองพอกฝ่ายมหานิกายแล้วก็เป็นทั้งพระอุปชาแล้วก็เป็นผู้ที่ทำงานในการประกาศพระสัทธรรมนะเลยไปเรียนที่มูลนิธิแนบส่งลูกศิษย์ลูกหาไปแต่ละที่นะทั้งพระบาลีทั้งพระอภิธรรมช่วยกันค้ำชูในหลักของพระปริยัติปฏิบัติไว้ในศาสนาขอใช้เสียงนี้นะครับนิมนต์อาจารย์แล้วก็อาจารย์มหาวิชัยยานมุนีนะครับอาจารย์มหาป๊อดก็มีอะไรจะชี้แจงแถลงเรื่องต้องมาแถวนี้นะอาจารย์มหาป๊อดนะช่วงเย็นวันเนี้ยก็จะเป็นคืนน่าจะคืนสุดท้ายแหละเนาะ29พรุ่งนี้ก็30พรุ่งนี้ใครจะอยู่เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเผาหรือว่าเป็นวันก็บอกว่ามีไฟพระราชทานก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเวลายิ้มนะแอบจำอยู่วันนั้นพระอาจารย์ทวีก็มานั้นไม่ได้ทักได้ถ่ายห้ามโกรธกันนะมาผักไม่ทักเลยนะขอบคุณพระอาจารย์นี่พระอาจารย์นิมนต์ครับหลวงพ่อรองก็ยิ้มครูบาอาจารย์จำหาคมด้วย2 องค์เลยนะนี่แหละนะท่านก็ให้คติธรรมหลายอย่างกับนะครูบาอาจารย์นะครับได้มามอบนะสิ่งละอันพันละน้อยนิมนต์ครับอาจารย์มหาคมนี่ก็นะพระอาจารย์เอาปทักขินะด้านไหนก็ได้ด้านนี้ก็ได้ครับอาจารย์นะกี่โมงกี่ยามแล้วมาโลอาจารย์หาป๊อดไปไหนมาช่วยกันแล้วเดี๋ยวเย็นๆค่อยมอบเวลาให้โยมอาจารย์ปุญญวัฒน์ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอาจารย์นิมนต์เลยครับก็ออกวิทยุท่านผู้ที่ติดตามรับฟังทางบ้านก็ฟังแล้วตรงนี้ก็มีทางบ้านก็มีอาจารย์ออกเฟซออก3 ทางนะครับทางนี้ทางบ้านทางเฟซโอ้ผมก็พูดไม่ถูกมันทางไหนนักนะมันหลายทางนั้นนิมนต์พระอาจารย์ครับอาจารย์มหาคมนิมนต์นี่แหละนะวันนี้ครูบาอาจารย์ได้อาจารย์ตรงนี้อาจารย์คนละไมเลยนะครับผมก็จะไปตามอาจารย์มหาป๊อดนิมนต์ครับผมนี่ ชาวจริยธรรมหงอยเหงาเศร้าดวงจิตเปรียบชีวิตแด่ดินสิ้นอับเฉาด้วยพระครูจริย
สารธรรมท่านมาพรากจากพวกเรา ทุกคนเศร้าห่วงหาทุกนาที ชื่อจริยสารธรรมจะจำซึ้งตรึงดวงจิตชั่วชีวิตจะจำไปไม่นายหนีแม้นจะนานสักปานใดก็ตามทีคุณความดีพวกเรานี้ไม่มีลืมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้นปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวขอโอกาสและขอถวายความเคารพแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่พระเทรานุเทราทุกรูปด้วยความเคารพยิ่งซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านพระครูศรีธีราภรณ์ผู้เป็นประธานเป็นอธิบดีสงฆ์ในสถานที่แห่งนี้ขอความวัฒนาผาสุขความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดกับลูกๆสามเณรตลอดจนญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายผู้สละเวลามาร่วมในงานพิธีจะพระราชทานงานพระทานงานศพของพระเดชพระคุณท่านพระครูจริยสารธรรมในครั้งนี้ทุกๆคนทุกท่านนะวันนี้ก็วันที่29เมษายนพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นวันที่พวกเราต้องรอคอยกันในระหว่างงานขอเกริ่นสักนิดหนึ่งว่าสำหรับตัวกระผมเองได้รู้จักท่านพระครูจริยสารธรรมตั้งแต่ยังเป็นพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรรู้จักกันตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นพระครูรู้จักมานานแล้วท่านก็ชวนท่านก็นิมนต์มาที่วัดป่าจริยธรรมแห่งนี้แต่ก็ไม่มีโอกาสได้มาสักครั้งเลยแล้วก็ไม่คิดว่าตอนที่ได้มานะพระเดชพระคุณท่านจะต้องไม่ได้อยู่ต้อนรับแล้วตั้งแต่รู้จักกันมาก็ได้เห็นปฏิปทาของพระเดชพระคุณเป็นผู้ที่เป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้ที่ทรงไว้ซึ่งข้อวัดเป็นผู้ที่ขวนขวายในเรื่องของการศึกษาพูดง่ายๆว่าเป็นผู้คนที่สนใจในธุระทั้งสองอย่างทั้งฝ่ายของคันธทุลก็ดีทั้งฝ่ายของวิปัสสนาทุลก็ดีและเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็เป็นบุคคลที่พยายามที่จะสร้างศาสนทายาทในพระศาสนาตลอดระยะเวลาที่ท่านอยู่ในร่มเงาของพระศาสนานั้นนี่ปฏิปทาเหล่านี้นี่น้ำจิตน้ำใจความโอบอ้อมอารีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความอ่อนน้อมถ่อมตนบุคคลใดได้พบได้เห็นแล้วนะจะรู้ได้ทันทีว่าเป็นพระมหาเถระที่มีข้อวัดอันงดงามควรที่บัณฑิตทั้งหลายหรือบุคคลผู้ที่อยากจะเห็นข้อวัดปฏิปทาของผู้ที่เข้าสู่ร่มเงาของพระศาสนาควรที่จะมีโอกาสได้เข้าใกล้ได้เข้าไปสัมผัสหลายครั้งบ่อยครั้งที่ไปทำงานร่วมกันโดยเฉพาะการขับเคลื่อนงานร่วมกับท่านพระครูอุดมวรานุวัตรพร้อมทั้งท่านพระอาจารย์พระครูประดับนรงค์อุปรักขิโตอุปรักขินโมใช่หรือเปล่าผมจำต้องขออภัยนะครับท่านซึ่งก็ทำงานร่วมกันหลายต่อหลายรูปไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าพระเดชพระคุณท่านพระครูศรีธีราภรณ์และท่านพระอาจารย์พระมหาสมปองมุทิโตซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่
เนี่ยต้องกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์พระมหาสมปองเป็นอย่างยิ่งที่เป็นศูนย์กลางให้ผมเองได้มีโอกาสได้รู้จักกับพระที่ทำงานพระศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหลายต่อหลายรูปหลายต่อหลายครั้งนะที่พวกเราได้ร่วมงานกันขับเคลื่อนงานพระศาสนาเป็นการประกาศธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าออกไปสู่สาธุชนให้เขาเหล่านั้นมีโอกาสได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจเพื่อที่จะน้อมนำไปใช้ในการประพฤติปฏิบัติอันจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นตามสติปัญญาของแต่ละคนแต่ละท่านวันนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยได้ทราบการที่พระเดชพระคุณได้วันที่พระเดชพระคุณได้มรณภาพจากท่านพระอาจารย์ใหญ่นะกระผมเองได้รับข่าวจากท่านพระอาจารย์พระมหาสมปองโมทิโตท่านส่งมาในไลน์ก็อึ้งเหมือนกันนะท่านบอกว่าท่านพระครูจริยสารธรรมประสบอุบัติเหตุมรณภาพที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีในขณะที่กำลังเดินทางไปส่งลูกสามเณรซึ่งผมเองหลังจากทราบข่าวจากท่านพระอาจารย์ใหญ่คือพระอาจารย์พระมหาสมปองโมทิโตแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าตื้นตันใจนะที่เราเองเนี่ยต้องสูญเสียบุคคลสำคัญทางพุทธศาสนาซึ่งเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนงานพระศาสนาเกี่ยวกับด้านการเผยแผ่และการสร้างศาสนาทายาททุกปีพระเดชพระคุณจะส่งพระภิกษุสามเณรเนี่ยโดยเฉพาะสามเณรที่เป็นเหล่ากอของสมณะนะออกไปศึกษาในสำนักต่างๆเราเรียนพระบาลีบ้างนักธรรมบ้างนะเพราะฉะนั้นนี่เมื่อทราบข่าวว่าพระเดชพระคุณท่านได้มรณภาพจากไปก็เลยได้ปรึกษากับลูกศิษย์ลูกหาและช่วงนั้นผมเองก็อยู่กับลูกพระลูกเนรประมาณร่วม150-150 รูปนะก็เลยบอกว่าวันที่29วันที่30ล็อกงานไว้หลวงพ่อจะต้องไปร่วมงานนี้ให้ได้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็ได้นะแจ้งข่าวให้กับญาติโยมได้ร่วมกันมาเป็นเจ้าภาพนะส่งจตุปัจจัยเท่าที่จะมีญาติโยมร่วมกันได้มาฝากให้ท่านพระอาจารย์ใหญ่พระอาจารย์มหาสมปองโมทิโตแล้วก็ฝากมาทางท่านพระครูดมวรานุวัฒน์นะครับอย่างไรก็ให้ช่วยนะเป็นธุระทำให้นะเกิดประโยชน์ในงานนี้นะครับเอาละครับวันนี้เนาะนะไหนๆก็ได้มากับท่านพระอาจารย์พระมหาอาคมแล้วนิมนต์ท่านพระอาจารย์มหาอาคมทักทายกับญาติโยมนิดหนึ่งเลยว่าทักทายกับท่านผู้ที่กำลังรับชมรายการนี้อยู่นะครับนิมนต์ครับชีรันติเวราชรัฐาสุจิตตาอโถสลีลัมปิสัชรังอุเปติสตัญจะธรรมโมนะชรังอุเปติสันโตหเวสัพพิปะเวทยันติราชรสที่วิจิตรการตาย่อมเสื่อมย่อมคล่ำค่าไปแม้ชีวิตคือสรีระสังขารก็เข้าถึงความแก่แต่ธรรมของสัตบุรุษย่อมไม่แก่สัตบุรุษทั้งหลายนะย่อมเป็นที่รู้จักกันด้วยสัตบุรุษด้วยกันก็ขึ้นชื่อว่านะโดยปรมัตถ์แล้วนะบุคคลนั้นบุคคลนี้ไม่มีแต่รูปมีแต่นามมีแต่กายมีแต่ใจไม่ว่าพระไม่ว่าโยมไม่ว่าสัตว์เดรัจฉานเทวดามารพรหมทั้งหลายแล้วก็กฎแห่งสังขารธรรมก็คือความไม่เที่ยงซึ่งเราก็ปรากฏแก่บุคคลผู้เป็นที่รักอย่างพระอาจารย์นิรุตนะของเราทั้งหลายนะสิ่งนี้เป็นสัจธรรม
ที่ไม่เลือกชั้นศาสนาไม่เลือกบุคคล ไม่เลือกหญิงเลือกชาย ไม่เลือกพระเลือกเนนแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีบุญอันยิ่งใหญ่ก็ไม่พ้นกฎอันนี้ไปได้นะเพราะฉะนั้นกฎแห่งอนิจจังกฎแห่งทุกขังกฎแห่งอนัตตาเป็นนิยามิกธรรมเป็นธรรมที่แน่นอนเป็นธรรมที่เป็นธรรมดาของสัตว์ทั้งหลายนะเมื่อเรามาเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วก็จงน้อมถึงสังเวชธรรมนะว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้แหละเป็นสิ่งที่มีค่ามีราคาชีวิตเหมือนกับการมายืมเขาใช้สุดท้ายก็ต้องคืนเขาไปดิน